บังเกิดขึ้นมีกับพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในสัจธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บุญศีลบุญทานที่ได้กระทำปั้มเป่งมาบุญพ่อบุญแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นจงได้มาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าหลานเหลนพ่ออุ้ยไม่อุ้ยพ่อหนานพ่อน้อยพี่ป้านาอาศรัทธาสนิบาลตั้งเท่าทุกคนขอเนื้อมีความสุขกายสุขใจนานแต่นานได้เทินวันนี้ตุลุงได้มีโอกาสพบปะมาพบพี่น้องทั้งหลายเช่นเคยแต่บางคนจะแปลกใจว่ากองตึงนงตึงผงไว้ที่ไหนเพิ่นเปลี่ยนดีเจใหม่คนคุมเครื่องใหม่เพิ่นเปลี่ยนกันแล้วก็ดีเจใหม่เลยบอกรู้เรื่องเพราะขาดกองตึงนงตึงผงบ่ปะไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ก็ออกอากาศสดอย่างถึงวันก่อนที่จะได้ดำเนินรายการต่อไปนั้นก็เชิญพี่น้ององค์ศาสนญาติทั้งหลายว่ากันได้ไหว้พระสงฆ์คือเป็นสิริมงคลว่าพร้อมกับตุลุงเนื้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบอันธมยังพุทธัสสะภควโตปุพพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะจิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆปุถุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆส
สามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามเป็นสิริมงคลกับตัวเนื้อตลอดวันกับครอบครัวกับธุระการงานเนื้อก่อนที่จะดำเนินรายการต่อไปนั้นขอพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนวงศาคณาญาติทำสัญญากับตุลุงอยู่3 ข้อเนื้อหนึ่งถ้าไปถึง6 โมงเตื้อว่างโทรมาหาตุลุงจะเน้อเพราะว่าทางวัดฝ่ายหินเพิ่นจะได้จดเอาบันทึกเอาเสียงตุลุงไว้เอาไว้ให้เผยแพร่กับลูกกับหลานต่อไปวันหน้าถ้าโทรศัพท์มามันจะขาดตอนไปขออภัยเน้อฟังโทรมาเชื่อเน้อ2ปัญหาใดเกี่ยวกับการบ้านการเมืองก็ต้องโทรมาตุลุงจะบ่ตอบเน้อเพราะเอาได้เผยแพร่ธรรมะโดยตรงทำให้ชุมชนมีความสุขโดยตรง3เกี่ยวกับครอบครัวผัวเมียลูกพ่อแม่พ่อผัวแม่ผัวพ่อเมียแม่เมียลูกนี่เจ้านี่ลูกจ้างนายจ้างก็ต้องถามตุลุงเน้อเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่นี่เป็นสาธารณชนเฮาก็ค่อยถามส่วนตัวมาบรุนก็ได้เสียเวลาคนอื่นแล้วแถมยังแถมท้ายน้อยเวลาถามตุลุงมาเงื่อลีวิทยุฟังในโทรศัพท์ก็พอละเน้อเพราะว่ามันดังซี่ซ้อเพราะว่ามีคนพ่วงมาอันนี้เป็นของคนอื่นเป็นเรื่องของตุลุงเพราะฉะนั้นจึงขอเจริญพรให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายรับทราบต่อไปจะได้นำเอากรรมบะเก่ากรรมโบราณมาฝากมาฝังมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังแล้วก้อนไกเป็นธรรมะกรรมสั่งสอนกรรมคือกรรมน้อยเดียวนั่นนะ กรรมน้อยเดียวและขยายให้มันกว้างขวางออกมาอย่างเขากินน้ำเมี่ยงมีกินน้ำเมี่ยงคั่วนะความจริงน้ำเมี่ยงมีน้อยเดียวเข้าคั่วนักถ้าใส่น้ำเมี่ยงนักก็ขมน้ำไปใส่น้อยเดียวแต่เข้าคั่วมันนักอันนี้ห้องกันว่าแม่ออกมาเพื่อเป็นคำสอนพี่น้องทั้งหลายได้หูโบราณเปิ้นว่าอย่างอี้ห้อมหนูไตห้อมในเตียวคือหมายความว่าจะได้ห้อมหนูไตห้อมในเตียวห้อมไผ่ห้อมมันหูไผ่หูมันเปิ้นว่าห้อมหนูคือก็ฮื้อหนูไตไปหะในบ่ถ้าไปเตียวห้อมของหนูแล้วก็ห้อมในก็ฮื้อในเตียวหนูบ่ถ้าไปขวางกลางของในอันนี้ง่ายแก้การทั้งปวงคือหมายความว่าคนบางคนโลภจัดเกินไปบางคนโลภจัดเกินไปหันเปิ้นอันใดก็จะเอาอย่างเปิ้นส่วนน้อยเดียวปลูกสะปะสะปื้นเหมือนกับเปิ้นมันได้น้อยมันไปขวางทางของเปิ้นเอากันง่ายๆว่าอิเตห้อมของตุเจ้าก็เมื่อตุเจ้าทำไปเหี่ยเขาบัดถ้าสงสัยบัดถ้าสังเกตเขาเป็นศรัทธาก็มีหน้าที่อุปถากเข้าน้ำปัจจัยแก่พระสงฆ์พระเจ้าเหี่ยก็พอละบัดถ้าไปสนใจอย่างห
ห้อมของศรัทธาก็คือศรัทธาทำไปเหรอพอแล้วหน้าที่ของไผของมันตู้เจ้าก็บ่ได้ไปยุ่งกับศรัทธาละห้อมไผห้อมมันหูไผหูมันกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านเปิ้นตั้งกันแล้วเปิ้นแต่งกันแล้วกองเปิ้นเป็นของเปิ้นให้เหรอเฮาบ่ได้เป็นกรรมการบ่ได้เป็นแก้วัดบ่ได้เป็นผู้จารเฮาก็ทำหน้าที่ของเฮาไปเหรอถึงเวลาเปิ้นจะฮื้อช่วยเหลือไอ้หยังก็ช่วยเหลือกันไปเหรอคือหูไผ่หูมันห้อมไผ่ห้อมมันถนนเปิ้นแปลงไว้แล้วตั้งข้างกลางจัดกว้างเนี่ยจะเป็นเกือบ2 เมตรปุ่นอันนั้นคือรถเครื่องคือรถถีบเตียวแสดงว่าบัดต้องรถบัดต้องจนรถเครื่องรถถีบละเพราะเปิ้นแบ่งหนทางเข้าไปละหนทางรถยนต์เปิ้นก็แปลงคือไผ่คือมันขีดเส้นกลางนั้นยังบ่พอแปลงเกาะกลางแถมหนทางไผ่หนทางมันซ้ายไผ่ซ้ายมันรถก็บ่ล่ำจนกันสักเทื่อถ้าไปเข้าเลนเปิ้นมันจะจนกันโอ้นี่เป็นข้ออุปมาเปรียบเทียบให้พี่น้องทั้งหลายฟังหน้าที่ของแม่หญิงอุปถัมภ์อุปถากผัวอุปถัมภ์อุปถากลูกเต้าเหล่าหลานก็คือทำตามหน้าที่ของแม่ย่าแม่หญิงการได้เป็นของการป้อจายก็คือป้อจายทำเนี่ยทำหน้าที่ของป้อจายหน้าที่ไผ่หน้าที่มันอย่าไปก้าวก่ายหน้าที่กันวัดบางวัดมีตุเจ้าอยู่กุมเท่าเต้าตายตุเจ้าตนใดอยู่ก็ได้เพราะว่าตุเจ้าอยู่ในกองวัดปฏิบัติตามหน้าที่ของตุเจ้าศรัทธาก็บำรุงตุเจ้าตามหน้าที่ของศรัทธาวัดบางวัดตุเจ้าอยู่บ่ได้เดือน2 เดือนพรรษา2 พรรษาตุเจ้าจัดดีศรัทธาบดีไล่คุยตุเจ้าจำจิหิว่ากันบ่ได้อันนั้นก็เอาอันนั้นกันบ่ได้เอาอันนั้นก็เอาอันนั้นมันบ่ใช่กองไผ่กองมันบ่ใช่ห้อมไผ่ห้อมมันเพื่อแปลงใจเอาที่คำว่าห้อมหนูก็คือหนูไตไปเหียห้อมในก็คือในเตียวไปเหียครูมีหน้าที่เป็นครูบ่ใช่เป็นแม่ค้าบ่ใช่เป็นพ่อค้าบ่ใช่หาประกันชีวิตเอาเวลาราชการไปทำประโยชน์ส่วนตัวรับรองว่าเป็นกุ้มเท่าเต้าตายบ่มีการฟ้องไม่มีการร้องกันถ้าไปเป็นแม่ค้าพ่องไปเป็นพ่อค้าพ่องเป็นเจ้าให้เจ้าสวนเนี่ยเอาเวลาราชการไปใจใส่กับให้กับสวนเนี่ยก็อยู่บ่ได้เหมือนเป็นครูดีบ่ได้ตกลงว่าต่างคนต่างให้เป็นคนดีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ทำหน้าที่ตำรวจบักกดบักวงบักช่อบักรับสินจ้างรางวัลกระไผทหารก็ทำหน้าที่ของทหารหน้าที่ของไผ่ของมันก็หมดเรื่องไปเหี้ยห้อมไผ่ห้อมมันอย่างที่ป้อออกไม่ออกหันตึงวันงานอันใดเหมาะสมงานกวัดกวานุ่งชุดขาวเหมาะสมบ่ต้องไปว่ากันถึงวันศีลวันธรรมนุ่งผ้าขาวพากันไปทำบุญตักบาตรเอาเพื่อข้าวเปลือกมันงามมันเหมาะสมลองไปใส่ชุดดำเดือดร้อนละเป็นที่สังเกตของคนทั่วไปงานศพงานซากใส่ผ้ากุ้งการกงลายเลนใส่ดอกใส่หยังไปก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีชุดของเพิ่นคือชุดดำไว้อาลัยกับเจ้าภาพของงานศพถูกต้องอันนี้เป็นกรรมบ่เก่าเพิ่นว่าไว้เมินนะเน้อไอ้จดก็จดไว้ไผจำก็จำไว้คือจะไปก้าวไก่งานของกันทำหน้าที่ของไผของมันถ้าไปก้าวไก่กันแล้วมันวุ่นวายหมดอย่างเข็มเฮาหยิบผ้านะถ้ามันยุ่งแล้วก็ยุ่งไปแล้วมันเส้นไผเส้นมันสายไผสายมันไปสะดวกสบายน้ำก็ไหลตามห้องน้ำถนนก็ป่าตามไหลตามไปตามถนนก็น้ำท่วมถนนก็ยุ่งละ
หมู่นี้เป็นต้นห้อมหนูเฮือหนูไตห้อมในเฮือในเตียววันนี้ได้เอากรรมบักเก่ามาเสนอพี่น้องทั้งหลายได้ฟังคงเข้าใจกันแล้วต่อไปจะได้เอาสาระธรรมกรรมสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเพิ่นว่าอุปมาแผ่นดินที่เราอยู่เนี่ยกับคนดีนี่เหมือนกับแผ่นดินพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายลงฟังลงแต่ว่าตู้ลุงเอามาเปรียบกับน้ำหยุดนิ่งบักกระเพื่อมบักปูนมัวน้ำมีความเย็นเป็นปกติน้ำชำระสิ่งสกปรกน้ำเป็นสิ่งที่มนุษย์และสัตว์ต้องการน้ำไม่มีสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ไปให้แก่ใครๆมีประโยชน์ทั้งนั้นอันน้ำเน่าน้ำเสียนั้นที่เปิ้นถามมาโมลูนั้นเพราะบัดใจน้ำถ้าน้ำแต่บัดเน่าบัดเสียเพราะสิ่งอื่นมาแปลกมาปลอมมาปกน้ำคลองกับน้ำมันกับไหลไปหาเปิ้นก็ทำให้สกปรกได้อันนี้เอาอู้ถึงน้ำดีน้ำมีประโยชน์น้ำที่บดีเอาบุอู้วันนี้ฟังดีๆเถอะในคำสอนในทางพระพุทธศาสนานี่คนดีนี่เหมือนกับแผ่นดินพ่อแม่ที่ดีเหมือนกับแผ่นดินครูบาอาจารย์ที่ดีเหมือนกับแผ่นดินลูกที่ดีเหมือนกับแผ่นดินนายจ้างที่ดีเหมือนกับแผ่นดินพ่อค้าแม่ค้าที่ดีเหมือนกับแผ่นดินนึ่งใครจะเลี่ยลายของอันน่าพึงใจและไม่แผ่นดินไม่พึงใจแผ่นดินก็ยังเป็นแผ่นเช่นนั้นคือเหมือนกับเดิมบัญญินหายบัญญินดีกับไผจะเอาของน่าพอใจบ่พอใจแผ่นดินก็ยังคงเป็นอย่างนั้นคือว่าบัญญินดีบัญญินหายกับไผคนดีนี่นะบัญยกย่องว่าสรรเสริญไผเกินหน้าเกินตาไปเมื่อดีก็มอกว่าดีนั่นแหละบ่เอาเกินกว่านั้นเมื่อหายก็บ่เอาหายเขาใส่ไผ่เกินไปแผ่นดินจะเป็นอย่างนั้นคนดีถึงวันนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นยกย่องคนที่ควรยกย่องสรรเสริญคนที่ควรสรรเสริญ บัญญินดีบัญญินหายกับไผ่อู้กันง่ายๆเอากันง่ายๆว่าไม่ยินดียินร้ายเถอะคุณสมบัติของแผ่นดินนะยินดีนักลำไปยินหายนักลำไปสองแผ่นดินปราศจากเครื่องประดับตกแต่งแผ่นดินปราศจากเครื่องประดับตกแต่งมันเป็นจะใดมันก็เป็นอย่างนั้นนะคนดีนี้บ่ต้องประดับตกแต่งอย่างตัวใดมันคงเป็นแผ่นดินอย่างนั้นสุดแล้วแต่คนอื่นจะเอาไปประดับประดาคนเดียวคนที่ประดับประดาตกแต่งตัวเองยกย่องตัวเอง อันนั้นยังบ่ใช่คนดีเตื้อคนดีแท้ๆที่เปิ้นบ่ยกย่องตัวเองบ่สรรเสริญตัวเองหมู่ตัวเองคณะตัวเองบ่ยกย่องคนอื่นบ่สรรเสริญคนอื่นเกินกว่าเหตุนำไปภัยไข้หันคนดีก็คือพ่อนี้อยู่ซื่อๆเฉยๆนะคนที่โปรโมทตัวเองสรรเสริญตัวเองยกย่องตัวเองอันนั้นบ่ใช่คนดีแท้เตื้อจะเป็นพระสงฆ์พระเจ้าก็จ้างเถอะเป็นคนบ้านก็จ้างเถอะแผ่นดินนี้ปราศจากการประดับประดาการตกกันแต่งบ่มีมันเป็นธรรมชาติคนเดียวมันสามแผ่นดินนี้เป็นของบ่เป็นจ้องบ่เป็นหูบ่เป็นโพรงแผ่นดินนี่นะบ่เป็นจ้องบ่เป็นหูบ่เป็นโพรงคนดีนี่บ่มีทิฏฐิบ่มีหูบ่เป็นโพรงนอกจากคนอื่นจะเอาไปใส่ฮื้ออย่างหูหนูหูไหนนี่กาแต่นะแผ่นดินแท้ๆนี่บ่มีจ้องบ่มีหูบ่มีโพรงคนดีๆแท้ๆนี่บ่มีทิฏฐิอู้จาอันใดก็ถูกตามศีลตามธรรมบ่ยกย่องบ่โฆษณาบ่มีหูติหูเตียน
สุดแล้วแต่คนจะเอาไปใจคือมันเป็นหูเป็นโพรงแต่อันแผ่นดินแต่นี่บ่มีโพรงบ่มีหูบ่มีจ้องพอออกไม่ออกลองฟังดีๆลองนั่นเนี่ยคติในพระพุทธศาสนาบ่ยกย่องตัวเก่าบ่ตกแต่งตัวเก่าแล้วก็บ่มีหูบ่มีโพรงอันนี้เป็นข้อที่สามข้อที่สี่แผ่นดินทรงไว้ซึ่งสรรพสิ่งต่างๆเช่นบ้านหมู่บ้านเมืองเป็นต้นบ่มีการเครียดบ่มีการคร้านบ่ขี้เกียจบ่ขี้ค้านคือหมายความว่าไผจะเอา เอาหยังไปตั้งก็ตั้งบนแผ่นดินนั่นนะงามปันใดก็อาศัยแผ่นดินอยู่คือเป็นบุคคลที่บ่าคิดเอาบุญเอาคุณอย่างกระไผแปลงปราสาท5 ชั้น 6 ชั้นก็ตั้งบนแผ่นดินนั่นนะแปลงตึกเป็น100 ชั้นพันชั้นก็ตั้งบนแผ่นดินนั่นนะมาเรียกร้องเอาบุญคุณอย่างกระไผคนดีนี่คือคนที่มาเรียกร้องเอาอย่างกระไผทำไปบหวังผลประโยชน์กับตัวเก่าคือหมายความว่าทำมาอย่างลงไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมทั้งนั้นบ่หันแก่ตัวบ่หันแก่ได้ไผเจ้าตั้งเอาอย่างมายองก็ยองแผ่นดินนั่นน่ะอย่างนั้นน่ะงามปันใดอย่างใดอย่างใดก็ยองแผ่นดินอยู่เลอเลิศปันใดก็ยองแผ่นดินอยู่อาศัยแผ่นดินอยู่อันนี้เปิ้นฮ้องกันว่าทรงไว้ซึ่งสรรพสิ่งต่างๆ แปลงวิหารแปลงโบสถ์แปลงศาลาเพียง9 ล้าน10 ล้านก็ยองบนแผ่นดินนั้นนะคนดีนี่คือคนที่สามารถพิจลูกศิษย์ลูกหาออกไปเป็นคู่เป็นคนดีได้บ่เรียกร้องหาผลประโยชน์อย่างกระไผเลี้ยงลูกมากี่คนบ่อ้างถึงบุญคุณที่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาเหมือนกับพ่อกับแม่ที่บางกลายยังเซาะที่บ้านที่จองให้นายสาโทไว้ให้ลูกโดยแถมบ่อ้างถึงบุญคุณได้เลี้ยงมาบางกับพ่อแม่บางคนยังอ้างถึงบุญคุณนักลำไปและเลี้ยงสู่มาเดือดร้อนอย่างอันอย่างอี้แต่พ่อแม่ที่ดีๆที่เปิ้นบ่อ้างครูบาอาจารย์พระสงฆ์พระเจ้าที่ดีๆนี่เปิ้นบ่อ้างเปิ้นเป็นแผ่นดินนะคือเขาได้อยู่ได้อาศัยเฮียนฮู้นักธรรมกับบาลีกับอภิธรรมกับจนได้ดิบได้ดีจนเป็นมหาปรริญญาไปจนได้ปริญญาอย่างว่าอ้างอย่างสักคำคือเขาได้ไปเห็นแต่อันนี้เพื่อนฮ้องว่าแผ่นดินนี้ทรงไว้ซึ่งสรรพสิ่งต่างๆแล้วข้อต่อไปข้อที่5แผ่นดินเลิกล้างจากความยินดียินร้ายและความคิดเบียดเบียนสัตว์แผ่นดินนี่นะเลิกล้างจากความยินดียินร้ายความคิดเบียดเบียนสัตว์คือแผ่นดินนี้บัญญินดีบัญญินหายกับไผบ่คิดจะเบียดเบียนไผบ่คิดจะยกย่องไผคือเกินน้ำไปบ่คิดจะเบียดเบียนไผแผ่นดินคือแผ่นดินจะเอาขุดให้เป็นห้องเหมืองก็เป็นจะเอาถมขึ้นแปลงถนนก็เป็นจะเอาดินมาถมแปลงบ้านก็แปลงอยู่เนี่ยจะได้ก็ได้แผ่นดินนี่คนดีนี่ก็เหมือนกับอย่างเงี้ยบักโกรธบักเครียดบักแค้นเนี่ยก็ไผพระอรหันต์ทั้งหลายต่างๆก็เหมือนกับแผ่นดินนี้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายอันนี้มันจะยาวน้อยตัวลุงจะมาถามแล้วหรือว่าไผตอบได้ก็ตอบมาแผ่นดินนี้จะเลี่ยลายของอันน่าพึงใจและน่าพอใจแผ่นดินก็ยังคงเป็นเช่นนั้นคือหมายความว่าแผ่นดินก็คือเป็นแผ่นดินอันข้อที่1บดีใจไผเอาอย่างมาแปลงก็แปลงเป็นอย่างนั้นแผ่นดินนี่ปราศจากเครื่องประดับตกแต่งข้อ2ข้อ3นี่แผ่นดินบ่มีจ้องบ่มีหูข้อ4แผ่นดินทรงไว้ซึ่งหมู่สรรพสิ่งต่างๆข้อ5แผ่นดินเลิกล้างจากความยินดียินร้ายบ่คิดจะเบียดเบียนไผ
คนดีก็อยู่แผ่นดินนี้ได้คนร้ายก็อยู่แผ่นดินนี้ได้บ่ซ้ำบ่เติมไผและแถมอย่างหนึ่งเพิ่นว่าเป็นคุณธรรมของพ่อของแม่พ่อแม่ที่ดีนี้จะต้องเหมือนกับแผ่นดินบ่ฮักไผนักบ่จังไผนักดีก็จ้างง่ายก็จ้างฮักเต้าเดียวกันจังเต้าเดียวกัน พ่อแม่จะเป็นคนอย่างแผ่นดิน เลี้ยงลูกมาขี้ใส่ตักเยี่ยวใส่ตักเอาแม่เอาพ่อเป็นส้วมอาบน้ำก็อาบบนตักแม่บนตักพ่อสารพัดอย่างขี้เยี่ยวใส่ตักพ่อตักแม่พ่อแม่บอกว่าอย่างซักอย่างยินดียินบานกับลูกเมื่อน้อยๆกำลังกินข้าวอยู่ลูกการไปกันมาขี้ส่องหน้าพ่อส่องหน้าแม่กำลังกินข้าวอยู่อดสาไปเจ็ดไปล้างปิกมากินข้าวแถมบัดจะบัดเหยื่องลูกเต้าเจ็บเป็นเย็นอุ่นนั่งเฝ้าทุลุงไปฟอกเลือดละอ่อนอายุ13 ปีเป็นโรคไตไปฟอกเลือดแล้วได้ยินข่าวว่ากันบอกวันนี้ก็วันพุกวันฮือเนี่ยละอ่อนคนนั้นจะได้ไตไม่เอามาใส่แล้วจะไม่ได้ฟอกเลือดต่อไปละไตที่ได้มาคือไตไผ่ไตแม่ของตัวเองยินดีให้เปิ้นพาเอาไตออกข้างหนึ่งแล้วเอาไปใส่ให้ลูกไม่ยิงลูกสาวแผ่นดินก็คือแผ่นดินแม่ก็คือแม่ลูกทุกคนเกิดออกมาจะเป็นโจรหูจะเป็นรัฐมนตรีบุงูที่ใส่ตักแม่เงี้ยวใส่ตักแม่ตักพ่อโดยตักพ่อตักแม่โดยยอมทุกสิ่งเพื่อลูกฮื้อกำเนิดมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไตก็ฮื้อแล้วตับก็ฮื้อแล้วเส้นเลือดไขมันก็ฮื้อลูกกูอย่างแล้วเวลานี้ลูกจะผ่าตัดเอาไตใหม่เขาใส่แม่ก็ยอมฮื้อเปิ้นผ่าบริจาคไตตัวเก่าแถมแก่นหนึ่งเอาฮื้อลูกสาวอันนี้ที่นำมาเสนอเพื่อฮื้อเฮาทั้งหลายเปรียบเทียบคนที่เป็นลูกเป็นเต้าของพ่อของแม่ถึงเปิ้นจะเป็นขี้เหล้าเมายาคนเล่นการพนันบดีจะใดก็คือพ่อคือแม่คือเปรียบกับแผ่นดินนายกเมื่อบ้านบ่ได้ประดับประดาธงชาติธงอย่างสักอย่างบ้านแม่ก็ต้อนรับอย่างเก่าอย่างเดิมนะคือบ่ยกย่องบ่สรรเสริญในอย่างสักอย่างเฮานี่จะเอารัฐมนตรีมาตัดลูกนิมิตประดับประดาปูเสื้อปูซาดแปลงโต๊ะแปลงเก้าอี้โต๊ะรับแขกไว้อย่างดีกะได้เป็น7 วัน8 วันนายกจะเข้าไปบ้านรัฐมนตรีจะเข้าไปบ้านแม่บักเก็มให้ยังเป็นแต่เป็นว่าสักอย่างแม่เหมือนกับแผ่นดินก็กับเหมือนกับแผ่นดินยินดีในอกในใจแต่อันละบัดได้เกียมมันอย่างเป็นแต่เป็นว่าวันนี้ได้นำเรื่องนี้มาเสนอพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสันนิบาตตานเข้าได้ฟังมีประโยชน์ถึง2 อย่าง1เพื่อลูกศิษย์ลูกหาเพื่อประชาชนชาวบ้านชาวเมืองห้อมหนูก็หนูใต้ห้อมในก็ในเตียวมันจะไปยุ่งเหยิงกันที่มันยุ่งเหยิงกันถึงวันก็เพราะว่าบัดไตต่ำห้อมต่ำหูบันักแน่นบ่เป็นเจ้าบ้านที่ดีบ่เป็นหัวหน้าที่ดีมันเลยวุ่นวายกันที่นำมาเสนอนี้เพื่อให้ฮื้อเฮาทุกคนบอกว่าทุกเจ้าพ่อนายพ่อจ่ายไม่ยิงข้าราชการบ้านเมืองปอกกาพาณิชย์ฮื้อทำตัวเหมือนกับแผ่นดินจะไปยกย่องสรรเสริญกันเกินไปจะไปใส่น้ำอกน้ำหอมกันนักเกินไปฮื้อทำตัวอย่างแผ่นดินนะขี้ใส่ก็ได้เยี่ยวใส่ก็ได้เอามาแปลงที่อยู่ที่นอนก็ได้เอามาปั้นเป็นพระพุทธรูปเอาไว้ศาสตร์ก็ได้กูอย่างมีเงินก็ฮื้อเปิ้นฮู้เปิ้นเข้าใจอย่าประตูกระเสียงมีต่อใดอวดฮื้อเปิ้น
มีเครื่องประดับประดาต่อใดก็มาประดับประดานักเกินไปบ่ทำเป็นตัวเป็นดินเป็นไม่ย่าไม่ยิงก็ควรฮักงวนสงวนตัวไว้ปกปิดของที่บ่ควรปกปิดอันนี้เปิดเผยหมดตั้งบนก่อนุ่งสั้นตั้งลุ่งก่อนุ่งสั้นอันเนี้ยคือบ่ทำตัวเหมือนแผ่นดินมาเหมือนกับแม่ย่าไม่ยิงทั้งหลายขอขอบคุณกับพี่กับน้องเนอะที่ฟังตุลุงมากูเจ้าบัดเดี๋ยวนี้6:35 นาทีเกือบ40ละได้อู้คนเดียวมาก็คือชั่วโมงก็เกือบครึ่งชั่วโมงฝ่ายไปใครโทรศัพท์มาอู้กับตุลุงมาถามปัญหาอย่างกับตุลุงก็คือโทรมาได้เนอะถามมาได้แล้วบัดเดี๋ยวนี้เปิดโอกาสแล้วโอ้วันนี้แก ไอ้กัดตองแกแต่ฮัลโหลครับฮัลโหลครับอันตุลุงครับอันนี้นงศักดิ์จันเตอร์นะครับนงศักดิ์จันเตอร์นะครับนงศักดิ์จันเตอร์ครับจันเตอร์ครับอำเภอแม่ทาครับโอ้อำเภอแม่ทาปุ่นครับจำที่ได้ฟังตุลุงแล้วมาเนี่ยครับพอดีมีความศรัทธาตุลุงก็เลยโอ้โทรมาบ่ฟังเนี่ยนะครับผู้เจ้าเนาะชวนเนี่ยเนาะผู้เจ้าเนาะครับตุลุงครับผมขอถามคำถามหน่อยเนอะได้ก่ะใครจะตอบก็ได้นะครับอันก็คำถามไม่ยากเนาะไม่ยากที่ได้หู้มาจากโทรทัศน์นะครับอันอย่างเป็นมิตรกับมนุษย์ครับแล้วก็อันอย่างเป็นศัตรูของมนุษย์เนี่ยครับอันอย่างเป็นมิตรกับมนุษย์ครับอันอย่างเป็นศัตรูของมนุษย์แบบไม่ยากครับของทางธรรมนะครับเป็นคำถามทางธรรมนะครับเป็นทางธรรมเนาะครับใครตอบก็ได้นะครับตุลุงครับเดี๋ยวนะครับยินดีเนอะครับเดี๋ยวด้วยครับผมต้องการญาติธรรมโทรศัพท์สายทางโทรศัพท์นะครับถ้าใครคล้ายๆผมความรู้ยังกว้างขวางเนาะถ้าใครผมขอฝากเบอร์โทรไว้เนาะถ้าใครต้องการรายเจอความรู้ยังกว้างขวางแต่ผู้ชายก็ได้ครับไอ้หลานจูก็ได้ครับใครก็ได้เพราะว่าผมไม่เคยมีญาติธรรมทางโทรศัพท์นะครับคืออาจจะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ครับบ้านนะครับบอกใครได้ไปอู้ไปจ่าใครจะกันก็ขอฝากเบอร์โทรไว้ตัวนี้ครับอู้กับญาติธรรมไอ้หลานจูก็ได้ครับหรือใครก็ได้ใครเป็นญาติธรรมก็ครับที่โทรศัพท์ขอฝากเบอร์โทรไว้เด้อเตรียมปากกาไว้เนอะเตรียมกระดาษเนอะบอกมาตุลุงครับ180ครับ180กันเดียวกันเนอะ73ครับ1801372 4372ครับ1804372ครับคือต้องการญาติธรรมแต่ครับเพราะว่าผมเคยได้อู้จ่ายแล้วขายแล้วตุ้นนะครับไม่ได้วันนะครับขอคำมาภายในนะครับงานได้ขายตอบก็ได้นะครับ482อย่างว่า180ครับ180ครับ4372กันเดียวตรงนี้อย่าจดไว้ที่ลงซักนะครับ180ครับ4372ครับ4372ลงซักไอ้หนาจูก็ได้ข้าวหัดเป็นอู้ดีมากๆนะครับอู้ดีเนาะชื่อว่าอย่างมีคุณธรรมดีอ่ะชื่ออย่างก็ได้ครับชื่ออย่างก็ชื่อว่าอย่างก็ชื่อนงศักดิ์ครับนงศักดิ์ครับชื่อนงศักดิ์ใครก็ได้นะครับญาติธรรมนะครับนะอันใดผมก็เพราะด้วยความรู้ผมเนี่ยบอกก้อนเดียวเนี่ยติดตู้ลงต้นเข้าใจแล้วคำถามตีคือแล้วอย่างตีอู้มานะครับเพราะเจ้าผมรู้เลยครับตู้ลงเข้าใจแล้วอันยังเป็นมิตรกับคนที่สุดครับอันยังเป็นศัตรูกับคนที่สุดครับอันยังเป็นศัตรูกับมนุษย์นะครับศัตรูนะศัตรูนะใครตอบก็ได้หรือตู้ลุงก็ได้ครับเพราะว่าตีก็ได้ครับตู้ลุงครับจบดีเนอะเอาไปตอบได้ก็ตอบมาเนอะท่านองศักดิ์อำเภอแม่ทาให้เป็นมิตรเป็นญาติธรรมกับผู้คนคนนานจูก็ได้ไผ่ก็ได้โทรศัพท์ว่าโทรศัพท์ว่า1804372 1804372
ใครตอบปัญหาว่าอันใดเป็นมิตรกับคน อันใดเป็นศัตรูกับคนแต่อันที่เขาคัดได้นะอันนั้นนักไปหน่อยไผ่ได้ก็ตอบมาเนอะแล้วไผ่ใครเป็นมิตรกับอนงศักดิ์ก็โทรไปหาเพื่อนตามเบอร์นี้ฮัลโหลเจ้านมัสการเจ้าตุ้ยจะตอบปัญหาตุ้ยก่อนนะเจ้าของตุ้ยก่อนเจ้าที่ว่าแผ่นดินแผ่นดินนี่บอกเจ้าจำได้เนาะเจ้าตอบมามันยาวลงไปพูดไปได้อีกหนึ่งเขาก็เอาสั้นๆหน่อยเนาะก็ข้อหนึ่งก็คือเหมือนยินดียินแท้กับไผ่เกินไปเจ้านั่นน่ะสองนี่อันปราศจากเครื่องประดับประดาตกแต่งเจ้าดินบะหมี่เครื่องประดับประดาสามนี่คือมันมีเจ้ามันมีโฮคือมันมีพองแล้วก็คือไอ้ยังติตุว่ามันมีติเลยเข้าใจละข้อสี่นี่ปราศจากสรรพสิ่งต่างๆคือบาเรียกร้องค่าตอบแทนเจ้าข้อห้านี่บาเบียดเบียนคนอื่นเจ้าเบียดเบียนสัตว์เบียดเบียนคนเจ้าโอ้เก่งเนาะยังได้เนาะพอจะจำได้เจ้าพอจะจำได้ที่อ้ายต้นถามมันนี่ก็คงจะเป็นถ้าเป็นศัตรูก็คงเป็นความชั่วเจ้าแล้วก็ถ้าเป็นมีดก็คงเป็นความดีเจ้าความหมายเนาะเจ้าถ้าจะถูกก็เนาะเจ้าอุ้ยก็คิดอย่างนั้นน่ะแน่เนาะเจ้านมัสการนะเจ้าสวัสดีเจ้าน้องบรรเย็นตอบว่าความดีเป็นมิตรของคนความชั่วเป็นศัตรูของคนโทรมาเตอร์เนอร์ลุงเปิดโอกาสฮัลโหลจ้าทุกเจ้าไอ้เจ้าอยากจะถามน้อยเดียวเจ้าถามน้องเจ้าเขาว่าทุกคนว่าต้องใส่ชุดขาวไปวัดตามเป็นพระเจ้าเมื่อใส่ชุดขาวไปวัดนี่เปิงพระเจ้าเปิงแล้วเขาว่าเปลือกขาวในซาลาเปามันหมายความว่าจะได้เดือดทุกความเจ้าถ้าจังว่าค่ะดีนะเจ้าขาทุกเจ้ายินดีเนอะคนที่ว่าซาลาเปานั้นคือคนที่แบบไปตามห้อมตามหูคนที่เอาใจตัวเองว่าตัวเนี้ยบัดได้คือว่าตั้งนอกมันขาวแต่ใจมันดำเนี่ยแต่ว่ามีแม่ชีที่วัดที่หนึ่งนะมันบอกว่าถึงว่าในจะดำแต่ว่ามันยังหวานอยู่คือในถั่วก็หวานอยู่ไส้หมูก็หวานอยู่คือคนเอานี่มันว่าคือกันว่าเล่นขาวนอกในดำปากนี่อยู่บ้านในปุตโตแจ้งหมูแจ้งหมาแจ้งลูกแจ้งเต้าถึงแต่งเวลาไปวัดไปวาในแต่งชุดขาวเพื่อนอันนี้ฮ้องกันว่าใจดำกำเศร้าขาวนอกดำในมันก็มีกฎทั่วไปมันบัดใจเสมอกันที่ขาวนอกขาวในก็มีขาวในแล้วก็ดำนอกก็มีดำถึงนอกดำถึงในก็มีอย่างเป็นตู้เจ้าพระนายเนี่ยจะว่าเป็นตู้เจ้าพระนายห่มเหลืองบางทีก็เหลืองทั้งนอกก็ได้ทั้งในดำเนี่ยสารพัดอย่างเพราะนั้นก็หันตำรวจจับในทีวีเมาเหล้าอันเนี้ยเหลืองทั้งนอกแต่ในเมาเหล้ากินเหล้าใจดำเหลือศรัทธาเจ้าบ้านเจ้าจองอยู่อันนี้ก็บ่ต้องสงสัยละนุ่งไปเถอะมันดำของเฮาข่าวของเฮาบ่จะดำไผจะไปอายสิ่งที่ควรอายนะก็คือของที่บดีทำด่าพ่อด่าแม่กาอย่างหมูเนี้ยที่มันบดีเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่บดีทำแค่นุ่งผ้าขาวบดายที่เขาว่านะซาลาเปาเนี่ยซาลาเปานี่ตั้งนอกมันขาวแต่ในมันดำแต่กินหวานอยู่นะเดี๋ยวต้องมันมาหวานเนอะโอ้ยินดีเนอะฮัลโหลสวัสดีเจ้าโอ้
จับไม่วางเจ้าอาจารย์เจ้าสัญญาณมาตุลุงเนาะวางกับขาที่มันจะเพิ่มมาเหมือนกันได้จะมันเถอะเนาะที่ไหนฮะลืมไปละจันทร์ไม่วางเจ้าอาจารย์เจ้าสันทรายเนาะเจ้าสันทรายเนาะเจ้าสบายดีเจ้าโอ้เจ้าเขาเตอะปล่อยเขาว่าเตอะถ้าเราบริสุทธิ์ใจหรือยังอันนี้ปัญหามันจะเป็นเหมือนได้ทิพย์ปัญหาเป็นแบบนี้เราจะเป็นบ่หูเนาะไส้ขาวในดำไส้ดำในขาวเลยเนาะแม่มันติดกระเป๋าตู้ลุงนี่มันเป็นสติขนาดนี้เจ้าโอ้ยินดีถามว่ามันอย่างไรเนาะมันดำมันก็ดำหวานเนาะแม่กันมันไส้ดำมันก็หวานดีเนาะถ้าเอาดำในเอาดีก็เป็นอย่างเราจะเนาะใจมินหม้อโลเนาะเจ้าตัวโลไส้หวานโลแต่รถดีนะตัวนึงเนาะเขามาเตะก็ถึงว่าอันบางคนโตคือเปิดว่ะว่าอันบางทีคนอย่างก็โน่อย่างว่าอันหามาใส่ผ้าขาวในมันดำอยู่เลยทำไมมันดำทำไมติดกระเป๋าคนเท่ากับเดียวเขาก็เกลียดถ้าห้ามติดกระเป๋าก็จะอ่านอะไรกันไม่เกลียดเท่าอย่างในมันดำมันใช้หวานนุ่นน้อยขอที่อายุมั่นขอยืนนะตัวลุงเจ้าจะหวั่นใจได้ฟังพุทธเจ้าเลยเจ้าได้โทรมากับฟังหาตัวลุงพุทธเจ้าเจ้ายินดีเนอะเจ้ายินดีกับลูกกับหลานกับพี่กับน้องกูคนตัวลุงนี่จะเป็นแบบแผ่นดินนะอย่างที่อธิบายมาตะเกียเอากูยังดีเฮาก่อฮับให้เฮาก่อฮับไว้อย่างไว้พิจารณาหรอเมื่อมันดีขึ้นเนี่ยไผจะขี้ก็ใส่ไผจะเยี่ยวก็ใส่ไผจะเอามาแปลงพุทธรูปได้หมดบางคนก็ยกย่องดีขออนุโมทนากับทุกคนอุไปจะ7 โมงแล้วฮัลโหลไว้สาเจ้าหันมาแล้วดอนตันมาแล้วเจ้าเก่าแฟนพันธุ์แท้เนาะบอกมาได้เจ้าเพิ่นถามหาบอกมาแม่เนาะเพิ่นถามหาไปไหนหมดเนาะไปไหนเนาะวันนี้มีคำถามเจ้ามีคำถามเหรอคำถามที่ว่าคนเฮาเนี่ยมีแต่ยังเป็นอาวุธในตัวของคนเฮาไว้นะคะในตัวคนเฮานี่มีอย่างเป็นอาวุธถามที่2นี่ถามละอ่อนเนี่ยเจ้าใหญ่นี่ห้ามตอบ2 ตา 2 มือ8 ขาแต่ว่าเหมือนมีหัวอันนี้อยากถามน้องทีมน้องอาร์ม2 ขา2 มือ8 ขาบ่มีหัวเจ้า2 ตา2 มือ8 ขาบ่มีหัวถามน้องอาร์มน้องพิมพ์น้องบิวน้องป๊อบเนาะเจ้าฟังเสียงละอ่อนหายไปหลายวันแล้วมันมาตันเปิ้นเติงหาเขาเจ้าคิดเติงหาเขาแล้วคนเฮามีอย่างเป็นอาวุธสองอย่างคนใหญ่ตอบก็ได้เจ้าใครตอบก็ได้เนาะแล้วก็คนที่ใครได้ก็ตอบมาเนอะตุลุงก็พอจะตอบได้น้องป๊อบน้องบิวน้องฮัลโหลน้องพิมพ์ฮัลโหลราชการเจ้าอันนี้น้องพิมพ์น้องป๊อบเจ้าน้องป๊อบเนาะเจ้าบ้านน้ำต้นปู่ปู่ไม่กระจาปู่บ่มีหัวเนาะถ้าจะแม่น2 ตาเนาะฮัลโหลเจ้า2 ตา8 ตีน2 มือกิมใหญ่กิมน้อยเนาะเจ้ามีหัวให้จะปู่เนาะเจ้ายินดีเนอะเปิ้นถามน้องป๊อบน้องกุคนน่ะยินดีเนอะเจ้าวันนี้ไหว้พระเจ้าตัวตุลุงเหรอมาตาจุงเจ้าเป็นยังโชคดีนะจ้าบุญรักษาอันนี้เป็นคำตอบของน้องพิษสมัยเพิ่นว่าปู่2 ตาแล้วบ่มีหัวอันนี้ก็ถ้าจะถูกและคนเอามีอย่างเป็นอาวุธคนเรามีอะไรเป็นอาวุธใครตอบได้ต้องตอบมาหรอคนใหญ่ก็ได้วะละอ่อนก็ได้ไกลก็ได้ฮัลโหลเจ้าถ้าใครถามเบอร์โทรศัพท์ของจูก็เพิ่นนั่นจูแหละกำเดียวเพิ่นก็กำเดียวเพิ่นเคยโทรมาละ
แต่ยะเนาะอะไรต้านนั้นหูเบอร์บ้างอ่ะโอ้มันลืมไปเห็นแล้วจดไว้แล้วก็ลืมไปเห็นแล้วอ๋อกำเดียวไว้ผ้าตัวเองทุลุงอ่ะไหว้พระหรดีทุกวันนี่นะไหว้พระตอนค่ำนะเพราะว่าพุทธธรรมกุศลแน่นอนเท้าหูกายยันทุกท้าหูกายยันทุนเขามีเก้าจันดีก็ทำคาถาตัวนี้อีกว่าอันเนี้ยเยี่ยมปากกาเนอะปากกากับดินสอเนอะจะบอกบ้านเลขที่พวกนั้นอันเบอร์โทรศัพท์พวกนั้นจูนะเกี่ยมละเกี่ยมมาเนอะ065บ้านเบอร์โทรศัพท์พวกนั้นจู065โจละโจละ065 869เนาะไม่ถูกเจ้าไม่แม่นละแล้วก็อันนี้เรื่องนี้703แล้วก็ที่บ้านแถมเนอแล้วนี่อย่างที่ว่า703นี่อย่างเบอร์อันนั้นกันมือถือมือถืออันที่บ้านนี่ก็703แล้วก็065นี่เป็นมือถือเนาะ065 869อันนี้เป็นมือถือเนาะมือถือที่บ้าน053ก่อนเนาะแล้วก็212เนาะแม่นเนาะตัวเนาะหาจูอยู่บ้านไหนเจ้าจังยืนนี่บ่ได้ละเพิ่นอู้ม่วนเดี๋ยวตู้ลุงก่อนแล้วเพิ่นมีเวลาหลายมื้อเนาะตัวได้เนาะมีเวลามือถือนี่ก็ติดตัวน่ะกะ065นะมันก็ติดหัวนะมันยังมีหลายตัวฮะเจ้าตัวแม่นะเจ้าตัวเท่าเดียวกันนะแกเจ้า065 869 403 703นี่มันรหัสเพิ่นบ่คะใจตั้งปลายมันกันปลายวะมันเก้าตัวไม่นอน065 869 703แล้วก็053 212 573ได้แล้วเนาะ212 573นี่เป็นบ้านเพิ่นบ่เจ้าคะบ้านเป็นบ้านบ้านยังบอกหลายติอย่างหลายอย่างน่ะบอก2เบอร์นะกะทำบ้านบ่ได้ก็ไปหามือถือนะกะบอกเธอแล้วก็มันแน่นใจได้กะแน่นใจบ่แน่ใจก็เขาถามที่ว่านี่ที่ว่าที่ว่าบัดได้นั่งก็อีวัดเนี่ยเพิ่นว่าจะมามีก็เนาะเขาเพิ่นว่าเขาถามที่ว่าป่วยหลวงที่ไหนมีถามว่านี่สถานไหนวัดพระเจ้าหลวงกาบ้านเพิ่นอันนอนวัดกันก็เพิ่นฟังธรรมนั่งก็อีก็ให้เพิ่นมาถามมีเจ้าให้เพิ่นเจียบเจ้าว่าใหญ่ก็จะถามเพิ่นจะเพิ่นที่ว่าออกแล้วแต่ว่าถามออกอากาศแล้วว่าที่นั่งก็อีฟังธรรมนั่นน่ะเพิ่นน่ะบ่ใจกล้าบ่แต่งกล้าสิตื่นมาได้กล้าอยากให้เพิ่นมาได้แต่เจ้าแต่เนาะเขาเพิ่นรู้นี่บ่ต้องถามตัวเจ้าต้องถามศรัทธาถามส่วนตัวบ่ต้องถามส่วนตัวจะคือเพิ่นถามศรัทธาว่าถ้าไปหลวงตาไปหลวงที่ไหนนะว่าพระเจ้าหลวงนี่เนาะบ้านเพิ่นนอนวัดก็เพิ่นนอนวัดก็แล้วเพิ่นวิหารเพิ่นฟังธรรมเพิ่นนั่งเก้าอี้กันก็มีสักหูเนาะบ่ต้องถามตัวเจ้าที่ว่าเขาจ้ะยินดีเนอะ
บุญรักษา ไหว้สาธุนะ บุญรักษา จะ7 โมงแล้วเนอะไผมีอย่างแถม คนเฮามีอย่างเป็นอาวุธ น้องเปิ้นถาม น้องบ้านน้ำต้นถามฮัลโหล เจ้าไหว้สาเจ้าตัวอุ้ยตอบปัญหาพิสมัยเจ้า ตอบปัญหาพิสมัยกะ เจ้า คนเฮาในร่างกายคนเฮาน่าจะมีปากเป็นอาวุธเลยจ้ะ บัดใจเตื้อ ใช่เจ้า บนปากมึงก่อน นึกว่ามีปากเป็นอาวุธผู้ดีเกิดดีผู้หายก็หาย บนหูดังบนปาก บนแขนขาเห็นไหมบนคิ้วเห็นไหมไอ้ยัง เจ้าเดี๋ยวให้น้องพักตอบก็ได้นะเจ้า คือคนอื่นฮัลโหลโอ้ดังเลย ไฟสาครับครับ ตอบปัญหาครับ ตอบมา คนต้องมีปัญญาเป็นอาวุธครับ ถูกต้องละครับ คนเฮานี่มีปัญญาเป็นอาวุธกำปากนี่ยังบ่ใจเตื้ออาวุธของคนนั่นก็คือปัญญา ความคิดที่เฉลียวฉลาด ถูกต้องแล้วฝั่งม่วงบ่ตอบว่าเน้อน้องพิสมัย บ้านสลาดตอบว่ากำปากนี่ยังบ่ใจเตื้อยังบ่ใจแต่เตื้ออาวุธที่สำคัญก็คือปัญญา ความรู้ความฉลาดเฮาอยู่ที่นี่เกิดที่นี่เป็นที่นี่บ่ลอยโอนกินเพิ่นลูกที่ไหนที่บอกมาลอยตั้งบริษัทตั้งห้างร้านมีเงินมีคำเพราะว่าอาศัยปัญญาของเพิ่นกำอู้ยังบ่ถูกเด้อฮัลโหลครับไม่ทราบครับครับเอามุกจะถามน้องพิมจะถามน้องป๊อบจะถามน้องถามมาเลย7 โมงแล้วถามว่าวันเกิดของตุลุงของเดือนเมษาเนี่ยตรงกับวันที่อย่างลุงทองของหลวงปู่อุ้ยนะครับถามน้องพิมถามน้องป๊อบน้องใกล้ๆครับยินดีเนอะฝั่งม่วงถามมาว่าเดือนเมษานี้วันเกิดของตุลุงที่อู้ประเดียวเนี่ยวันที่อะไรอย่างใครตอบได้ตอบมาเนอะฮัลโหลขอรับราชการเจ้าน้องพิมพ์หรอน้องป๊อบเจ้าน้องป๊อบเหรอวันพฤหัสเจ้ามาใจวันที่อะไรอย่างวันที่13เจ้าเดือนคือเดือนเมษายนเจ้าถูกต้องแล้วเนอะเจ้าวันที่13 เมษายนนิมนต์ตุเจ้า149 ตนมาเนอะพากันมาสืบชะตาเต็มสลานเอาเข้าเอาแกงมาเลี้ยงตุเจ้าตัวเนอะพากันมาถึงเชียงบ้านน้ำต้นแล้วอย่างแถมมีโปรโมเตอร์เว้ยจะมาก่อนเนาะจะมาก่อนบอกโปรโมเตอร์ด้วยเนอะที่อยู่ด้านหลังนั่นน่ะมาทำบุญโดยตุลุงเนาะมาสืบชะตาด้วยกันปีใหม่หรอ13 เมษายนศรัทธาเพิ่นบ้านศาลานี่เพิ่นจัดลูกศิษย์ลูกหาจัดไปตัวแม่ไอ้หน่อยไปตัวเจ้าแม่ไอ้หน่อยไปตัวไอ้หน่อยอยู่บ้านศาลานี่รู้เนาะเจ้าอยู่แม่กับห้างกะเจ้าสร้างบ้านกันเจ้ามีการสร้างบ้านกันเจ้าเปิ่นบ้านใกล้เงินเคียงกันยินดีเนอะน้องเนอะบุญรักษาลูกบุญรักษาวันนี้มีหลายสายเฮ้ยป้นานจูบโทรมาสักกำอยู่ที่ไหนหมูเนอะแก้ปัญหาคือเปิ้นกำเนอะป้นานเนอะเปิ้นถามมาป้นานจูถึง2 คนก่อนบ้านแม่ทาพุ่งก็ถามป้นานจูนี่ดังแต่เดียวฮัลโหลการนมัสการเจ้านี่ทุกสองออกไปเจอกันนี่ท่านทุกสองออกไปเจอกัน
สถานีตู้ทองออกกับเจ้ากะสถานีตู้ทอง เจ้าแม่นะโลโอ้นี่ท่านอาจารย์ก็ได้ตุลุงเจ้าตุลุงเจ้าถามว่าตุลุงมีถ่ายชีวิตโคดกะเจ้ามีกันการล่องโดยถ่ายถอนชีวิตสัตว์โดยอันเขาเปิ่งบารมีตุลุงได้กับเจ้าไอ้ยังประกาศหาเพื่อนเจ้าประกาศหาเพื่อนคือมันเท่ารถตู้ไปที่พระบาททีของไอ้เจ้าตีแล้วแม่กับเจ้านี่มันเต็มแล้วเจ้าว่าอย่างไรอัมพรสัญชัยเจ้าอัมพรสัญชัยประกาศว่าอย่างไรจะเจ้ารถตู้เจ้าจะไปรถตู้ก็มีเจ้าวันที่ใดวันที่17ก็เจ้าวันที่17ปุ่นเจ้าที่เป็นจะไปรถตู้ก็มีเจ้ามันเต็มแล้วเจ้าก็ถึงแล้วเจ้ามันเต็มแล้ว2คนต้องไม่เจ้ารถอัมพรเต็มแล้วเนาะเจ้าสัญชัยเจ้าเพื่อนเจ้านะเจ้าให้ไปรถตู้เนาะเจ้าก็กำลังฟังแต่เพิ่งมาฟังตุลุงไงก็บัดเดี๋ยวนี้ก็ได้ยินนะกับอกแล้วก็เพิ่งฟังก็ได้ยินแล้วเนาะกาดแล้วเนาะถ้าได้ยินก็เขาเข้ารถตู้กันเลยเพื่อนถึงชอบคนไปกินตะการเลยเจ้าประกาศประเดี๋ยวเนี่ยนะรวดกันเนี่ยเนาะเจ้ามองฝ่ายละไม่ได้ลงหัดตุลุง2 วันเป็นวัดเจ้าเป็นวัดเจ้าปัญหาปัญหาเนอะเจ้ายินดีขอบคุณเจ้ายินขอบคุณมาตรการยินดีกับผู้คนเนอะขอเงินมีอายุมั่นขวัญยืนนี่มาก้าคืนมีโจกมีลาภไปที่ไหนให้เปิ้นฮักเปิ้นโหมสปีติโยยวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะตวนตาลาโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาตนาสีริสานิจังวุธาปจายิโนยตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ เนื่องด้วยสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาธิวากรคติยสิริพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดบ้านแพะและคณะกฐินผ้าป่าสามัคคีกรุงเทพเชียงใหม่ได้ทำการบูรณะวิหารทรงล้านนาหลังคามุงกระเบื้องดินขอประดับช่อฟ้าปานลมทำด้วยไม้สักลงทุนทรัพย์ทั้งสิ้นจำนวน 2,319,600 บาทถ้วนและได้ทำการก่อสร้างอุโบสถเสร็จสิ้นเมื่อปี 2561 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมจะจัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตบัดนี้การบูรณะวิหารล้านนาและการก่อสร้างอุโบสถได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นสมควรให้มีการสมโภชเฉลิมฉลองเพื่อแสดงออกถึงความปีติยินดีเป็นไปตามประเพณีนิยมและเพื่อจักได้ถวายเป็นถาวรวัตถุไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไปกำหนดการวันที่ 1 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาคณะศรัทธาวัดบ้านแพะตกแต่งดาเครื่องไทยทานพระสงฆ์จำนวน 10 รูปสวดมาติกาทำบุญทักษิณานุปทานเวลา 19 นาฬิกาพระสงฆ์จำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันสมโภชพระพุทธรูปวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา 39 นาทีพระสงฆ์จำนวน 29 รูปเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปอาราธนาหัววัดต่างๆทั้งในอำเภอและต่างอำเภอแห่ต้นโคทานเข้าร่วมทำบุญตลอดวันที่ 4 เมษายน เวลา 13 นาฬิกาทำพิธีตัดหวายลูกนิมิตถวายไทยทานพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีในโอกาสอันเป็นมงคลนี้จึงขอเชิญท่าน
ไปร่วมทำบุญอนุโมทนากับข้าพเจ้าทั้งหลายตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน งานนี้มีมโหรสพตามสมควรซอเถระประวัติพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมทรัพย์นรินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าวาดวัดป่างิ้วอดีตเจ้าสำนักเฮียนวัดป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายซอโดยแม่โบซอนเมืองป้าว40,000เมืองยองจังปีก้อยวิทวัฒทิโนน้องหลอนปีกลางวิสิตชัยวงศ์น้องดิวปีเล็กกมลศักดิ์สุวรรณกันธาน้องเอิร์ธมือซึงพิษณุการสายแก้วน้องจ๊อบเพื่อน้อมบูชาคุณงามความดีของพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมเพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมล้านนาเพื่อเยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไปเพื่อเผยแผ่ศิลปวัฒนธรรมล้านนาเพื่อเป็นที่รู้จักของสาธารณชนประพันธ์บทซอโดย40,000เมืองยองเชิญรับฟังได้แล้วครับ ขอน้อมนำพระพุทธพจนาองค์พระสัทธาศาสดาของโลกพระสอนเจ้าพุทธเพื่อพ้นทุกโศกว่ามนุษย์ในโลกมีเกิดแก่เจ็บตายเจ้าเฮ้ยสาธุชนทุกผู้ทุกนามหูสัจธรรมความจริงมนุษย์มีเกิดเป็นเก้าตายเป็นที่สุดธรรมชาติมนุษย์เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อหูความจริงก็หายเศร้าโศกมนุษย์ในโลกหูหันปัญหาแต่เมื่อคนดีนั้นได้มรณะสุดจากกันน้ำตาอะไรยิ่งลำอะไรหลวงพ่อมหาทรัพย์นรินโทผู้เป็นต้นโพแห่งการศึกษาใหญ่กว้างแห่งวัดป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าหลวงพ่อเป็นเก้ามาวางสร้างฐานสำนักเฮียนบาลีสถานเป็นที่เล่าขานมาถึงวันนี้เป็นนักเทศสั่งสอนอบรมศรัทธาญาติโยมที่หันตีนี้บรรยายธรรมเข้าใจแจ้งที่หือหันแกนหันปีแ
แห่งธรรมออกอากาศผู้คำผู้เจ้าคนหนุ่มคนเฒ่าได้ฟังประจำเป็นพระสงฆ์องค์พูดแนะนำสินใสงดงามพญาเป่งเจงภาวนาสามแดงฮือคนทุกแห่งพบแสงสว่างนี้และนอสิบก็ลายลำมีนักขับทั่วประเทศนายมนเป็นพระสงฆ์ผู้มีบทบาททำงานเพื่อชาติและศาสนาเป็นที่ประจักษ์เลื่อมใสศรัทธาแก่เหล่าสังฆาตลอดถึงเจ้าบ้านเป็นครูผู้มีจิตวิญญาณมุ่งมั่นทำงานบ่หวังผลประโยชน์นี้และนอนั้นและนายของหลวงพ่อพระมหาทรัพย์ผู้คนยอมรับมารบและนับถือป่าน้อยนมัสการละบุญป่าละมีละคุณงามความดีละเป็นที่ลือกระชนนักเทศชื่อดังเมื่อหลายสิบปีก่อนนะพระสุนทรปริยัติพิกรมผู้จุดไฟชีวิตของพระเนนละเป็นผู้บำเพ็ญละมีแต่ความเหมาะสมคือการศึกษาฝึกฝนอบรมคือบัวป้นจับตูมได้บานบนผิวน้ำโอ้ที่เปิ้นว่าบัวสีเหล่านั่นไม่ก็ไอ้แล้วครับแม่บัณฑิตด็อกเตอร์ทั่วทิศบำมืดมิตรพญาประขาดความคนละจะมีละชีวิตดีคนนั้นจะต้องมีละความรู้การศึกษาชีวิตคนละจะพัฒนาละเพราะนำวิชาที่มีมาใจหลวงพ่อสอนนะคือคนหูจักคือหูรักการคารพกราบไหว้สอนธรรมะและปฏิบัติง่ายๆแล้วคือคนเข้าใจได้ดีปฏิบัติดีแล้วมาเป็นแบบอย่างคือคนตั้งหลังและได้หันวิธีถึงม้อยหลวงพ่อแต่จะเสียงดีแบบอย่างที่ดียังเป็นสักขีได้ร่างกายผุพังเข้าไปเหลือความดีไว้คือได้สื่อสารต่อนี่เลยเนาะไว้เลยนะเป็นสัจธรรมของมนุษย์เจ้าเหลือไว้ดีไว้ในโลกอย่างเดียวนายมนหลวงพ่อจากไปนะตามธรรมชาติมรณภาพตามอายุไขคุณความดียังอยู่ในใจของคนยิ่งใหญ่ละมากมายหลายนาเป็นเกียรติแก่ขคุณนั้นนาโอ้ศรัทธาโด่งดังไปตัวนี่เลยเนาะฟ้าเลยนะหลายสิบปีที่หลวง
งพ่อภาคเพียรมุ่งมั่นห้ำเฮียนมุ่งมั่นเผยแผ่รักทำคำสอนอย่างบ่ท้อแท้เพราะมีใจแน่วแน่ดูแลศาสนาเจ้าข้าหลาย10 ปีที่ได้ภาคเพียรมุ่งมั่นห้ำเพียรมุ่งมั่นเผยแผ่รักทำคำสอนอย่างบ่ท้อแท้เพราะมีใจแน่วแน่จะดูแลบำรุงพุทธศาสตร์บ่ฮือสุดซอยได้เฝ้าพอกอยนบไว้ที่สูงได้ทำหน้าที่เป็นผู้พยุงศาสนาการกุ่งลุ่งเรืองเลิศล้ำไผก็ได้เคารพกราบไหว้เนาะน้อมมโนประนมมือสร้างพระทรงผู้ดูแลศาสนามาเมิน70 กว่าปีในเพศบรรพชิตหลวงพ่อละอุทิศให้กับศาสนาชีวประวัติท่านนี่น่าศึกษาข้าเจ้าขอมาเล่าอย่าเอ่ยบัวสาธุชนและพี่น้องต่างหลายญาติมิตรไกลๆจะได้เข้าใจหูและนะอยู่ที่ไหนก็จะได้หูหลวงพ่อเป็นครูผู้ได้สั่งสอนวันนี้อีแม่บัวสอน40,000เมืองยองจังซอจังจอยขออนุญาตหลวงพ่อสักคำขอน้อมนำประวัติมาเรียงร้อยมาขับขานเป็นกำสอถอยมวนเพราะเบ่งปล่อยถอยคำอันที่หูก็จะได้หูอันที่บ่หูก็ตึงจะทำคนบ่ลวกต้องสวกหาความคนบอกงามต้องตามแต่งย่องน้ำบอกมันตื่นต้องช่วยกันล้างแต่เมืองมันปังต้องช่วยกันลองช่วยกันเนาะทีมและนะกุศลละกีละสิทธิ์วัดพระบาทได้ถือโอกาสน้อมรวมจิตใจอย่าทำสิ่งดีสอน้อมถวายนะเด้อความอาลัยรักและเคารพคุณงามความดีและของท่านเจ้าคุณต่างรวมทำบุญและเป็นทุนสมทบขอนอบน้อมสักการะกับนอบหลวงพ่อผู้ใดอยากไปสคบศิษย์วัดพระพุทธบาทตากผ้าละปูนน้อมเอาประวัติของหลวงพ่อฮือใดจังซอก็จ้อยซอเท่าไวหลอดมันพิษพลาดขอสู่มาอภัยคนฟังตั้งหลายยิ่งใจตัวหน้ากินกะปิมันบอกเกมอย่างเกลือถ้าจางล้ำจางเหลือของเผื่อน้ำแห้งเข้ากันก็นี่จีนเลยนะชื่อเก่าชื่อดังหลวงพ่อว่าซับสิริวงศ์อันนี้เป็นน้ำสกุลเกิดที่บ้านเหล่ายาละบ้านงงลำปูนดินเล่นนักบุญละเมืองแห่งธรรมะเกิดวันเสาร์ที่18 กุมภาพันธ์2475ปีพศชาตาบิดาชื่อละพ่อมูลพลยักษ์แม่มันดาชื่อสุลูกว่านานมูลแม่สุนาเนาะฐานะยากจนละทนทุกข์ลำบากบ่ได้ปัดภาคอยากไปไกลตาตั้งแต่น้อยมีแต่มันดากับพ่ออุ้ยตุ๋ยดูแลพ่อเฝ้าช่วยเลี้ยงไว้ไปตามตุ้งตามนาตามแพะตามป่าตามภาษานั้นเราต
อนน้อยๆก็ชอบไปอยู่วัดบ่อุ้ยบ่คัดก็จวนไปวัดวันศีลอยู่กับพระเนนนั้นเป็นอาจินแม่เอาของกินของเล่นไปล่อคือบิ๊กบ้านเพราะเป็นห่วงเป็นใยจะอยู่ที่ไหนก็สนใจพอจนอายุได้12 ปีนั้นนอก็เลยได้เข้าห้องอาเฮียนสมัยตะก่อนก็ที่เฮียนหายากแสนจะลำบากกว่าจะได้อ่านเขียนต้องอดทนตั้งใจภาคเพียรหลวงพ่อได้เฮียนพ่ออ่านออกเขียนได้มีกระดานชนวนเป็นสมุดดินสอเขียนก็ขอบนกระดานใหม่คนบ่มีสมุดเนาะและนะเคยไปวัดละต้อยอุ้ยต้อยแม่และในหันแต่สิ่งดีๆงามตาหันพันเนละตุเจ้าสังฆาละมีกิริยามารยาเรียบร้อยเลยมีจิตใจน่าเลื่อมใสสักคาละอะละหังสัมมาละวาจาเป่งโปยเข้ามาเป็นขยมน้อยโดยใจไฟหอยเป็นละขยมนักอบรมฝึกคัดท่องสวดทำวัดได้2-3 ปีเมื่ออายุ16 ปีพอดีพศ2480ดังอันได้บรรพชาเป็นสามเณรตามกฎตามเกณฑ์ศาสนาพุทธนั้นได้บรรพชาก็ที่วัดป่าไหลแก้วได้สมใจแล้วได้ห้ำเฮียนศึกษาเฮียนกรรมฐานวิปัสสนาจากพระอุปชาก็ปอเข่งพัดได้ศึกษาพระธรรมวินัยสวดมนต์ทั่วไปศีลจารวัตรหลักธรรมกรรมสอนข้อวัดปฏิบัติตามทางปริยัติงานนักงานธรรมจากวัดป่าลายแก้วไปวัดมากับตองได้เฮียนได้ท่องจนห้องจนจำแล้วมาอยู่วัดพระบาทอารามเฮียนเพิ่มนักธรรมจันตรีตีหันปีพศ2484สอบนักธรรมตรีได้ในปีนั้นท่านความสามารถและน้องปี2486ปิกมาบ้านคงและมีความละประสงค์ถึงเฮียนติงสอนนะเป็นสำนักเฮียนศาสนาบวรคณะสงฆ์พระนครที่ละปูนใหญ่กว้างจนได้สอบนักธรรมโทสำเร็จยกพระธรรมเอกสมใจไฟอ้างปี2487สอบแถมครั้งในหมู่มันจะเฮียนต่อบ้านจบนักธรรมแล้วก็ต่อบาลีแถมเนาะวันที่10 พยร2489ละเป็นปิ่นตุเจ้าอายุ21 ปีที่วัดพระแก้วตัวหลวงละบ้านหงวัดดีมานั่งเฮียนบาลีหลายปีบ้านน้อยในที่สุดสอบได้ปท3 ปีพศงามเมื่อภาคเพียนเฮียนบ่ลดละวิทยาฐานะก็ได้เป็นมหาที่วัดพระบาทก็ตากท่านั้นนาอดทนฟันฝ่าเฮียนปท4ความพยายามนั้นอยู่ที่ในความสำเร็จบอกไกลเลยในโลกนี้ปี2502พุ่มเทเต็มที่สอบได้ปท4สมเจตนาฐานของบ้านนั้นก็คืออิฐฐานชีวิตคือการศึกษาหลวงพ่อฟักไฟอยู่ตลอดเวลาศึกษาคนว่าทุกฝ่ายทุกด้านมีวิริยะมานะอดทนฟักไฟฝึกฝนเป็นคนบอกขี้คร้านจิมและน้องเรียนนักธรรมและบาลีจนครบใครหูทองจบและด้านหลายภาษาได้ยากละปูละเป็นดินล้านนา
ไปศึกษาอภิธรรมล้ำลึกที่วัดมหาธาตุละมหานครกรุงเทพอามรเมืองไล่ไผ่พึกรอบรู้อภิธรรมสมดังใจนึกจนจบยันจุฬางาพีไปเรียนต่ออภิธรรมกรุงเทพจบจุฬาอภิธรรมแล้วปิกมานั่นละบุญเต็มไม่ละมาเป็นครูใหญ่สำนักเรียนประจำที่วัดพระบาทละตากผ้าแถมกำชื่อเสียงเลี้ยงนามาดุงดังเสียงคานคือวัดพระบาทมีมหาปรริญญามีสำนักเรียนที่ใหญ่ในตอนนั้นและน้องปีพ.ศ. ก็2515คณะศรัทธาและคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้ามีความจำนงให้มีโรงเรียนแผนกปริยัติจึงพร้อมใจกันไปอาราธนาผู้มีวิชาหลวงพ่อมหาทรัพย์มาเป็นเจ้าอาวาสและเจ้าสำนักที่วัดป่างิ้วนี้เลยปีพ.ศ. 2515เพื่อการศึกษาพระธรรมวินัยหลวงพ่อก็ได้มาตามคำขอเปิดสำนักเรียนบ่ได้รีรอเมื่อปีพ.ศ. 15จนได้หลวงพ่อเป็นประธานจัดตั้งโรงเรียนสถานที่อ่านเขียนตามที่คิดไว้ยิ้มและน้องปี17ละทำดีย่อมได้ดีละบุญปานละมีก็ทวีคุณคนหลวงพ่อได้เป็นละเจ้าคณะตำบลดูแลพระสงฆ์ละตำบลป่างิ้วปี1เก้าได้เป็นอุปาชาพระสงฆ์สังฆาลปากันยกนิ้วปี223ผลงานนำเดี่ยวรักษาการเจ้าคณะปีพ.ศ. 2523ในปีพ.ศ. 2524คุณงามความดีและมีสม่ำเสมอได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอดูแลพระสงฆ์อำเภอเวียงละปะเป้าบริหารปกครองดูแลการศึกษาสอนเทศนาถึงวันค่ำเจ้าหลวงพ่อมุ่งมั่นพัฒนาโดยเฉพาะบอกว่าสงเคราะห์ส่งเสริมการศึกษาจะตั้งกองทุนสงเคราะห์ขึ้นมาอนุบาลศึกษาและประถมดังอันทุนการศึกษานักเรียนที่ดีประจำทุกปีทุกระดับชั้นยังเป็นประธานในการจัดตั้งกองทุนนิธิแผนกธรรมบาลีเพื่อกำลังใจเยาวชนพระเนนผู้ที่ลำเข็นมีเกียรติศักดิ์ศรีมีการศึกษาอยู่กินที่ดีอนาคตจะมีความเจริญก้าวหน้าให้ได้เป็นคนดีมีเงินมีงานเป็นตำรวจทหารครูอาจารย์ป้อกันลูกศิษย์ขันร้อนนอจีมและน้องไว้หลวงพ่อผู้เพียรพร้อมผู้มีความอบอ้อมแก่ฆราวาสและพระสงฆ์ทั้งศาสนาวัดบ้านและสังคมคือมีความลื่นลมและสุขสมตัวหน้าโอกาสคนจนฝึกฝนจนเก่งได้เฮียนบาตุกตามใจ
คือมีวิชาคนงานหลวงพ่อเจ้าคุณนักบุญนักเทศเผยแผ่ครูผู้มีใจ แน่วแน่ดูแลด้วยความห่วงใยเป็นยอดพระธรรมทูตนักพูดผู้คนเลื่อมใสอบรมประชาชนทั่วไปบรรยายธรรมะหลายท้องที่ชายานักได้เสียงทองหวันใจเจ้าน้องเจ้าปีละบุญบ้านหงลงที่เชียงใหม่เชียงรายลำปางได้ฟังธรรมะตั้งอากาศประกาศเมืองเป้าเมืองฝางดอยเต่าดอยโหลดอยลางรับฟังรายการกันตุงเช่นรายการประทีปทองจะต้องละทิ้งความชั่วจิตใจจะต้องล้อมหัวบ่ลงเมามัวอบายรายการหนทางแห่งชีวิตหลีกตั้งโลกพิษชิดหายสถานีแม่จันเจียงไฮ้หลังง่ายถึง11 โมงเกิงรายการธรรมะแห่งชีวิตเป็นมิตรนั่นแหละเป็นปีเปิงบังคือชีวิตไว้เบิ่งธรรมะเกิดเกิงกำบางรายการเสียงธรรมนำส่งลับไปสู่แห่งห้องสวรรค์สถานีจังหวัดลำปางคนฟังยังถามหากันเทศทุกบาททุกสตางค์นั้นยังมาช่วยส่งยู่ช่วยเหลือพระเนนทุกผู้ที่ได้นำเฮียนบาลีของสำนักวัดป่างิ้วเน้นตนน้อยนิ้วบ่นีได้เฮียนอยู่ดีกินดีเพราะมีผู้มาบริจาคติ่งเต้ตะอบรมบรรยายไก่ไก่ใหญ่น้อยหลายหลากหลวงพ่อทนทุกข์ลำบากเพราะอยากคือพระเน้นเฮียนลูกศิษย์เป็น200ใหญ่น้อยที่มาอ่านเขียนจนได้มาหาปาเรียนมียศชื่อเสียงและมีเกียรติปันดินจนได้เป็นดาวแผ่วพลาวเป็นเพชรเม็ดเอกทอแสงไปทั่วประเทศทุกคนขอบเขตลือชาสิทธิ์ป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าได้ประโยคเก้านั่นนาได้ดิบได้ดีมีมาเพราะเบิ่งปุญญาหลวงก็ออกบัณฑิตและมหาบัณฑิตพวกมีผู้คิดเริ่มขอเปรียบเหมือนกับคนปั้นหม้อละบ่เฮอบิบางเป็นห้อยหลวงพ่อได้สร้างบัณฑิตบ่คือชีวิตเงางอยเจียระไนเป็นเพชรพลอยคืองามบัดโดยคุณกาจากต่ำฮืออยู่ที่สูงพยุงฮือเด่นสั่งงาบางคนบ่โดดเด่นก้าอย่างน้อยก็เป็นคนดีเทียบดังหัตถา5 นิ้วหันได้เป็นลักสักขียาวสั้นต่างกันนั้นมีหน้าที่ต่างกันคนอย่างปลูกพืชจะต้องเตรียมดินฟันสินต่อไม้ยาวขวางชีวิตจะเดินเรายังต้องวางแผนพังมาตาข้างเดินจิตใจต้องมีศีลธรรมการศึกษานำเก้าคืนหลวงพ่อได้ฝากตีตื่นหือศิษย์ผู้คนตาหลอกงานสาธารณูปการผลงานสำเร็จลุล่อจ้างหอกระจายข
ข่าวบอกประจำหมู่บ้านได้ยินสร้างศาลาการประเรียนเอาไว้ทำบุญอยู่กินธนาคารเข้าจ้อยจีวินฮือกับคนจนทุกยากประธานจัดสร้างกำแพงเขตแบ่งแดนพระคลาวาสสร้างพระบรมมาธาตุสูงเมืองหารีภูนชัยและประธานก่อสร้างกุฏิและพระสูงหลังใหญ่ล้านป่ายสร้างห้องสมุดตัวไปบ่ฮือของกระจายหายประธานสร้างซุ้มประตูวัดดูบ่ฮือต่ำเตี้ยสะอาดย้วยปัดเก็ดเกียสมเป็นควงแก้วอารามประธานร่วมกับศรัทธาก่อสร้างศาลาวิหารคือวัดป่างิ้วงดงามสมนามสมเกียรติหลวงพ่อมีพศ2526วันดีตั้งโมตีโกสังคมได้หันได้โผงานตีหลวงพ่อได้ทำหน้าโกเกินคุณประโยชน์ภายผู้แก่คนล้นลามหลวงพ่อได้รับรางวัลประเภทสำนักเรียนดีเด่นปีพศก็2535บ่ใจจากว่ามีเส้นผลงานความดีโดดเด่นประจักษ์ชัดเจนมีมาพระราชทานเสมาธรรมจักรเกียรติคุณเชิดหน้าชูตาทำคุณประโยชน์ต่อศาสนาจากพระหัตถ์พระเทพดังการสามนาสาหลวงพ่อละได้ครับพิเศษอย่างปีหนึ่งเป็นเขตได้เป็นพระครูจันทร์ในราชทินานามพระครูสุตตะธนวัฒน์ตามโพปี24ตำแหน่งใหญ่โตเป็นเจ้าคณะอำเภอองค์ในปี2529ความดีนั้นเล่ายิ่งใหญ่หลวงพ่อของเฮาก็ได้เลื่อนเป็นจันเอกพระครูในราชทินณนามเดิมเพิ่มเติมบอกมืออดสู่ปี34ได้รับการเชิดชูเป็นเจ้าคณะอำเภอจันทร์พิเศษจากพระผู้สุดธนาวัฒน์เจ้าสำนักเขียนบาลีตนเอกสุดยอดแห่งพระนักเทศประจักษ์เก่งผลงานในปี2539ละตุเจ้าพระนักบริหารได้รับพระราชทานเป็นเจ้าคุณสามัญยันใหญ่พระสุนทรประยัติวิกรมศรัทธาชื่นชมกราบไหว้หลวงพ่อพระผู้ทับใจศาสนาพระทรงองค์เน้นหงเหียนอยากไรใต้เหนือช่วยเหลือสิ่งที่จำเป็นวัดบ้านสังคมบำเพ็ญได้สุขร่มเย็นดียิ่งทุกภาคลาดองค์ก่อนหลวงพ่ออาทรหลายสิ่งทุกสุขบ่ได้ละทิ้งจิตใจทวินห่วงใยและมีจิตวิญญาณเป็นผู้เป็นพระผู้อยู่ในใจของประชาชนทั่วไปบอกว่าคนใหญ่ละอ่อนปฏิปทางดงามจนนามท่านดังกระชอนไปในคนฮับตอนด้วยความเคารพศรัทธาบ่ได้ถือตัวโอ้อวดสันโดษอ่อนน้อมเมตตาแข็งนอกตั้งในกรุณาและมุทิตาทุกผู้เสียงดังและแต่น้ำใจดีโอบอ้อมอารีซ่อนอยู่ญาติโยมลูกศิษย์ต่างผู้เชิดชูบูชาชื่นชมปฏิพันธ์หลวงพ่อยอดเยี่ยมหาผู้ใดเทียมเทียบสมล้ำเลิศวาทะพาลมปีนที่นิยมจุมจอเป็น
คนตรงต่อเวลารักษาระเบียบระบอบเคารพกฎหมายมีกรอบมีเหตุมีผลฟังความด้วยคุณสมบัติอันนี้จึงเป็นที่น่าเก่งขามเป็นแบบเป็นปีมงดงามสมควรเดินตามโดยตรงความดีและที่เป็นหลักฐานคือปณิธานหลวงพ่อนั้นมีโดยกัน3 ข้อคือสิทธิสานต่อสืบไป1ส่วนละนักธรรมบาลีและคือดีเป็นดีเพหลาย2พัฒนาและอบรมจิตใจแก่คนยิ่งใหญ่หลายสร้างถนนหนตั้งเตียวย่างแล้วบ่ลำบาก3 ข้อที่หลวงบ่ฝากก่อนมาปากนิ้วเจียงไห้จากปี2515ผ่านมานี่37 ปีไปความดีหลวงพ่อมีหลายใจหายยามเบื่อขึ้นฮอดตลอด63 พรรษาหลวงพ่อสู้มาตลอดสร้างบุญสร้างงานสุดยอดใจนับใจชาติบ้านเมืองสร้างปาราชบัณฑิตคารวะบรรพชิตทุ่งเหลืองเจ้าคุณพระครูและนักการเมืองราชการทหารตำรวจนายกเทศบาลดรสจอบตหมู่หมวดทนายความครูอาจารย์หมอตรวจอนุศาสตร์พยาบาลนักบินปทเก่าถึงหมด5 รูปพิสูจน์บ่ฮือติชินมหาปริญญา100 ปัญจีวินมีทุกสาขาอาชีพวันที่26 สิงหา25เมื่อคืนตาหีบลานรับดับแล้วดวงปฏิบจากศิษย์ศรัทธาญาติโยมมหาเถระเฮงเลี้ยงเป่าละผู้บุญโศกเศร้าผมชีวิตปิดฉากสิ้นลมสิ้นบุญขอทานชลาภาสิริอายุมงคล87 ปีดลองค์อาจพระทรงผู้มีบทบาทต่อชาติและศาสนาทำบุญทุ่มเทอุทิศศาสนกิจและการศึกษาอริยสงฆ์สาวกามหาทรัพย์ผู้ยิ่งใหญ่อันเจิญเตไทยตัวของเขตไก่ไก่จุงได้มาฮักมาสาปกป้องทั่วทิศขอเฝ้าดวงวิญญาณหลวงพ่อผู้มรณาลาลับจากอารามควงแก้วจากลูกศิษย์นาตั้งลายพร้อมเสียงใสๆแจ้วแจ้วละสังขารไปแล้วไปสู่สวงสวรรค์จันทร์พร้อม
ลูกกาลูกศิษย์ลูกได้ศึกษากับน้องเป็นแบบอย่างลัทธิวังตำตมงดงามเพียบพร้อมคือเจริญลอยตามนักบริหารนักเทศนักธรรมนักศิลป์ใจงามบ่ดำดังเขาหลวงพ่อจากไปอะไรไฟห้อยน้ำตาย้อยไหลลิ้นลูกศิษย์ใหญ่ยิ่งศรัทธาไก่ไก่สุดเส้นอะไรเต้นของบุญทำไว้ได้หลายสิบปีเป็นปาลมีมาจูช่วยกรรมแม่นมีอันตรายจุงมาได้ห้ามบอกว่าตั้งน้ำตั้งบกเวหาบุญมาปกป้องเฝ้าเขาดวงวิญญาณเทพไตเทวารักษาแวดล้อมกุศลผลบุญกินหวานตันตอมมันจุไรมาน้อมปันโดนปะดวงวิญญาณหลวงป่อตั้นใดสู่สวรรค์พิมานนั้นนอปฏิบัติทำวัดอยู่โสภาวนาพุทโธผู้คำผู้เจ้าคุณเก่าย่อคุณละคุณพุทธเจ้าละพระธรรมนั้นเล่าเต้าคุณพระสงฆ์นักกรรมฐานดวงบานมั่นคงบุญศีลดำลงบริสุทธิ์สังพูดภายโบสัตใหญ่น้อยตัวลาบุญมีปัตสนาอบลมได้สู่แดนฟองที่บ้านเมืองแก้วเปิดแก้วพิไลยิ่งนักบุญห่มตุ้มนุ่งเหลืองห่มเหลืองอารามร้องเรื่องสะอาดเรียบร้อยบุญได้อบรมขยมพระน้อยเฮออยู่ในถ้อยฟังคำสั่งสอนบุญได้พอก้อยศาสนาบวรบุญเอื้ออาทรคนจนยากไรบุญกวาดศาลาวิหารจุงใดกาดแก้วผ่องไผ่หมู่มานนำดวงวิญญาณสู่สวรรค์แห่งห้องทิพย์วิมานทองนั้นเด้อเป็นเก้าเป็นโมกขจานเก้าน้ำกำพันกินตันสวดหอมเป็นบุญแบบอย่างละที่ดีถูกต้องได้ปกป้องพุทธศาสนาเผยแพร่ธรรมตามสอนศาสดาคือสติปัญญาฉลาดรอบรู้บุญช่วยพระสงฆ์และจุตนจูผู้ที่มีความรู้ที่ดีเป็นบารมีบุญญาเกื้องตุ้มโอภูมิคุ้มครองเด็ดคุณป่อไทยแม่ไทยตั้งสองเป็นห่มโพทองบังฝนแดดร้อนคุณครูอาจารย์เป็นลมออดอ่อนปัดบ่ฮือฮ้อนบ่เย็นบ่หนาวบุญตนะศีละเนกขมมะเป็นเงาปัญญาห่มเงาวิริยะหมื่นจันทร์ขันติสัจจะขนาบขอบคันอธิษฐานอุเบกเมตตาทัศมติสาหลอบล้อมไว้บ้านคือดวงวิญญาณสบายนอบน้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกลๆแห่งเมืองเชียงใหม่ตัวแฟน
ขคุณก่อนที่อยู่ที่ไหนก็เชิญมาบ่คือวิญญาณหลวงพ่อมองไม่บ่คืองอมเดียวได้เต้นะเจิญเทศไทยที่ปะอักษรกำพัดจามอนบางสุนชัดจอจานกลางซักพระทนกลางฝนแดดดังอันฮับดวงวิญญาณสู่สวรรค์แดนสวงขับป้อมนนทีดีดสีตั้งพวงไล่ลีลาลวงพับจอยเบี้ยบินจิงสว่าเสียงหวานออดอ่อนหมอกเมยหยดย้อยจุ่มเย็นสมดังปั้มเป่งความดีแต่เจ้าผู้คนนบกราบบูชาอย่าน้ำตาลหานอกวัดนอกป่าอย่าไกลตากาดแก่ได้ห้าผู้สนผลบุญของเพลวพิธีนำแล้วบัดใดสูญหายถึงเมื่อเจ้าคือเป็นเข้าง่ายถึงเมื่อควายเป็นแพร่พันธุ์ห่มโซ่ตกแต่งนุ่งยองถึงวันเลงตอนก็ดีจุงได้ทวีถึงพบนี้พบหน้าทุกประตีที่กว่ายิ่งเธอวิญญาณนั้นสู่ติดสถานสู่สวงสวรรค์พิกมันจันฟ้าสุขคติสุขพบตัวหน้าสมกับบุญญาที่ได้สั่งสมตลอดชีวิตเป็นพระน้อยขยมจนได้เป็นพรหมคือคนกราบน้องเป็นที่เคารพดังดวงดอกซ้อมถูกเทียนพังพร้อมสู่คนโสดที่ผลกาลนานเนื้อเจ้าทุกภพทุกชาติจิ้มเธอเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดง
านทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดคือออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสได้เวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งผู้ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมท่านบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสได้เวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยสูงผู้ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมท่านบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองประกาศเอิ้นบอกตกออกเหนือใต้ร่วมพิธียิ่งใหญ่ทำบุญไว้บาสุงศาสนิกชนคนที่ใจบุญมีศรัทธาเกื้อหนุนศาสนาเจ้าในงานยกยอดชัดจัดเป็นพิธีสมโภชเจดีย์สีสองเมืองนี้เล่าเจดีย์ดอยตุงดอยสุเทพเป็นเสาเป็นเจดีย์เจ้าจำลองของกัปตันศาลาถวายสิ่งปลูกสร้างมีแห่งหลายอย่างมากมายไก่กองทุกอย่างเสร็จแล้วจะได้ฉลองเพราะศรัทธาตั้งของมาร่วมกันคืบสร้างจะถวายมอบไว้แก่พระศาสนาขององค์พระสัมมาสืบต่อไปนำและจะได้ถวายเป็นศาสนสมบัติจึงได้มีการจัดสมโภชฉลองบัดนี้สมดังเจตนาหมายปองตามแนวคิดของเถราจารย์ในอดีตหมายมีพี่น้องของประชาชนมีจิตเป็นกุศลมาร่วมกันคิดพร้อมใจกันสร้างจนเกิดผลสำฤทธิ์จะอุทิศแก่พระศาสนา การงานครั้งนี้จัดขึ้น
12จังหวัดปฏิบัติสืบมาได้ยึดเจตนาร่วมกึดร่วมสร้างณม่อนพระเจ้า42เมืองอย่าก้านกุ้งรุ่งเรืองนั้นเนืองเหลือลำและนอนพระ42เมืองดอยนางเที่ยวไปกะฮู้กันแล้วเคยไปแว่มาไกลซ้ำเป็นเขตรอยต่อเชียงใหม่กับเชียงรายเจิญแม่ยิงพ่อใจไปร่วมกันเป็นเก้ามี250หัววัดหัวว่าจะแห่ขวดกันมาม่วนงานสันเล่าเขตอำเภอดอยสะเก็ดและเวียงป่าเป้าพร้อมกับอำเภอไกรเคียงขอเชิญชวนนะขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอกราบนอบน้อมไหว้สาครูบาอาจารย์ต่างเจ้าท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนในพื้นบ้านล้านนาครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์เรื่องเมืองล้านนาดำเนินรายการโดยป.อาจารย์ป.นางไกรสอนนะครับวันนี้ก็จะได้มานั่งรู้จักพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังพื้นบ้านล้านนาของเราวันนี้ก็ขอยกมือ10 นิ้วไหว้สาทุกท่านทุกคนเด้อขอคือ มาฟังรายการป.นางไกรสอนนะวันนี้ก็มาฟังกันแถมนะครับเป็นเรื่องราวของจารีตทิพย์หอยบ้านเฮาเมืองเฮาเรื่องประเพณีวิธีกรรมนะครับของพื้นของดีพื้นบ้านล้านนาของเฮานะฮะวันนี้ก็มาฟังกันหลายท่านหลายคนก็เป็นแฟนรายการของพ่ออาจารย์ป.นางไกรสอนนะครับก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติธรรมทั่วพื้นบ้านล้านนาหลายที่หลายต่างตามอำเภอรอบนอกก็ดังไปหลายที่หลายต่างนอกเพราะว่าจะเป็นดอยหล่อเป็นตั้งแม่วางตั้งสันกำแพงแม่อ่อนตั้งแม่แตงแม่ลินก็ฟังกันนักกันหลายก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับที่ฟังรายการของพระอาจารย์ป.นางไกรสอนในวันนี้ก็พ่อนางก็จะได้น้อมนำเอาของดีนะครับมามาแจกพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับเป็นกู้เป็นกิมคนเฒ่าคนแก่พื้นบ้านล้านนาของเฮานะครับนักถิ่นนักบุญทั้งหลายแฟนรายการของพระอาจารย์ป.นางไกรสอนวันนี้ก็มาฟังกันม่วนๆนะครับเรื่องฮิตของเก่าเพราะว่าเรื่องฮิตของเก่านี่พื้นบ้านล้านนาของเฮานี่มันยังอยู่คู่กับล้านนาของเฮาอยู่คู่กับล้านนาของเฮาไปตลอดเลยคน10 คน10แล้ว10เล่าคนแล้วคนเล่าก็มาห้ามมาเรียนมาศึกษาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของที่กองของบ่เก่าเรื่องปัญญาภูมิปัญญาของคนโบราณเข้าคนแก่ผู้อาวุโสสูงสมัยก่อนก็มีปัญญาภูมิปัญญาเขาก็น้อมนำเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ในคนรุ่นต่อไปวันนี้พระอาจารย์ป.นางไกรสอนจะได้น้อมนำสิ่งดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังกันในพื้นบ้านล้านนาของเฮาก็มาฟังกันได้นะครับเดี๋ยวนี้มันมีหลายสถานีนะครับของพ่อนางนะครับของพ่ออาจารย์ป.นางไกรสอนวันนี้ก็จะเริ่มต้นที่มื้อจันทร์วันดีก่อนเนาะเพราะว่าคนเฮาล้านนานี่โดยมากเพิ่นจะทำการมงคลอย่างต่างๆเนี่ยเพิ่นจะต้องหามื้อจันทร์วันดีก่อนคนล้านนาของเฮาไม่ว่าจะทำยังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเพิ่นจะถามเราวันนี้มันดีก่อนเพิ่นจะถามเป็นติดปากติดคอเลยวันนี้มันดีกว่ามันเสียกว่าวันดีก่อนอีกนะมื้อจันทร์วันดีวันดีกระด้างกว่านี้พื้นบ้านล้านนาของเฮานี่จำกันขึ้นอกขึ้นใจเนาะวันดีกระด้างนี่คือเพิ่นจะหมายไว้เลยว่าวันนี้วันเสียวันดีเลยนะ
มือจันทร์วันดีเป็นบ้านล้านนาของเฮานี่จะอยู่ในปฏิทินล้านนาเนอะอยู่ในปกติล้านนาของเฮาในปกติอย่างไรมือจันทร์วันดีเนี่ยก็จะนับกันว่าเดือนเกี่ยงเดือน5เดือน9เนี่ยเดือนเกี่ยงเดือน5เดือน9ก็จะเอาทีละ3เดือนแล้วเอาเป็นวันเสียวันหนึ่งเดือนเกี่ยงเดือน5เดือน9เสียวันติดกับวันจันทร์นี่เป็นต้นเกี่ยง5 9เสียติดกับจันทร์นี่60เสียวันอังคารวันเดียว3 7 11เสียเสาร์กับพัดเดือน4เดือน8เดือน12เสียศุกร์กับพุธมันนี้จะจำขึ้นปากจะจำเข้าในองค์ในใจของคนล้านนาของเฮาเดือนเกี่ยงเดือน5เดือน9เนี่ยเสียวันติดกับวันจันทร์เนาะเดือนนี้เดือน6เดือน10เสียอังคารวันเดียวเดือน3เดือน7เดือน11เสียเสาร์กับพัดเดือน4เดือน8เดือน12เสียศุกร์กับพุธอันนี้คือวันเสียวันของประจำเดือนของทุกๆเดือนนะครับทั้ง12เดือนเลยอันนี้อยู่ในพื้นบ้านล้านนาของเฮานะคนจะถามนะถ้าจะกรรมการมงคลอย่างนี้คนจะถามว่าโอ้วันนี้วันดีกว่าหาย วันดีกว่าหายน่ะคนเฒ่าสมัยก่อนโบราณนี่เปิ้นมีปัญญาภูมิปัญญามันจะดูว่าวันเสียนะมันจำเป็นจะต้องทำเนี่ยเปิ้นเนี่ยจะได้งูก่อนเปิ้นจะไปดูที่วันฟ้าปีแสงเสร็จดีๆฟ้าปีแสงเสร็จดีๆนี่มันจะมีอยู่4อย่างฟ้าปีแสงเศษ2นะครับหรือว่าเศษ4หรือว่าเศษ5หรือว่าเศษ6 4-5อย่างเนี่ยเป็นฟ้าปีแสงเศษดีถ้าวันไหนเป็นวันเสียนะสมมติว่าเดือนนี้เดือน6เดือน10เกี่ยววันการวันเดียวเนี่ยจำเป็นจะต้องทำวันการเนี่ยเพิ่นจะต้องไปดูที่ว่าฟ้าปีแสงเศษดีก่อนถ้าว่ามันเศษ2ก็ดีเศษ4ก็ดีเศษ5ก็ดีเศษ6ก็ดีเนี่ยมันชนะเลยชนะวันเสียเลยถ้าฟ้าปีแสงเสร็จดีนี่นะจะชนะเลยเมื่อว่าวันนั้นจะเป็นวันเสียมันก็จะเป็นวันดีทันทีเลยอันนี้คนสมัยเก่าคนเนี้ยคนทำกันนะครับคนจะดูปกติล้านนาว่าวันใดวันดีวันเสียวันฟ้าปีแสงเสร็จอย่างนี้นะพวกมันดูหลายอย่างมาประกอบกันวันดิถีวันตั้ง5กันดิถีวันตั้ง5นี่มีในพื้นบ้านล้านนาของเฮาเหมือนกันมันจะมีอยู่5อย่างนะดิถีวันตั้ง5นี่นะมีนันตาดิถีนะภัตตราดิถีใจญาดิถีลิปตาดิถีปุณณาดิถี5อย่างนะนี่เป็นห้องดิถีวันตั้ง5แล้วแต่เราจะเลือกเอาวันไหนอย่างเราจะเรียนกระท่องกระถาก็เราจะไปเรียนอันเวลาใดเนาะของที่เปิ่นดิถีวันตั้ง5เปิ่นตั้งไปเนี่ยอย่างเขาจะฮับคนใจมาอยู่ในบ้านก็อย่างฮับลูกน้องคนงานอย่างก็อย่างเปิ่นจะเลือกเอาวันปุณณาดิถีเนี่ยเวลาจะฮับลูกจ้างคนใจอย่างก็เนี่ยเปิ่นจะเลือกเอาวันมื้อจันทร์วันดีเวลาเขาเลือกเข้ามาแล้วเขารับเขาเข้ามาอยู่ทำงานแล้วมันจะเป็นแก้วเป็นกูลกำเฮาเนี่ยถูกต้องตามประเพณีตามวิธีของคนสมัยโบราณเพิ่นได้บอกไว้อันนี้แหละครับเป็นสิ่งดีพื้นบ้านล้านนาของเฮาเพิ่นจะดูปกติล้านนาอย่างวันนี้จะไปเสียงโจกเสียงหน้าไปอย่างก็อย่างมันเป็นวันอามาริสโจกก็อย่างมันจะมีในหนังสือปกติล้านนาวันอามาริสโจกเนี่ยเป็นโจกใหญ่โจกหลวงเนี่ยเพิ่นจะไปคำนวณดูในหนังสือปกติล้านนานี่นะสมมติว่าวันศุกร์เนี่ยมันตรงกับ8ค่ำก่อนนะตรงกับคืน8ค่ำแรม8ค่ำไว้นะนั่นแหละเป็นวันอามาริสโจกละนะครับก็จะดูในปกติ1 กรรม 1ว่ามันจะเป็นวันอามาริสโจกก็นะหรือว่าเพิ่นจะไปค้าไปขายนะไปค้าไปขายจะเริ่มขายเริ่มต้นเนี่ยเพิ่นจะต้องดูวันมวยถ้าเอาไปเริ่มขายวันมวยนี่ก็มาดีมวยพวกกานี่นะเอาก็เนี่ยทำไปประเมินมันก็ได้ล้มละลายไปเยอะอย่างเอาไปบวชไปอย่างทั้งหลายในศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาไปบวชวันมวยสมณะนี่มันก็บดีนะมันแพ้ไปกว่าเก่า อันนี้ของมื้อจันทร์บันดีในพื้นบ้านล้านนาของเฮาเวลาเพิ่นจะไปนะครับเพิ่นจะดูทิศทางว่าวันนี้มันเป็นปีหัวหลวงนะปีหัวหลวงนี่มันจะอยู่พุทธิ
แต่ละวันนี่นะผีหัวหลวงนี่มันเป็นยังไงทิศผีหัวหลวงมันอยู่ในพระกฐินล้านนานะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทิศผีหัวหลวงเนี่ยถ้าวันไหนมันอยู่เข้าไปแบบถูกทิศถูกทางนี่นะมันเป็นทิศผีหัวหลวงเนี่ยเอาไปก้าไปขายก้าไปเอาสปักการสมัครงานก้าหรือว่าเราจะไปถามก้านี่ก้าสินอะไรอ่ะถ้ามันเป็นทิศผีหัวหลวงนี้มันจะบาดสมปรารถนาเด้อทิศผีหัวหลวงวันนี้พนันอูฟังเนี่ยแต่ละวันมันจะมีวันจันทร์วันการวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นี่นะแต่ละวันที่ผีหัวหลวงอยู่ตังใดนี่นะวันนี้พนันอูฟังเนี่ยมันจะเป็นกรรมเปิ้นเขียนไว้ให้มันคับกันนกกุติดนะนกกุติดก็ไม้สีซุกอยู่โหนมันตกเนี่ยก็จะเป็นกรรมปริศนาธรรมหูเนี่ยนกกุติดก็ไม้สีซุกอยู่โหนมันตกนี่แปลว่าอย่างไรวันติดกับวันศุกร์นี่เปิ้นเหมือนไปทางทิศตะวันตกเพราะว่าทิศเป็นทิศผีหัวหลวงเวลาจะไปสมัครการสมัครงานไปก้าไปขายไปถามนี่ก็สิ่งได้นะมันบาสมปรารถนา50ได้แล่บ่ได้แล่แล้วนะนกกุติดก็ไม้สีซุกอยู่โหนมันตกไอ้จันแบกเสาไปมันออกวันจันทร์มันเสาร์นี่เปิ้นมาเฮิดไปทางทิศตะวันออกมันเป็นทิศผีหัวหลวงไอ้พุธแบกไม้การขึ้นเหนือแปลว่าอย่างไรหมายความว่าวันพุธกับวันการนี่เปิ้นมาขึ้นไปทางเหนือมันเป็นทิศผีหัวหลวงสุดท้ายคือไอ้พัดขี่เหนือลงใต้ในวันพัดที่เปิ้นมาขึ้นไปทางใต้มันเป็นทิศผีหัวหลวงมาขึ้นไปวันอื่นเนาะอันนี้แหละทิศผีหัวหลวงพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเปิ้นเหมือนคือไปถ้าไปได้มันจะบาสมปรารถนาอันนี้ก็มีอยู่ในปึกกระตือล้านนาของเฮาเปิ้นจะเป็นกรรมบอกคือเป็นกรรมปริศนาธรรมนกกุติดก็ไม้สีซุกอยู่หูวันตกไอ้จันแบกเสาไปวันออกไอ้พุธแบกไม้การขึ้นเหนือไอ้พัดขี่เหนือลงใต้นี่มันเป็นกรรมปริศนาธรรมเป็นวันเปิ้นห้ามไปทางทิศนั้นๆนะครับคนล้านนาของเฮานี่เปิ้นจะพิถีพิถันนะคนเฒ่าคนแก่คนที่เปิ้นมีปัญญาภูมิปัญญาเนี่ยเพิ่นแก้เคล็ดในการที่ว่าจะออกบ้านไปไหนเปิ้นมีเคล็ดจะเคล็ดไปก้าไปขายก้ามีเฮาจะไปเปิดร้านขายของก้าหยังก็อ่ะแต่ละวันเนี่ย7วันเนี่ยเปิ้นจะไปเพิ่นจะมีเคล็ดลับการออกจากบ้านที่ถึงวันเสาร์เนี่ย7วันเนี่ยเวลาออกบ้านไปก้าไปขายไปเปิดร้านหยังก็อ่ะไปก้าไปขายทางใดกันเนี่ยเขาก็จะมีการแก้เคล็ดว่าไปแล้วมันจะสมปรารถนาอีกนะอย่างวันติดเนี่ยเพิ่นจะออกบ้านไปก้าไปขายไปหั่นไปนี่ให้มันสำเร็จเนี่ยวันติดนี่คือเอาน้ำตบหัวลูกหน้าแล้วก็ออกไปจะประสบความสำเร็จวันจันทร์ให้นอนเห็นน้อยแต่งเนื้อแต่งตัวละใส่ถุงเท้าอย่างเรียบร้อยละเตรียมกระเป๋าละที่แต่งเป็นนอนเนี่ยตั้มแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปน่าจะสมปรารถนาวันการกินน้ำ3 ผืนกินน้ำ3 ผืนแล้วก็ไปเลยน่าจะสมปรารถนาวันพุธกินข้าว4 กรัมพ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังแล้วก็ไปออกจากบ้านไปจะสมปรารถนาวันพฤหัสเอาขี้เต่ากลางเตาไฟเนี่ยเข้าทาองค์มือแล้วก็ไปก็จะมีจบมีลาภสำเร็จวันศุกร์ไล้ลาทากล่องหอมเยงแม่นเยงเงาหวีผมทาแป้งวันศุกร์นี่นะอันนี้เปิ้นออกบ้านไปเราจะมีจบมีลาภอันสุดท้ายวันเสาร์นะครับวันเสาร์นี่ถ้าจะออกบ้านไปนี่เปิ้นให้โคตรเลยครับนุ่งผ้านุ่งครัวใส่กระเป๋าใส่รองเท้าอย่างเรียบร้อยแล้วเตวไปออกบ้านไปละไปปะใส่อันอย่างมันฝางต่างเลยจุมาได้ที่แต่งกับตีนเตะเนาะถ่ายอย่างไรที่อันนี้อันยังที่แต่งขูดเนี่ยที่แต่งขูดแล้วก็ออกจากบ้านไปแล้วจะประสบความสำเร็จนี่อันนี้เป็นเคล็ดลับการออกจากบ้านแก้เคล็ดมันติดน้ำตบหัวลูกหน้าวันจันทร์นอนหน่อยวันการก็กินน้ำ3 คืนมันพูดกินข้าว4 กรัมมันพฤหัสเอาขี้เต้าใส่องค์มือวันศุกร์ไล้ลาท่าของหอมวันเสาร์คือโคตรน้อยถ้ากับไปอันนี้คือเคล็ดปืนบ้านล้านนาของเฮาอันนี้แหละพ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังเรื่องของมื้อจันทร์วันดีนี่ล้านนาของเฮานี่โทรมาหาพ่อจารย์พ่อหนาไปสอนใครจะไปจุบวชพระคืนบ้านใหม่ทำการมงคลจะตั้งศาลพระภูมิจะยกเสาเองจะกินแขกแต่งงานอย่างทั้งหลายดิโทรมาหาพ่อหนาพ่อหนายินดีที่จะบอกว่าโทรนะครับยินดีที่จะให้ความสุขสามาเสียตังค์คิดการของพ่ออาจารย์พ่อหนังก็สอนก็ยังเหมือนเดิมเวลาเขามาดวงบัดดีกันการงานบัดดีกันอย่างนี้นะ
ป่าที่ปนาบ้านปนานี่จะทำพิธีพลิกร้ายให้กายดีพลิกร้ายให้กายดีนี่จะต้องมาทำนะครับขันครูก็ได้ก็ได้นะเพราะว่าช่วยคนมาได้เหาะเรียกได้ร้องอย่างทำพลิกร้ายให้กายดีชีวิตแบบมีความดุรุ่มดุ่มดอนกาแม่กาแม่นใครประมาณนี้นะถูกตู้รองของไร้ผีใส่คนใส่อย่างตั้งหลายเนี่ยสีตักสีตอก่อนอ่อนเป็นมาสบายนี่ก็มาบ้านปนามาฟังอาจารย์ปนากระสอนพลิกร้ายให้กายดีพิธีพลิกร้ายให้กายดีนี่ก็จะต้องว่ากระถานะแล้วก็เอาเหรียญคุดติดกับปากไม้บรรจุมาจ้ำหัวจ้ำเก่าคือแล้วก็จะว่ากระถาโดยติโยเทวมนุษย์สานังติโยธรรมามุตตโมมุนกถากาเววะนะสินิหันนะสิยเมตตานะโมปรุณานะมหานิยมนะพระพรหมสีนานะปัญญาปัญญานะบุญญาบารมีนะมหาสตินะมั่งมีสีสุขขอมันเกิดเป็นนะเมตตาค้าง่ายขายดีมีกำไรค้าง่ายขายคล่องมีเงินมีทองละกินละใจอมสาริกาดอกปี้จงมาเป็นทองอมสาริกาตัวน้องจงมาเป็นเงินและน้องทองและมาพุทธจากกับไผ่หลอกพอพิงยิงเย็นยิงเข้าใจเห็นเจ้ามีเจ็บเมตตานะมหาเสน่ห์มหานิยมชมชอบอมนารายกันเจวะองค์พญาพุทธตานละลอยนะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะเมตตานะลังอาถานพระสยามินโตวโลอิติพุทธสังเมอิติอลังฟาสกยังวรังพุทโธนะโมพุทธายะอิติปูจาจามหาราชาสปะสเนหาอลังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายำดีวันชัยมรสีสวัสดีละโพนะโมพุทธายะอันนี้ยังน้อยเดียวก็ได้ที่จริงมันยาวกว่านี้คนใดมาบ้านปนานนี่ปนานจะทำพิธีพลิกร้ายให้กายดีพลิกร้ายให้กายดีแก่คนทั้งหลายที่มาบ้านพระอาจารย์ปนานไกรสอนก็จะดีขึ้นชีวิตก็จะดีขึ้นเพราะว่าคนพื้นบ้านล้านนาของเฮานี่เพิ่นเชื่อในศาสตร์ของพื้นบ้านล้านนาของเฮาของคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณเพิ่นแต่งดีไว้ให้ลูกแต่งถูกไว้ให้หลานเนาะเพิ่นมาทำอย่างนี้ดีเน้อนะปนานก็เอามาทำให้แก่คนทั้งหลายมาเท่าแต่นั้นนะครับถ้าทำพลิกร้ายให้กายดีแล้วเนี่ยปนานจะครอบครูครอบเอาเสียนพระปู่ฤาษีนารอดนี่เอาครอบหัวครอบเก้ามันจะรอดจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายถ้าว่าใครมาทำพลิกร้ายให้กายดีบ้านพ่อจานพ่อหนานไกรสอนเนี่ยนะพ่อหนานจะเอาเสียนพระปู่ฤาษีนารอดนี่ครอบมันจะว่านะโมก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่นะแล้วก็ว่ามะอะอุสิวังพมาจิตต่างมานี่มาลือพ่อปู่ฤาษีนารอดมานี่มาปัสสติเมโอมลือมหาลือมหานาโลโทฮิโลกาเลยิเลปัญญังโดเนวาตูสุสุกาเอียงหามัมโกลืออาลางอยู่แล้วหรือยังพ่อปู่ฤาษีนารอดขออัญเชิญเสด็จมาอยู่ตัวเอหิมามังเกิดลือพระกวาอุทังอาโดจะพระกษะคงอะเจ้งเนี่ยเพื่อจะครอบเสียนพ่อปู่ฤาษีเอาใส่เก้าใส่หัวมันก็จะดีขึ้นมานะครับชีวิตจะดีขึ้นจะรอดจะหลุดจะพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายครอบเสียนพ่อปู่ฤาษีนั้นรอดนะครับอันนี้มันก็จะรอดจะหลุดจะพ้นไปครอบเสียนพ่อปู่ฤาษีนั้นรอดอันนี้มันก็จะรอดจะหลุดจะพ้นไปพระนานจะทำให้ทุกท่านทุกคนเลยที่มาบ้านพระอาจารย์พระนานไกรสอนเป็นเรื่องดีๆเลยนะครับของดี108ก็จะเอาใส่ให้หมดคู่คนของดี108นี่มันมี108อย่างนะครับเพิ่นเวลาเพิ่นตั้งขันครูหลวงกาเพิ่นเวลาเพิ่นเสกซ่องน้อมยศอย่างเนี้ยเพิ่นจะเอาคาถาเนี่ยของดี108เนี่ยมาติดมาเป่ากับสิ่งที่เพิ่นจะทำเป็นมงคลถ้าไผมาบ้านพระอาจารย์พระนานไกรสอนพระนานไกรสอนก็จะเอาของดี108เหมือนกันมาใส่โจใส่หัวฮื้อว่านะโมก่อนแล้วก็ว่าสาธุวิษณุลาหูอินดูชูชก6แมวแก้ว7สีมณี7แสงแมง4หู5ตาพญาจิ้งจก2หางเงินหางสตางค์แดงแสงพระบ้องตองขวัญฟ้าม้าเสพดังช้าง3เสียนป่าตะเพียนทองเขี้ยวหมูป่างาช้างกำจัดกำจายสายกินเสกปิกหน้าตั้งพะงั่งตาแดงแสงนกคุ้มยัน9กลุ่มปุ่มปมมหานิยมพรหมสีหน้ากาฝาก108นอแลดป่าแฝดอินจันยันมหาอุดเข่าควางคุดตะกุดศักดิ์สิทธิ์มิดหมอขอซับจังใบปูส่งหางแม่นางกวดค
วดปกเงินดินกัญญายักษ์รักยมนมนางจ้างผสมขงชันรงใต้ดินเห็นบทยางงาจังน้ำยามจามตากะลาตาเดียวเขี้ยวเสือเสื้อเงินเขี้ยวหมูตันเต็กปัญจันพระขันใช้สีดับกะลีกันใจนางเสือไฟไข่เสมาครั่งพุทธาก้วยตานีอีเป๋อไอเป๋อจะกะเลอสองหางนางปุ่มหอมกาตอมป้าสาวพญากะกบนพรับโชคชัยไม้ไก่กุกลูกสะบัดบาดตันยันนิบบิดผมมวยนะลูกอมพิเศษเพชรพญาธรสังฆปานอนท่อนไม้ยิวดำบักกำขาวสาวพญาเขาคำหินคำโป้งกงจับพญาอินเข้ามินดันอัมพันเหลืองหมอกมุงเมืองเงินเสือเงินบาทหน้าบุ้งบาทคูมแผนชมตราชราชสียนลงเถาวันลงหุงร่อนมังกรรำนะปนานจะว่านะสิ่งเหล่านี้พ่อแม่คุณน้องท่านผู้ฟังอาศัยเก้าใส่หัวคือกับท่านหลายคนที่มาบ้านพ่อจางพ่อหนาไกรสอนนะครับเป็นมงคลเนอะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของดีล้านนาของดี108บ้านเฮาเป็นรวบรวมมาเป็นกำล่ายกำว่าเป็นคาถากำบ้ากำร่ายสิ่งดีๆ108อย่างนะครับพ่อหนาก็ได้น้อมนำเอามาอาศัยเก้าใส่หัวของทุกท่านทุกคนที่มาบ้านพ่อจางพ่อหนาไกรสอนนี่นะครับบางท่านบางคนก็มาบัดสบายเนาะมารดน้ำขมิ้นส้มปล่อยนะคนปวดสบายนี่นะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมันจังสุกผีใส่คนใส่สู้ลมกองไล่ลมพัดลมเพเป็นผีตักผีตออย่างตั้งหลายเป็นสะดุ้งตกใจเนี่ยคนมีดีล่าเนี่ยมันบัดสบายคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมันบางครั้งบางกูบางวันมันก็เป็นขวนอ่อนเนาะมันจังบัดสบายเพื่อก็มาเนี่ยมาทำกันเพราะนั้นก็ด้วยเสกน้ำมนต์ส้มปล่อยแก้คือกับทักษะทุกคนเลยเพราะนั้นจะเสกมนต์ส้มปล่อยแก้เอาส้มปล่อยไปอาบที่บ้านตัวเพราะนั้นจะไล่คาถานะครับมนต์ส้มปล่อยแก้ตัวอันนี้เป็นของพื้นบ้านล้านนาของเฮาเป็นของดีพื้นบ้านล้านนาของเฮาเพิ่นจะว่าหน้าโมก่อนนะครับเพิ่นจะว่าโอมสิทธิการครูบาอาจารย์กูได้กล่าวว่าให้แก่กูว่าอมพ่อปู่ส้มปล่อยไม่ยากส้มปล่อยแต่ก่อนมาหลังสู่อยู่บนที่สูงแหลงล่าอยู่ขอบฟ้าจักรวาลบัดนี้สู่มาตั้งอยู่บนดินเกิดเป็นต้นพระอุ้มเกิดเป็นอุ้มพระพาตายมันต้องเมืองหนักหลักมันต้องดินดำหลักมันต้องดินแก่นตุกอิงใจใหญ่น้อยแล่นหามึงเอามากระเก้าดำหัวได้ดังดาวแล่นเขาแก้สั้นแก้เนอไปเนอได้ตุกดินดำจากกล้องต้องที่หมักน้ำแก้เนอไปเนอได้ถูกนกจับเงินแก้เนอไปเนอได้ถูกเงินผีโป่งแก้เนอไปเนอได้ถูกผีกลางต้งลมนาแก้เนอไปเนอได้ถูกกังกามัดเจียบแก้เนอไปเนอได้ถูกเงือกน้ำยังมังแก้เนอไปเนอตั้นจังแปงฟังไปหุ่นแก้เนอไปเนอได้ถูกหุ่นจังไรแก้เนอไปเนอได้ถูกโดดพญาแก้เนอไปเนอได้ถูกยังกายเปิ้นมาแปดแก้เนอไปเนอได้ถูกยาแปดเปิ้นมาตาแก้เนอไปเนอได้ถูกวนกันหน้ายาการกายแก้เนอไปเนอได้ถูกผีตามอยตาเหลืองแก้เนอไปเนอได้ถูกผีเตียวเมืองไต่ตั้งค่าแก้เนอไปเนอได้ถูกผีปาดยาตั้งค่าตายกลางแก้เนอไปเนอได้แล่นข้าเทียบก่อร้อยงูสวัสดแก้เนอไปเนอได้ถูกโค13ได้ถูกวาง25แก้เนอไปเนอของอันร้ายท่านแขวนหนีไก่แก้เนอไปเนอได้ถูกต้องไอ้ฝังละหุ่นอยู่สละแก้เนอไปเนอได้ถูกต้องกำเหลืองแก้เนอไปเนออมน้ำมาพุทธะอมน้ำมาธรรมะอมน้ำมาสังฆะสายยาทีทางหูรู้สหัสเปี้ยงเนี่ยอันนี้เป็นมนต์คาถามนต์ส้มปล่อยแก้ก็จะเสกส้มปล่อยคือเอาไปอาบไปอย่างตั้งอย่างบ้านอย่างจองเพราะนั้นจะเสกจะเป่าอันนี้มนต์ส้มปล่อยแก้ของโบราณแต่มันจะกุ๊กแก้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เขาเจ็บเขาหมุ่ยเขาไข้เขาบาดสบายนี่นะมันเปลี่ยนในอย่างบางทีมันพื้นบ้านล้านนาของเราที่เพิ่นจะหูว่าเรื่องของความเจ็บความไข้บางครั้งบางทีมันก็เป็นอย่างที่มันเข้ามาหามาสิงมาสู้นะดวงวิญญาณชั่วร้ายอย่างการมันมาตักมาตอเนี่ยมันมีนะบอกว่ายุคสมัยไหนมันมีอยู่นะครับมีอยู่ของนี้มันมาหายไปที่ไหนล่ะมันยังอยู่พื้นบ้านล้านนาของเฮาอยู่อันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังพ่อหนานไกรสอนได้เงี้ยได้ทำนะครับคือกับชาวบ้านชาวเมืองเปิดได้มาบ้านพ่อจานพ่อหนานไกรสอนมาพิจารณาให้ใจดีเนาะมาอาบน้ำส้มปล่อยนะครับมาแก้เทศต่างหลายนี่คนจะมาพ่อหนานก็จะทำให้คู่โคนะเสกเป่ามนต์ส้มปล่อยแก้แล้วก็เสกเป่าคาถาธรณีสารเอกธรณีสารหลวงแถมเอาเสกเอาเป่านะครับอันนี้มันกันได้แท้ๆเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังมันกันนะครับการตู้ร้องของไล่ผีใส่คนใส่ลมพัดลมเพเป็น
กำเจาะด้อยเป็นบาดสะป้ายเป็นปุ่มใส่แต่เรืองเป็นในอย่างที่บดีที่บ่าแก้บ่หายนะไปหงยุกหงยามันก็บ่หายไปเปิ่นกับฮือปิกมาเนี่ยไปเปิ่นกับฮือปิกมาเนี่ยคนล้านนาของเฮานี่เปิ้นจะมีเนี่ยมีพ่อหมอครูบาอาจารย์นะพุทธนั้นก็มีซุ่มปล่อยให้มันก็ดีขึ้นนะถ้าเรามีสันเอกต้องในสันหลวงเนี่ยเหมือนกันนะครับมันเป็นของเก่าพื้นบ้านล้านนาของเฮาปนานได้เอาเสกเอาเป่าคู่นะครับที่มาบ้านปนานนี่ปนานยินดีอย่างยิ่งเลยที่จะช่วยคนทั้งหลายนะครับคือว่าพ้นจากภัยทั้งหลายเนาะภัยที่มันมหันตัว นะครับภัยที่มันมหันตัวนะครับของมหันตัวนะครับมันก็มันเป็นพิษเป็นภัยเป็นอย่างเสนียดจันไรสิ่งบดีนี่ถ้ากระถาธรณีสันเอกธรณีสันหลวงเนี่ยปนานจะได้เอาเสกเอาเป่าของทุกท่านทุกคนนะครับที่มาบ้านพระจันทร์ปนานไกรสอนนะครับกระถามก็จะมีอยู่ว่าโอมสิทธิการครูบาอาจารย์ครูประเสริฐล้ำเลิศแก่หมอทั้งหลายนะพูดภายเสด็จเพชรช้าอาคมอุดมให้แก่กูโอมสหายนะกูจักสละเล็กเพ่งเพชรเนื้อตกไปด้วยน้ำกูจักสละกายแห้งจำไปด้วยดินกูจักสละมนทินอย่ามนทินสั่งมาใกล้กูจักสละบาดใบอย่างบาดใบสั่งมาพันกูจักสละโยนยานอย่างโยนยานสั่งมาแปดได้ต้องยาแปดท่านกูจะแก้เสียถูกต้องยาทายท่านกูจะแก้เสียทั้งหมดแห่นเป็นไข้หมูแกนกูจะแก้เสียเงียนที่แก้เยอะกูจะแก้เสียทำร้ายท่านต่อตนกูจะแก้เสียเป็นมหูจืดกูจะแก้เสียเป็นคนเสียงมาออกกูจะแก้เสียผีมักหลอกมักอำกูจะแก้เสียเป็นคำมหูกูจะแก้เสียเขี้ยวอยู่ที่อื่นสะออนกูจะแก้เสียนอนคืนมันฝันร้ายกูจะแก้เสียขับไข่นอนมาลักกูจะแก้เสียขับขืนอยู่ในใจกูจะแก้เสียคืนมีใจไวกูจะแก้เสียจังไรท่านมาเกาะกูจะแก้เสียท่านเคาะสีสามมาต้องกูจะแก้เสียท่านได้ข้อ65มาถูกโกจะแก้เสียทุกสัตว์ดูได้กูจะแก้เสียทุกสัตว์ดูดิกูจะแก้เสียท่านมักขิกมักเห่งกูจะแก้เสียท่านเสียงซอมมากูจะแก้เสียท่านถึงขังดังยิงกูจะแก้เสียข้อเป็นร้ายเสือมาคบไปใต้กูจะแก้เสียข้อเกิดไม่จำเป็นกูจะแก้เสียเห็นดกขิงมักเดือดกูจะแก้เสียอยู่ทุกเมื่อที่เองของกูจะแก้เสียคุณนางฟองสลัวกูจะแก้เสียตั้นตาปัญญาอยู่จังยอนกูจะแก้เสียซึ่งน้ำตาทุกหลังกูจะแก้เสีย สร้างน้ำตาทุกไหลกูจะแก้เสียหัวอกม้อนกับไฟกูจะแก้เสียถุงได้ทั้งไม่มีกาลาวีกูจะแก้เสียทีพุงได้ทั้งมาเป็นโจรกังวลกูจะแก้เสียคนพุงได้ทั้งมากระทำร้ายขำชนะกูจะแก้เสียน้ำจะไหลกูจะแก้เสียไฟจังไม่กูจะแก้เสียสละมุตตะสละมาปากเสียเตียนกูจะแก้เสียขยับที่ปิ้นต้นไม้กูจะแก้เสียข้อตั้งหลายเป็นต้นว่าทิศจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตลัคนาจาตาตัวว่าเคาะสัพพะสัพพะต้องอุบัติอุปการพระเพิ่งอุบัติพระทายอุบัติพระนารายณ์อุบัติพระสงฆ์อุบัติพระยมอุบัติพระอภิวิษณุอุบัติกูจะแก้เสียเป็นพญานาคลำบากกูจะแก้เสียอมไก่ขาแตกเห็นเขียนอยู่เพียงนี้ไรแก่เจ้ากองนี้เสียวันนี้สื่อมีขอกจ้างออกจากถ้ำก่อนนี่จะวันนี้พร่ำจะหนีจากคอนก่อนนี่จะวันนี้นอนจะหนีจากกินก่อนนี่จะวันนี้ผีเสื้อจะหนีจากดงก่อนนี่จะวันนี้อมพิษสะเพงไฟอมสะบะไฟของดับประกับสมปล่อยย่อยไปด้วยคาถาอาคมกูหาแก้สองจังเนี่ยนี่คือพระคาถาธรณีสันเอกธรณีสันหลวงนะครับซึ่งเป็นของเก่าของโบราณนะครับปนานได้เอามาร่ายมนต์กับคนทั้งหลายที่มาบ้านพระจานปนานไกรสอนนี่โอ้ดีแต่พ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังนะผีใส่คนใส่ตู้น้องของไล่เป็นลมพัดลมปีผีตักผีโตเป็นกินข้าวบัลลัมเป็นน้ำบัลลงนี่มันดีขึ้นทันทีเลยนะเพราะว่ามันเป็นของเก่าของโบราณนะที่ปนานได้สืบได้ทอดมานี่โอ้นะครับเปิ้นได้มาสัมภาษณ์แล้วเปิ้นว่าดีแต่เลยนะครับปนานได้สวดสาธยายใส่เก้าใส่หัวเสกสมปล่อยให้ไปอาบบ้านนะครับหรือว่าจะมาอาบบ้านปนานนี่ก็ได้นะครับเอาสมปล่อยไปอาบที่บ้านนะครับก็น้อมเชิญกันเลิกทุกท่านทุกคนก็มาบ้านพ่อจางพ่อหน่อยไกรสอนยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับทุกท่านทุกคนอยากจะสนใจนะครับก็มาบ้านพ่อจางพ่อหน่อยไกรสอนยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับจะทำให้ทุกท่านทุกคนนะครับเป็นสิ่งดีๆ
ที่ปนานได้เนี่ยได้ทำนะครับพลิกร้ายให้กลายดีเป็นสิ่งดีเลยนะครับพลิกร้ายให้กลายดีมันอย่างที่มันบัดดีนะครับไม่ต้องไปถามบางท่านบางคนมาถามดวงดีก็หายไม่ต้องไปถามนะครับดวงจะดีบ่ดีเฮาหมอบเดียวละเฮาจะพลิกร้ายให้กลายดีนะบอกว่ามันจะเป็นทรงเป็นยังมัดเป็นปีทรงก็เป็นยังก็เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะมาพลิกร้ายให้กลายดีเลยนะครับเอาไปดูดวงนี่บางที่ปรากฏว่าอย่างบางที่ปรากฏว่าอย่างเนี้ยแต่เฮาบัดไปดูแล้วดวงเราก็ต้องมาทำพิธีกรรมที่บ้านคนหนานนี่มาพลิกร้ายไก่ดีเลยเอาไปต้องไปสนใจเรื่องเลขเรื่องดวงอย่างทั้งหลายนะมาพลิกร้ายให้ไก่ดีเลยเป็นสิ่งดีๆเลยพ่อแม่พี่น้องการผู้ฟังทั้งหลายนะครับที่คนหนานได้เยี่ยได้ทำนี่เป็นสิ่งดีแท้ๆเลยนะครับของดี108นี่สังเกตลองบนส้มเปิดแก้ทั้งหลายนี่และนอกจากนั้นมันก็มีนะครับมีเตียนคนไหนมาบ้านประหารนี่ก็จะมีเตียนไปให้บูชาตัวนะครับเตียนให้บูชาตัวนะครับอาจจะมีเตียนแม่พระธรณีบีบมวยผมนี่โอ้ดีก็พ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังนะครับอาจจะไปจุดไปบูชาที่บ้านติจองนะครับถ้าอยากจะขายที่ขายโอนก้าติดป้ายมาได้มาบอกก็ไม่ได้ขายเต้าบ่เดียวนะครับเตียนแม่พระธรณีนี่ไปจุดไปตามที่สถานที่ที่เราจะขายเป็นบ้านเป็นจองเป็นที่ดินกันเนี่ยเราไม่ได้บอกแม่พระธรณีถ้าเราได้บอกแม่พระธรณีเตียนแม่พระธรณีไปจุดไปตามไปบูชาบอกคือแม่พระธรณีปวดจบปวดหลัดปวดแทงให้กำเลยนะมันก็จะได้ขึ้นในฝ่ายเพราะว่าเปิ้นทำหลายคนละเปิ้นก็มีประสบความสำเร็จเนาะเพราะนั้นจะบอกวิธีการจุดทื่อนะครับเตียนแม่พระธรณีนี่เอาไปจุดบ้านจุดจองจะไปบูชาที่บ้านที่จองนะครับก็เป็นสิ่งดีกับบ้านกับจองเป็นมงคลกับบ้านกับจองนะครับแต่มาท่านที่จะขายที่ดินเนี่ยก็ต้องเอาไปตามที่ดินที่เราจะขายเอาไปจุดไปตามนะครับเพิ่นก็ว่าคาถาโดยโอมเมกะมะอุตัสสะเกสีสโตยะถาคงคาโสตังสวัตตันติมาระเสนาปะละทิตาสิโตสิตังปริยันติวิทังเสติอาเสสโตนะโมพุทธะเนี่ยนี่บอกกล่าวแม่พระธรณีเวลาจุดเทียนแล้วก็หยาดน้ำลงแผ่นดินนะครับน้ำสะอาดมาแก้วหนึ่งหยาดน้ำลงแผ่นดินว่าคาถาแล้วก็หยาดน้ำลงแผ่นดินห้ามมิห้ามหมายเอาคนเดียวสาธุแม่พระธรณีผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินบัดเดี๋ยวนี้ข้าจะขายที่ดินที่นี่ก็ขอได้ขึ้นได้ขายเนื้อขอแม่พระธรณีช่วยให้ตัวแห่งข้าได้ประสบความสำเร็จห้ามมิห้ามหมายเอาคนเดียวเตียนแม่พระธรณีนี่ดีได้เลยเพราะไม่เป็นน้องท่านผู้ฟังบ้านปนานใครอยากจะมาประชุมบูชากับน้อมเตือนนะครับเอาไปจุดไปบูชานะครับเป็นสิ่งดีๆเลยนะครับสิ่งดีๆเลยนะครับเตียนแม่พระธรณีเวลาเฮาอย่างกับที่ดินเนี่ยเกี่ยวกับดินเราต้องใช้เตียนแม่พระธรณีสิ่งดีๆก็จะมาหาท่านนะครับอันที่สองนะครับเตียนของพ่ออาจารย์พ่อหนักไปก่อนเตียนท้าวเวสสุวรรณเตียนท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมันเป็นเตียนที่แก้อาถรรพ์ทั้งหลายเลยผีทั้งหลายเนี่ยเพิ่นเป็นหัวหน้าผีท้าวเวสสุวรรณนี่เพิ่นสั่งเรียกปราดคาดเลยผีตัวได้ที่มันมาเนี่ยคนกันเนี่ยเขาจะเอาเตียนเนี่ยไปจุดไปตามที่บ้านที่จองครับอันเป็นผีเป็นที่อาถรรพ์นี้นะเพิ่นจะเอาเตียนท้าวเวสสุวรรณไปแก้เคล็ดไปจุดไปตามไปบูชาที่บ้านที่จองที่ผีมันน่ากลัวง่ายๆเนาะท้าวเวสสุวรรณนี่จะชนะหมดเวสสะพุทธะอย่างคาถามันมีผู้หนังก็จะได้เอาหื้อไปนะครับอันนี้เตียนผู้หนังได้เนี้ยได้ทำใครอยากจะได้สนใจอยากจะมาผูกโยมผูกแจกับน้อมเจิญแต่ถ้ามาสนใจก็มันเป็นยังฟังมาได้เนาะนะครับเตียนต่อไปคือเตียนอินเกี้ยวมหามงคลเตียนอินเกี้ยวมหามงคลนี่มี2อย่างมันเป็นของผู้วินัยไวนะครับมันแม่วางเพิ่นลงดับกับเขื่อนบาละเพิ่นได้เอามอบหมายให้โบราณไกรสอนซึ่งเป็นลูกเป็นหลานนะครับเตียนอินเกี้ยวมหามงคลนี่เรื่องครอบครัวมันจะเป็นปัญญาอินกอดกันครอบครัวมันที่มันละหองละแหงมันมีอย่างที่มันบัดดีเข้ามาในครอบครัวเป็นชิกเป็นจู้เป็นอย่างบัดดี
เพื่อนจะเอาเทียนอินเกี้ยวมหามงคลให้ไปจุดไปตามนะครับของผู้ในวัยนะครับเพื่อนได้ลงรับประกันเพื่อนเอาไว้ให้ปนานใจสอนนะอาเทียนอินเกี้ยวมหามงคลนี่จะมี2อย่างแรกนั้นครอบครัวดีมีโชคมีลาภนะอย่างที่2นะครับเป็นเทียนอินเกี้ยวเหมือนกันได้แต่จะเป็นเทียนอินเกี้ยวดอกบัวคำเข้ากาบอันนี้จะเป็นดอกบัวคำเข้ากาบที่เป็นของครูบาเจ้าศรีวิจัยนะครับพวกของผู้อุ้ยในวัยอยู่ในเล่มเดียวกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งดีครับนะครับอินเกี้ยวมหามงคลนี่มี2อย่างนะครับครอบครัวเรื่องครอบครัวเรื่องการเรื่องขายเรื่องอยู่เย็นเป็นทุกข์นี่นะครับอันนี้เตียนบ้านปนหนานเลิกน้องเชิญกันนะครับใครสนใจก็มาเลยนะครับที่การเกษตรเทศบาลนี่เดี๋ยวท้ายรายการกันเลยปนหนานจะบอกโปรทูตอนนี้ยังมาบอกเสื้อนะครับเตรียมประกาศไปก่อนนะครับเตียนพระไตรปิฎกครอบจักรวาลนะครับเตียนพระไตรปิฎกครอบจักรวาลข้างเคยหันก่อนในหนังสือสวดมนต์อย่างการหนังสืออย่างที่เป็นมีหูปไตรปิฎกที่เป็นกดไปกดมางอไปงอมาแล้วมีอุณาโลมอยู่ตั้งปลายนะอันนี้แหละเตียนพระไตรปิฎกพวกนั้นได้น้อมนำเอามาแต่งมาทำเพื่อกับโคนพื้นบ้านดันนาอยู่ในศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยได้จุดได้ตามได้ปุจจมปุจจานะครับเตียนพระไตรปิฎกครอบจักรวาลนะครับตั้งปลายอุณาโลมมันจะมีข่วมไปทางซ้ายเนาะแล้วจะมีชุดยอดนั่นคืออิสวาสุนะครับอันนี้คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในยอดเตียนของเฮานะครับก็เป็นสิ่งดีๆเลยเตียนพระไตรปิฎกครอบจักรวาลนะครับเอาไปจุดไปตามนะเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยเขาจะพบจะปะแต่สิ่งดีๆนะครับเตียนพระไตรปิฎกครอบจักรวาลนี้ก็จะมีคาถาอยู่นะครับเพราะว่านะโมเรียบร้อยนะก็ว่าคาถาหัวใจพระไตรปิฎกนะครับอัตตามาจุปะทิมะสังอังคุสังวิทาปุกยปะแล้วก็ว่าสัก3รอบนะอัปปามะจุปะทิมะสังอังคุสังวิทาปุกยปะของผู้ปะแต่สิ่งดีๆอันนี้แหละเป็นคาถาพระไตรปิฎกครอบจักรวาลนะครับใครสนใจอยากจะปุจจมปุจจาก็น้อมเจิญเนิ่บ้านพ่อจานพ่อนายก็สอนมีฮื้อปุจจมปุจจานะครับเป็นสิ่งดีๆในพื้นบ้านล้านนาของเฮานะครับเป็นพระไตรปิฎกครอบจักรวาลนะครับพ่อนายได้ทำขึ้นมามีคนตอบรับนักกระแสเลยนะครับเป็นสิ่งดีๆเพราะว่าพระไตรปิฎกนี่เป็นของศาสนาพระพุทธเจ้าของเฮานะครับมันเลยเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับเตียนต่อไปครับเตียนป่าเงินป่าทองเตียนป่าเงินป่าทองนี่มี2อย่างป่าเงินกับป่าทองมันป่านะครับมันป่าเงินนะครับจะเอาหัวเอาปากป่านี่ขึ้นตังบนเตียนอันนี้คือไปค้าไปขายสำเร็จมีโชคมีลาภแล้วแถมอันหนึ่งจะเอาหางขึ้นตังบนเตียนจุดลงตั้งหางลงจุดตั้งหางลงนี่ได้โชคได้ลาภอย่างเดียวนะครับถ้าจุดตั้งปากลงนี่จะได้ไปกาแม่นขายหมานมีโชคมีใจสำเร็จเด้อนอกอันนี้เตียนป่าเงินป่าทองนะครับอันนี้เป็นของผู้น้อยวัยนะครับที่ปนานได้สืบมาครับเป็นไม่มอบหมายให้อาจารย์ปนานไปสอนนะครับเวลาใครจะประจุดไปปุจจาต้องว่าคาถาตัวนะครับอมโตตุติโตโอกาสินวากะฝันนวากะเสกคาถาตัวเวลาจะจุดเตียนนะครับเตียนป่าเงินป่าทองนะครับปนานจะได้ใครมาปนานจะได้แนะนำและจะเขียนคาถาให้ตัวนะครับเอาไปปุจจุมปุจจานะครับได้จบได้หลักการแม่นขายหมานนะครับเตียนป่าเงินป่าทองแถมอันนึงคือเตียนอย่างเตียนพระศรีวลีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังจะมีรูปพระศรีวลีเปิ้นแบกโล่งแบกกดมีหม้อกามีบาดอันยังเปิ้นจะกำพระศรีวลีอยู่ในเตียนนะครับอันนี้การแม่นขายหมานนะครับบาดเป็นจกมีใจไปทางไหนเปิ้นฮักเปิ้นโหมเตียนพระศรีวลีนี่พระศรีวลีนี่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไปทางไหนเพิ่นจะต้องเอาพระศรีวลีไปตุยเพราะว่าเป็นตัวโจกตัวลาภของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ยังได้โจกได้ลาภได้ปริวารอย่างเพิ่นมาใส่บาตรญาติพวกอย่างทั้งหลายได้เมตตาปราณีคนทั้งหลายในพิภพในที่พระพุทธเจ้าเพิ่นไปแสดงธรรมเพิ่นจะเอาพระศรีวลีไปนะครับเตียนพระศรีวลีเนี่ยเพิ่นจะ
มาคาถาโดยตุสะอิมะธนังภูคังมัจจริติมะอะอุเนี่ยเวลาจุดนะเรียนพระศิวลีนะครับใครอยากจะได้ก็น้อมเจนเนอะมันประจ่างปัญหาไกลสอนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเนอะนะอันต่อไปคือเตียนพระเจ้าชนะมารนะครับเตียนพระเจ้าชนะมารนะครับตั้งรูปมันนี่จะเป็นพุทธคุณ108นะแล้วมีไอ้ตั้งกลางมันนี่จะมีจตุโลนพเคราะห์มีจตุโลนพเคราะห์ตัวนะครับเตียนพระเจ้าชนะมารเนี่ยมันจะมีนกยุงคำตัวอันนี้ก็ไปจุดไปตามนะครับก็เป็นสิ่งดีๆนะครับจะเกิดขึ้นกับตัวเฮานะครับอันนี้พวกนั้นได้ทำเนาะมีหลายอย่างนะครับเตียนปูจา ก็เข้าไปดูได้นะครับที่เฟซบุ๊กของพวกนั้นเข้าไปดูที่อย่างว่าเนี่ยม้าเสียบนางก็ได้พิมพ์ตัวไทยเนี่ยนะครับม้าเสียบนางมันก็จะหันป่าเตียนนี้เป็นรูปร่างอย่างใดเนี่ยเป็นแต่งงามก้อยเนี่ย ก็เข้าไปดูได้นะครับเขามีของดีเขาบอกพวกเขาไทยจะได้หูนะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเขาก็ต้องบอกกันมันจะผิดกฎหมายโลก นะครับในบ้านพวกนั้นนะครับมีหลายอย่างของดีน้ำมันเครือเขาหลงเครือเขาหลงนี่เวลาเขาเอาไว้กับตัวเนี่ยเพิ่นจะรักจะลงเวลาเขากายเพิ่นก็จะมั่นลงในสินค้าของเขาอันนี้น้ำมันเครือเขาหลงก็มีมันจะมีหั่นหลายอย่างกาฝากปะยมกาฝากมากกาฝากไม้คุณมันจะทวีคุณเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำมันเครือเขาหลง นะครับก็เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กของพ่อจางพ่อหนังไปก่อนเนอะนะครับของดีๆทั้งหลายนะครับอันนี้เป็นของขลังนะครับอันต่อไปคือสีพึ่งพญาครุฑนี่เวลาไผที่ทำการทำงานทำการราชการที่มันแบบเงินเดือนแบบขึ้นกันเจ้านายบักกันมันมีอำนาจมันมีอย่างสั่งการอย่างบ่ได้นะใช้สีพึ่งพญาครุฑนี่เอาไปมันจะเป็นขี้พึ่งนะครับอยู่กับพญาครุฑแล้วเพิ่นก็จะเอาไปทาปากทาหน้าตาอย่างเวลาไปไปจ่ายอย่างกับเจ้านายกับคนลูกน้องกันมันจะฟังเขาหมดเขาจะมีเขาจะมีอำนาจสั่งการได้ง่ายๆเนาะ สีพึ่งพญาครุฑเนอะถ้าจะการจะขายก็เอาสีพึ่งอีปือไอปือ เอาไปไปกาแม่นขายหมานขายของดีนะครับก็เป็นสิ่งดีๆเลยที่ว่าพ่อหนานใจสอนได้เงี้ยได้ทำนะครับใครอยากจะมาพ่อหนานก็น้อมเจิญเนอที่การเกษตรเทศบาลข้างปัจจาหายานะครับที่คนขายต้นไม้ต้นดอกขายกงหมากงแมวนะครับขายอาหารป่าอาหารหมาอาหารแมวอากาศเกษตรเทศบาลอยู่ข้างปัจจาหายาเนอก็น้อมเจิญกันทุกท่านทุกคนนะครับกำเดียวก็บอกว่าโทรเลิกมาตัวนะครับวันนี้จะบอกรอบเดียวสุดท้ายนะครับนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอ่านต่อไปคือขอจ้างมงคลขอจ้างมงคลนี่จะต้องจ่ายกับจ้างก่อนมาก่อนถึงจะดีเพราะว่าคนที่เพิ่งมีจ้างเนี่ยเพิ่นขอประทับหัวจ้างมันห้องอกห้องอวยมันกลัวแล้วก็เพิ่นก็ปูจาเอามาเป็นของขลังเวลาเขาจะขออะไรอย่างขอจบขอลาภขออย่างเนี้ยเพิ่นจะเอามาอธิษฐานขอจ้างมงคลนี่ต้องเอามาลงอาคมก่อนนะครับเอามาลงอาคมก่อนมันถึงจะขลังเพิ่นจะว่าคาถาอันปุชุโชขอกันหาจารีขอจารีโยกันหาโสชุชุโกปุสโกลาภเตปุจังวัตโกปฏิวันฐานังยะโสติปินติภูมิตานัตุเตตินะเจติอิตระปวันตุเมนั่นคาถาปุชุโชขอกันหาจารีเนี่ยเพิ่นจะเอามาเสกเป่านะครับขอจ้างมงคล นะครับแจ้งขออธิษฐานขอจ้างมงคลเพิ่นว่าเพิ่นได้ดงอาคมแล้วเราอยากจะขออย่างในชีวิตของเฮาอันนี้เป็นของขลังบรรพชาพระหนังไปสอนเนอใครอยากจะมาสัมผัสมาดูมาพ่อมากอยก่อนน้อมเจิญเนอนะครับแถมอันหนึ่งของดีบรรพนานนะครับใบไถแก้อาถรรพ์นะครับใบไถตรงไถนาเนี่ยมันพลิกร้ายให้แก่ดีเปิ้นเอาใจกับตรงกับนามานะครับบรรพนานนี่มันมีตรงมีนาเนาะ
เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นได้ละไว้ฮื้อนะปนานกับเมื่อก่อนนี่เป็นอ่อนนี่ไถนะไถนะเพิ่นเอาใบไถเนี่ยมาลงอาคมนะแล้วเพิ่นจะเอานะครับเอาตามสมป่วยใส่เก้าใส่หัวเอาลาดใบไถลงใส่หัวน่าจะแก้อาถรรพ์นะตู้รองของร้ายกะได้ทำแท้งมาการอย่างนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นหมดนะครับดีขึ้นหมดเลยนะใบไถลงอาคมนะครับเอามาแก้ตู้รองของร้ายเป็นพิษเป็นภัยอย่างในตัวเนี่ยแก้อาถรรพ์เนี่ยได้เลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับใบไถลงอาคมนะครับเป็นถ้อยเป็นความเนี่ยเป็นถ้อยเป็นความนี่น้ำหลอดบาดเด้อมันพ่อหนังเคยสอนน้ำหลอดบาดนะบาดมันจะเป็นหูตังลุ่มนะเวลาน้ำเขาใส่ประกอบตวงเอาตังลุ่มอันนี้เป็นห้องน้ำหลอดบาดนะครับเขาจะต้องว่ากระถาผู้ปูฤาษีนั้นหลอดตัวหนาเวลาเปิ่นมาตวงเอาน้ำหลอดบาดตั้งก้นหนาเนี่ยนะเขาต้องว่าเวลาเปิ่นตวงเอาปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องว่ามะอาอุสีวังปุมมาจิตต่างมานิมาหรือผู้ปูฤาษีนาหลอดมานี่มาปัจจิติเมอมลืมมหาลืมมหานาโลโทหิโลกะเลยลีปัญญังโดเนวาโตสุสุกายยังหังโกลืออาหลังอยู่แล้วหรือยังผู้ปุริสีนรอดขออัญเชิญเสด็จมาจิตตัวเอหิมาเกิดหรือภควาอุทาโทจะภกษะคงฮะเนี่ยเวลาเพิ่นจะเอาน้ำหลอดบาดไปนี่เพิ่นอ่านต้องว่าภคถาฤาษีนารอดนี่มันจะหลอดทุกสิ่งทุกอย่างเลยภัยร้ายต่างหลายมันจะหลอดไปหมดอ่ะมันจึงมาอยู่กับเฮานะครับนะครับเป็นถ้อยเป็นความนี่เขาขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยมันจะหลอดเลยเวลาเอาไปสอบผ่านสอบอันอย่างมันแบบผ่านเนี่ยนะเข้ากิจการงานบ้านงานของนักของหลวงอย่างทั้งหลายเนี่ยบริษัทร้านค้าอย่างเอาไปสอบมันแบบผ่านเนี่ยเพื่อนจะต้องเอาน้ำหลอดบาดนะหรือว่าเอาใบไถลงอาคมเนี่ยเอาน้ำชุ่มสมป่วยลากใบไถลงใส่หัวนะแล้วมันก็จะดีนะมันจะดีที่พวกนั้นเนี้ยพวกนั้นทำนี่ปัจจัยพวกนั้นเนี้ยพวกนั้นทำไปเลยนะครับทำตามครูบาอาจารย์ที่พวกได้สั่งได้สอนมานะบ่ได้ผิดจารีตผิดหอยอย่างเพราะว่าหลายที่หลายต่างครูบาอาจารย์ต่างกรุงเทพกรุงทางที่หลายที่หลายต่างนะครับครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยเพิ่นทำกันอยู่นะครับอย่างของใบไถเรื่องขอจ้างมงคลอย่างทั้งหลายนี่น้ำหลอดบาดอย่างทั้งหลายนี่นะไม่ใช่ว่าพวกนั้นก็สอนเนี้ยคนเดียวทำคนเดียวนะครับครูบาอาจารย์หลายที่หลายต่างก็กระทำกันอยู่ นะครับเป็นสิ่งดีเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับใครอยากจะได้ของเหล่านี้ที่พ่ออาจารย์ว่าเนี่ยพ่อหนานเคยสอนว่าเนี่ยมาบ้านพ่อหนานเลยนะครับเอาเปิดหัวจำเอา0888756นะอันนี้เบอร์พ่อหนานเคยสอนเลยใครอยากจะได้ของดีอยากจะยังก็โทรมาหาก่อนก็ได้นะครับเบอร์ของพ่ออาจารย์พ่อหนานเคยสอนยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเนอะยินดีแต่เลยนะครับอันนี้ของดีหลายอย่างที่พ่อหนานจะฮื้อไปคนไหนมาบ้านพ่อหนานนี่นะครับมาบ้านพ่อหนานมาทิศร้ายให้ใจดีทำอย่างนี้มันดีขึ้นในชีวิตอย่างที่มันรุ่มๆดอนๆเนี่ยชีวิตมันแบบผ่านอย่างมันเป็นค่อยเป็นความกันมันอย่างบดีกับบ้านกับเฮากันบ้านจองห้องของลูกหลานตันเต้าเฮากันเนี่ยมันเป็นอย่างบดีเข้ามาเนี่ยพ่อหนานจะเอาส้มป่วยที่เสกแล้วเนี่ยเอาไปเจ้ไปอาบที่บ้านเลยนะครับเอาไปเสกไปเป่าเรียบร้อยแล้วพ่อหนานอาจจะเอาไปฮื้อไปอาบที่บ้านนะครับพ่อหนานจะมนต์ฮื้ออย่างดีเลยนะครับนี่เป็นของดีบ้านพ่อหนานเลยร้อยอันหนึ่งจะมียันจตุโลโลภเคราะห์เลยนะอันนี้รับรองเลยนะครับเป็นสิ่งดีๆเลยพ่อหนานจะฮื้อทุกคนเลยยันจตุโลโลภเคราะห์พุทธคุณ108นี่พ่อหนานจะเอาฮื้อทุกท่านทุกคนที่มาบ้านพ่อหนานนี่นะพ่อหนานยินดีแต่เลยนะครับเป็นสิ่งดีๆเนาะใครมานะครับก็ยินดีด้วยนะครับถ้าท่านมีความเชื่อความศรัทธานะครับในเรื่องราวเหล่านี้ก็น้อมเจิญเนิ่มันพ่อจางพ่อหนานไกรสอนยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับที่การเกษตรเทศบาลนะครับข้างปัจจัยหายานะครับก็น้อมเจิญกันทุกท่านทุกคนนะครับมาเอาหาพ่อจางพ่อหนานไกรสอนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ
ก็มาบ้านคนหนานได้โทรมาหาก่อนก็ได้ถามว่าคนหนานวันนี้อยู่ก็หาโทรมาถามนะครับรายการของคนหนานก็มีหลายสถานีนะครับที่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังคือจะมองถ้าคนหนานออกเวลาไหนก็ฟังเวลานั้นเพราะว่าเจ้าของสถานีเพิ่นจะออกคือเวลานั้นที่เป็นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังเวลาไหนก็ฟังเวลานั้นหลายที่หลายต่างเลยก็ฟังกันอยู่นะครับอันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังของดีถ้าเอาบอกคือเปิ้นเนี่ยเปิ้นบ่ฮู้หรอกคนทั้งหลายบ่ฮู้ว่ามันมีอย่างของดีทั้งหลายนี่นะพอได้บอกได้กล่าวนะเขาเป็นครูบาอาจารย์เขาต้องบอกอีกใช่ไหมเขาต้องบอกว่าอันไหนดีเนอะอันนี้ครูบาอาจารย์ต่างเจ้าพ่ออุ้ยแม่มอนเขาคนได้สั่งได้สอนมาคนว่าเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เนอะเป็นกระท่องกระถาเนี่ยมันเป็นของดีล้านนาของเฮามันมีไปซื้อไปทอดตะใดอันนี้ก็น้อมเจือนเนอะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับน้อมเจือนที่จะมาสัมผัสในเรื่องราวเหล่านี้นะครับน้อมเจือนกันทุกท่านทุกคนยินดีแท้เลยนะครับของดีมีนักมันกว่าไหนเนี่ยใครจะหามือจันทร์วันนี้จะซื้อรถใหม่จะออกรถใหม่นะครับจะซื้อโทรศัพท์จะซื้ออย่างเข้าบ้านเข้าจองนี่นะมาถามพ่อหนานก่อนเนอะจะไปตุกอดพระคืนมันหมายตั้งกันพระพุนยกเสาเอกกินแขกแต่งงานห้องก่อนแต่งงานเนี่ยอยากจะได้ลงทานนะหรือว่าอยากจะได้เป็นห้องโต๊ะจีนโต๊ะจีนก็มีจะเอาเป็น100 โต๊ะก็ได้ราคาถูกยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนมาปรึกษาหารือก่อนก็ได้นะครับว่าการงานอะไรอยากจะถามพ่อหนานเรื่องของมื้อจันทร์วันดีก็น้อมเจิญยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับยินดีแต่เลยนะครับของดีบ้านพ่อหนานมีนักนะครับมีนักมีหลายอันนี้ว่ามานี่น้อยเดียวบ่ได้น้อยเดียวบ่ได้แต่แล้วมันเยอะกว่านี้เลยว่าบ่หมดหรอกภายในที่คือเวลาเพิ่นคือเวลาเนี่ยประมาณ50 กว่านาทีเนี่ย60 นาทีเนี่ยมันว่าบ่หมดหรอกมันนักอันนี้สาธยายเล็กๆน้อยๆกับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังกันนะครับก็ขอขอบคุณยินดีกับเจ้าของสถานีเป็นที่เพิ่นคือโอกาสเวลาของพ่ออาจารย์พ่อหนานไกรสอนได้มาอู้จ๋าอู้เอิ้นคือพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังพื้นบ้านด้านนากันเป็นประจำท่านฟังเวลาไหนก็คือไปฟังเวลานั้นเพิ่นมาจำกัดเวลาบางทีเพิ่นก็ออกบัดตรงเวลาก็มีนะครับก็ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งดีที่พ่อหนานไกรสอนได้หยิบยื่นให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับพื้นบ้านด้านนาของเฮาทุกท่านทุกคนบ่เลือกว่าใครทุกข์ใครรวยจังใดนะครับก็น้อมเจิญใครจะมาบ้านพ่อหนานก็น้อมเจิญสนใจเรื่องเตียนการสนใจเรื่องจะกล้าจะขายกล้าของเรื่องของติดไล่ไก่ดีกล้าตู้ลงของไล่ผีใส่คนใส่ลมพัดลมเพเป็นบัดสบายกันนี่พ่อหนานมาเด้อพ่อหนานจะทำนะครับกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับบัดเลือกตีฮับมักตีจังอย่างทำเหมือนกันหมดน้อมเจิญนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับมาบ้านพระอาจารย์พ่อหนานไกรสอนแล้วก็ท่านจะได้พบกับสิ่งดีๆนะครับที่พ่อหนานไกรสอนได้เยอะได้ทำได้ห่ำได้เรียนมานะครับในศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานี่ทุกวันนี้เอาพระพุทธเจ้านั้นเป็นหลักเพราะว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นศาสดาเอกของโลกเป็นพระสมณะโคดมบรมครูนะครับทำให้คนในศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยยอมรับว่าเป็นสิ่งดีนะครับสิ่งดีที่คนพื้นบ้านล้านนาที่อยู่ในร่มเงาศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยได้กราบได้ไหว้แล้วก็มันก็เป็นสิ่งดีเกิดขึ้นกับคนนั้นครอบครัวนั้นอันนี้คือสัมผัสได้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเรื่องของศาสนาพระพุทธเจ้านี่สัมผัสได้เลยใครเข้าหาศีลทำไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรอย่างเนี้ยมันจะดีทันทีเลยตรงกันข้ามกับคนที่ฆ่าสัตว์รักชีวิตเป็นรักของเปิ้นกันไปเล่นลูกเล่นเมียเปิ้นกันไปผิดศีลผิดธรรมอย่างทั้งหลายนี่ขี้จุกินไล่ไปโกหกหลอกลวงไปกินเหล้าเมายาสัมมาเลทีเมาบ่มีศีลมีธรรมในตัวเอาเถอะชีวิตบรรลุพ่อแม่เป็นทางการผู้ฟัง
คนในอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยอย่างพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เพิ่นฟังกันในวันนี้นะเพิ่นมีศีลมีธรรมทำมาประกอบสวดมนต์เจริญภาวนานะครับเพิ่นอยู่กับลูกกับหลานอยู่ในสถาบันครอบครัวเพิ่นก็มีความสุขอันนี้แหละครับศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานี่เป็นสิ่งดีเลยนะครับเป็นสิ่งดีที่เราได้กราบได้ไหว้ได้สาเพราะว่าสิ่งทั้งหลายที่พวกนั้นได้เยียดได้ทำเนี่ยมันก็มาจากศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นกรรมสวดกรรมได้อย่างทั้งหลายเนี่ยเป็นกระท่องคาถาทั้งหลายเนี่ยที่พวกนั้นได้เอามาบอกมากล่าวนี่นะเขาเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะอย่างคาถาเมตตาใหญ่เมตตาหลวงเนี่ยนะครับที่มันมีอยู่บรรทัดที่30ตันจันลังนิสิโนวาตยาโนวายะสัตตะมิกตะมิโทเนี่ยแค่ถ้าอีกก็เป็นคาถาเสน่ห์เมตตามหานิยมล่ะมันนี้อยู่ในสวดมนต์ของศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานะครับอันนี้ยังเป็นน้ำจิ้มย่อยๆก็ได้ที่จริงแล้วมันเยอะกว่านี้เรื่องราวของที่คนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณเป็นมีปัญญาภูมิปัญญาเป็นในแปลงดีเป็นลูกแปลงทุกข์เป็นหลานคือหมู่เฮาได้สืบได้ทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งดีเลยที่พระนันใจสอนได้น้อมนำนะครับก็ขอยกมือชิมนิ้วไว้สาทุกท่านทุกคนเดี๋ยวเวลาหันน้อยเดียวเดี๋ยวจะได้คืนเวลาให้ทางสถานีเพิ่นไปนะครับแล้วเอาปปโทหันกันก็ได้0 8 2 8 8 8 1 7 5 6เนี่ยอันนี้ก็ฟังกัน เป็นเบอร์พระอาจารย์พระนันท์ไกรสอนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับก็น้อมเชิญกันใครจะมาแอวบ้านพระนันท์ที่ว่าจะโทรมามาจาก่อนก็ได้ที่พระนันท์ได้บอกเปิดจ้ะนะครับก็จำไว้ว่าพระนันท์ออกเวลาไหนก็คือฟังเวลานั้นอันนี้เป็นสิ่งดีๆที่พระนันท์ไกรสอนได้ยื่นให้กับคนทั้งหลายพื้นบ้านล้านนาของเฮานะครับเอาแฟนรายการของพระอาจารย์กันนักแต่ก็ขอบคุณยินดีกับทุกท่านทุกคนที่มาฟังรายการสปะเรื่องเมืองล้านนานะครับของพระอาจารย์พระนันท์ไกรสอนนะครับก็มาฟังกันได้เรื่อยจะมีของดีเรื่อยๆมาให้ฟังใครสงสัยติดใจสงสัยอะไรก็โทรมามาจ๋าเรื่องกิจการงานบุญเรื่องอะไรอย่างที่มันแก้เก็ดกันในชีวิตของเรามันบัดดีมันอย่างจะให้มันดีขึ้นโทรมากับพระนันท์ได้ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้จะได้ยกมือ10 นิ้วไว้สานะครับกราบลาไปก่อนนะครับวันหน้าก็มาปะกันใหม่วันนี้ขอพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายอยู่สุขอยู่ม่อนเป็นบันกันทุกท่านทุกคนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์เทพองค์เจ้าสุตนจุองค์ปุปปังอักษาทุกท่านทุกคนยัตตาโรธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังปะลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงขอเชิญร่วมบุญใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์กับการบูรณะโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่กว่า500 ปีเป็นวัดที่พระเจ้าติโลกราชกษัตริย์ล้านนาแห่งราชวงศ์มังรายทรงสร้างขึ้นและยังเป็นสถานที่สำคัญในการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่8ของโลกซึ่งการบูรณะในครั้งนี้วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงร่วมกับสำนักศิลปากรที่7เชียงใหม่กรมศิลปากรได้จัดให้มีการบูรณะโบราณสถานทั่วบริเวณวัดกว่า9จุด12รายการจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมบุญใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งโอกาสบุญในครั้งนี้500 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวโดยสามารถร่วมบุญได้ที่บัญชีวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงเพื่อการบูรณะโบราณสถานเลขที่บัญชี839 222 7594
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขานิมมานเหมินหรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook วัด7 ยอดพระอารามหลวงโทร 089-261-3849 และ 087-863-0155นมัสการเจ้าค่ะวิกฤตโควิด -19 จะมีหลักธรรมใดช่วยได้บ้างไหมเจ้าคะเจริญพรสมัยพุทธกาลเกิดเหตุโรคระบาดในเมืองไวสาลีพระพุทธเจ้าให้คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเมืองและให้ประชาชนมีสติเกิดปัญญารอดพ้นจากภัยพิบัติได้สถานการณ์นี้ทุกคนตระหนักแต่อย่าตื่นตระหนกคนไทยต้องมีสติเพื่อฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมได้นำเสนอเรื่องกรรมในพระพุทธศาสนามาโดยลำดับในโอกาสต่อไปนั้นตั้งใจจะนำเอาเรื่องวิมานวัตถุกับเปตวัตถุซึ่งเป็นการแสดงผลกรรมที่เป็นกุศลอกุศลแล้วก็เป็นรูปธรรมคือปรากฏในวิถีชีวิตของบุคคลที่เป็นเปรตแล้วก็เป็นเทพบุตรเทพธิดาแต่ในวันนี้จะสรุปประเด็นของกรรมที่หมายถึงเจตนาซึ่งบุคคลได้ให้เกิดขึ้นภายในจิตแล้วก็ทำออกไปพูดออกไปอย่างที่ทรงแสดงไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรมบุคคลมีเจตนาคือความจงใจแล้วทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาหรือแม้แต่คิดด้วยใจผลกรรมยังเป็นกรรมกลางๆสืบเนื่องมาจากธรรม3ประการคือกุศลธรรมนำให้การทำการพูดการคิดของบุคคลเป็นกุศลกรรมอำนวยผลออกมาเป็นความสุขในขณะนั้นๆในขณะต่อไปตลอดถึงในภพชาติต่อๆไปอกุศลธรรมนำให้เกิดอกุศลกรรมอำนวยผลเป็นความทุกข์ในขณะนั้นๆในขณะต่อไปและก็ในภพชาติต่อๆไปก็กลายเป็นการสะสมอยู่ภายในจิตใจของบุคคลในส่วนกุศลกรรมเราก็เรียกว่าบารมีคือการเก็บการสะสมความดีในส่วนอกุศลกรรมเราก็เรียกว่าอาสวะคือการเก็บการสะสมความชั่วไว้ภายในจิตสันดานแต่ในขณะเดียวกันธรรมะมันก็มีอัพยากขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ประกาศเอิ้นบอกตกออกเหนือใต้ร่วมพิธียิ่งใหญ่ทำบุญไว้บาสุงศาสนิกชนคนที่ใจบุญมีศรัทธาเกื้อหนุนศาสนาเจ้าในงานยกยอดชักจัดเป็นพิธีสมโภชเจดีย์ที่สองเมืองนี้เล่าเจดีย์ดอยตุงดอยสุเทพเป็นเต้าเป็นเจดีย์เจ้าจำลองมองกับตันศาลาถวายสิ่งปลูกสร้างมีแห่งหลายอย่างมากมายไก่กองทุกอย่างเสร็จแล้วจะได้ฉลองเพราะศรัทธาตั้งของมาร่วมกันศึกสร้างจะถวายมอบไว้แก่พระศาสนาขององค์พระสัมมาสืบต่อไปนำและนจะได้ถวายเป็นศาสนสมบัติจึงได้มีการจัดสมโภชฉลองบัดนี้สมดังเจตนาหมายปองตามแนวคิดของเถรจารย์ในอดีตหมายมีพี่น้อง
ของประชาชนมีจิตเป็นกุศลมาร่วมกันคิดร่วมใจกันสร้างจนเกิดผลสำฤทธิ์จะอุทิศแก่พระศาสนาการงานครั้งนี้จัดขึ้นยิ่งใหญ่จะถูกจารึกไว้ในพระศาสนาพี่น้องสองจังหวัดปฏิบัติสืบมาได้ยึดเจตนาร่วมกึศร่วมสร้างนักม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองอย่าการกุ้งรุ่งเรืองนั้นเนืองเหลือลำและนอนพระสี่สองเมืองโดยนางเที่ยวไปกะหูกันแล้วเคยไปแว่มาไกลซ้ำเป็นเขตรอยต่อเชียงใหม่กับเชียงไฮ้เจินแม่ยิงต่อใจไปร่วมกันเป็นเก้ามี250หัววัดหัวว่าจะแห่ขวดตันมาม่วนงานสันเล่าเขตอำเภอดอยสะเก็ดและเวียงป่าเป้าพร้อมกับอำเภอไกรเคียงขอเชิญชวนนักบุญนักศิลป์ทุกท่านพี่น้องเจ้าบ้านตีท่านได้ยินเสียงไปร่วมงานปีม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองศาสนารุ่งเรืองเกิดที่ดอยนางแก้วในวันที่18ถึง20มีนา2565ใกล้จะมาถึงแล้วและน้องท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์ยิ่งเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวยังคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรม กล้าคิดก็
ก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่าน ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันวันนี้วันขึ้น11 ค่ำเดือน4วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่13 มีนาคมพระพุทธศักราช 2565 รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านผู้ฟังเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่วัดหนองกายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่คลื่น FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่คลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเลยวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยคลื่น FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์วัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดกาฬสินธุ์วัดอารามมงคลอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์คลื่น FM 89.0 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัด101คลื่นวัดบ้านปลาคูนอำเภอโพนทรายจังหวัด101 FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดสุรินทร์วัดป่าบ้านผืออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดสุพรรณบุรีวัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีคลื่น FM
100.25 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดนครปฐมวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมคลื่น FM 101.25 เมกะเฮิรตซ์พร้อมด้วยสถานีวิทยุเครือข่ายพระพุทธศาสนาแห่งชาติอีกหลายๆคลื่นที่นำรายการคดีโลกคดีธรรมออนแอร์ออกอากาศอยู่ในทุกๆพื้นที่ของประเทศขออนุโมทนาบุญขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ได้เอื้อเฟื้อได้เห็นประโยชน์ส่วนรวมร่วมกันนำรายการนี้ออกอากาศให้บรรดาสาธุชนชาวไทยของเราได้สดับรับฟังเพื่อให้เกิดจิตสำนึกในความเป็นชาติไทยคนไทยของเราด้วยกันในวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมขอเริ่มต้นด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ว่าในวันนี้เป็นวันช้างไทยช้างเป็นสัญลักษณ์ของแผ่นดินสยามคือประเทศไทยของเรามาช้านานแล้วในยุคสมัยหนึ่งถึงขนาดนำรูปช้างหรือภาพช้างไปเป็นสัญลักษณ์ของธงชาติของประเทศช้างจึงเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติบ้านเมืองไทยของเรามาทุกยุคทุกสมัยเพื่อให้รำลึกถึงช้างไทยของเราวัดป่าอาเจียงบ้านช้างหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์จึงจัดงานประจำปีเพื่อช้างขึ้นทุกปีและวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีการจัดงานวันช้างไทยขอเรียนเชิญสาธุชนร่วมบุญกันไปร่วมงานแล้วไปทำบุญกับวัดป่าอาเจียงเพื่อให้ทางเจ้าอาวาสนั้นได้มีกำลังสืบสารบุญประเพณีเก่าแก่โบราณของคนเลี้ยงช้างประจำจังหวัดสุรินทร์เอาไว้ในงานนี้คุณโยมแม่มุกดาพิสิทธิวิทยานนท์กับคุณโยมสุวรรณาพิสิทธิพิทยานนท์สองแม่ลูกได้เป็นเจ้าภาพเงินเพื่อบำรุงกิจกรรมงานวันช้างไทยที่วัดป่าอาเจียง10,000 บาทขออนุโมทนาสาธุกับคุณโยมแม่มุกดากับคุณโยมพี่สุวรรณาพิสิทธิวิทยานนท์ที่ได้มีส่วนร่วมสนับสนุนส่งเสริมอนุรักษ์ช้างไทยทุกปีงานนี้ผู้แทนของคุณโยมแม่มุกดากับคุณโยมพี่สุวรรณาเดินทางไปร่วมงานด้วยนั่นก็คือคุณโยมแม่กาญจนีพงศิริไพศาลติดตามไปด้วยคุณโยมประภัสสรรุ่งทิวากรกิจก็จะไปร่วมงานนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทั้งสองท่านที่มีส่วนร่วมส่งเสริมและอนุรักษ์ช้างไทยของเราวัดป่าอาเจียงอยู่ที่บ้านช้างหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์อาตมาภาพก็จะไปร่วมงานในปีนี้ด้วยใครที่สนใจจะเดินทางไปก็สามารถขับรถเดินทางไปได้ด้วยตนเองนะโยมนะท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมจะนำเทปธรรมบรรยายเรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ของพระอาจารย์สมภพที่ยังคงค้างอยู่นั้นมาเปิดให้ฟังจนจบซึ่งจะย้อนกลับไปให้ญาติโยมฟังสักช่วงหนึ่งแล้วก็จบลงในช่วงสุดท้ายพอดีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปติดตามรับฟังธรรมบรรยายชุดนี้ได้พร้อมกันณบัดนี้ไปเที่ยวยืมพระไตรปิฎกทั้งอำเภอสมัยนั้นมันไม่มีเลย
ต้องลงทุนมาซื้อพระไตรปิฎกคนเดียวที่กรุงเทพมีเหลือเงินอยู่ก้อนหนึ่งซื้อพระไตรปิฎกหมดไปนอนอ่านไม่รู้ว่าบุญหรืออะไรพออ่านพระไตรปิฎกเปิดหน้าแรกก็ไปเจอเรื่องพระพุทธเจ้าเล่าเรื่องตอนที่ท่านออกไปบวชเล่าเรื่องความเจริญมั่งคั่งในราชสมบัติให้แก่โพธิราชกุมารในโพธิราชสูตรว่าดูก่อนราชกุมารเรานั้นเมื่อก่อนยังไม่ได้ตรัสรู้เราเป็นโพธิสัตว์อยู่ความคิดอย่างนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเราเองเป็นผู้มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความเศร้าหมองความพัดพรากมีอยู่รอบด้านฉะนั้นหนอเราจึงมัวลุ่มหลงแสวงหาเอาสิ่งที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความเศร้าหมองความพัดพรากอันมีอยู่รอคอยอยู่รอบด้านเล่าฉะนั้นเราไม่แสวงหานิพพานอันเป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ที่เกษมแห่งโยคะดูก่อนราชกุมารความคิดอย่างนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าคฤหัสถ์เป็นหนทางอันคับแคบเป็นทางนำมาซึ่งทุลีทั้งหลายแต่การออกบวชนั้นเป็นหนทางโปร่งเหมาะที่จะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงได้ไม่ยากนักถ้าฉะไหนเสียเราพึงออกบวชเถิดราชกุมารเรานั้นยังหนุ่มเทียวเส้นเกศายังดำสนิทยังเจริญด้วยวัยแห่งปฐมวัยเราได้ปรงผมปรงหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวะบวชออกจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือนเสียทั้งที่น้ำตาหนองหน้าของพระราชบิดามารดาและพิมพาท่านเล่าว่าท่านออกบวชน้ำตาไหลหนองหน้าเพราะมันมีทุกอย่างให้คิดถึงมาถึงตรงนี้อ่านไปขนลุกขนพองมาถ้าเราจะออกบวชบ้างไม่มีน้ำตาจะมาหนองหน้าทั้งเราเองก็ไม่มีอะไรที่จะต้องมาเริ่มเกิดขึ้นในจิตในใจจากนั้นมา10 กว่าปีไม่ได้ย้อนกลับมาเมืองอ่างทองศึกษาพระไตรปิฎกอยู่แล้วก็มีเรี่ยวแรงหน่อยก็ทำงานไปอยู่ต่างประเทศ6 ปีเพราะมีภาระต้องเลี้ยงดูน้องและแม่เพราะพ่อไปบวชซะแล้วไปอยู่เมืองนอก6 ปีก็เอาพระไตรปิฎกนั่นนะไปด้วยอ่านไปก็เพลินสมัยก่อนอาตมาสูบบุหรี่เก่งวันละ2-3 ซองกินเหล้าก็เก่งพออ่านไปแล้วมันก็ละอายใจว่าสิ่งที่เรากำลังเสพกำลังกินกำลังดื่มอยู่นี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นชัดๆหยาบๆถ้าเราจะคว้างสิ่งเหล่านี้ออกไปก็น่าจะทำได้โลภะโทสะโมหะละเอียดยิ่งนักไม่เป็นตนเป็นตัวจะสูบบุหรี่มวนหนึ่งก็นึกอายตนเองจะกินเหล้าเข้าไปเหมือนแต่เก่าก็ละอายทำวินัยที่ได้อ่านในพระไตรปิฎกคล้ายๆว่าเราจะมีบุญในช่วงนั้นอาตมายังวนเวียนอยู่ในกรุงเทพก่อนที่จะไปอยู่เมืองนอกยังทำงานอยู่วันดีคืนดีวันสบาโตวันโฮลิเดย์ก็ไปเข้าโบสถ์เข้าเชิดของศาสนาคริสต์เขาก็เลยอ้อนวอนจะส่งไปเมืองนอกแต่เขาให้เข้ารีบให้สมบูรณ์ความคิดอันนี้เกิดอาการต่อต้านในใจว่าเราจะเข้าไปทำไมยังไงถ้าจิตใจมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็คงจะเข้าไปได้ยากเขาก็อ้อนวอนด้วยเงื่อนไขของสังคมของอนาคตที่ดีที่งามวันหนึ่งทั้งฝรั่งทั้งคนไทยมาอ้อนวอนอาตมาก็เลยคิดสรุปเอาในใจง่ายๆว่าการอาบน้ำรับศีลบัพติศมามันก็เหมือนอาบน้ำธรรมดาถ้าหากจิตใจเราไม่เลื่อมใสจริงๆถ้าฉะนั้นเราอาบน้ำรับศีลแล้วเราไปอยู่เมืองนอกจะเป็นอย่างไรตามเงื่อนไขนี้ก็เลยสรุปเอาตกลงวันหนึ่งตกลงจะอาบน้ำรับศีลบัพติศมาเขาก็ดีใจใหญ่ทั้งฝรั่งทั้งคนไทยพอจะอาบเข้าจริงๆจิตใจเนี่ยมันวิวเหมือนกับสิ่งที่เคยมีอยู่ในเนื้อในตัวในชีวิตมากับเราแต่อ้อนแต่ออกมันกำลังจะหายลับไปกับตารู้สึกเสียดายพอจะอาบเข้าจริงๆแต่คงจะเป็นบุญหรือจะเป็นอะไรไม่ทราบพอจะอาบเข้าน้ำเข้ามันแห้งหมดน้ำอยู่ในอ่างที่เขาประกอบพิธีไว้นั้น
แห้งหมดคนที่จะอาบด้วยกันก็ไม่ได้อาบเขาก็มาขอโทษนะคุณสมภพน้ำพิธีที่เราทำไว้เนี่ยมันแห้งหมดไม่รู้เป็นอย่างไรเอาไว้เป็นวันโฮลิเดย์วันพระหน้าวันโฮลิเดย์ก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์รู้สึกว่าอาตมาเนี่ยขนลุกเป็น5 นาทีเป็น10 นาทีน้ำตาไหลอาจจะเป็นได้ที่อานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังคงมีอยู่จึงทำให้อาตมาไม่ได้อาบน้ำไอ้นั้นจากวันนั้นมาก็ไม่ได้ย้อนกลับไปสู่เชิดนั้นอีกเลยในกรุงเทพนี่จากนั้นมาก็ไม่กลับไปอีกเลยแล้วก็ได้มาพบพระพวกฝรั่งมั่งค่าก็ทำให้คิดมากหลังจากนั้นไปอยู่เมืองนอก5-6 ปีความคิดอยากบวชก็รุนแรงขึ้นก็เลยมาบวชในธรรมวินัยบวชมานี้ไม่ใช่ยืนยาวอะไรเพิ่งจะบวชมาได้9 ปีนี้เมื่อคิดดูแล้วจากเมืองอ่างทองไปนี้คงจะใช้เวลาประมาณต่ำกว่า20 ปีสักนิดประมาณนี้หรือมิฉะนั้นก็ประมาณสัก20 ปีเห็นจะได้ประมาณสัก20 ปีเพราะมานี้ที่เคยอยู่เคยทำอะไรลืมหมดจำได้บางแห่งคับคล้ายคับคาเอาตรปัดเชิญโยมเชิญโยมอยากเห็นหน้าไม่เป็นไรอาตมาเองก็ชักจะแพ้แสงนี้เหมือนกันแต่เอาลงไว้ข้างล่างก่อนก็ได้ที่นี้วันนี้ได้กลับมาเมืองอ่างทองก็เหมือนกลับมาถิ่นเก่าบ้านเดิมที่ตนเองเคยอยู่อ่างทองสิงห์บุรีป่าโมกอยุธยาสุพรรณบุรีวิเศษชัยชาญโพทองหนองแม่ไก่แสวงหาทุ่งแฝกย่านยาวดอนปรูศรีประจันแถบนี้เคยทั้งเดินทั้งขี่รถทั้งขับรถอะไรไปจนแหลกหมดแต่มาบัดนี้จำไม่ได้เลยมันเปลี่ยนนี่แหละญาติโยมทั้งหลายพระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่าวัฏโกโลโกโลกนี้ย่อมเปลี่ยนแปลงไปวันนี้อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังสิ่งที่ควรได้ยินได้ฟังแต่ท่านทั้งหลายจะต้องทำความผิดหวังไว้ในใจถ้าคิดว่าจะสนุกสนานเราอย่าสนุกสนานกันเลยนะเรามาพูดถึงเป้าหมายแห่งพุทธธรรมเรานับถือพุทธศาสนาของเรามานี้หลายชั่วบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยเมืองไทยเป็นประเทศชาติเป็นบ้านเป็นเมืองมาบัดนี้เวลาได้ล่วงการผ่านวัยพุทธศาสนาล่วงเลยมา 2,536 ปีมันเก่ามันแก่มันเปลี่ยนแปลงไปมากต่อมากประเทศบางประเทศมีคนนับถือพุทธศาสนาบัดนี้ไม่มีเหลือเลยขออภัยประเทศอินเดียอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพระพุทธเจ้าแหล่งกำเนิดของพระพุทธศาสนาเมื่ออาตมาอยู่ต่างประเทศพอครบปีเขาให้พักกลับบ้านมีปีหนึ่งอาตมาศึกษาพระไตรปิฎกมากๆหัดทำสมาธิภาวนาคนเดียวอยู่ในห้องเพราะว่ามีโอกาสเราเป็นซูเปอร์ไวเซอร์เป็นผู้ควบคุมเป็นผู้ดูแลหมดมันก็เป็นเจ้าเป็นนายเขาก็มีโอกาสพอถึงเวลาเราให้พักกลับบ้านปีนั้นดูมันจะเป็นปี 2523อาตมาคิดว่าเราจะไม่กลับบ้านเราจะไปกราบพระพุทธเจ้าเราจะไปร่อนเร่อยู่ในประเทศอินเดียสักเดือนหนึ่งแล้วกลับมาทำงานคงจะเป็นบุญของเราไม่น้อยปรากฏว่าอาตมาอยู่ในอินเดียไม่ได้ถึงเดือนได้15 วันญาติโยมสิ่งที่เราอ่านเราศึกษาในพระไตรปิฎกเราคิดเอาเองว่าอินเดียเนี่ยคงจะมีแต่ความสงบร่มเย็นมีแต่คนนับถือพระพุทธศาสนาแต่เปล่าเลยประเทศอินเดียนั้นเกือบจะไม่มีในความฝันของชาวอินเดียพระพุทธศาสนาที่แปลกประหลาดที่สุดได้พบพระ2 องค์อยู่กลางทุ่งสีผ้าเหลืองๆอาตมานั่งรถแท็กซี่ผ่านไปอยู่ในพุทธคยาใกล้ๆหมู่บ้านนาลันทาบ้านเกิดเมืองนอนของพระโมคคัลลานะสารีบุตรแถบนี้มองเห็นพระอยู่กลางทุ่ง2 องค์สีเหลืองๆมีความดีใจขนาดพนมมือไหว้อยู่ในรถแท็กซี่แล้วก็บอกรถแท็กซี่ว่าพาฉันไปหาคุณเห็นไหมนู่นบอกคุณเห็นไหมตรงนู้นเหลืองๆน่ะ yellow robes that you see maybe that's the monk เจ้าเห็นบ่เหลืองๆเห็นไหมเหลืองๆบางทีอาจจะเป็นพระฉันอยากไปตรงนั้นฉันเป็นชาวพุทธพาไปหน่อยได้ไหม
เขาก็ขับรถตามไปก็ไปเห็นพระคิดว่าเราคงจะได้ทำบุญบ้างนานแล้วที่เราจากเมืองไทยแต่อาตมาเข้าไม่ถึงมีเด็กหนุ่มเด็กสาวชาวแขกประมาณสัก20-30 คนเดินตามหลังพระบางคนถือก้อนดินบางคนถือไม้ค้อนทั้งหญิงทั้งชายบางคนก็ชี้หน้าแล้วก็ด่าเป็นภาษาแขกว่าพูตาการีพูตาการีพูตาการีตามไปแต่พระท่านไม่รู้ภาษาแขกอินเดียแล้วก็ไม่ใช่พระไทยเป็นพระทางเกาหลีทางญี่ปุ่นไปโน้นแหละค่ะท่านไม่รู้ท่านก็เฉยแต่อาตมาฟังรู้แล้วสลดใจนั่นเขาด่าพระว่าพูตาการีพูตาแปลว่าผีการีแปลว่าร้ายผีร้ายผีร้ายผีร้ายเขาเห็นพระเป็นผีไปเลยเขาไม่ได้เห็นพระเป็นพระเหมือนบ้านเราทำให้เกิดความรู้สึกสลดใจเอามากๆเพราะโอ้บ้านเกิดเมืองนอนของพระพุทธเจ้านี้นะถิ่นแดนแห่งพระพุทธศาสนากำเนิดขึ้นบัดนี้เขาเห็นพระเป็นผีความคิดจะบวชในใจนี้ก็เกิดขึ้นอีกว่าถ้าเมืองไทยของเราเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างไรถ้าฉะไหนเสียนี่เรารีบลางานเนี่ยกลับบ้านไปบวชดีกว่าก่อนที่ประเทศไทยจะเป็นเหมือนอินเดียคนทุกข์คนยากเกลื่อนกาดนั้นดูแล้วเหมือนไม่มีหลักธรรมแห่งความเมตตาปราณีในทางพุทธศาสนาเลยเห็นคนทุกคนยากก็สลดใจแล้วไม่เห็นเขาช่วยเหลือกันพอเราลงจากเครื่องบินเดินเข้าในเมืองไปไหนก็ตามคนขอทานยกมือเป็นแถวเอกเปสาริบาบูไปบอกขอสตางค์หน่อยนายสัก1 เปสะคนขอทานเป็นพันๆหมื่นๆแล้วก็ไม่เห็นผู้ใดเขาจะสนใจบางทีคนขอทานเดินเข้าไปในห้องสินค้าสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาตีเขาไล่ออกมาเอาไม้ค้อนไม้เรียวหวดมาตีมาเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานไม่มีใครจะไปดูแลเขาเลยเมื่อคิดดูแล้วเหมือนกับว่าเยื่อใยแห่งพุทธธรรมนี่เกือบจะไม่เหลือเลยในประเทศอินเดียพุทธศาสนาได้เกิดมานานแต่ก่อนมีคนนับถือมากอันดับ1ของโลกเดี๋ยวนี้ลดลงมาพี่น้องทั้งหลายจะมามีเหลือพอให้อบอุ่นใจคือประเทศไทยแล้วก็ประเทศศรีลังกาครั้งหนึ่งประเทศศรีลังกานั้นเกือบจะหมดไปเพราะประเทศศรีลังกาตกเป็นเมืองขึ้นของพวกฝรั่งพวกอังกฤษพวกฮอลันดาพวกโปรตุเกสเปลี่ยนหน้ากันเข้ามาปกครองถึง448 ปีมีแต่ศาสนาคริสต์จนหมดพระสงฆ์องค์เจ้าเหลือแต่สามเณรเหมือนดวงไฟอันสว่างจ้าแล้วหลีลงจวนจะดับดีว่ามีสามเณรคนเดียวสามเณรสรนังกรอายุ60 ปีแกไม่ยอมสึกไปเข้ารีดสามเณรคนนั้นเที่ยวบิณฑบาตเที่ยวสอนประชาชนจนพระหมดในที่สุดสามเณรนั้นถูกพระเจ้าแผ่นดินเรียกก็ไปพบพระเจ้าสิริราชสิงหะว่าทำไมจึงไม่สึกทำไมจึงไม่ไปเข้ารีดเหมือนเขายังอยู่อย่างนี้ได้อย่างไรสามเณรสรนังกรนี้แสดงทำให้พระเจ้าสิริราชสิงหะฟังถึงความเป็นมาและหลักธรรมของพุทธศาสนาแห่งบรรพบุรุษชาวศรีลังกาชาวศรีลังกานั้นมีพุทธศาสนาในหัวใจมาตลอดเมื่อเราได้เปลี่ยนแปลงการปกครองตกอยู่ภายใต้อำนาจของชาวต่างศาสนาจึงต้องเป็นรูปแบบอย่างนี้เป็นเหตุให้พระเจ้าแผ่นดินเกิดความเลื่อมใสมาใหม่มีคนดีเหลือเพียงคนเดียวสุดท้ายพระเจ้าแผ่นดินก็เปลี่ยนใจกลับคืนมานับถือพระพุทธศาสนาประกาศให้พี่น้องชาวศรีลังกากลับคืนมานับถือพุทธศาสนาจะตั้งสามเณรนี้เป็นพระเป็นอุปัชฌาย์แต่เณรบอกว่าไม่ได้เป็นพระอาตมาเป็นเณรจะบวชให้คนอื่นก็ไม่ได้ในที่สุดต้องมานิมนต์เอาพระที่ประเทศไทยเราสมัยกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าอยู่หัวสมัยก่อนนู่นพระเจ้าบรมโกศสมัยนู่นได้ส่งพระประเทศไทยเรานี้ไปจึงไปเป็นอุปัชฌาย์ให้ศรีลังกาจึงได้รับพุทธศาสนาแล้วเดี๋ยวนี้ก็เคียงบ่าเคียงไหลเรามาทีนี้บัดนี้เวลาได้ล่วงเลยมาถึง 2,536 ปีพุทธศาสนานี้ได้เปลี่ยนแปลงเนื้อแท้ไปมากเลยทีเดียวท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้อาตมาอยากจะพูดถึงเป้าหมายแห่งพุทธธรรมก่อนจะมาพูดถึงตรงนี้ขอย้อนกระแสอีกสักนิดหนึ่งเพื่อเราจะได้มองย้อนหลังว่า
อดีตนั้นเป็นเครื่องบ่งบอกปัจจุบันปัจจุบันจะเป็นเครื่องชี้อนาคตบ้านเมืองของเราศาสนาของเราจะเป็นอย่างไรเราดูได้ที่ปัจจุบันอดีตเป็นมาอย่างไรก็สะท้อนสู่ผลในปัจจุบันนี้ในสมัยพระพุทธเจ้าของเรามีพระชนมายุอยู่แล้วปรินิพพานไปนั้นพุทธศาสนาควรจะเรียกเป็นยุคได้ประมาณสัก5 ยุคอรรถกถาจารย์ท่านเรียบเรียงยุคของพุทธศาสนาที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมีอยู่5 ยุค3 การปฐมกาลมัชฌิมกาลปัจฉิมกาลปฐมกาลคือการต้นตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเรื่อยมาถึงสังฆายนาครั้งที่5ตรงนี้คงจะเรียกว่ารุ่นปฐมกาลของพระพุทธศาสนาหลังจากนั้นก็มาถึงยุคกลางๆเรียกว่ามัชฌิมกาลจาก500 ปีมาหา 2,000 ปี 2,000 มานี้จะเข้ามา 3,000 2,500 มานี้เดี๋ยวนี้อาตมาอยากเรียกว่าปัจฉิมกาลแล้วท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาลมาแล้วใน3 การนี้ท่านแบ่งเป็น5 ยุคอะไรเราทั้งหลายมาลองพิจารณาดูว่าเราอาจจะได้เกิดมาหลายชาติอาจจะทันยุคใดยุคหนึ่งแต่ไม่ทันแน่ในยุคแรกๆยุคมีพระพุทธเจ้ายุคมีพระอรหันต์มากๆยุคนั้นท่านเรียกว่าวิมุตติยุคแห่งความหลุดพ้นผู้ใดมาบวชเขาก็มาบวชเพื่อความหลุดพ้นไปจากทุกข์คำสอนของพระพุทธศาสนาที่เราได้ยินว่า 84,000 พระธรรมขันธ์จะเป็น8,408,000 โกฏ4กือก็ตามมันรวมอยู่ในถ้อยคำนิดเดียวอันเป็นหัวใจอันเป็นเป้าหมายแห่งพุทธธรรมวันหนึ่งพระพุทธเจ้าของเราท่านเดินไปกับพระสงฆ์เป็นจำนวนมากผ่านป่าไม้ประดู่แห่งหนึ่งเป็นป่าไม้ประดู่ลายท่านเอามือกำใบไม้น่ะดึงรูดมาแล้วก็ถามว่าภิกษุทั้งหลายใบไม้ในกำมือของเรากับใบไม้ในป่าทั้งหมดอันไหนมันมากภิกษุทั้งหลายก็ตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่าใบไม้ในป่านั้นนับประมาณไม่ได้แต่ในกำมือของพระผู้มีพระเจ้านั้นมีประมาณนิดเดียวพระพุทธเจ้าของเราท่านก็เลยบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรารู้เราเห็นเราตรัสรู้มานั้นมากมายเหมือนใบไม้ทั้งป่าแต่สิ่งที่เรานำมาสอนพวกเธอทั้งหลายเหมือนใบไม้ในกำมือภิกษุทั้งหลายในอดีตก็ดีพระพุทธเจ้าไม่ใช่เพียงแต่ท่านบอกพระพุทธเจ้าในอดีตก็ดีปัจจุบันนี้ก็ดีจะมีพระพุทธเจ้าอีกในอนาคตก็ดีท่านสอนเราสอนตั้งแต่เรื่องความทุกข์กับความดับทุกข์เท่านั้นอุปเพจาหังภิกขเวเอตระหิจะทุกขันเกวะปัญญาเปมิทุกขสัจจะนิโรธังในอดีตก็ดีบัดนี้ก็ดีจะมีมาอีกในอนาคตก็ดีเราสอนแต่เรื่องความทุกข์และความดับลงแห่งทุกข์เท่านั้นเข้าไปถึงความดับทุกข์เท่านั้นขอให้ท่านทั้งหลายจับประเด็นเป้าหมายอันนี้ไว้ก่อนว่าพุทธศาสนามีเป้าหมายอยู่ตรงนี้ศาสนาอื่นเกิดมามากๆโด่งดังร่วมสมัยในสมัยนั้นเข้าไม่ถึงจุดอันนี้ถ้าพุทธศาสนาของเราจะไปสอนเหมือนศาสนาอื่นเราก็ไม่มีอะไรที่จะดีจะงามจะยิ่งกว่าศาสนาอื่นเป็นสเปเชียลิตี้ได้เลยพุทธศาสนาของเราพิเศษสุดตรงที่ทำให้มนุษย์เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นไปจากความทุกข์ในสมัยนั้นยุคแรกๆจึงเรียกว่าวิมุตติยุคเราอาจจะเคยได้ยินเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมไม่ได้แสดงอะไรมากคนผู้ฟังเข้าใจบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เป็นพระอนาคามีเป็นพระสกิทาคามีอย่างน้อยเป็นพระโสดาบันหรือมิฉะนั้นก็เป็นกัลยาณปุถุชนในสมัยนั้นพระธรรมที่พระองค์แสดงหรือพระอรหันต์ทั้งหลายแสดงไม่ใช่มาเทศเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงอย่างพวกเรานี้ไม่ได้มาฟังกันนานๆอย่างนี้นะพูดกันไม่ได้มากมายก่ายกองเพราะอะไรเพราะคนในสมัยนั้นเขาได้สร้างบุญญาบารมีเหมือนพวกเราอยู่เดี๋ยวนี้เรากำลังเตรียมตัวเดี๋ยวนี้เรากำลังสร้างบารมีเดี๋ยวนี้เรากำลังเก็บเล็กผสมน้อย
สั่งสมคุณงามความดีเพื่อวันหนึ่งวันนั้นเราจะมาถึงเหมือนกับพระอรหันต์และพุทธมามกะในสมัยพุทธเจ้าเขาเหล่านั้นได้สั่งสมคุณงามความดีมาจากศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆตั้งแต่ก่อนนู้นวิปัสสีสิกขีเวชภูกุกุสันทโกนาคามนะกัสสปะสั่งสมมามันถึงยุคสุกงอมของคุณงามความดีได้เต็มเปี่ยมได้เต็มที่คนเหล่านั้นจึงได้เกิดทันยุคพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าเกิดทันพระพุทธเจ้าเลยปาตุภโวทุลโภโลกสมิงการปรากฏขึ้นโดยยากที่เกิดทันพระพุทธเจ้าคนเหล่านั้นเขาสั่งสมบารมีมาที่นี่เขาก็เลยเกิดทันยุคนั้นฟังเทศนิดเดียวบางคนไม่รู้จักการเจริญสมาธิภาวนาถ้าเราลองเหลือบไปดูวิมุตติสูตรที่พระพุทธเจ้าว่าหนทางแห่งความหลุดพ้น5ประการหนทางแห่งความหลุดพ้น5ประการนั้นการเจริญสมาธิภาวนาเป็นอันดับสุดท้ายเป็นอันดับบวยคนสมัยโบราณบางคนน้อยนักที่จะรู้จักการเจริญสมาธิภาวนาเพราะจิตของคนสมัยนั้นมีสมาธิโดยธรรมชาติความอยากกิเลสตัณหาไม่มากมายอย่างทุกวันนี้สิ่งยั่วย้อมเมาจิตใจสิ่งที่เรียกว่า stimulate emotion มันไม่มากกันนี้คนสมัยนั้นจึงง่ายที่จะบรรลุธรรมของพระอริยเจ้าเขาฟังธรรมนิดเดียวเขาบรรลุธรรมพระบางองค์สละราชสมบัติจากพระเจ้าแผ่นดินบางองค์ก็เป็นเศรษฐีบางองค์เป็นคนยากไร้บางองค์เป็นนักรบบางองค์เป็นนักเลงบางองค์เป็นโจรชั่วร้ายผู้หญิงบางคนขออภัยเป็นโสเภณีก็ได้บวชได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ในสมัยนั้นเรียกว่าวิมุตติยุคการแสดงธรรมส่วนมากเน้นไปที่ความดับทุกข์เน้นไปที่การปฏิบัติเพื่อปล่อยวางคนฟังก็ง่ายในที่สุดสมัยนั้นได้ผ่านมาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปประมาณสัก500 ปีหลังจากพุทธปรินิพพานพระอรหันต์ก็เหลือน้อยลงมาก็มาถึงอีกยุคหนึ่งเรียกว่าสมาธิยุคฟังให้ดีนะว่ายุคแรกนั้นเกือบจะไม่ได้เจริญสมาธิกันเลยคนฟังเทศได้บรรลุธรรมในวิมุตติสูตรวิมุตตายตนะพระพุทธเจ้ากล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนทางแห่งความหลุดพ้นเหตุแห่งความหลุดพ้นมีอยู่5ประการในจำนวน5ประการมีอะไร 1. ฟังพระพุทธเจ้าแสดงธรรมหรือพระสาวกผู้อยู่ในฐานะครูฐานะศาสดาแสดงธรรมให้เธอฟังเธอฟังแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งเกิดปีติเกิดปาโมทย์เกิดความสุขเกิดสมาธิเกิดยถาภูตญาณบรรลุธรรมเฉพาะหน้าในการฟังธรรมนั้น 2. เมื่อฟังแล้วไม่บรรลุยังมีอีกบางคนในขณะที่ฟังนั้นจดจำไว้แล้วเอาไปคิดไปพินิจพิจารณาโยนิโสวิจิเนธัมมังปัญญายะทั่งวิปัสสติใคร่ครวญพิจารณาอย่างแยบคายในจิตในใจตามถ้อยคำที่ได้สดับมาหลังจากนั้นก็ทำให้เข้าใจประจักษ์แจ้งถึงอริยญาณธรรมชำแรกกิเลสไปสู่ความสิ้นทุกข์นี่อันดับ2อันดับ1ฟังอันดับ2ฟังแล้วเอาไปคิดอันดับ3ฟังแล้วก็ฟังมาแล้วคิดก็คิดมาแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถประจักษ์แจ้งในขณะที่ฟังมาแล้วคิดมาแล้วเอาไปแสดงให้คนอื่นฟังในขณะที่ตนเองแสดงธรรมนั้นต้องใช้สมาธิต้องใช้สติสัมปชัญญะจิตใจเธอเกิดปีติปาโมทย์เธอเข้าใจอัดเข้าใจธรรมนั้นอย่างลึกซึ้งในขณะแสดงแล้วเกิดปีติเกิดปาโมทย์เกิดปัสสัทธิสงบกายสงบจิตเกิดความสุขเกิดสมาธิเกิดยถาภูตญาณชำแรกกิเลสสู่ความสิ้นทุกข์นี้อันดับ3อันดับ4เธอได้ยินได้ฟังมาแล้วเธอใคร่ควรพิจารณามาแล้วอย่างแยบคายแต่ก็ไม่สามารถประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมเธอแสดงธรรมให้คนอื่นฟังบ้างแต่ก็ยังไม่แจ่มแจ้งอริยสัจธรรมนั้นเธอย่อมสวดเธอย่อมสาธยายใคร่ครวญทบทวนพูดง่ายว่าในขณะที่สวดมนต์สาธยาย
ในสิ่งที่ตนเองจำได้เล่าเรียนมานั้นคิดไปด้วยพิจารณาไปด้วยเกิดปีติเกิดปราโมทย์เอิบอิ่มเกิดปัสสัทธิเกิดความสุขเกิดความสงบมีสมาธิขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวหลังจากนั้นเกิดยถาภูตญาณรู้เห็นสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงชำแรกกิเลสไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยชอบนี่อันดับสี่ฟังคิดแสดงให้คนอื่นฟังอันที่สี่แสดงให้ตนเองฟังคือสวดมนต์สาธยายทีนี้อันที่ห้าอันสุดท้ายสี่อันนั้นเธอก็ได้ทำมาแล้วได้ยินมาแล้วได้ฟังมาแล้วได้แสดงให้คนอื่นมาแล้วตนเองได้คุ้นคิดพินิจพิจารณามาแล้วได้สาธยายมาแล้วแต่ก็ยังไม่ประจักษ์แจ้งไม่ละเอียดเธอเจริญสมาธิภาวนากระทำจิตใจของเธอให้เกิดความสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิสมาหิโตกัมมนิโยควรแก่การงานตั้งมั่นแล้วหลังจากนั้นเธอก็รู้เห็นสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงเป็นนั้นว่าในสมัยพุทธเจ้านั้นสี่ข้อแรกเนี่ยสมัยแรกๆพระพุทธเจ้ามาถึงพ.ศ.ประมาณ500สี่ข้อแรกนี้ยังได้ผลมากสุดท้ายแล้วสี่ข้อไม่ค่อยจะได้ผลโลกเจริญวัตถุได้เจริญมากขึ้นทำให้เกิดความอยากมีมากขึ้นท่านเรียกว่ากิเลสพัฒนากิเลสพัฒนาเตกิเลสาวัฏทันเตกิเลสทั้งหลายได้พัฒนาได้มีมากมายขึ้นหลังจากนั้นครอบงำพหุชนทั้งหลายให้วิ่งพล่านกิเลเสหาวิภูตาเตเตนะเตนะวิภาวิตากิเลสมีกำลังกล้าได้ครอบงำมหาชนให้วิ่งพล่านอยู่กับความอยากในช่วงนี้สี่อันใช้ไม่ได้ผลแล้วจึงมาระดมทุ่มเทเพื่อจะเข้าใจสู่เป้าหมายแห่งพุทธธรรมด้วยการเจริญสมาธิภาวนายุคที่สองยุคแรกวิมุตติยุคที่สองสมาธิพูดเลยไปก่อนในครบ5ยุคแล้วค่อยอธิบายก็ได้ยุคที่สามศีลยุคหมดสมาธิมีแต่การรักษาศีลยุคที่สี่สุตยุคมีแต่การเรียนพระปริยัติธรรมเรื่องเจริญสมาธิภาวนาหายไปเกือบไม่มีในความรู้สึกเรื่องรักษาศีลก็ไม่ครบถ้วนไม่บริบูรณ์อ่อนล้าลงแล้วหย่อนยานลงแล้วยุคที่สี่เรียกว่าสุตยุคยุคแห่งการศึกษายุคแห่งการเรียนรู้ยุคสุดท้ายทานยุคแห่งการให้ทานเมื่อใดศาสนาจะเสื่อมคนจะให้ทานมากๆช่วยฟังให้ดีคือในขณะที่คนให้ทานมากๆผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมในศาสนาจะหย่อนยานจะมากไปด้วยความโลภกับลาภสักการะนั้นเมื่อนั้นจะไกลห่างไปทุกทีหลังจากนั้นปัญหาทางวัตถุกิเลสวัตถุสุขนลากิเลสวัตถุสุขสยังคาเหวะโคสิเตปริจจชิตตวาสัทธัมมังอัญญมันเยสุพันธเรจะถูกกิเลสอันเป็นฝ่ายวัตถุครอบงำนลาวัตกิเลสวัตถุสุขกิเลสที่ปรารถนาวัตถุจะครอบงำหมู่ชนทั้งหลายสยังคาเหวะโคสิเตจะเกิดสงครามในการโฆษณาประชาสัมพันธ์เกิดสงครามจิตวิทยาในการโฆษณาเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ายุคแห่งการโฆษณาภาษาฝรั่งก็เรียกว่า information age ยุคข่าวสารข้อมูลไม่น่าเชื่อเลยว่าท่านจะตัดไว้ล่วงหน้าหรือขนาดนี้ไม่ใช่อาตมาพูดเราเองถ้าท่านมีโอกาสเปิดพระไตรปิฎกคุตถกนิกายเทระคาถาเล่มที่26ข้อที่394หน้าที่394ท่านจะได้ยินคำนี้กิเลเสหาวิภูตาเตเตนะเทนะวิภาวิตานะลากิเลสวัตถุสุขมนุษย์ทั้งหลายจะถูกครอบงำด้วยอำนาจแห่งวัตถุสยังคาเหวะโคสิเตจะตกอยู่ภายใต้อำนาจสงครามแห่งการโฆษณาเมื่อถึงยุคโฆษณาเนี่ยของไม่ดีโฆษณาให้เป็นดีเลิศลอยเลยก็ได้
อันนี้ท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อถึงยุคสุดท้ายคนจะให้ทานมากๆแต่ข้อวัดปฏิบัติจะลดลงทำอะไรจะเน้นไปที่การชักชวนการให้ทานจึงเกิดคำหนึ่งที่ท่านตรัสไว้ว่าณลากิเลสวัตถุสุสยังคาเหวะโพสิเตมนุษย์ทั้งหลายจะถูกครอบงำด้วยอำนาจแห่งวัตถุตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งการโฆษณาประชาสัมพันธ์อย่างชวนเชื่อหลังจากนั้นปริจัตชิตตวาสัทธัมมังจะไม่สามารถอดทนได้จะสลัดทิ้งพระสัทธรรมอันจะนำไปออกจากทุกข์ปริจัตชิตตวาสัทธัมมังอัญญมันเยหิมันตเรจะไม่สามารถทนได้จะสลัดทิ้งพระสัทธรรมอันจะนำออกเสียจากทุกข์ในการประพฤติปฏิบัติจะถือเอาความเห็นของตนเองแล้วจะทะเลาะซึ่งกันและกันในศาสนาเดียวกันจะทะเลาะซึ่งกันและกันอันนี้น่าเป็นห่วงมากญาติโยมทั้งหลายอาตมาเคลียร์พื้นที่ล่วงหน้าไว้ก่อนเป็นพรีพาเรชั่นมันมีอยู่5 ยกวิมุตติยุคผ่านมาแล้วต่อมาก็สมาธิยุคสมาธิยุคนี้ยังจะอยู่ในระหว่างคาบรูปคาบดอกถ้ายังมีสมาธิอยู่ก็มีวิมุตติได้แล้วก็มีศีลมีสุตตะมีทานถ้ายังมีการเจริญสมาธิอยู่การที่จะเข้าใจแจ่มแจ้งที่จะหลุดพ้นเข้าไปถึงวิมุตติที่แท้จริงอันเป็นแก่นสารของพุทธศาสนาพุทธศาสนานี่มีแก่นสารคือความหลุดพ้นอิสระจิตใจหลุดพ้นเรียกว่าวิมุตติสาโรพรหมจริยังพรหมจรรย์คือตัวศาสนานี้มีความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนั้นเป็นแก่นสารนิพพานปริโยสานังมีนิพพานเป็นที่สุดเป้าหมายมันอยู่ตรงโน้นที่นี้เมื่อยุควิมุตตินั้นได้ค่อยๆอ่อนล้าลงก็มาถึงยุคแห่งสมาธิท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านเทปธรรมบรรยายชุดนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้รายการคดีโลกคดีธรรมขอย้ำกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าธรรมบรรยายที่ท่านพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยรูปนี้ได้บรรยายไว้ในอดีตมีให้ท่านผู้ฟังที่สนใจติดตามรับฟังได้เป็นจำนวนมากท่านสามารถเปิดฟังใน YouTube ได้เพียงแค่พิมพ์ชื่อพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยลงไปใน YouTube เท่านั้นเทปธรรมบรรยายเหล่านั้นก็จะเปิดขึ้นมาให้ทุกท่านได้เลือกรับฟังกันรายการคดีโลกคดีธรรมจะได้นำธรรมบรรยายในแต่ละชุดที่น่าสนใจหลายท่านไม่เคยฟังมาเปิดให้กับทุกท่านได้ฟังกันโดยเฉพาะในช่วงต่อๆไปนี้จะนำธรรมบรรยายที่ท่านพระอาจารย์สมภพได้พูดไว้อย่างเข้มข้นแล้วก็พูดในเชิงลึกถึงความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเราอย่างเด่นชัดมากอาตมาภาพเชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหานักฟังธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพนั้นคงไม่ได้เคยได้ยินได้ฟังกันแน่เดี๋ยวทางรายการคดีโลกคดีธรรมจะนำมาเปิดให้พวกเราได้ฟังกันยกตัวอย่างเช่นบูรณาการแห่งชีวิตในสังคมยุคโลกาภิวัตน์พระพุทธศาสนากับความเป็นมาของชาติไทยธรรมะกับประชาธิปไตยเป็นต้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเราทุกคนจะหาพระสงฆ์ที่ท่านมีความรอบรู้มาบรรยายขยายความเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆผสมผสานไปกับธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างลงตัวเช่นนี้เนี่ย
หาได้ยากทางรายการคดีโลกคดีธรรมนั้นได้ติดตามรับฟังได้ดูทั้งวิดีโอทั้งเสียงบรรยายของท่านมานานพอสมควรกล้าบอกกับพวกเราท่านทั้งหลายเลยว่าถ้าใครก็ตามตั้งใจฟังธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยรูปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบท่านจะได้ความรู้มากมายหลายประการแน่นอนอย่างเรื่องที่จบลงไปวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะรู้จากประวัติของตัวท่านแล้วท่านยังนำธรรมะในแต่ละยุคแต่ละยุคข้อประพฤติปฏิบัติแต่ละยุคแต่ละยุคมาให้เราได้ศึกษาได้เทียบเคียงให้เห็นความเป็นจริงแต่ละยุคแต่ละยุคด้วยว่าเป็นอย่างไรโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ท่านพระอาจารย์สรุปลงเลยว่าสยังคาเหวะโคสิเตอยู่ในยุคของการโฆษณาชวนเชื่อยุคข้อมูลข่าวสารมนุษย์ทุกวันนี้เชื่อกระแสข่าวมากกว่าความจริงจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่จะใช่ยุคนั้นหรือไม่ท่านผู้ฟังลองพิจารณากันดูมันถึงแล้วหรือยังเป็นยุคที่มนุษย์ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธชาวอื่นก็ตามตกอยู่ภายใต้การโฆษณาชวนเชื่อกันหรือไม่อาตมาภาพมีคำตอบแต่ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังจะมีคำตอบแล้วหรือยังเดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาฟังธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพในช่วงต่อๆไปพร้อมๆกันวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอาตมาภาพต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จับริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้า
ความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์น้องศรัทธาตายกตายิกาทุกสารทิศวันนี้รายการปกิณกะแห่งธรรมะมาพบมาปะกันอีกเช่นเคยณทางสถานีวิทยุแห่งนี้และในวันเวลาเดียวกันนี้ตุเจ้าวัดหนองตองตนเก่าตนเดิมตนนี้ก็นำเอาปกิณกะแห่งธรรมะมาพบมาปะกับญาติกับโยมพร้อมกับสิ่งที่เป็นมังคละเป็นมงคลคือเราจะได้พร้อมจิตพร้อมใจกันไว้พระสวดมนต์โดยฉบับย่อนะเอาละเมื่อมามาจากันอย่างนี้แล้วก็เอามาไว้พระสวดมนต์กันเนอะว่าด้วยกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมัง
นะมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบพระสงฆ์ต่อไปกล่าวคำนมัสการพร้อมๆกันเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิกรมอุตุได้แจ้งว่าแถวหนองตองใกล้ๆบริเวณใกล้ๆหนองตองไม่มีฟ้าฝนตกลงมาไม่มีลมแรงลมอยู่ตามปกติก็ออกไม่ออกญาติโยมทั้งหลายหลายวันละที่ผ่านมาสัก10 โมงปลาย11 โมงนี่ใกล้เที่ยงเนี่ยอุณหภูมิมันจะพุ่งขึ้นไป37 38บางครั้งก็ลับล่อเข้าไป39ถามว่าฮ้อนก็ฮ้อนเพราะพ่อแม่พี่น้องเจ้าบ้านบ่นกันคนไปฮ้อนบาดเจ้าหลงแล้วคนเฒ่าบางคนนะบางคนก็บอกว่ามันเคยอยู่อย่างอี้ก็อยู่อย่างเอี้ยของอยู่ตรงบนเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศให้ไป5 มื้อมันฮ้อนได้มันเป็นเต้าคนเนี่ยตัวหลงโหคนไปเนี้ยคือเขาไอ้มือบอลน่ะไปตัดต้นไม้ต้นตอกอย่างหมดในป่าในเขาพุ่นตึงอากาศมันฮ้อนนะฝนมันตกก็ถูกเนี่ยญาติโยมต่างความคิดต่างความอ่านมันเลยแตกต่างกันเมื่อตะวันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมเป็นเจ้าภาพกับคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่บำเพ็ญบุญในพิธีพระราชทานเพลิงศพของต้านพระครูวรยานมงคลอดีตเจ้าคณะอำเภอฮอดเจ้าอาวาสวัดเมืองมางอายุได้70 ปี51 พรรษาก็ถึงแก่มรณภาพไปเมื่อครั้งธรรมภาพนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลเพราะทุกเจ้าเขาก็มาแจ้งและมาบอกว่าท่านเจ้าคณะอำเภอฮอดถึงแก่มรณภาพละนี่นะก็จะมีการประชุมพระราชทานเพลิงศพในวันเนี้ยวันที่13แต่ว่าคณะสงฆ์จังหวัดไปเป็นเจ้าภาพ
ก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อประเทศปริยัติพระเดชพระคุณหลวงพ่อประเทศมังคลาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์ครูบาอาจารย์มาธีระส่วนมากตะวานี่ยมจะเป็นทุเจ้าทั้งนั้นกับพระกับเนนที่ช่วยกันญาติโยมก็ถ้าจะผ่านพ่องเนาะก็ไปกันประปายบนวิหารก็จะมีทุเจ้าเป็นส่วนมากในยุคปัจจุบันเนี่ยญาติโยมเรื่องศาสนพิธีนี้ศรัทธาบางที่ก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจแล้วก็ทุเจ้าก็จำเป็นบริการบอกว่าน้ำดื่มน้ำฉันแก่ครูบาอาจารย์สังฆะเนาะศรัทธาจะทำก็เขินบ่กล้าเข้านี่เขาเป็นคนเฒ่าคนแก่สมัยเป็นแม่ย่าแม่ยิงเอาก็บ่กล้าก็ต้องใจพระสงฆ์องค์เนนที่อยู่แต่ละวัดช่วยกันจัดสถานที่ก็ต้องตุเจ้าพระเนนช่วยกันในสมัยก่อนนั้นอาตมาเป็นเน้นอยู่เป็นตุเจ้าใหม่ๆศรัทธาจะจัดการหมดจะมีพิธีกรรมเกี่ยวกับศาสนพิธีงานอย่างจ้างตัวในวัดคนเฒ่าคนแก่พ่อหอแม่เฮือนหนุ่มสาวนี่นักโลดก่อนประเด็นหนุ่มสาวถ้าถามหาประตูวัดมีตั้งใดมันยังหมูพระเจ้าในวิหารมีกี่องค์ยังหมูเพื่อลองถามนะญาติโยมถ้าว่าหนุ่มสาวว่าบ้านไม่บ้านนะจะถามบ้านอยู่บ้านไหนไกลวัดก็เขาว่าใกล้วัดอยู่บ้านนั้นวัดกับบ้านเป้าไก่กันหลวงพ่อข้ามไป2-3หลังคาบ้านก็ถึงอะเอาตัวเจ้าเน้นได้จะหลายแต่บ่ฮู้นะหลวงพ่อจะมีกี่ตนก็ตื้มหมูแต่อันนี้ยอมรับตื้มหมูก็แสดงว่ามันบ่ใส่ใจมันบ่เคยไปแล้วก็บ่เคยนับบ่เคยถามบางคนเป็นอย่างอันจริงๆเรื่องบัดเรื่องบามันจะบ่ค่อยสวยดังที่เคยอ้ววัดก็ตึงเข้าว่าเจ้าก็ตึงไว้บางคนนี่ก็ไปวัดแต่ถามว่าพระเจ้าบนวิหารมีกี่องค์ก็นะว่านะมันล่ำได้นับนะตุหลุงเขาเรียกว่าไปตานก็ไปตานเดี๋ยวก็ปิกกลับบ้านกลับจองฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายยุคประเดี๋ยวกับยุคสมัยก่อนมันจะผิดกันเดี๋ยวต่างคนต่างดิ้นรนเสาะหาการงานเสาะหาสตางค์ใจว่าญาติโยมจะขาดวัดว่าไปวัดใจไปเมื่อถึงเวลาที่มันต้องไปได้แต่ว่าถ้าอย่างนี้ไปอย่างคนสมัยก่อนนี่กั้นแน่อดกั้นอยากแน่เพราะแต่ใดญาติโยมแต่ก่อนมันมีโทรศัพท์มีทีวีก็มียานพาหนะรถยนต์รถเครื่องอย่างมันนักไปที่ไหนก็ลำบากนอกจากไปไปสวนเหียไปเอี่ยบ้านเปิ้นฝูงเหียไปวัดไปวาเหียแต่ก่อนนี่มีงานปล่อยหลวงเนอประกาศพอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาญาติโยมคนหนุ่มคนสาวมาช่วยกันติดสายลุงเนอกดเอาไหลเขาวัดมันโละคนนั้นก็มาตัดกระดาษคนนั้นก็เอาไปติดไปขึงที่สนามของในวัดในขวงแก้วติดสายลุงกันพอก็งามลูกนะเพียวอันเพียวนี่กวาดเพียว
อันนั้นอันนี้7วิหารวิหารสัพพะสัพเพทตั้งประลำพิธีกันจะมีเต็นท์นะเอาเฟืองเอาฟางนั่นน่ะสาดเขาลบหนีบใบมัดเนี่ยแล้วมาก็เอาตองเอาคามาบุงหลังคาเสาแล้วก็เอาไม้บงไม้สร้างไม้หวกนั่นเป็นเสาคือแผ่แล้วก็ไม้สร้างไม้หวกวันนี้เป็นก่อนมันก็เนี้ยกันญาติโยมมันหลายแต่ทำอย่างคำเดียวก็สำเร็จก็มันช่วยกันฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายยุคก่อนจะเหมือนยุคปัจจุบันมันเป็นไปได้ยากแต่ก่อนนี้คนก็พอนักพอหลายการทำมาหากินก็ตามรอบรั้วบ้านเอาตามกลางต้งกลางนาปูพ่องป่าพ่องกบพ่องเขียดพ่องบะหูมันสปะสเปดบางทีก็ไปเสาะป่ารถเก็บผักแว่นมาตัวบางเตื้อไปกลางต้งกลางนาเก็บผักจุ่มป่าเอามายำแล้วก็ต้มกับน้ำพริกเนี่ยผักจุ่มป่านี่ยำลำนะยำลำลงญาติโยมทั้งหลายกูละขยากอ่ะบางทีก็เอาปูนะเนาะมาอ่องมาอย่างกินกันหมอกปูลำโลดเสข้อคนนั่นน่ะหมอกปูนะจัดลำอ่ะต้นก็มีผักมะกับเนี่ยตามพื้นบ้านเนี่ยความเป็นอยู่คนในสมัยก่อนก็ประเดี๋ยวมันก็ต้องติดมันต้องผิดกันเดี๋ยวสบายเลยขี้ค้านยะของกินของว่าคดเดี๋ยวรถแก๊บมาส่งอยากกินน้ำสัก2 ขวด 2 กระป๋องมาละกะรถตะอันกะนันตะอันอยากกินก๋วยเตี๋ยวมาละอยากกินอะไรอย่างคดไปเถอะตามล้างที่พวกนี้รถแก๊บเขาถึงมาส่งก็เรียกว่าอยู่บ้านถ้ากินนะสะดวกสบายนะญาติโยมลองคิดดูดีๆทำไมก่อนรถลามันมีโลกโทรศัพท์มันมีก่อนไปเทศนี่บทโตอันนึงเจ้าภาพตึมได้โทรถามหาว่ามาถึงใดบ่ถึงใดไปนิมนต์วัดครับนิมนต์จดเวลาวันที่เดือนไว้เรียบร้อยแล้วก็นั้นเรื่องหาต่อว่าตอนนี้นิมนต์ไว้เป็นเดือน2 เดือนงานศพตัวเจ้าเนี่ยงานนั้นงานนี้มันตึมได้ได้จากกันประเดี๋ยวนี้โทรมาทักทวงกันมาเตือนกันลูกไปลืมเน้อตุลุงเน้อวันที่นั้นพศนั้นนี่นะวันเดือนนั้นเวลาจะอ่านเน้อมันติดตามกันตลอดแล้วคนเอาสมัยประเดี๋ยวถ้าเจออย่างสมัยก่อนนี่นะมันจะลืมกันนักไอ้เนาะ ลืมกันนักอย่างใดก็ตามญาติโยมพูดถึงงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูบริยานมงคลวันนี้มันจะลากปราสาทรองรับนกหัสดีลิงจากวัดเมืองบางเนี่ยปุ่นมุ่งสู่ที่สุสานประตูไหยาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เขาเนี้ยวันนี้ปั่นนิมนต์ตัวเจ้า50 ตนนะแต่จริงก็นิมนต์มาภาพวันนี้เจ้าคณะอำเภอไปเป็นเจ้าภาพแต่ว่าเลยลวดตาลเนี่ยเนาะลวดตาลเนี่ยมันเสี่ยงนะเนาะจะในก็ในไปแล้วโลกก็เลยลวดตาลทำบุญร่วมเป็นเนี่ยวันนี้ไปละนะวันนี้ไปจะขี้คร้านนะไปขี้คร้านผ่านพ่องไปถึงบ้านถึงวัดตะวานี่ก็เดี๋ยวญาติโยมโทรมาอันตุหลวงหนองตองเขาใครแตกขันละเนอคนนั้นเป็นคนนี้เป็นแวดหัวแวดดินเอาน้ำเดือดนี่นะทั้งเหนือก็เป็นทั้งใจก็มีวันตกก็เกิดวันออกก็แถมมาแถมเนี่ยแวดมาแต่ล่มมาตุหลวงจะรอดบอกว่านู้แต่ก็ดีเนอะเฮ้ยเขาเป็นประเดี๋ยวนี้พักสัก5 วันนะหรอ
ทั้งหมอปก็จัดยามาให้ถ้ามันบาดแดงแต่ว่าน่ะก็อยู่บ้านอยู่จองกินยากักตัวอยู่บ้านห้ามออกนอกบ้านห้ามไปเอี่ยวหั่นเอี่ยวนี่ห้ามไปนั่งขาดนั่งรีเปิ้นก็มีเปิ้นบ้านเป็นน้องญาติทั้งหลายเอาของกินของอย่างไปส่งถ้าโปน5 วันไปก็อยู่ไปเห็นสัก3-4 วัน5 วันก็เรียกว่าปลอดภัยตัวลุงเคยอู้เสมอว่าคนป่วยอยู่บ้านดีกว่าอยู่ห้องยาคนป่วยเป็นโรคโควิดนี่นะอยู่บ้านดีกว่าอยู่ที่สนามอยู่ที่โรงพยาบาลที่ว่าดีนั้นเพราะอย่างญาติโยมเมื่อหูว่ายานี่สามารถรักษาได้แล้วเขาก็ฉีดยาไว้แล้วนักก็กลายเป็นเบาก็เคยอู้มามึนว่าอยู่บ้านเนี่ยกำลังใจมันนักถ้าเป็นลูกเป็นเต้าก็ได้หันหน้าพ่อหน้าแม่หน้าพี่หน้าน้องปู่ย่าตายายสากญาติเพื่อนพ้องเปิ้นจะเอาเข้าอย่างมากันอยู่ตั้งนอกบ้านเดียวกันก็ยังม่วนหรอกเป็นยายพ่องดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วแค่หัวขามันม่วนหรือไม่ก็แต่ไปนอนห้องยาแล้วมันเงียบแซ่บพี่ก็ไปแรงหันน้องก็ไปแรงหันพ่อแม่ลูกเต้าก็ไปแรงหันปู่ป้านะอาก็ไปแรงหันเพราะเปิ้นกันไว้หมดเปิ้นต้องห้ามตามกฎตามระเบียบอยู่บ้านเนี่ยดีที่สุดสนามในตำบลแต่ละตำบลก็ดิ้งเพราะมันยังใกล้กันอยู่ยังมีเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.เป็นนั่งเป็นนอนเฝ้า อาจจะหมู่เฝ้าติดอย่างอันนี้ก็ข่าวแต่ว่าผู้นำชุมชนติดญาติโยมก็เคยเตือนสติเขาเมื่อเขาเตือนสติเอาระวังเด้อเอาเป็นคนของชาวบ้านนะระวังจะไปนั่งกินข้าวด้วยกันถอดหน้ากากออกหวดเบียร์ด้วยกันก็หัวคะเคะมันประมาทกันแต่เขาก็เตือนเขาเด้อระวังเด้อตัวลุงไปงานเหนือใต้ตกออกนะตัวลุงต้องระมัดระวังมันขับเขานั่นนะแต่อย่างใดก็ตามต่อออกไม่ออกญาติโยมสิ่งเหล่านี้ก็เป็นโรคที่น่ารังเกียจเป็นโรคที่น่ากลัวไปละเป็นโรคประจำท้องถิ่นไปละเนาะแต่หน้ากากจะไปตกกาดจะไปตกต้องสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลานั่งกินข้าวถ้าหลีกได้ก็หลีกพระเจ้านี่หลีกหลายที่แล้วหรอกนิมนต์ฉันเป็นนะเป็นอย่างเนอะขอบใจเนอะขอบใจโยมนักขอบใจทุกเจ้าทั้งหลายผมจะรีบกลับวัดละเขาถึงหูว่าเขากลัว มันก็อยู่ที่ตัวเขานั่นนะพูดถึงงานพระราชทานเพลิงศพอันเนี้ยเพื่อนนิมนต์ทุกเจ้า50 ตนเอาไปสวดธรรมนิยามสูตรสวดบทเนี้ยโยมทั้งหลายก็เกี่ยวกับเรื่องของพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นนะอนิจจตาความเป็นของบ่มั่นบ่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาบ่ใช่ตัวบ่ใช่ตนนะคำสวดเพิ่นเป็นคำสอนอาตมาก็จังอู้แย้งเพิ่นเนาะเอามาสวดในงานศพงานอวมงคลแต่จริงคำสวดเป็นมงคลนะมันเป็นมงคลว่าธรรมนิยามสูตรอนัตตลกนัสูตรอาทิตย์นะอาทิตย์ก็เป็นคำสอนทั้งนั้นขนาดอาทิตตปริยายสูตรนี่พระพุทธเจ้ายังเทศนาโปรดชดิน3พี่น้องที่มีทิฏฐิมีมณะถือตัวว่าอย่างอันอย่างอี้แล้วก็ปูชาไฟนะก็มันมีในบทสวดราคะอักขิโทสะอักขิโมหะอักขิไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะมันสอนหมดแม้แต่อนัตตลักขณสูตรก็สอนเรื่องเกี่ยวกับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านี้ญาติโยมนะนึกว่าทุกอย่างเป็นของมั่นว่าเที่ยง
กับอันนี้ทุกเจ้าจะปากันไปสวดธรรมนิยามสูตรศรัทธาที่เปิ้นฟังหูเรื่องก็หูเรื่องบ่หูเรื่องก็นั่งฟังไปแต่จริงคำสวดคำสูตรอย่างเนี้ยยมเป็นคำสอนทั้งนั้นเป็นพระธรรมทั้งนั้นครั้งสมัยพุทธกาลนี่พระสงฆ์ได้ฟังพระพุทธเจ้านำมาเทศนาก็สำเร็จนะอย่างน้อยแต่ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปอย่างงานต่างๆเนี่ยก็ที่เจ้าไปสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็เป็นธรรมเทศนาโลกที่พระพุทธเจ้าเป็นเทศแต่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเทศธรรมอันยังจบก็แถมได้ระยะสัตสี่โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยแล้วก็บวชเป็นผู้เจ้าองค์แรกในพุทธศาสนาเพื่อนทั้งสี่คนก็บวชได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวเขาก็นำมาสวดงานขึ้นบ้านใหม่งานสืบปุราชตาตุเจ้าคนบ้านละลานกันไปหมดนะถ้าเขาไปเทศเนี่ยศรัทธาจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในของธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแม้แต่เรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมอัตตกิลมัฏฐานุโยคกามาสุขันธิกานุโยคเนาะก็มีในนิมนต์ญาติโยมธรรมจักรทั้งนั้นนะได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าเขาฟังหูเรื่องนี่คงจะสำเร็จกันจะนักแต่นี่มันฟังกันว่าหูเรื่องบางทีตนสวดก็บอกหูเรื่องหูเล่าเหมือนกันนะเขาก็สวดกันไปมันก็ดีมันเป็นมงคลบทสวดนี้ก็เป็นมงคลแต่ทุกคนหูได้มันก็ยิ่งดีอันนี้เป็นคำสวดต่างๆที่พระเจ้ามักจะนำมาสวดกันและธรรมาเคยเคยจ๋ากับพระเจ้าครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์ว่าเฮาแปลเห็นจะดีเนาะถ้าแปลได้ดีจะดีเฮาเสียเวลาเป็นอีกก็เลยได้บอกสืบละฉะนั้นอย่างใดก็เวลาญาติโยมไปนั่งฟังพระสวดนะว่าจะสวดในงานศพหรือว่าไปเจริญพุทธมนต์ตั้งใจฟังเถอะทำจิตให้เป็นสมาธิและตัวปัญญาของโยมก็จะเกิดขึ้นกับโยมเองอันนี้ก็ขอฝากไว้เนอะเอาละวันนี้จะไปมาเป็นเวลาพอสมควรอายุวันโอสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพข่าวชาวบ้านผมกาเศษเพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวกับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั้งข่าวภายในประเทศและข่าวจากต่างประเทศก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่เป็นกระจกเงาของสังคมธรรมะก่อนข่าววันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราติดตามข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 จะเจือจางลงไปอย่างไรหรือไม่ก็เป็นไปตามสภาวะธรรมตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งทั้งรูปธรรมนามธรรมเกิดขึ้นทั้งรูปธรรมนามธรรมก็ตั้งอยู่ทั้งรูปธรรมนามธรรมก็ดับหายไปหายไปวันนี้สถานการณ์โควิด -19 อาจจะคลี่คลายลงไปจนเป็นโรคประจำถิ่นในโอกาสข้างหน้าอย่างไรเราก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารเพราะฉะนั้นข่าวข้อเท็จจริงข่าวเฟกนิวบิดเบือนหรือข่าวปลอมต่างทุกหน่วยงานในเวลานี้ก็มีการตรวจสอบดังที่ผู้ดำเนินรายการได้ย้ำเรื่องของคุณธรรมประจำใจว่าคนเราไม่มีสัจจะไม่มีความจริงใจโกหกหลอกลวงคนอื่นก็เท่ากับโกหกหลอกลวงตนเองวันนี้ในขณะที่เราหลอกลวงคนอื่นนั้นในใจในสมองเราก็คิดว่าเราก็หลอกลวงตัวเราเองด้วยเพราะปัญหาต่างๆเกิดขึ้นจากคนคนหนึ่งไปสู่อีกคนคนหนึ่งและขยายกระจายออกไปแต่สิ่งที่เราสร้างพื้นฐานเป็นข้อเท็จเราก็จะได้ตอบรับในสิ่งที่เป็น
ข้อเท็จไม่จริงใจไม่จริงจังสิ่งใดที่เรามีความจริงใจจริงจังไม่โกหกไม่หลอกลวงก็ทำให้เรามีเครดิตดีขึ้นสร้างความเชื่อมั่นดังสินค้าที่เราซื้อขายออนไลน์กันถ้ามีการหลอกลวงกันโกงกันส่งสินค้าไม่ตรงตามสเปคที่ลูกค้าสั่งซื้อก็จะทำให้ขาดความเชื่อถือการซื้อขายสินค้าออนไลน์ก็จะถดถอยลงไปแล้วก็อาจจะยุบไปเลิกไปได้เพราะว่าการที่ผู้ประกอบการสินค้าออนไลน์เรียกว่าไม่เป็นไปตามความเป็นจริงที่ลูกค้าต้องการแล้วก็โกหกหรือหลอกลวงเอาเงินหรือสิ่งของที่สั่งซื้อไม่ตรงตามที่เป็นข้อตกลงกันนี่แหละคือการทำลายตัวเองก็คือทำลายคนอื่นด้วยคนอื่นเขาก็ไม่ให้ไม่รับไม่ให้ก็คือไม่ให้ความเชื่อถือไม่รับก็ไม่รับซื้อขายสินค้าก็เรียกว่าอยู่อย่างลำบากข่าวแรกวันนี้ทางทีมข่าวเราได้รับรายงานกันเข้ามาก็เป็นเรื่องราวที่ทุกข่าวทุกเรื่องราวนั้นท่านใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารกันอยู่แล้วก็ข่าวจากทีนิวได้รายงานว่าพนักงาน 3,000 ชีวิตตกใจโดนปลดฟ้าผ่าบริษัทไม่แจ้งอะไรเลยก่อนเห็นเงินในบัญชีก็เป็นเรื่องราวที่ทางทีมข่าวทีนิวได้รายงานออนไลน์เข้ามาว่าพนักงาน 3,000 ชีวิตตกใจโดนปลดฟ้าผ่าหลังบริษัทเพิ่งปลดไป900คนผ่านโปรแกรมสู่บริษัทไม่แจ้งล่วงหน้าอะไรเลยก่อนเห็นเงินในบัญชีก็เป็นประเด็นที่เราได้รับรู้รับทราบกันเป็นประเด็นใหญ่ทำเอากลายเป็นข่าวฮือฮาหนักในช่วงปลายปี 2564 เมื่อโลกออนไลน์มีการเปิดเผยคลิปของวิชาญกาก CEO ซึ่งเป็นบริษัทสินเชื่อจำนองออนไลน์ประกาศปลดฟ้าผ่าพนักงาน900คนผ่านการประชุมทางโปรแกรมซูมกลายเป็นข่าวช็อกก่อนวันคริสต์มาสที่ผ่านมาของปลายปีที่ผ่านมาจนพนักงานที่รู้ข่าวแบบกระทันหันก็เรียกว่าตอบโต้กันอย่างแรงด้วยวาทกรรมเรื่องราวเหล่านี้นะครับล่าสุดก็มีรายงานอ้างอิงข้อมูลจากบริษัทดังกล่าวก็จากการเลย์ออฟสุดช็อกเพียง3 เดือนเหล่าพนักงานของบริษัท Better.com ก็มีอันต้องช็อกหนักอีกครั้งเมื่อจู่ๆก็ได้รู้ข่าวว่าตัวเองถูกเลิกจ้างจากการได้เห็นเงินชดเชยถูกโอนเข้ามายังบัญชีเงินเดือนของพวกเขาก่อนที่บริษัทจะมีการประกาศเรื่องการเลิกจ้างอย่างเป็นทางการตามรายงานข่าวได้ชี้แจงว่าการปลดพนักงานรอบนี้ควรจะถูกประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 9 มีนาคมแต่พนักงานรายหนึ่งก็ออกมาชี้ว่าทางบริษัทบังเอิญทำการโอนเงินชดเชยเข้าบัญชีของคนที่ถูกเลิกจ้างเร็วเกินไปทำให้พนักงานที่ได้รับผลกระทบทราบข่าวร้ายแบบกระทันหันชนิดที่ไม่ทันตั้งตัวพนักงานที่ได้รับผลกระทบก็กล่าวว่าการเลย์ออฟของบริษัทดังกล่าวเริ่มขึ้นแล้วมีเงินชดเชยจากการเลิกจ้างโชว์ให้เห็นในแอปเป็นบัญชีเงินเดือนของพวกเราตอนเวลาเที่ยงคืนในเขตเวลาที่ต่างๆโดยที่ไม่มีอีเมลไม่มีสายโทรศัพท์ใดๆจากทางบริษัทนี่เป็นการจัดการที่น่ารังเกียจมากก็เป็นส่วนที่พนักงานได้รับผลกระทบได้ชี้แจงอธิบายเพิ่มเติมว่าทางพวกผู้บริษัทยังคงเงียบกริบไม่เคยแจ้งให้พวกเขารู้อะไรเกี่ยวกับการเลิกจ้างเลยสักนิดก่อนหน้านี้ทางโฆษกของบริษัทก็ได้ยืนยันว่ามีพนักงานของบริษัทประมาณ 3,000 คนจาก 8,000 คนที่ถูกปลดออกจากงานในการเลย์ออฟรอบนี้พร้อมเผยแถลงการจากเควิน
ไลอ้อนผู้บริหารสูงสุดทางด้านการเงินของบริษัทก็ระบุว่าทางบริษัทต้องผ่านตอนที่ยากลำบากในการปรับปรุงการดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้นและมีการลดจำนวนพนักงานลงทั้งในสหรัฐและอินเดียอย่างไรก็ตามด้าน better.com ยืนยันว่ามีพนักงานจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นที่ทราบข่าวร้ายในรูปแบบดังกล่าวและทางบริษัทจะมีการโทรแจ้งพนักงานที่ได้รับผลกระทบเป็นรายบุคคลต่อไปอันนี้ก็เป็นเรื่องราวข่าวที่ปลดพนักงานจากข่าวต่างประเทศที่ทางทีมข่าวเรารายงานข่าวนี้กันเข้ามาในส่วนข่าวอื่นที่ทางทีมข่าวได้รับรายงานที่ทีมข่าวแนวหน้าออนไลน์ได้รายงานว่าผู้นำยูเครนเซ็นกฎหมายยึดทรัพย์สินที่ครอบครองโดยรัสเซีย11 มีนาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ารัฐสภายูเครนเปิดเผยว่าวิโลดิเมียร์เซเลนสกีประธานาธิบดียูเครนได้ลงนามกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งรัฐสภาอนุมัติเมื่อ3 มีนาคมเพื่ออนุญาตการยึดทรัพย์สินที่ครอบครองโดยรัสเซียในประเทศกฎหมายดังกล่าวกำหนดว่าทรัพย์สินที่ครอบครองโดยรัสเซียหรือพลเมืองรัสเซียสามารถถูกหน่วยงานทางการยูเครนยึดได้โดยปราศจากการชดเชยรัสเซียเริ่มปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครน24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยคณะผู้แทนของทั้งสองฝ่ายจัดการเจรจา3 รอบในเบลารุสและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศยูเครนและรัสเซียได้พบปะกันที่ตุรกีเพื่อหาทางออกจากวิกฤตแม้การเจรจาจบลงโดยไม่มีความคืบหน้าที่มีนัยสำคัญครับก็เป็นส่วนข่าวต่างประเทศระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็เป็นเรื่องราวที่ท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารข่าวในเรื่องของข่าวต่างประเทศที่มีเรื่องราวที่มติ EU ได้ออกมาชี้แจงจากแนวหน้าออนไลน์ว่ามติ EU ยังไม่รับเข้าเป็นสมาชิกดับฝันยูเครนรัสเซียเดินหน้าทิ้งระเบิดถล่ม12 มีนาคมก็ทีมข่าวได้รับรายงานว่ารัสเซียเดินหน้าทิ้งระเบิดถล่มสถาบันทดลองนิวเคลียร์พังยับเยิน UN ชี้ยอดผู้ลี้ภัยทะลุ2ในส่วนของการ 2.3 ล้านนะครับยอดผู้ลี้ภัย 2.3 ล้านจีนออกโรงวอน2 ชาติหยุดยิงสหภาพยุโรปหรือ EU ดับความหวังยูเครนเข้าเป็นสมาชิกอย่างเร่งด่วนอ้างทำไม่ได้ขณะรัสเซียเดินหน้าทิ้งระเบิดสถาบันทดลองปฏิกรณ์นิวเคลียร์ด้านจีนก็ห่วงสถานการณ์รุนแรงไปมากกว่าเดิมแนะ2 ฝ่ายเจรจาหยุดยิงแม้จะล้มเหลวมาแล้วหลายครั้งส่วนองค์การสหประชาชาติ UN ระบุว่าขณะนี้ประชาชนชาวยูเครนมากกว่า 2.3 ล้านคนที่ต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยออกนอกประเทศสื่อต่างประเทศรายงาน11 มีนาคมที่ผ่านมานายดามิโตคูเรบารัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศยูเครนเผยหลังเสร็จสิ้นการเจรจากับรัสเซียที่ตุรกีว่าข้อเรียกร้องของนายเซอร์เกย์ลาฟอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเปรียบเสมือนกับการบีบบังคับให้ยูเครนยอมแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้เขาขอเน้นย้ำอีกครั้งว่ายูเครนยังไม่พ่ายแพ้ในการสู้รบและจะไม่มีวันประกาศยอมแพ้เด็ดขาดแต่ระบุว่าเขาพร้อมนัดเจรจาครั้งใหม่กับรัสเซียเสมอในเรื่องดังกล่าวนายคูเลบายังชี้แจงว่าเมืองมาลีอูปอนทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนกำลังเผชิญกับปัญหาด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ประชาชนจำนวนมากต้องติดอยู่ในบ้านที่ถูก
ตัดไฟฟ้าและน้ำดื่มท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเหน็บเป็นเวลาหลายวันเนื่องจากกองทัพรัสเซียได้ปิดล้อมเมืองไว้และยังไม่ยอมเปิดระเบียงมนุษยธรรมเพื่อใช้เป็นเส้นทางอพยพออกจากเมืองอีกทั้งยังไม่ตอบรับข้อเสนอหยุดยิงตลอด 24 ชั่วโมงทั่วยูเครนในขณะเดียวกันนายราฟอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียระบุว่ารัสเซียจะไม่อ่อนข้อต่อข้อเสนอที่เรียกร้องต่อยูเครนและเน้นย้ำให้ยูเครนปลดอาวุธรวมถึงการวางตัวเป็นกลางระหว่างองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้กับรัสเซียโดยรัสเซียพร้อมรอฟังคำตอบจากยูเครนเสมอนอกจากนี้นายลาฟโรฟยังกล่าวหาชาติตะวันตกว่าทำให้สถานการณ์ขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนทวีความรุนแรงขึ้นในการส่งอาวุธให้แก่ยูเครนพร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่ารัสเซียจะรับมือกับมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกและก้าวผ่านวิกฤตการณ์เหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนดับฝันยูเครนเข้าเป็นสมาชิก EU ด้านประเทศสมาชิก EU ประกาศใช้มาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียและให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมแก่ยูเครนรวมถึงการจัดสรรหาอาวุธให้ด้วยหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา EU จะมีความเห็นแตกต่างกันในประเด็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนรวมถึงเรื่องที่ยูเครนเข้าเป็นสมาชิก EU แบบเร่งด่วนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันจากรัสเซียนายกรัฐมนตรีอันเดเพนกอวิทของโครเอเชียกล่าวหลังการเสร็จสิ้นประชุมผู้นำ27 ชาติ EU ว่าไม่มีใครได้เป็นสมาชิก EU ได้เพียงชั่วข้ามคืนขณะที่นายชาญมีแชนประธานคณะมนตรียุโรปกล่าวแสดงความเห็นใจและให้กำลังใจยูเครนว่ายูเครนเป็นครอบครัวในทวีปยุโรปแต่ผู้นำคนอื่นๆแสดงความเห็นอย่างชัดเจนว่ายูเครนจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าเป็นสมาชิก EU แบบเร่งด่วนตามที่ประธานาธิบดีโวโรดิมีเซเลนสกีของยูเครนพยายามเรียกร้องซึ่งได้รับเสียงสนับสนุนจากประเทศเพื่อนบ้านของยูเครนที่เป็นประเทศสมาชิก EU ทางฝั่งตะวันตกเรื่องนี้ทางนายกรัฐมนตรีมาร์ครูดของเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นผู้ต่อต้านการขยายสมาชิก EU คนสำคัญก็กล่าวว่ากระบวนการเข้าเป็นสมาชิก EU นั้นไม่มีระบบลัดขั้นตอนแต่ EU จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับยูเครนต่อไปส่วนประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของฝรั่งเศสกล่าวตอนหนึ่งว่ายังไม่ปิดทางในการรับยูเครนอย่างสิ้นเชิงเสียทีเดียวปกติแล้วการเข้าเป็นสมาชิก EU มีกระบวนการที่ต้องใช้เวลาหลายปีและต้องทำตามเกณฑ์มาตรฐานเข้มงวดตั้งแต่เสถียรภาพทางเศรษฐกิจกำจัดทุจริตและเคารพในเสรีภาพของสิทธิมนุษยชนหมีขาวเดินหน้าถล่มสถาบันฟิสิกส์นายอันตันเกราเตนโกที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงกิจการภายในของยูเครนออกมาระบุว่าสถาบันฟิสิกส์และเทคโนโลยีที่ถูกเครื่องบินของรัสเซียทิ้งระเบิดนั้นเป็นแหล่งเก็บข้อมูลการใช้รังสีเพื่อวัตถุประสงค์ด้านวิทยาศาสตร์ขณะที่สำนักข่าวอินเตอร์แฟกต์ยูเครนรายงานว่าเหตุโจมตีดังกล่าวทำให้โรงแรมสูง5ชั้นที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงเกิดเพลิงไหม้ลุกลามเป็นวงกว้างและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังเร่งควบคุมเพลิงไหม้ดังกล่าวสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประชาชนหลายหมื่นคนที่ยังคงติดค้างอยู่ในเมืองต่างๆของยูเครนเมื่อวันพฤหัสบดีและต้องหาที่หลบภัยจากการโจมตีทางอากาศและการยิงกระสุนของรัสเซียขณะนี้การบุกโจมตียูเครนของรัสเซียยังไม่มีทีท่าว่าจะประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายก
การต่อสู้ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันรายและทำให้พลเมืองต้องอพยพออกนอกยูเครนกว่า2 ล้านคนแล้วรัสเซียจะไม่เข้าร่วมสภายุโรปอีกต่อไปขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียชี้แจงว่ารัสเซียจะไม่เข้าร่วมประชุมสภายุโรปอีกต่อไปและว่าประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรป EU และองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้กำลังเสียงข้างมากเด็ดขาดของตนในคณะรัฐมนตรีสภาเพื่อเดินหน้าการทำลายสภาและพื้นที่มีร่วมกันในด้านมนุษยธรรมและกฎหมายในทวีปยุโรปดังนั้นกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียก็ย้ำว่ารัสเซียจะไม่ทนต่อการกระทำของชาติตะวันตกในการใช้ระเบียบที่อิงกับกติกาของพวกตนและการเหยียบย่ำกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมเสริมว่ารัสเซียจะไม่เข้าร่วมในการเปลี่ยนสภาแห่งนี้ให้เป็นเวทีอีกแห่งหนึ่งที่ชาติตะวันตกใช้เทศนาถึงความเหนือว่าตนนั้นเหนือกว่าหรือใช้ในการอวดเบ่งก็ปล่อยให้พวกเขาเคียงข้างกันและโดยไม่มีรัสเซียก็เป็นข้อชี้แจงในระบุข้อชี้แจงข่าวก็เป็นการปล่อยให้พวกเขาอยู่กันเคียงข้างกันและการไม่มีรัสเซียส่วนสภายุโรปเป็นองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนชั้นนำของยุโรปก็มีประเทศสมาชิก47ประเทศในจำนวนนี้สมาชิกสหภาพยุโรป27ประเทศโดยรัสเซียเข้าร่วมสภาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ค.ศ. 1996ในฐานะสมาชิกลำดับที่39จีนก็หนุนการเจรจาหยุดยิงนายลี่เคอเฉียงนายกรัฐมนตรีจีนกล่าวว่าสถานการณ์ในยูเครนยังน่ากังวลพร้อมย้ำสิ่งสำคัญที่ต้องทำก็คือการสนับสนุนการเจรจายิงระหว่างยูเครนและรัสเซียนายลี่ได้แถลงต่อผู้สื่อข่าวในช่วงพิธีปิดการประชุมสภาประชาชนแห่งชาติประจำปีโดยนายกรัฐมนตรีจีนได้เลี่ยงที่จะตอบคำถามของสำนักข่าวรอยเตอร์ในประเด็นที่ว่าจีนจะหลีกเลี่ยงการประณามไม่ว่ารัสเซียจะทำอะไรก็ตามหรือไม่รวมถึงคำถามที่ว่าจีนได้หาทางช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจและการเงินแก่รัสเซียหลังจากถูกคว่ำบาตรหรือไม่ก็ไม่ตอบคำถามจากสำนักข่าวรอยเตอร์ครับก็เป็นเรื่องราวข่าวที่เกิดขึ้นโดยข่าวรอยเตอร์ยังรายงานทิ้งท้ายว่าจีนและรัสเซียได้ผนึกกำลังการเป็นพันธมิตรอย่างเหนียวแน่นและจีนก็ได้ปฏิเสธที่จะประณามการโจมตียูเครนของรัสเซียรวมถึงเลี่ยงที่จะเรียกการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการรุกรานนอกจากนี้จีนยังแสดงความไม่เห็นด้วยกับมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกจีนมองว่าขัดต่อกฎหมายและเรียกร้องให้หาทางเจรจาเพื่อคลี่คลายวิกฤตนี้นะครับก็วันนี้ข่าวชาวบ้านท่านที่รับฟังกันในช่วงข่าวชาวบ้านก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวชาวบ้านท่านที่อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ www.9hnanews.com ท่านก็จะรับรู้รับทราบข้อมูลประจำวันขอทุกคนทุกท่านปฏิบัติภารกิจสุขกายสุขใจวันนี้และวันหน้ารอดปลอดภัยจากสถานการณ์โควิด -19 สวัสดีครับชีวิตของเราอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของคำว่าเกิดแก่เจ็บตายชีวิตของเราอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงความรู้สึกสารพัดความรู้สึกไม่มีวันจบสิ้นชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปสู่ความดีงามประกอบไปด้วยศีลสมาธิและปัญญาชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปสู่ความลำบากยากจนประสบปัญหาเพราะเราล่วงละเมิดศีลขาดสมาธิขาดปัญญาส่งผลให้ผลเกิดคำว่าลำบากยากจนชีวิตของเราเกิดมาแล้วจำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องพระธรรม
เป็นสิ่งที่เราควรศึกษาเรียนรู้ให้กับชีวิตของเรา สิ่งที่เราควรเรียนรู้ก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญาศีลแปลว่าปกติผู้ที่มีศีลคือเป็นผู้ปกติกายวาจาใจคิดดีพูดดีทำดีเป็นปกติตลอดกาลเวลาส่งผลให้กายวาจาใจเราเกิดคำว่าสงบศีลแปลว่าปกติเมื่อเราเป็นผู้รักษาศีลศีลนั้นจะบังคับให้เราคิดดีพูดดีทำดีโดยอัตโนมัติคิดดีพูดดีทำดีเพื่อบุคคลอื่นๆทำคิดดีพูดดีทำดีสร้างสรรค์พัฒนาให้แก่ตนเองและบุคคลอื่นคิดดีพูดดีทำดีไม่ทำลายไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายความรู้สึกของตนเองและบุคคลอื่นๆชีวิตของเราอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของเวทนาความเจ็บปวดที่ปรากฏเกิดขึ้นกับร่างกายของเราชีวิตของเราอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของคำว่าความทุกข์และความสุขเมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงบ่อนทำลายชีวิตของเราบ่อนทำลายกายวาจาใจของเราทำให้กายวาจาใจของเราไม่สงบส่งผลให้ดวงจิตเราสะเทือนและหวั่นไหวตลอดกาลเวลาเราต้องมีสติสัมปชัญญะมากำกับมากำหนดมาควบคุมการเปลี่ยนแปลงชีวิตการพัฒนาชีวิตชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความดีงามตลอดกาลเวลาเวลาเราคิดเวลาเราพูดเวลาเรากระทำเกิดคำว่าสำเร็จผลสมปรารถนาดั่งใจเราปรารถนาทุกประการหากเราขาดสติสัมปชัญญะเวลาเราคิดเวลาเราพูดเวลาเรากระทำก็ผิดพลาดไม่เป็นไปตามเป้าหมายไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการและปรารถนาส่งผลเกิดผลให้กายวาจาใจเหล่านั้นประสบแต่คำว่าความทุกข์เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะบ่อเกิดแห่งความสุขหากเราขาดสติสัมปชัญญะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะเรารู้สึกตัวความคิดของเราคำพูดเราการกระทำของเราอยู่ในคุณของศีลสมาธิปัญญาสิ่งที่เราคิดสิ่งที่พูดสิ่งที่เรากระทำเกิดคำว่ามั่นคงสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรากระทำประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาผีก็ยอมรับเทวดาก็ยอมรับมนุษย์หญิงชายก็ยอมรับเพราะฉะนั้นชีวิตของเราอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงตลอดกาลเวลาเพราะเราขาดปัญญาเมื่อเราขาดปัญญาเราชีวิตของเราก็อยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกพอใจไม่พอใจสิ่งที่พึงปรารถนาไม่พึงปรารถนาเกิดการเปลี่ยนแปลงส่งผลให้ผลเกิดคำว่าความทุกข์ทำให้สภาวะจิตเราเศร้าหมองทำให้สภาวะจิตเราไม่สบายกายไม่สบายใจเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเราต้องเจริญสติสัมปชัญญะทุกขณะลมหายใจ
เราจะต้องมีสติสัมปชัญญะกำกับกำหนดควบคุมกายวาจาใจของเราอยู่ในคุณแห่งศีลสมาธิปัญญาความดีงามความงอกงามก็เกิดขึ้นกับกายวาจาใจเรายามใดเราคิดยามใดเราพูดยามใดได้กระทำเป็นความจริงทุกๆประการความจริงที่เราพูดความจริงที่เราคิดความจริงที่เรากระทำผู้ที่ได้รับฟังแล้วก็มีความสุขเพราะความจริงคือความสุขความไม่เป็นจริงคือความทุกข์ความเป็นจริงทุกคนต้องการและปรารถนาความไม่เป็นจริงไม่มีใครปรารถนาไม่มีใครต้องการมันเป็นเช่นนี้แบบนี้เสมอเหมือนกันหมดชีวิตของเราเมื่อเราศึกษาเรียนรู้พระธรรมเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบแล้วเราก็นำเอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบได้แก่ศีลสมาธิปัญญามากำกับมากำหนดมาควบคุมการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ความดีงามงอกงามตลอดการเวลาทุกขณะลมหายใจหากเราขาดสติสัมปชัญญะล่วงละเมิดศีลขาดสมาธิขาดปัญญาชีวิตเราหลงทางเดินทางหลงทางผิดคิดผิดพูดผิดทำผิดตลอดการเวลาทุกขณะลมหายใจเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะแล้วเราก็จะเป็นคนปกติตลอดกาลเราเป็นคนปกติหมายความว่ากายวาจาใจของเรานั้นมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงปรากฏสภาวะจิตเราก็ไม่สะเทือนและหวั่นไหวต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกับสภาวะจิตของเราหรือกายวาจาใจของเรากายวาจาใจของเราได้รับความจริงอยู่กับความเป็นจริงกายวาจาใจเราก็มั่นคงตั้งความมั่นคงอยู่ในคุณแห่งพระธรรมคือปัญญาไม่อยู่ใต้อำนาจอารมณ์ของตนเองไม่อยู่ใต้อำนาจอารมณ์ของบุคคลอื่นเราจะยกระดับจิตของเราให้อยู่เหนืออารมณ์ของตนเองให้อยู่เหนืออารมณ์ของบุคคลอื่นๆเราจะกำกับเราจะกำหนดดวงจิตของเราให้อยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงอนิจจังทุกขังอนัตตาดวงจิตที่เราฝึกฝนอบรมจิตใจด้วยพระวิปัสสนากรรมฐานแล้วเกิดปัญญาจึงได้รู้ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นมันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดังเช่นความรู้สึกที่เราไม่พอใจเรียกว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆที่สุดมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแปรสภาพไปตามกาลเวลาความรู้สึกที่เรารู้สึกเรียกว่าความสุขมันเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆที่สุดมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดวงจิตที่งอกงามด้วยปัญญาอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงของความสุขความทุกข์ที่ปรากฏรู้ว่าความสุขความทุกข์ไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ความเป็นจริงรู้ว่าความสุขความทุกข์ก็คือมารคือกิเลสคอยบ่อนทำลายหรือส่งเสริมให้เราหลงไหลหรือให้เราเกลียดชังซึ่งกันและกันเมื่อเรารู้แล้วว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นเราไปยึดมั่นถือมั่นที่ไม่สิ่งที่ไม่ใช่พระธรรมมันก็จะนำมาซึ่งความทุกข์นำมาซึ่งความหายนะนำมาซึ่งปัญหา
เพราะมันยึดมั่นถือมั่นสิ่งมีชีวิตได้แก่ร่างกายของเราสิ่งที่ไม่มีชีวิตคือความรู้สึกของเราเรายึดมั่นความรู้สึกของเรากี่ร้อยครั้งเราก็เสียใจมาตลอดเวลาดังที่ทุกคนสัมผัสรู้สึกได้เรายึดมั่นความคิดคำพูดการกระทำของเราก็ทำให้เราทุกข์ใจเสียใจไม่สบายใจเพราะความคิดของเราคำพูดของเรามันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตามันไม่มีตัวมันไม่มีตนเราไปมโนเราไปปรุงแต่งแล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เราปรุงแต่งเอาสิ่งที่ปรุงแต่งมาเป็นความจริงของชีวิตชีวิตเราจึงพบแต่คำว่าความทุกข์ความเศร้าใจความเสียใจความไม่สบายใจตลอดเวลาทุกขณะลมหายใจชีวิตของเราเมื่อเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นส่วนมากการเปลี่ยนแปลงที่มันปรากฏกับชีวิตของเรา90ครั้งเนี่ยล้วนเป็นความทุกข์ทั้งสิ้นล้วนเป็นเรื่องของกิเลสทั้งสิ้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปสู่ความดีงามเนี่ยมันมีแค่10ครั้งเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเราจำเป็นต้องมีสติสัมปชัญญะกลับมาสนใจใส่ใจการรักษาศีลก็คือการรักษาชีวิตของเราการภาวนาก็คือการรักษาจิตของเราเมื่อเราเกิดปัญญาเราจะเข้าใจความทุกข์และความสุขเมื่อเรามีปัญญาสุขเราไม่ให้เกิดขึ้นในกายใจของเราความทุกข์ก็ไม่ให้เกิดขึ้นในกายใจของเรากายใจของเรานั่นจะต้องสงบด้วยปัญญาจะรู้ความจริงจะเห็นความจริงสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเท่านั้นที่ทำให้กายวาจาใจเรานั้นสงบสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเท่านั้นที่จะรักษากายวาจาใจเราให้เกิดความยั่งยืนและงอกงามสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเท่านั้นที่จะรักษากายวาจาใจของเราให้อยู่ในคุณแห่งความดีตลอดเวลาเมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงได้แก่พระธรรมพระธรรมก็หมายถึงความอดทนเมื่อเรามีความอดทนแล้วขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์พุทธคุณวางไว้กลางกล้าวเพื่อป้องกันเหล่าไพลินสิ้นทั้งหลายธรรมคุณทูลวางไว้กลางใจเพื่อช่วยให้หูทั่วถึงชั่วดีสังฆคุณทูลไว้ในชีวิตเพื่อช่วยปิดพ้นทุกข์เป็นสุขีโดยบุญอภิวันอัญชลีสวัสดีโดยการนิรันดร์เทิน10 นิ้วกราบแนบไตรไหว้สาปารมีธรรมในครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกตนขอความสุขความสวัสดีในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่บรรดาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีโอกาสเปิดเครื่องรับฟังรายการธรรมะในชีวิตประจำวันหรือเสียงธรรมนำสุขทางสถานีวิทยุที่ท่านทั้งหลายกำลังเปิดเครื่องรับฟังจากคืนนี้วันนี้พระกันก็เป็นวันที่1 เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2564เป็นวันจันทร์เป็นวันจันทร์ต้นเดือนพฤศจิกายนบางท่านก็มีความม่วนอกม่วนใจบางท่านก็หน้าซับตับเกียด
บางท่านก็เมื่อเจ้าแยงเมื่อแรงยีเฮาก็บอกว่ากันทุกคนมีความฝันทุกคนมีความหวังเหมือนกันหมดรายการธรรมะที่สำนักวัดจังกำตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเผยแผ่ธรรมทุกเจ้าทุกบ่ายทุกแรงและทุกเมื่อค่ำยามคืนอย่างท่านทั้งหลายกำลังฟังอยู่นี้ก็เป็นธรรมะส่วนหนึ่งที่นำเอาอรรถสาระมาเป็นปฏิพรให้บรรดาญาติโยมได้ยินได้ฟังช่วงนี้เป็นช่วงแห่งเทศกาลงานทำบุญทอดกฐินวัดเหนือวัดใต้วัดใกล้วัดไกลวัดใหญ่วัดน้อยวัดเก่าวัดใหม่บางวัดก็มีกฐินสามัคคีบางวัดก็เป็นกฐินส่วนบุคคลคณะบุคคลนำโดยคุณกอคุณขออย่างก็ว่าไปบางวัดก็บ่มีกฐินอาจจะทานต้นเงินอาจจะทานผ้าป่าแล้วแต่บัดนี้เดือนคนห้องว่าเดือนเกี่ยงเหนือเนาะเดือนเกี่ยงเหนือมาแล้ววันที่1 2 3 4เนาะ4นี่ก็เป็นวันเดือนดับทำละเดือนเกี่ยงดับเดือนนี้ก็จะออกทำแล้วอากาศหนาวก็ช่วงเจ้าก็อากาศหนาวสัดลัดช่วงค่ำก็เย็นเย็นพอให้พอดีใกล้แจ้งนี่ก็เย็นมากแล้วก็เย็นที่สุด2-3 วันที่ผ่านมาวันที่30ตุลา31ตุลาอาตมาภาพก็เดินทางไปร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีซึ่งนำโดยท่านอาจารย์พระมหาพิษณุจารุธรรมโมวัดเจ็ดลินเมืองเชียงใหม่เป็นต้นเป็นประธานนำญาติโยมไปทอดกฐินจำนวนรถตู้ก็ประมาณ10รถปิกอัพก็14คันตู้และก็รถปิกอัพพากันไปกินไปทานที่วัดแม่ลาคีหรือแม่ลาคีเนาะตำบลแม่วะหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเขตไปเข้าทางแม่เสลียงซบเมยท่าสองยางเขตติดต่อทางแม่เงาเนาะอันนี้ไปทำบุญพี่น้องชนเผ่าปากยอหรือกะเหรี่ยงก็เป็นชนชาติที่ฟักใฝ่ใส่ใจบวรพุทธศาสนาวัดแม่ราคีนี้เป็นวัดที่ศูนย์รวมของกลุ่มพระธรรมจาริกของวัดศรีโสดาภาคเหนือมีครูบาอาจารย์ท่านเจ้าไปแวะเวียนเยี่ยมเยียนกันอยู่เป็นประจำท่านอาจารย์ท่านมหาพิษณุจารุธรรมโมก็มีความดำริคิดเริ่มไปทอดกฐินได้ปัจจัยจำนวน 152,850 บาทนะ152,850 บาทท้วนนะอาตมาภาพก็ได้นำเอานมกล่องกล้วยฉาบขนมปังปลากระป๋องจำนวน250ชุดน้อยถงคกคุณเก้านะ71ถุง71ใส่ถุงอันยังไปแจกเพิ่น12ถุงใหญ่นะถุงละ20ชุดก็ไปแจกคือเราอ่อนเยาวชนผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นมากินตาลวันนั้นพี่น้องชนเผ่านี่เพิ่นมีความซื่อสัตย์สุจริตบริสุทธิ์ใจไปได้รับเอาของแล้วก็เอามากินเอามาบริโภคเราอ่อนน้องๆหนูๆเข้าวัดเข้าวาประกันสวดโยโกห้องท่านอาจารย์เจ้าวาดท่านอาจารย์ดีเนาะเพิ่นก็มีการนำเยาวชนเหล่านี้สวดมนต์เมื่อแรงตอนเช้าก็ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็มาสวดมนต์กันที่วัดกินข้าววัดเลยเนาะกินข้าววัดพร้อมกันบางคนก็มากินเนาะเพิ่นอยู่ในที่ใกล้ๆวัดเข้าใกล้วาอยู่กันเป็นระนาบไปเป็นลำดับไปอันนี้เป็นชุมชนชาวชนเผ่าเนาะพื้นที่ที่ราบสูงก็ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีแต่พ่อหลวงบ้านเพิ่นเป็นคริสตศาสนิกชนแต่เพิ่นก็เข้ากันได้อันนี้ก็ถือว่ามีกะเหรี่ยงคริสต์กะเหรี่ยงพุทธที่เพิ่นอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสอยู่แถวนั้นไปคืนวันที่30ก็ไปนอนจำวัดที่วัดแม่ลาคีหรือแม่ลาคีเนาะกุฏิก็เป็นไม้ซักอย่างดีเนาะศาลาก็เป็นศาลาไม้ซักอย่างดีมีห้องน้ำมีอย่างก็ตามสภาพ
บ้านนอกขอกนาเนาะบ้านป่าบ้านดอยเนี่ยก็ไปถามนั่นท่านเจ้าวาดอาจารย์ทองดีนี่ก็เพิ่นมีดีใจเนาะปีนี้เหตุการณ์ยายอี้สามารถได้เงินแสนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปลื้มใจจนพอบอกออกนะก็เป็นที่น่านุโมทนาเพราะฉะนั้นธรรมาภาพไปมาก็มาเล่าให้ญาติโยมฟังสิ่งละอันพละน้อยที่เอามาให้ญาติโยมได้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำเอาสิ่งที่ดีทางงามมาจ๋ามาเป็นน้ำย่อยให้ญาติโยมได้ฟังรายการธรรมะในชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านทุกคนเมื่ออายุนักขึ้นมาย่อมจะมีที่เปิ้งเนาะหรือที่พึ่งที่พึ่งหรือที่เปิ้งหรือที่พึ่งกับตัวกับตนที่เอาอยู่ในสังคมแห่งการอยู่ร่วมอยู่กันอย่างพี่ดีกันอย่างน้องปรองดองกันเหมือนญาติประเทศชาติก็จะเจริญพุทธศาสนาก็จะรุ่งเรืองไปตามวาระโอกาสจังหวะเวลาคนเอานั้นจะต้องมีที่พึ่งของชีวิตที่พึ่งของชีวิตทุกคนจำเป็นจะต้องมีเมื่ออันตรายเกิดขึ้นเราก็ต้องการที่พึ่งหรือที่พึ่งแม้แต่เพียงต้นไม้ขอนไม้เพื่อจะให้อาศัยเป็นที่พึ่งเพื่อพ้นอันตรายก็ได้ความเป็นอยู่ของคนเฮาในแต่ละวันนั้นเหมือนกับเวียนว่ายอยู่ในห่วงน้ำลึกจำเป็นที่จะต้องทำเกาะหรือที่พึ่งบางคนก็ออกบ้านไปได้พลิกบ้านสักกรรมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบางท่านก็ไปหงยาลวดไปอย่างก็มีบางท่านกินข้าวแรงแล้วรับลวดไปอย่างก็มีบางท่านก็ขี่ข้าวงายแล้วรับลวดไปอย่างก็มีบางท่านลูกเจ้าทำบ้านลูกบ่ขึ้นเนี่ยหลายสาเหตุทางนี้ทางนั้นโดยเฉพาะความรู้สึกนึกคิดซึ่งคิดไปในเรื่องต่างๆหากบ่มีหลักการนึกในการคิดก็จะเป็นผู้ที่เลื่อนลอยมีสติที่หาหลักบ่ได้เป็นผู้มีจิตใจที่เลื่อนลอยคนที่มีจิตใจเลื่อนลอยจะทำมันอย่างก็บ่ดีบ่ได้รับความสำเร็จพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนวิธีทำที่เพิ่งหรือเกาะเพื่อแก่ตัวเองว่าควรอาศัยความขยันหมั่นเพียรอาศัยความบ่ประมาทอาศัยความสำรวมระวังอาศัยการเอาชนะตัวเก่าชนะอื่นหมื่นแสนแต่บ่ชนะตัวเก่านี่ก็นักแก่ผู้ใดที่มีคุณธรรมดังที่ได้กล่าวนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีเกาะหรือมีสรณะที่เพิ่งดังนั้นวันหนึ่งเราควรพิจารณาว่ามีอันอย่างเป็นเกาะเป็นที่เพิ่งคุณธรรมประจำใจของเรานั่นก็คืออันอย่างถ้าเป็นคนขี้ค้านเป็นคนแสดงนั่นก็แสดงให้เห็นว่ากำลังทำลายตัวเองหรือเป็นคนประมาทเป็นคนบ่สำรวมระวังบ่ฝึกหัดทรมานจิตใจก็เท่ากับว่าปล่อยให้เป็นกิเลสปัดผันจิตใจไปในทางที่เสื่อมบ่สามารถช่วยตัวเองได้โดยเหตุผลดังที่ได้กล่าวนี่แหละและคุณธรรมจึงเป็นหลักปฏิบัติเป็นหลักของใจคำว่าธรรมะเราจะต้องกล่าวโดยสรุปว่าหลักของใจญาติโยมฟังธรรมะก็คือมีหลักของใจหลักของใจอันอย่างที่จะไม่ทำเมื่อเรามีความมั่นคงบ่คลอนแคลนอันยังมีหลักผู้นั้นย่อมจะปลอดภัยขับรถก็ต้องมีหลักมีความรู้มีความเข้าใจสามารถที่จะขับรถไปโดยปลอดภัยการดำรงชีวิตในลักษณะต่างๆก็ต้องอาศัยธรรมะเป็นหลักยิ่งวันนี้เป็นวันที่1ของเดือนเราก็จะต้องเริ่มแถม2 เดือนก็จะหมดปีทำแล้วนะวันหนึ่งเราอย่ากึดแต่ว่าเราจะหาเงินหารายได้โดยบ่คำนึงถึงจิตใจนะหลักที่แท้ของคนเรานั่นก็อยู่ที่ความรู้สึกนึกกึดนึกคิดมีหลักธรรมะในการดำเนินชีวิตที่เพิ่งก็คือที่เราได้พักอาศัยคนที่เราได้พักอาศัยหรือสิ่งต่างๆที่เราได้พักอาศัยเช่นพ่อแม่ที่เพิ่งบ้านเรือนเป็นที่เพิ่งการที่เราจะเพิ่งคนอื่นหรือสิ่งอื่นนั่นประการสำคัญขึ้นอยู่กับตัวเราจะต้องเพิ่งตัวเองไปโดยถ้าเราหวังแต่เพิ่งแต่สิ่งอื่นบ่คิดเพิ่งช่วยตัวเองแปลว่าบ่สามารถที่จะทำอย่างได้โดยตนเอง
จึงนับว่าเป็นการขาดคุณสมบัติที่สำคัญของชีวิตคนบางคนเพิ่งตัวเองได้เพิ่งคนอื่นบ่ได้คนประเภทนี้หมายถึงคนดีประเภทหนึ่งเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่เช่นเวลาเรียนตั้งใจเรียนเวลาทำงานตั้งใจทำงานแต่ว่านิสัยของเขานั่นแหละเป็นคนนิสัยคับแคบหันแก่ตัวหันแก่ได้ทำมาอย่างเพื่อมุ่งหวังเอาประโยชน์ส่วนตนมากกว่าที่จะเฉลี่ยผลประโยชน์ให้แก่ตนแก่คนอื่นบุคคลประเภทนี้แม้เขาจะเพิ่งตัวเองได้แต่ถึงคราวที่เขาจะเพิ่งคนอื่นนั้นมักจะมีปัญหาขัดข้องคนอื่นเขาจะบ่เต็มใจเขาจะบ่ช่วยเหลือเท่าที่ควรเพราะว่าเป็นคนมีอัธยาศัยน้ำใจนับว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะคนเฮานั้นต้องผูกพันกับคนอื่นเฮาต้องอาศัยคนอื่นพ้องคนอื่นอาศัยเฮาพ้องจึงเรียกว่าที่เพิ่งตัวเองก็ได้เพิ่งคนอื่นก็ได้บางคนเพิ่งคนอื่นก็ได้แต่เพิ่งตัวเองบ่ได้บุคคลประเภทนี้หมายถึงลูกหลานบางคนที่มีนิสัยติดอยู่กับพ่อกับแม่และทำนองเดียวกันพ่อแม่ก็เอาใจใส่อยู่ตลอดเวลารู้สึกว่ามีความฮักมีความเป็นห่วงบ่ปล่อยให้ลูกทำมาอย่างด้วยตนเองลูกจะทำมาอย่างก็ทำแทนเสียเองคนประเภทนี้เรียกว่าเลี้ยงไม่โตสักทีเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาบ่รู้จักช่วยเหลือตนเองมดบุญพ่อแม่ก็เหมือนกับว่ามดที่เพิ่งกำบ่เก่าเพราะว่ายามพ่อแม่มีกินขว้างเบอะขว้างบักคันพ่อแม่ตายละเป็นบ่ห้อยน้อยจาเป็นบ่แหลมแต้มแตะเนี่ยแสดงว่าเพิ่งแต่คนอื่นบ่เคยเพิ่งตัวเก่าเลยทำกับข้าวก็บ่จ้างเนี่ยกินก็บ่จ้างเนาะเนี่ยกินก็บ่จ้างกวาดหอกวาดเฮือนก็บ่จ้างจะกินข้าวก็ไปเซเว่นไปซื้อกับข้าวสำเร็จวันนั้นบังเอิญว่าคนทำกับข้าวสำเร็จบ่มาก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เปิดซ้อหาร้านก๋วยเตี๋ยววันนี้มาม่ามันผูกก็มาม่า3คาบก็มาม่าเลยทำมันอย่างบ่จ้างเป็นสักอย่างทอดไข่ดาวก็ดำใหญ่อะทอดไข่เจียวหรือไข่แผ่นไข่ฟูก็ดำอย่างไหม้หมดอะเปิดไฟโผล่นะก็เลยเป็นเยอะๆเพราะฉะนั้นทั้งอย่างบ่จ้างนะเป็นคนทำมันอย่างบ่ถูกก่อนที่จะเพิ่งคนอื่นต้องเพิ่งตัวเองว่าเฮาก็มี1สมอง2มือ2เท้าแม้กระทั่งในวัดในวาก็เหมือนกันพระเนนเถรน้อยรุ่นปัจจุบันรุ่นต่อไปวัดบางวัดเป็นมีตุลุงเป็นท่านพระครูเป็นเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเลขานุการตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วพอหลวงพ่อมรณภาพล้มหายตายจากผู้ที่เป็นเลขาก็รู้สึกว่าเขวละเนี่ยอย่างประจ้างละลูกพี่บ่มีแล้วหรอกบ่สร้างบางท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการประจำตำแหน่งนั้นประจำตำแหน่งนี้คือใจพระเดชก็มีพระคุณพอลูกพี่หมดวาระหรือเกษียณอายุ80เนาะยกเป็นที่มาซักเอาละบ่มีซักบ่มีสีเป็นที่เกรงขามสมัยเจ้าพระคุณสมเด็จหรือท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชาคณะของลำพูนเฮาก็หลายตนเพิ่นมีลูกน้องสมัยเจ้าคุณยานมงคลวัดมหาวันเจ้าคณะจังหวัดท่านเจ้าคุณเทพยานเวทีท่านเจ้าคณะจังหวัดลำพูนพระเทพมหาเจติยาพระพิบาลเนาะมาถึงพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเพิ่นก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดสืบกันมาอันนี้เพิ่นเป็นต้นคิดเป็นต้นแบบเป็นต้นไม้ลูกน้องก็เป็นการเป็นงานเข้ามาทีนี้ลูกหลานบางคนหรือส่วนมากต้องคิดว่าพ่อแม่เป็นที่พึ่งของเฮาได้ชั่วระยะหนึ่งนะเมื่อท่านมีกำลังกายกำลังใจนะระยะที่ท่านมีกำลังกายมีกำลังใจยังบ่แก่เกินควรหรือเมื่อยังมีชีวิตอยู่เฮาก็เพิ่งท่านได้หากว่าท่านชราหรือล้มหายตายจาก
เราก็จะต้องพร้อมที่จะรับภาระอย่างเรียกว่าเพิ่งคนอื่นได้และเพิ่งตัวเองได้คนบางคนเพิ่งตัวเองบ่ได้เพิ่งคนอื่นบ่ได้ประเภทนี้มักจะเป็นประเภทที่เกเรเสียความประพฤติตั้งแต่น้อยเป็นคนดื้อด้านว่ายากสอนยากเอาใจใส่ธุระการงานบ่สนใจในการศึกษาจนกระทั่งพ่อแม่เอื้อมระอาอาจจะตัดญาติตัดลูกไปเลยก็ได้เพราะความบ่เอาเรื่องเอาไหนของลูกนั่นเองบุคคลประเภทนี้เมื่อถึงคราวที่จะเพิ่งตัวเองก็เพิ่งบ่ได้เพราะว่าบ่ได้ทำอะไรหยังไว้เป็นคุณสมบัติของตัวเองบ่มีความรู้บ่ได้รับการศึกษาบ่ได้สร้างคุณงามความดีที่กระทำกับคนอื่นไว้แม้แต่พ่อแม่ยังเอื้อมระอาเอาลูกประเภทนี้จัดว่าเป็นลูกอนาถาช่วยตัวเองบ่ได้ถ้าพ่อแม่ล้มหายตายจากเป็นอันว่าหมดที่เพิ่งจะไปเพิ่งคนอื่นก็เพิ่งบ่ได้เพิ่งตัวเองก็เพิ่งบ่ได้แถมประเภทหนึ่งเพิ่งตัวเองได้เพิ่งคนอื่นได้ประเภทนี้เรียกว่าพยายามทำตนเองให้เป็นคนดีตั้งแต่เป็นละอ่อนว่านอนสอนง่ายตั้งใจขยันศึกษาเราเรียนหนังสือปฏิบัติตามความเหมาะสมรู้สึกว่าได้รับความเมตตาปรารถนาดีจากผู้ใหญ่บุคคลประเภทนี้เป็นนับว่าเป็นบุคคลที่ดีเลิศเพราะว่าสามารถที่จะห้ำเฮียนและก็เอาวิชาความรู้มาช่วยตัวเองได้เพิ่งตัวเองได้แล้วยังเพิ่งคนอื่นได้อย่างนี้เป็นความสุขสมบูรณ์ในชีวิตที่มีความสุขก็คือชีวิตที่อบอุ่นชีวิตที่มาว่าเวจะคิดอันยังจะทำอันยังก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือมีความหวังนั่นก็คือความสุขการที่คนเราจะมีสรณะที่เพิ่งเช่นมีญาติมิตรก็ต้องมีคุณธรรมมีความรู้มีความฉลาดก็เพราะว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจดีมีความเพียรโดยทั่วไปแล้วบุคคลผู้ที่ฮักธรรมมีความสนใจในธรรมย่อมเป็นคนใฝ่ดีเป็นคนฮักดีคนที่ใฝ่ดีฮักดีเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เป็นที่เปิ้งหรือสรณะได้จะสังเกตได้ว่าบางคนเกิดมาเป็นคนผู้มีความสนใจเช่นสนใจในการอ่านสนใจในการฟังสนใจในการศึกษาค้นคว้าพยายามที่จะเข้าหาผู้รู้บัณฑิตชนผู้มีความประพฤติดีคนที่มีความสนใจดังที่ได้กล่าวมาเนี่ยเรียกว่าคนใฝ่ดีหรือแสวงหาความดีแน่นอนว่าบุคคลประเภทนี้มีสรณะที่เปิ้งดังนั้นวันหนึ่งแม้เราจะมีธุระอย่างอื่นเช่นต้องทำมาหากินค้าขายต้องไปสังคมเข้าสังคมสมาคมหรือต้องไปรับผิดชอบดูแลในเรื่องของลูกของหลานถึงแม้ว่าจะมีธุระอันใดก็ตามเราจะอ้างว่าบ่มีเวลาแล้วบ่สนใจธรรมะใฝ่ใจในธรรมะปล่อยโอกาสปล่อยเวลาที่ดีผ่านไปนั่นก็เป็นการทำลายที่เพิ่งหรือโอกาสที่เราจะได้ที่เพิ่งจึงหมดไปดังนั้นเราควรที่จะใช้ชีวิตไปในลักษณะที่สนใจในเรื่องของคุณธรรมเป็นผู้ใคร่ในธรรมเป็นผู้ใฝ่ธรรมเราจะต้องเริ่มต้นสนใจตั้งแต่เรื่องของการฟังเช่นรายการวิทยุรายการอ่านหนังสือพิมพ์ดูทีวีหรือโทรทัศน์ก็ได้ฟังรายการผู้เจ้าจัดรายการตั้งแต่ตี 3 ตี 4 5 โมง 6 โมงตี 3 ตี 4ก็ขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาเนาะ4 โมง 5 โมงก็ฟังครูบาอินทรวัดสันปัญญางหลวง 103.75 เนาะแจ้งดีขวายงาม 6 โมงก็ฟังวัดจังกำที่วิทยุFM ละปูนหรือวิทยุลูกทุ่งเชียงใหม่วัดตลอดจนในที่วันเชียงใหม่เนี่ยฟังกันไปรายการข่าวรายการบันเทิงรายการโฆษณารายการเพลงเนาะบางคนก็ฟังเพลงไปโดยเฉพาะว่านันทนาการ
ถ้าเอาพิจารณาหรือเอาจำนวนของผู้ฟังมาเปรียบเทียบความสนใจในทางที่จะเป็นไปเพื่อคุณธรรมบ่น้อยเช่นถ้าจะมีรายการเทศหรือสนทนาในเรื่องที่เป็นสาระประโยชน์คนที่บ่ใฝ่ธรรมะฮักธรรมะจะปิดวิทยุโทรทัศน์เปลี่ยนจ้องอย่างไปเสาะฟังเพลงเนี่ยเขาทุกเจ้าเปิดเจอทุกเจ้าหมุนนีไหลนีหรือดูรายการอื่นๆที่ตนชอบซึ่งถ้าพิจารณาดูแล้วนับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเป็นธรรมดาของคนเฮาญาติโยมท่านผู้ฟังก็จะก้อยป้องกันจิตใจตนเองบ่ฮือประมาทหัวเมาเนาะหลงไหลในทางที่ผิดส่วนมากมีน้อยนะเพราะว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่ล่อใจได้ว่ามีประโยชน์มากเหมือนกับอาหารเช่นอาหารที่มีรสแปลกๆดูใจถูกใจคนถูกใจคนแม้จะขาดประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารน้อยคนก็ยังสนใจรับประทานอาหารที่มีสีสันตกแต่งประณีตแต่มีประโยชน์คุณค่าทางอาหารมากสิ่งของที่สวยงามมีสีสันดีแม้จะเป็นสิ่งที่ฮือโตดหรือมีประโยชน์น้อยคนก็ยังสนใจคือความต้องการในสิ่งนั้นแต่ถ้าสิ่งใดขาดสีสันบ่สวยบ่งามแต่ว่ามีประโยชน์มีคุณค่าคนกลับสนใจน้อยดังนั้นสินค้าต่างๆเขาจึงประดิษฐ์ทั้งสีสันเป็นเครื่องล่อหูล่อตาแล้วทำให้เกิดความสนใจสำหรับผู้ได้หันและได้ขายได้จึงเป็นหน้าที่ของเฮาซึ่งเป็นผู้ต้องการที่จะต้องพิจารณารู้จักเลือกเอาสิ่งที่ดีมีประโยชน์หรือถ้าจะเปรียบเหมือนกับว่าเฮาเลือกสิ่งของเช่นผลไม้ถ้าเฮาไปซื้อผลไม้ที่ตลาดเฮาจะต้องเลือกคิดว่าเราจะต้องเลือกคัดว่าผลไม้ลูกไหนเน่าเฮาก็ไม่เอาเฮาจะเลือกเอาเฉพาะผลไม้ที่ดีชั้นใดก็ชั้นนั้นเฮาจะทำให้ตัวของเฮาชีวิตของเฮาจิตใจของเฮาได้ประโยชน์เฮาจะต้องมีความสนใจใฝ่ธรรมะฉันนั้นเหมือนกันทีนี้นาถกรณธรรมแปลว่าธรรมะที่ทำให้มีที่พึ่งหมายความว่าที่พึ่งมีได้ต้องเกิดจากการกระทำที่แสดงออกมามากทางกายทางวาจาทางใจจะเป็นผลต่อเนื่องทำให้ผู้กระทำได้รับเป็นสรณะที่พึ่งและถ้าหากบ่ทำบ่ถูกทำบ่ดีจะทำลายที่พึ่งของตนเองข้อนี้คือท่านพิจารณาดูความสัมพันธ์เกี่ยวข้องของคนทั่วไปถ้าเป็นผู้รักดีปรารถนาดีผู้นั้นจะได้รับผลตอบแทนสนองในทางที่ดีเริ่มต้นตั้งแต่ความเป็นลูกถ้าเป็นผู้รักดีปรารถนาดีจะต้องสนใจใฝ่ในเรื่องคำสอนยินยอมที่จะปฏิบัติตามที่จะได้รับการสนองตอบได้รับการอุปการะเอาใจใส่เพิ่มพูนความดีเพื่อมีนักขึ้นตลอดจนกระทั่งเติบโตนักเรียนนิสิตนักศึกษาเริ่มต้นเข้าทำงานเข้าสู่สมาคมสังคมจะมีผลต่อเนื่องจากการกระทำของตัวเองคนเฮามีความดีมีธรรมะเป็นที่พึ่งอยู่ในตัวจะได้รับการสนองตอบเช่นครูบาอาจารย์คือความร่วมมือคือความช่วยเหลือญาติมิตรต่างป้องกันรักษาจะมีความเดือดร้อนก็มีผู้หันใจเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นที่มาแห่งสรณะที่พึ่งทั้งนั้นการที่คนเฮาจะได้รับการตอบสนองดังที่ได้กล่าวจะต้องเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้รักดีปรารถนาดีสนใจในความดีความดีนั้นก็จะเพิ่มเติมยิ่งขึ้นคนในโลกนี้มีอยู่สองประเภท1คนพาลปัญญาอ่อนประสนใจในทางดี2เป็นบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้ใฝ่ดีปรารถนาดีแสวงหาความดีอยู่ตลอดเวลาท่านเปรียบเหมือนคนดีกับคนบดีเหมือนแมงผึ้งกับแมงงนหรือแมลงวันแมลงผึ้งกับแมลงวัน
หรือแถมในย่าหนึ่งบนว่าคนมีอยู่สองประเภทหนึ่งคนละอย่างคนละอย่างหรือคนละแบบสองคนให้เข้ากันนะคนให้เข้ากันแมลงเพิ่งออกแสวงหาสิ่งที่หอมที่มีประโยชน์ของหอมอยู่ที่ไหนจะไปต่อมน้ำหวานเป็นห้อว่ากิ้งเกือกกลั้วเอาน้ำหวานจากสิ่งนั้นๆส่วนแมลงวันหรือแมงงนนั่นน่ะจะไปเสาะแสวงหาในสิ่งที่เหม็นที่เน่าเนาะของบูดของเน่าที่มีไหนจะไปแสวงหาในสถานที่นั้นๆธรรมชาติของสัตว์ทั้งสองประเภทนี้มีลักษณะแตกต่างกันฉันใดวิถีชีวิตของคนเฮาย่อมแตกต่างกันฉันนั้นคนที่ใฝ่ดีจักแสวงหาความดีเริ่มต้นด้วยการศึกษาคบหาสมาคมกันกับเพื่อนที่ดีส่วนคนที่เป็นอันธพาลก็เริ่มต้นดื้อด้านบ่สนใจใฝ่ดีแสวงหาแต่เพื่อนในทางที่จะให้ความเสียหายเช่นชอบไปในทางอบายมุขสุรายาเมากัญชาฝิ่นการพนันแสวงหาผลประโยชน์ในทางที่ผิดต่อตัวบทกฎหมายผิดต่อศีลธรรมแต่ยังฝืนกระทำในสิ่งนั้นๆเพราะว่าพื้นฐานจิตของเขาบาฮักดีคนบางคนถ้าถูกผู้ปรารถนาดีตักเตือนสั่งสอนยังเข้าใจผิดกึดไปว่าเขากลั่นแกล้งหรือบ่ฮื้อความสะดวกแก่ตัวแต่ถ้าผู้ใดตามใจถึงจะผิดก็อนุโลมผ่อนผันตัวไปบ่ห้ามปรามสั่งสอนปล่อยให้นำไปในทางที่ผิดกับหันบุคคลที่ตามใจปล่อยให้ตนเองทำความผิดเป็นสนิทชิดชอบในทางให้ความเคารพนับถือแสดงว่าจิตใจของเขานั่นน่ะฝักใฝ่ในทางชั่วหันความชั่วเห็นเป็นดีหันผิดเป็นถูกเนาะและเมื่อเขาแสวงหาแต่ในทางที่ผิดแสดงว่าเขาหลงคนที่หลงทางคือเดินทางไปด้วยความบ่รู้สึกเข้าใจว่าเป็นทางที่ถูกว่าหากว่าจะหู้ตัวก็สายเสียแล้วนะวิถีชีวิตของคนเฮาก็เหมือนกันเหมือนกับการแสดงว่าการเดินทางถ้าเริ่มในทางที่ถูกถึงแม้จะยากลำบากก็จะได้รับผลของความสุขสบายในภายหลัง ถ้าเดินทางในทางผิดก็จะสะดวกสบายในตอนต้นจะมีผลเป็นความเดือดร้อนตามมาในภายหลังสรณะที่พึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งของชีวิตแบ่งได้สองประเภทคือที่พึ่งเป็นส่วนภายนอกหมายถึงที่พึ่งทางกายเช่น บ้านเป็นที่พึ่งอาศัยหรือสิ่งของต่างๆที่เฮาใช้ได้เช่นรถยนต์รถไฟรถยนต์จะไปไหนมาไหนได้รับความสะดวกก็จัดได้ว่าเป็นที่พึ่งแถมอย่างหนึ่งก็คือที่พึ่งภายในหมายถึงความรู้สึกอบอุ่นในทางจิตใจการที่คนเฮาอยู่ที่ไหนจิตใจบ่ว่าเวนึกขึ้นมาแล้วได้รับความอบอุ่นเช่นเฮาอยู่คนเดียวในที่เปลี่ยวอยู่ในทางที่สงัดเงียบเฮาจะรู้สึกวางเวงแต่ถ้าเฮามีความรู้สึกที่มั่นใจอย่างใดอย่างหนึ่งเฮาจะรู้สึกว่าความวางเวงหรือความหวาดกลัวนั้นหมดไปการทำที่พึ่งจึงเป็นเรื่องที่ควรคิดวิธีจะทำที่พึ่งญาติโยมพระพุทธเจ้าตรัสเป็นพุทธโอวาทว่าการมีศีลเป็นที่พึ่งการที่ได้รับการศึกษามีความรู้มากก็เป็นที่พึ่งถ้าหากจะมีกิจกรรมการงานร่วมกันระหว่างคนเฮากับคนอื่นหรือเพื่อนร่วมงานถ้าเฮาเป็นคนบ่ที่บ่หันแก่ตัวบ่นิ่งดูดายพยายามขวนขวายช่วยเหลือในกิจกรรมการงานต่างๆก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เฮามีที่พึ่งข้อที่ส่อแสดงถึงความสัมพันธ์เกี่ยวข้องระหว่างตัวเฮากับคนอื่น
เราอยู่บ้านที่พ่อแม่ญาติพี่น้องก็แปลว่ามีพี่มีน้องแปลว่าเรามีประโยชน์เราอยู่วัดอยู่สถานการศึกษาเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลสถานที่ราชการก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นการที่เราเกี่ยวข้องจะต้องมีความผูกพันกันในเรื่องกิจการงานเมื่อคนเรามีการงานเขาก็ช่วยเหลือขวนขวายบัดนิ่งดูดายถ้าจะอู้ให้กว้างออกไปเช่นในสังคมสมาคมตลอดถึงประเทศชาติเรามีความรู้สึกว่าการกระทำของแต่ละบุคคลนั้นมีผลต่อเนื่องกันและกันที่สุดถ้าเราเกิดให้กว้างมองให้ลึกตรึกตรองให้ละเอียดจะรู้สึกว่ามีความผูกพันกันเช่นถ้าต่างประเทศเขามีศึกสงครามทำการต่อสู้ประหัตประหารลู่ประเทศกันเนาะผลย่อมกระทบกระเทือนมาถึงเฮาที่อยู่ในประเทศไทยเข้าของอาจจะแปลงอาจจะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งผูกพันเข้ามาทำให้ต้องมีส่วนได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนโดยไปเหมือนกับกองไฟถ้าเฮาอยู่ใกล้ก็จะฮ้อนห่างก็จะฮ้อนน้อยแต่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับความร้อนฉะนั้นเฮาอยู่ที่ไหนเฮาต้องให้ความสนใจในทำหน้าที่รู้จักหน้าที่เข้าใจหน้าที่ปฏิบัติคือถูกต้องตามหน้าที่วิถีชีวิตเราก็จะเกิดความมีคุณมีค่าเนาะฮู้คุณฮู้ค่าในการดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องท่องแท้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ดีที่เราจำเป็นจะต้องสร้างสรรค์พัฒนาหน้าที่ของการดำเนินชีวิตของเรานั่นถือว่าเป็นเพราะว่าการทำที่พึ่งด้วยธรรมะการทำที่พึ่งด้วยธรรมะเป็นจะใดญาติโยมลองฟังธรรมะเข้าใจอย่าก่อนว่าเป็นว่าที่พึ่งด้วยธรรมะด้วยที่พึ่งด้วยธรรมะมีอย่างพ้องที่เขาเข้าใจแล้วก็นำไปเป็นข้อพินิจพิจารณามีเรื่องเล่าว่ามีพระบาลีตรัสเอาไว้ว่าอุทาเนนัปปมาเถนะสัญญเมทะเมนะจะทีปังกยิราทะเมทาวียังโอโคนาภิกีรติแปลว่าผู้มีปัญญาควรทำที่เปิ้งที่น้ำคือกิเลสท่วมทับไม่ได้ด้วยธรรมะคือความขยันความบัพมาทความสำรวมการฝึกนะอธิบายว่าเกาะหรือที่เปิ้งอันเกษมในที่นี้หมายเอาเฉพาะพระอรหันตผลเป็นที่เปิ้งอันปลอดภัยจากสาครคือสังสาระอันลึกยิ่งเกาะอันที่นี้ก็คือกิเลสท่วมทับบ่ได้ท่านสอนให้เราสร้างเกาะด้วยธรรมะ4ประการก็คือความเพียรก็คืออุทธานะความไม่ประมาทคืออัปปมาทะความสำรวมกายวาจาคือสัญญมะการฝึกอินทรีย์ระวังตาไปเห็นรูปว่าสวยหูได้ยินเสียงไพเราะก็เมาตาหูเป็นต้นมียินดียินร้ายหันรูปฟังเสียงเป็นต้นมีเรื่องว่าพระจุรพันธกเป็นเจ้าเมืองราชคฤห์มีพี่น้องด้วยกัน2 คนพี่อ้ายชื่อว่ามหาปันธกตัวน้องล่าชื่อว่าชื่อปันธกนะเกิดในระหว่างต่างความจริงแม่ของจุรปันธกเป็นถึงลูกสาวของเศรษฐีเมืองราชคฤห์แต่ไปได้เสียกับคนใจของตัวจึงละอายบ่กล้าอยู่ที่เดิมชวนกันหนีไปอยู่ที่แห่งหนึ่งเชื่อว่าบ่มีไผฮู้จักตั้งต้องที่หั่นแหมเมื่อคันแก่ที่ดาออกสามีว่าต้องการไปเกิดที่บ้านเดิมสามีก็ถามว่าทำไมต้องไปเกิดที่หั่นล่ะเพราะว่าที่หั่นญาติที่นี่บ่มีญาติเลยการคลอดบุตรในสถานที่บ่มีญาติช่วยเหลือเป็นความลำบากภรรยาตอบแต่ที่บ้านบ่มีไผต้องการเฮาเธอก็ทราบดีบ่ใช่กาสามีออกความเห็นฉันกลัวจะถูกไล่พิกมาสามีก็บอกภรรยาก็บอกในเวลาลูกลำบากใจของพ่อแม่ย่อมอ่อนโยนต่อการช่วยเหลืออยู่เสมอ
ท่านคงบ่ถึงกับฆ่าเขาก็อ้ายเอ๋ยถ้าคุณบ่ได้บ่ไปฉันจะไปคนเดียวฝ่ายสามีพัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อยมาจนภรรยาบ่อาจจะคอยแหมต่อไปพอใกล้กำหนดคลอดเข้ามาเต็มทีใกล้เข้ามาถึงวันแล้ววันหนึ่งเมื่อสามีออกไปธุระนอกบ้านนางจึงสั่งเพื่อนบ้านใกล้เคียงไว้ให้ช่วยดูแลบ้านและบอกสามีว่านางได้กลับบ้านเดิมไปแล้วสามีปีกมาฟังตัวไปหาไปพบนางในหนต่างขณะนั้นภรรยาเขาคลอดแล้วเขาดีใจได้บุตรชายปรึกษากันว่าเดินทางปีกบ้านเดิมเพื่อสิ่งใดสิ่งนั้นได้สำเร็จแล้วอันจะบ่ต้องไปทำแล้วจึงชวนปีกต่อมานางตั้งครรภ์ต้องที่สองคงคลอดในทำนองเดียวกันกับต้องแรกจึงชื่อคนแรกว่ามหาปันทกลูกที่สองลูกคนที่สองชื่อว่าจุรปันทกเมื่อลูกทั้งสองใหญ่หน้ากล้าบานได้ยินละอ่อนและ ได้ยินเด็กๆด้วยการห้องกันว่าตาคนนี้ว่าลุงตาคนนี้ว่าลุงของตัวบ่มีจึงถามแม่ว่าแม่บอกว่าตระกูลของตาอยู่ในเมืองราชคฤห์เป็นเศรษฐีมหาปันทกจึงรบเร้าให้แม่พาไปหาตากระยายเมื่อภรรยานำเรื่องนี้ปรึกษาสามีคงบักกล้าไปอย่างเดิมภรรยาบอกว่าพ่อแม่ของนางคงบ่โหดร้ายถึงกับกินเลือดกินเนื้อผู้เป็นลูกเป็นหลานก็อ้ายเอ๋ยฝ่ายสามีบอกว่าฮื้อปลาละอ่อนทั้งสองไปได้แต่จะฮื้อเข้าหน้าพ่อตาแม่ยายนั้นเบานี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะฐานะเดิมของเขาเป็นเพียงคนรับใช้อินเดียนั่นน่ะกลัวนายมากเพราะตนอยู่ในวันหน้าต่ำสองสามีภรรยาตกลงใจกันพาลูกทั้งสองไปหาพ่อเมียแม่เมียนะพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อหลวงแม่หลวงไปพักอยู่ที่ศาลาหน้าเมืองก่อนบอกเรือนและถนนฮื้อละอ่อนเข้าไปหาคุณตาคุณยายส่วนตนรออยู่ที่หน้าศาลาหน้าเมืองเศรษฐียังโกรธอยู่แต่เนื่องจากหันลูกเป็นลูกไม่ยิงจึงมอบทรัพย์จำนวนหนึ่งบอกให้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ตามใจชอบแต่อย่าเข้าไปให้หันหน้าส่วนหลานทั้งสองเศรษฐีจะรับเลี้ยงไว้สองสามีภรรยารับทรัพย์และปิกไปอยู่ที่เดิมเศรษฐีเลื่อมใสในพุทธศาสนาไปฟังธรรมเทศนาของพุทธเจ้าและชอบปามหาปันทกไปจนมหาปันทกมีจิตใจอ่อนโยนน้อมไปในการบวชจึงขออนุญาตเศรษฐีผู้เป็นตาบอกว่าการบวชของหลานเป็นความสุขของตามากกว่าการบวชของคนทั่วโลกถ้าคิดว่าบวชอยู่ได้จึงจงบวชเถิดมหาปันทกบวชได้พระเถระผู้ถือการบิณฑบาตเป็นวัดรูปหนึ่งเป็นอุปชามาเมินมานานมหาปันทกก็ได้บรรลุอรหัตผลเมื่อท่านได้รับความสุขสูงสุดเท่าที่มนุษย์จะพึงได้แล้วท่านก็นึกถึงน้องเบาอยากจะให้ได้รับความสุขเช่นกันจึงไปขออนุญาตคุณตาเมื่อน้องเบาบวชแถมเศรษฐีก็อนุญาตจึงอยู่แม้เศรษฐีจะนับถือพุทธศาสนาก็ตามจะไม่คนถามถึงแม่ของหลานว่าเป็นไผเศรษฐีตอบว่าเป็นบุตรที่หนีไปดังนี้บ่ฮู้สึกว่าละอายอยู่ห้องเมื่อมหาปันทกปรารภอยากจะให้น้องบ่าวบวชเศรษฐีจึงอนุญาตอย่างง่ายดายจุรปันทกบวชแล้วพี่ชายศึกษาศีลสมาธิปัญญาแต่ปรากฏว่าจุรปันทกนั้นสมองทึมนะแม้ข้อธรรมะข้อเพียงเท่านี้ดอกโกนุชมีกลิ่นหอมบานแต่เช้ากลิ่นย่อมกลุ่นไปเสมอฉันใดเธอจงมองพระอังคีรสของพระพุทธเจ้าผู้รุ่งโรจน์อยู่เหมือนพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างกลางหาวฉะนั้นจุรปันทกท่องอยู่4 เดือนก็จำบ่ได้ห้องว่าโง่อย่างขนาดนักเมื่อพุทธเจ้าทรงสอนถูกทางก็สามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ท่านว่าเหตุที่จุรปันทกปัญญาทึมนั้นกรรมเก่าคือในศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับนามว่ากัสสปะท่านบวชในศาสนานั้นเป็นผู้มีปัญญาดีภิกษุรูปหนึ่งเป็นคนเขาท่องปริยัติธรรมอยู่จุรปันทกไข้หัวใส่นะเยาะเย้ยบ่าคิงมันง่าวนี่ยังอันใหญ่เนาะวิบากกรรมจึงทำให้จุรปันทกเป็นคนเขาในกาลบัดนี้
มหาพันทกขันแล้วน้องของตนเป็นผู้อาภัพจึงบอกให้ซึกไปเถอะว่าจุลพันทกผู้น้องบาปาธนาซึกยังมีความอาลัยเวลานั้นมหาพันทกเป็นเจ้าหน้าที่พัทธุเทศวันนั้นหมอชีวกโกมารพัฒนิมนต์ตู้เจ้า500 ตนมหาพันทกตอบว่ากับผมนิมนต์ฉันที่บ้านถึงหมดพวกนี้รวมทั้งพระพุทธเจ้าแต่มีภิกษุโง่รูปหนึ่งนะโยมไม่เจริญงอกงามแต่มาเว้นภิกษุรูปนี้เสียนอกนั้นรับนิมนต์ให้ได้จุลพันทกได้ยินนั้นเสียใจมากโป่งตกตุเจ้าบ่ครบมี449 ตนเว้นตนเสียจะไปอยู่วันลงขึ้นจุลพันทกออกจากวัดแต่เจ้าจะไปซึกและวันนั้นพุทธเจ้าตรวจดูในสัตว์โลกในข่ายคือพยานว่าจุลพันทกเธอจะไปไหนตามกระแสของเสียงแสงธรรมจะไปซึกพระพุทธเจ้าข้าจุลพันทกเธอบวชในสำนักของเฮาเธอบวชอุทิศให้เฮาเมื่อถูกพี่ชายขับไล่แล้วเธอจะไปนี่อย่างมานี่เธอมาอยู่กับฉันนี่พุทธเจ้าก็เลย หาผ้ามาผืนหนึ่งก็คือบริกรรมคาถาว่าระโชหะระนังระชังหรติหรือผ้านี้สะอาดแท้อาศัยภพนี้ในที่สุดก็บรรลุพระอรหัตมรรคอรหัตผลได้อันนี้ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายคนเฮานั่นแข่งบุญแข่งวาสนากันบ่ได้เนาะแข่งบารมีกันบ่ได้แข่งอายุอานามนี่พอจะแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาบ่ได้จึงนำมาเป็นอุทาหรณ์เตือนจิตสกิจใจให้บรรดาญาติโยมสาธุชนคนมีปัญญาย่อมตั้งตนด้วยทุนทรัพย์แม้น้อยๆเหมือนคนก่อไฟกองน้อยคือลุกเป็นไฟกองใหญ่ได้ฉะนั้นเมื่อทรงปรารภถึงโลกุตระสมบัติอันพระจุลพันทกได้แล้วจึงว่าได้ที่เพิ่งอันเกษมสูงสุดในที่สุดวันนี้รายการเสียงธรรมนำสุขก็ดีเสียงธรรมก่อนรับตาก็ดีผู้เอิญเจริญพรให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังแล้วขอมอบเป็นปฏิพรให้บรรดาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านนำไปเป็นข้อเตือนจิตสกิจใจก่อนนำรายการจากท่านไปก็ขอประกาศบอกเอิญเจริญพรวัดจังกรรมจะได้ตั้งธรรมมหาจักรเทศน์ดรชาดกในคืนวันที่29เดือนธันวาคมได้ตั้งกองบุญเอาไว้ว่าปีหนูชวดหนูจะรูวัวขานเสือเทาะกระต่ายมาโรงงูใหญ่มาเสงงูเล็กมาเมียมาแม่แปะวอกลิงละกาไก่กองบุญละ45กองกันละ45กองบุญละ99 บาทถ้าเป็นเจ้าภาพเจ้ากันตั้งแต่ชวดหนูถึงกุนหมูใกล้จ้างนี่กันละ 2,500 บาทแต่มันคงจะนับสำหรับญาติโยมที่มีปัจจัยน้อยเนาะเราก็ร่วมกันทำบุญเท่าที่ทำได้ชวดหนูก็45กองบุญถวายพระเจ้าประสงค์อย่า 2,500ก็ยังเหลือไว้ 2,000เอาเข้าวัดเนาะเป็นการก่อเติมผ้าป่าก็999กองละ99 บาทนอกนั้นก็แล้วแต่ญาติโยมจะร่วมบุญกันตามเจตนาจะได้ทอดผ้าป่าโดยวันที่30ธันวาเนาะเป็นวันตั้งธรรมมหาจักรเทศธรรมมหาจักรโดยขวนข้าวติ๊บไผ่มีถั่วดินเนาะงาขาวงาดำงานุกเข้าน้ำเพิงน้ำอ้อยเอามาร่วมกันได้ข้าวสารนะเอามาร่วมเป็นข้าวกวนข้าวติ๊บเนาะเข้ามัทุปายาตนะข้าวติ๊บพระเจ้าประสงค์ก็เทศทำไปมอบบรรณาการแก่ญาติโยมที่เพิ่นมาทำบุญวันที่1 มกราคมก็สืบชะตา31ก็สวดมนต์ข้ามปีทำเป็นการภายในส่งเฟซส่งไลน์ออกเฟซออกไลน์ให้ญาติโยมได้ฟังกันได้วันนี้ก็สมสมัยได้เวลาจะขอนำรายการจากท่านไปก่อนสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกพุทโธบังซ้ายธัมโมบังขวาสังโฆบังกายาอรหังบังเกสาอรหังพุทโธนะโมพุทธายะกึศจะได้ค่อยใจถึงแปลงใจถึงก็โทรศัพท์หาที่061-547-6539ให้ขินไข่ตางานทำบุญกองทุนเข้ากวนบาทหยาดพระธรรมนำชีวิตกองทุนอาหารเยาวชนอาหารกลางวันแก่น้องๆหนูๆโรงเรียนวัดช้างคำพระสงฆ์องค์สมณเณรกะน้ำกะไฟก็
ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาโลตัสธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ทาธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ทาหมายเลขบัญชีก็531-005-9903 ได้ตามที่มีความพร้อมสาธาโสถีพระวันตุโวอายุวันโนสุขังปะลังขอเจริญพรณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระโพธิญาณเถระหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงเรื่องคำถามและคำตอบแนวการปฏิบัติธรรมพระสุญโญภิกขุพระภิกษุชาวอเมริกันจดบันทึกเป็นภาษาอังกฤษเมื่อลาสิกขาแล้วท่านได้พิมพ์เผยแผ่เป็นธรรมทานต่อมามีผู้แปลเป็นภาษาไทยและหลวงพ่อชาให้พระวีรพลเตชะปัญโยแห่งวัดหนองป่าพงสอบทานแล้วจึงได้พิมพ์ฉบับภาษาไทย 1. ผมได้ภาคเพียรอย่างหนักในการปฏิบัติกรรมฐานแต่ยังไม่มีทีท่าว่าจะได้ผลคืบหน้าเลยเรื่องนี้สำคัญมากอย่าพยายามที่จะเอาอะไรในการปฏิบัติความอยากอย่างแรงกล้าที่จะหลุดพ้นหรือรู้แจ้งนั้นจะเป็นความอยากที่ขวางกั้นท่านจากการหลุดพ้นท่านจะเพียรพยายามอย่างหนักตามใจท่านก็ได้จะเร่งความเพียรทั้งกลางวันกลางคืนก็ได้แต่ถ้าการฝึกปฏิบัตินั้นยังประกอบด้วยความอยากที่จะบรรลุเห็นแจ้งแล้วท่านจะไม่มีทางที่จะพบความสงบได้เลยแรงอยากจะเป็นเหตุให้เกิดความสงสัยและความกระวนกระวายใจไม่ว่าท่านจะฝึกปฏิบัติมานานเท่าใดหรือหนักเพียงใดปัญญาที่แท้จะไม่เกิดขึ้นจากความอยากนั้นดังนั้นจงเพียรแต่ละความอยากเสียจงเฝ้าดูจิตและกายอย่างมีสติแต่อย่ามุ่งหวังที่จะบรรลุถึงอะไรอย่ายึดมั่นถือมั่นแม้ในเรื่องการฝึกปฏิบัติหรือในการรู้แจ้ง 2. เรื่องการหลับนอนล่ะควรจะนอนมากน้อยเพียงใดอย่าถามเลยตอบให้ไม่ได้บางคนหลับนอนคืนละประมาณ4 ชั่วโมงก็พออย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือท่านเฝ้าดูและรู้จักตัวของท่านเองถ้าท่านนอนน้อยจนเกินไปท่านก็จะไม่สบายกายทำให้คุมสติไว้ได้ยากถ้านอนมากเกินไปจิตใจก็จะตื้อเฉื่อยชาหรือซัดสายจงหาสภาวะที่เหมาะกับตัวท่านเองตั้งใจเฝ้าดูกายและจิตจนท่านรู้ระยะเวลาหลับนอนที่พอเหมาะสำหรับท่านถ้าท่านรู้สึกตัวตื่นแล้วยังซุกของงีบต่อไปอีกนี่เป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองจงมีสติรู้ตัวทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้น 3. เรื่องการขบฉันควรจะฉันอาหารมากน้อยเพียงใดการขบฉันก็เหมือนกับการหลับนอนต้องรู้จักตัวเองอาหารต้องบริโภคให้เพียงพอตามความต้องการของร่างกายจงมองอาหารเหมือนยารักษาโรคฉันมากไปจนง่วงนอนหลังฉันอาหารหรือเปล่าอ้วนขึ้นทุกวันหรือเปล่าจงหยุดแล้วสำรวจกายและจิตของท่านไม่จำเป็นต้องอดอาหารจงทดลองฉันอาหารตามปริมาณมากน้อยต่างๆหาปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายใส่อาหารที่จะฉันทั้งหมดลงในบาตรตามแบบธุดงค์วัด
แล้วท่านจะกะปริมาณอาหารที่จะฉันได้ง่ายเฝ้าดูตัวท่านเองอย่างถี่ถ้วนขณะที่ฉันจงรู้จักตัวเองสาระสำคัญของการฝึกปฏิบัติของเราเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรพิเศษที่ต้องทำไปมากกว่านี้จงเฝ้าดูเท่านั้นสำรวจตัวท่านเองเฝ้าดูจิตแล้วท่านจึงจะรู้ว่าอะไรคือสภาวะที่พอเหมาะสำหรับการฝึกปฏิบัติของท่าน 4. จิตของชาวเอเชียและชาวตะวันตกแตกต่างกันหรือไม่โดยพื้นฐานแล้วไม่แตกต่างกันดูจากภายนอกขนบธรรมเนียมประเพณีและภาษาที่ใช้อาจดูต่างกันแต่จิตของมนุษย์นั้นเป็นธรรมชาติซึ่งเหมือนกันหมดไม่ว่าชาติใดภาษาใดความโลภและความเกลียดก็มีเหมือนกันทั้งในจิตของชาวตะวันออกหรือชาวตะวันตกความทุกข์และความดับแห่งทุกข์ก็เหมือนกันในทุกๆคน 5. เราควรอ่านตำรับตำรามากๆหรือศึกษาพระไตรปิฎกด้วยหรือไม่ในการฝึกปฏิบัติพระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่อาจค้นพบได้ด้วยตำราต่างๆถ้าท่านต้องการจะรู้เห็นจริงด้วยตัวของท่านเองว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนอะไรท่านไม่จำเป็นต้องวุ่นวายกับตำรับตำราเลยจงเฝ้าดูจิตของท่านเองพิจารณาให้รู้เห็นว่าความรู้สึกต่างๆเวทนานั้นเกิดขึ้นและดับไปอย่างไรความนึกคิดเกิดขึ้นและดับไปอย่างไรอย่าได้ผูกพันอยู่กับสิ่งใดเลยจงมีสติอยู่เสมอเมื่อไม่มีอะไรหรือมีอะไรเกิดขึ้นจะได้รู้ได้เห็นนี่คือทางที่จะบรรลุถึงสัจธรรมของพระพุทธองค์จงเป็นปกติธรรมดาตามธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำขณะอยู่ที่นี่เป็นโอกาสแห่งการฝึกปฏิบัติเป็นธรรมะทั้งหมดเมื่อท่านทำวัดสวดมนต์อยู่พยายามให้มีสติถ้าท่านกำลังเทกระโถนหรือล้างส้วมอยู่อย่าคิดว่าท่านกำลังทำบุญทำคุณให้กับผู้หนึ่งผู้ใดมีธรรมะอยู่ในการเทกระโถนนั้นอย่ารู้สึกว่าท่านกำลังฝึกปฏิบัติอยู่เฉพาะเวลานั่งขัดสมาธิเท่านั้นพวกท่านบางคนบ่นว่าไม่มีเวลาพอที่จะทำสมาธิภาวนาแล้วเวลาหายใจเล่ามีเพียงพอไหมการทำสมาธิภาวนาของท่านคือการมีสติระลึกรู้และการรักษาจิตให้เป็นปกติตามธรรมชาติในการกระทำทุกอิริยาบถ 6. ทำไมพวกเราจึงไม่มีการสอบอารมณ์กับอาจารย์ทุกวันถ้าท่านมีคำถามเชิญมาถามได้ทุกเวลาแต่ที่นี่เราไม่จำเป็นจะต้องมีการสอบอารมณ์กันทุกวันถ้าตอบปัญหาเล็กๆน้อยๆทุกๆปัญหาของท่านท่านก็จะไม่มีทางรู้เท่าทันถึงการเกิดดับของความสงสัยในใจท่านเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้ที่จะสำรวจตัวท่านเองสอบถามตัวท่านเองจงตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาทุกๆครั้งแล้วจงนำคำสอนนี้ไปเปรียบเทียบกับการฝึกปฏิบัติของท่านเองว่าเหมือนกันหรือไม่ต่างกันหรือไม่ทำไมท่านจึงมีความสงสัยอยู่ใครคือผู้ที่สงสัยนั้นโดยการสำรวจตัวเองเท่านั้นจะทำให้ท่านเข้าใจได้ 7. บางครั้งกังวลใจอยู่กับพระวินัยของพระสงฆ์ถ้าหากฆ่าแมลงโดยบังเอิญแล้วจะผิดไหมศีลหรือพระวินัยและศีลธรรมเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการฝึกปฏิบัติของเราแต่ท่านต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นในกฎเกณฑ์ต่างๆอย่างงมงายในการฆ่าสัตว์หรือการละเมิดข้อห้ามอื่นๆนั้นมันสำคัญที่เจตนาท่านย่อมรู้อยู่แก่ใจของท่านเองอย่าได้กังวลกับเรื่องพระวินัยให้มากจนเกินไปถ้านำมาปฏิบัติอย่างถูกต้องก็จะช่วยส่งเสริมการฝึกปฏิบัติแต่พระภิกษุบางรูป
กังวลกับกฎเกณฑ์เล็กๆน้อยๆมากเกินไปจนนอนไม่เป็นสุขพระวินัยไม่ใช่ภาระที่ต้องแบกในการปฏิบัติของเราที่นี่มีรากฐานคือพระวินัยพระวินัยรวมทั้งธุดงควัตรและการปฏิบัติภาวนาการมีสติและการสำรวมระวังในกฎระเบียบต่างๆตลอดจนในศีล227ข้อนั้นให้คุณประโยชน์อันใหญ่หลวงทำให้มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายไม่ต้องพะวงว่าจะต้องทำตนอย่างไรดังนั้นท่านก็หมดเรื่องต้องครุ่นคิดและมีสติดำรงอยู่แทนพระวินัยทำให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างกลมกลืนและชุมชนก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นลักษณะภายนอกทุกๆคนดูเหมือนกันและปฏิบัติอย่างเดียวกันพระวินัยและศีลธรรมเป็นบันไดอันแข็งแกร่งนำไปสู่สมาธิยิ่งและปัญญายิ่งโดยการปฏิบัติอย่างถูกต้องตามพระวินัยของพระสงฆ์และธุดงควัตรทำให้เรามีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆและต้องจำกัดจำนวนบริขารของเราด้วยดังนั้นที่นี่เราจึงมีการปฏิบัติที่ครบถ้วนตามแบบของพระพุทธเจ้าคือการงดเว้นจากความชั่วและทำความดีมีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆตามความจำเป็นขั้นพื้นฐานชำระจิตให้บริสุทธิ์โดยการเฝ้าดูจิตและกายของเราในทุกๆอิริยาบถเมื่อนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่หรือนอนอยู่จงรู้ตัวของท่านเอง 8. จะทำอย่างไรเมื่อสงสัยบางวันวุ่นวายใจด้วยความสงสัยในเรื่องการปฏิบัติหรือในความคืบหน้าหรือในอาจารย์ความสงสัยนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกคนเริ่มต้นด้วยความสงสัยท่านอาจได้เรียนรู้อย่างมากมายจากความสงสัยนั้นที่สำคัญก็คือท่านอย่าถือเอาความสงสัยนั้นเป็นตัวเป็นตนนั่นคืออย่าตกเป็นเหยื่อของความสงสัยซึ่งจะทำให้จิตใจของท่านหมุนวนเป็นวัฏฏะอันไม่มีที่สิ้นสุดแทนที่จะเป็นเช่นนั้นจงเฝ้าดูกระบวนการเกิดดับของความสงสัยของความฉงนสนเท่ดูว่าใครคือผู้ที่สงสัยดูว่าความสงสัยนั้นเกิดขึ้นและดับไปอย่างไรแล้วท่านจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความสงสัยอีกต่อไปท่านจะหลุดพ้นออกจากความสงสัยและจิตของท่านก็จะสงบท่านจะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นและดับไปอย่างไรจงปล่อยวางสิ่งต่างๆที่ท่านยังยึดมั่นอยู่ปล่อยวางความสงสัยของท่านและเพียงแต่เฝ้าดูนี่คือที่สิ้นสุดของความสงสัย 9. ท่านอาจารย์มีความเห็นเกี่ยวแก่วิธีฝึกปฏิบัติวิธีภาวนาวิธีอื่นๆอย่างไรทุกวันนี้ดูเหมือนว่าจะมีอาจารย์มากมายและมีแนวทางการทำสมาธิวิปัสสนาหลายแบบจนทำให้สับสนมันก็เหมือนกับการจะเข้าไปในเมืองบางคนอาจจะเข้าเมืองทางทิศเหนือทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ทางถนนหลายสายโดยมากแล้วแนวทางภาวนาก็แตกต่างกันเพียงรูปแบบเท่านั้นไม่ว่าท่านจะเดินทางสายหนึ่งสายใดเดินช้าหรือเดินเร็วถ้าท่านมีสติอยู่เสมอมันก็เหมือนกันทั้งนั้นข้อสำคัญที่สุดก็คือแนวทางภาวนาที่ดีและถูกต้องจะต้องนำไปสู่การไม่ยึดมั่นถือมั่นลงท้ายแล้วก็ต้องปล่อยวางแนวทางภาวนาทุกรูปแบบด้วยผู้ปฏิบัติต้องไม่ยึดมั่นแม้ในตัวอาจารย์แนวทางใดที่นำไปสู่การปล่อยวางสู่การไม่ยึดมั่นถือมั่นก็เป็นทางปฏิบัติที่ถูกต้องท่านอาจจะอยากเดินทางไปศึกษากับอาจารย์ท่านอื่นอีกและลองปฏิบัติตามแนวทางอื่นบ้างก็ได้พวกท่านบางคนก็ทำเช่นนั้นนี่เป็นความต้องการตามธรรมชาติท่านจะรู้ว่าแม้ได้ถามคำถามนับพันคำถามก็แล้วและก็มีความรู้เรื่องแนวทางปฏิบัติอื่นๆก็แล้วก็ไม่อาจจะนำท่านเข้าถึงสัจธรรมได้ในที่สุด
ท่านก็จะรู้สึกเบื่อหน่าย ท่านจะรู้ว่าเพียงแต่หยุดและสำรวจตรวจสอบดูจิตของท่านเองเท่านั้นท่านก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนอะไรไม่มีประโยชน์ที่จะแสวงหาออกไปนอกตัวเองผลที่สุดท่านต้องหันกลับมาเผชิญหน้ากับสภาวะที่แท้จริงของตัวท่านเองตรงนี้แหละที่ท่านจะเข้าใจธรรมะได้ 10. มีหลายครั้งหลายหนที่ดูเหมือนว่าพระหลายรูปที่นี่ไม่ฝึกปฏิบัติดูท่านไม่ใส่ใจธรรมหรือขาดสติเรื่องนี้กวนใจมากมันไม่ถูกต้องที่จะคอยจับตาดูผู้อื่นนี่ไม่ช่วยการฝึกปฏิบัติของท่านเลยถ้าท่านรำคาญใจก็จงเฝ้าดูความรำคาญใจในใจของท่านถ้าศีลของผู้อื่นบกพร่องหรือเขาเหล่านั้นไม่ใช่พระที่ดีก็ไม่ใช่เรื่องของท่านที่จะไปตัดสินท่านจะไม่เกิดปัญญาจากการจับตาดูผู้อื่นพระวินัยเป็นเครื่องช่วยในการทำสมาธิภาวนาของท่านไม่ใช่อาวุธสำหรับใช้ติเตียนหรือจับผิดผู้อื่นไม่มีใครสามารถฝึกปฏิบัติให้ท่านได้หรือท่านก็ไม่สามารถปฏิบัติให้ผู้อื่นได้จงมีสติใส่ใจในการฝึกปฏิบัติของตัวท่านเองและนี่คือแนวทางของการปฏิบัติ 11. ระมัดระวังอย่างยิ่งที่จะสำรวมอินทรีย์ทอดสายตาลงต่ำเสมอและกำหนดสติอยู่กับการกระทำทุกอย่างแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นขณะที่กำลังฉันอาหารอยู่ใช้เวลานานและพยายามรู้สัมผัสทุกอย่างเป็นต้นว่าเคี้ยวรู้รสกลืนรู้รสกำหนดรู้ด้วยความตั้งใจทุกขั้นตอนและระมัดระวังแบบนี้ปฏิบัติถูกต้องหรือไม่การสำรวมอินทรีย์นั้นเป็นการปฏิบัติถูกต้องแล้วเราจะต้องมีสติในการฝึกเช่นนั้นตลอดทั้งวันแต่อย่าควบคุมให้มากเกินไปเดินฉันและปฏิบัติตนให้เป็นธรรมชาติให้มีสติระลึกรู้ตามธรรมชาติถึงสิ่งที่กำลังเป็นไปในตัวท่านอย่าบีบบังคับการทำสมาธิภาวนาของท่านและอย่าบีบบังคับตนเองไปจนดูหน้าขันซึ่งก็เป็นตัณหาอีกอย่างหนึ่งจงอดทนความอดทนและความทนได้เป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าท่านปฏิบัติตนเป็นปกติตามธรรมชาติและมีสติระลึกรู้อยู่เสมอปัญญาที่แท้จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วย 12. จำเป็นไหมที่จะต้องนั่งภาวนาให้นานๆไม่จำเป็นต้องนั่งภาวนานานนับเป็นหลายชั่วโมงบางคนคิดว่ายิ่งนั่งภาวนานานเท่าใดก็จะยิ่งเกิดปัญญามากเท่านั้นเคยเห็นไก่กกอยู่ในรังของมันทั้งวันนับเป็นวันๆปัญญาที่แท้เกิดจากการที่เรามีสติในทุกๆอิริยาบถการฝึกปฏิบัติของท่านจะต้องเริ่มขึ้นทันทีที่ท่านตื่นนอนตอนเช้าและต้องปฏิบัติให้ต่อเนื่องไปจนกระทั่งนอนหลับไปอย่าไปห่วงว่าท่านจะต้องนั่งภาวนาให้นานๆสิ่งสำคัญก็คือท่านเพียงแต่เฝ้าดูไม่ว่าท่านจะเดินอยู่หรือนั่งอยู่หรือกำลังเข้าห้องน้ำอยู่แต่ละคนต่างก็มีทางชีวิตของตนเองบางคนต้องตายเมื่อมีอายุ50 ปีบางคนเมื่ออายุ65 ปีและบางคนเมื่ออายุ90 ปีฉันใดก็ฉันนั้นปฏิปทาของท่านทั้งหลายก็ไม่เหมือนกันอย่าคิดมากหรือกังวลในใจเรื่องนี้เลยจงพยายามมีสติและปล่อยทุกสิ่งให้เป็นไปตามปกติของมันแล้วจิตของท่านก็จะสงบมากขึ้นในสิ่งแวดล้อมทั้งปวงมันจะสงบนิ่งเหมือนหนองน้ำใสในป่าที่ซึ่งบรรดาสัตว์ป่าที่สวยงามและหายากจะมาดื่มน้ำในสระนั้นท่านจะเข้าใจถึงสภาวะธรรมของสิ่งทั้งปวงเรื่องสังขารในโลกอย่างแจ่มชัดท่านจะได้เห็นความมหัศจรรย์และแปลกประหลาดทั้งหลายเกิดขึ้นและดับไปแต่ท่านก็จะยังคงสงบอยู่เช่นเดิมปัญหาทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นแต่ท่านจะรู้ทันมันได้ทันทีนี่แหละคือสารติสุขของพระพุทธเจ้า
13. ยังคงมีความนึกคิดต่างๆมากมายจิตฟุ้งซ่านมากทั้งที่พยายามจะมีสติอยู่อย่าวิตกในเรื่องนี้เลยพยายามรักษาจิตของท่านให้อยู่กับปัจจุบันเมื่อเกิดรู้สึกอะไรขึ้นมาภายในจิตก็ตามจงเฝ้าดูมันและปล่อยวางอย่าแม้แต่หวังที่จะไม่ให้มีความนึกคิดเกิดขึ้นเลยแล้วจิตก็จะเข้าถึงสภาวะปกติตามธรรมชาติของมันไม่มีการแบ่งแยกระหว่างความดีและความชั่วร้อนและหนาวเร็วหรือช้าไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีตัวตนเลยอะไรก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นเมื่อท่านเดินบิณฑบาตไม่จำเป็นต้องทำอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่เดินและเห็นตามที่เป็นอยู่อย่ายึดมั่นอยู่กับการแยกตัวไปอยู่แต่ลำพังหรือกับการเก็บตัวไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดจงรู้จักตัวเองด้วยการปฏิบัติตนเป็นปกติตามธรรมชาติและเฝ้าดูเมื่อเกิดสงสัยจงเฝ้าดูมันเกิดขึ้นและดับไปมันก็ง่ายๆอย่ายึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดทั้งสิ้นเหมือนกับว่าท่านกำลังเดินไปตามถนนบางขณะท่านจะพบสิ่งกีดขวางทางอยู่เมื่อท่านเกิดกิเลสเครื่องเศร้าหมองจงรู้ทันมันและเอาชนะมันโดยปล่อยให้มันผ่านไปเสียอย่าไปคำนึงถึงสิ่งกีดขวางที่ท่านได้ผ่านมาแล้วอย่าวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่ได้พบจงอยู่กับปัจจุบันอย่าสนใจกับระยะทางของถนนหรือกับจุดหมายปลายทางทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าท่านผ่านอะไรไปอย่าไปยึดมั่นไว้ในที่สุดจิตจะบรรลุถึงความสมดุลตามธรรมชาติของจิตและเมื่อนั้นการปฏิบัติก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นและดับไปในตัวของมันเอง 14. ท่านอาจารย์เคยพิจารณาสูตรของเว่ยหลางของพระสังฆปรินายกนิกายเซนองค์ที่ 6บ้างไหมท่านเว่ยหลางหรือท่านฮุยเหนิงนั่นเองท่านฮุยเหนิงมีปัญญาเฉียบแหลมมากคำสอนของท่านลึกซึ้งยิ่งนักซึ่งไม่ใช่ของง่ายที่ผู้เริ่มต้นปฏิบัติจะเข้าใจได้แต่ถ้าท่านปฏิบัติตามศีลและด้วยความอดทนและถ้าท่านฝึกที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นท่านก็จะเข้าใจได้ในที่สุดครั้งหนึ่งลูกศิษย์คนหนึ่งอาศัยอยู่ในกุฏิหลังคามุงแฝกฤดูฝนนั้นฝนตกชุกและวันหนึ่งพายุก็พัดเอาหลังคาโวไปครึ่งหนึ่งเขาไม่ขวนขวายที่จะมุงมันใหม่จึงปล่อยให้ฝนรั่วอยู่อย่างนั้นหลายวันผ่านไปได้ถามถึงกุฏิของเขาเขาตอบว่าเขากำลังฝึกการไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่เป็นการไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยไม่ใช้หัวสมองมันก็เกือบจะเหมือนกับความวางเฉยของควายถ้าท่านมีความเป็นอยู่ดีและเป็นอยู่ง่ายๆถ้าท่านอดทนและไม่เห็นแก่ตัวท่านจึงจะเข้าใจซึ้งถึงปัญญาของท่านฮุยเหนิงได้ 15. ท่านอาจารย์เคยสอนว่าสมถะหรือสมาธิและวิปัสสนาหรือปัญญานี้เป็นสิ่งเดียวกันขอให้ท่านอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมได้ไหมนี่ก็เป็นเรื่องง่ายๆนี่เองสมาธิสมถะและปัญญาวิปัสสนานี้ต้องควบคู่กันไปเบื้องแรกจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่ได้โดยอาศัยอารมณ์ภาวนาจิตจะสงบตั้งมั่นอยู่ได้เฉพาะขณะที่ท่านนั่งหลับตาเท่านั้นนี่คือสมถะและอาศัยสมาธิเป็นพื้นฐานช่วยให้เกิดปัญญาหรือวิปัสสนาได้ในที่สุดแล้วจิตก็จะสงบไม่ว่าท่านจะนั่งหลับตาอยู่หรือเดินอยู่ในเมืองที่วุ่นวายเปรียบเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งท่านเคยเป็นเด็กบัดนี้ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วเด็กกับผู้ใหญ่นี้เป็นบุคคลเดียวกันหรือเปล่าท่านอาจจะพูดได้ว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งท่านก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นคนละคนกันในทำนองเดียวกันสมถะหรือวิปัสสนาก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นคนละเรื่องกันหรือเปรียบเหมือนอาหารกับอุจจาระ
อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งเดียวกันและถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนละสิ่งกันอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่พูดมานี้จงฝึกปฏิบัติต่อไปและเห็นจริงด้วยตัวของท่านเองไม่ต้องทำอะไรพิเศษไปกว่านี้ถ้าท่านพิจารณาว่าสมาธิและปัญญาเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วท่านจะรู้ความจริงได้ด้วยตัวของท่านเองทุกวันนี้ผู้คนไปยึดมั่นอยู่กับชื่อเรียกผู้ที่เรียกการปฏิบัติของพวกเขาว่าวิปัสสนาสมถะก็ถูกเหยียดหยามหรือผู้ที่เรียกการปฏิบัติของพวกเขาว่าสมถะก็จะพูดว่าจำเป็นต้องฝึกสมถะก่อนวิปัสสนาเหล่านี้เป็นเรื่องไร้สาระอย่าไปวุ่นวายคิดถึงมันเลยเพียงแต่ฝึกปฏิบัติไปแล้วท่านจะรู้ได้ด้วยตัวท่านเอง 16. ในการปฏิบัติของเราจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงฌานหรือไม่ไม่ฌานไม่ใช่เรื่องจำเป็นท่านจะต้องฝึกจิตให้มีความสงบและมีอารมณ์เป็นหนึ่งเอกคตาแล้วอาศัยอันนี้สำรวจตนเองไม่ต้องทำอะไรพิเศษไปกว่านี้ถ้าท่านได้ฌานในขณะฝึกปฏิบัตินี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่อย่าไปหลงติดอยู่ในฌานหลายคนชะงักติดอยู่ในฌานมันทำให้เพลิดเพลินได้มากเมื่อไปเล่นกับมันท่านต้องรู้ขอบเขตที่สมควรถ้าท่านฉลาดท่านก็จะเห็นประโยชน์และขอบเขตของฌานเช่นเดียวกับที่ท่านรู้ขั้นความสามารถของเด็กและขั้นความสามารถของผู้ใหญ่ 17. ทำไมเราต้องปฏิบัติตามธุดงควัตรเช่นฉันอาหารเฉพาะแต่ในบาตรเท่านั้นธุดงควัตรทั้งหลายล้วนเป็นเครื่องช่วยให้ทำลายกิเลสเครื่องเศร้าหมองการปฏิบัติตามข้อที่ว่าให้ฉันแต่อาหารในบาตรทำให้เรามีสติมากขึ้นระลึกว่าอาหารนั้นเป็นเสมือนยารักษาโรคถ้าเราไม่มีกิเลสเครื่องเศร้าหมองแล้วมันก็ไม่สำคัญว่าเราจะฉันอย่างไรแต่เราอาศัยธุดงควัตรทำให้การปฏิบัติของเราเป็นไปอย่างง่ายๆพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงบัญญัติธุดงควัตรไว้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพระภิกษุทุกองค์แต่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติธุดงควัตรสำหรับพระภิกษุผู้ประสงค์จะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดธุดงควัตรเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาในศีลเพราะฉะนั้นช่วยเพิ่มความมั่นคงและความเข้มแข็งของจิตใจเราข้อวัดทั้งหลายเหล่านี้มีไว้ให้ท่านปฏิบัติอย่าคอยจับตาดูว่าผู้อื่นปฏิบัติอย่างไรจงเฝ้าดูจิตของตัวท่านเองและดูว่าอะไรจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านกฎข้อที่ว่าเราต้องไปอยู่กุฏิจะกุฏิใดก็ตามที่กำหนดไว้ให้เราเป็นกฎที่เป็นประโยชน์เช่นเดียวกันมันช่วยกันไม่ให้พระติดที่อยู่ถ้าผู้ใดจากไปแล้วและกลับมาใหม่ก็จะต้องไปอยู่กุฏิใหม่การปฏิบัติของพวกเราเป็นเช่นนี้คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด18. ถ้าหากว่าการใส่อาหารทุกอย่างรวมลงในบาตรเป็นสิ่งจำเป็นแล้วทำไมท่านอาจารย์จึงไม่ปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกันท่านคิดว่าไม่สำคัญหรือที่อาจารย์จะต้องทำตัวเป็นตัวอย่างแก่ศิษย์ถูกแล้วอาจารย์ควรจะทำเป็นตัวอย่างแก่ลูกศิษย์ของตนไม่ถือว่าท่านติท่านซักถามได้ทุกอย่างที่อยากทราบแต่ว่ามันก็สำคัญที่ท่านต้องไม่ยึดอยู่กับอาจารย์ถ้าดูจากภายนอกอาจารย์ปฏิบัติดีพร้อมหมดก็คงจะแย่มากพวกท่านทุกคนก็จะพากันยึดติดในตัวอาจารย์ยิ่งขึ้นแม้พระพุทธเจ้าเองบางครั้งก็ตรัสให้บรรดาสาวกปฏิบัติอย่างหนึ่งแล้วพระองค์เองกลับปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งความไม่แน่ใจในอาจารย์ของท่านก็ช่วยท่านได้ท่านควรเฝ้าดูปฏิกิริยาของตัวเองท่านไม่คิดบ้างหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
ที่อาจารย์แบ่งอาหารจากบาตรใส่จานไว้เพื่อเลี้ยงดูชาวบ้านที่มาช่วยทำงานวัดปัญญาคือสิ่งที่ท่านต้องเฝ้าดูและทำให้เจริญขึ้นรับเอาแต่สิ่งที่ดีจากอาจารย์จงรู้เท่าทันการฝึกปฏิบัติของท่านเองถ้าอาจารย์พักผ่อนในขณะที่พวกท่านทุกองค์ต้องนั่งทำความเพียรแล้วท่านจะโกรธหรือไม่ถ้าอาจารย์เรียกสีน้ำเงินว่าแดงหรือเรียกผู้ชายว่าผู้หญิงก็อย่าเรียกตามอาจารย์อย่างหลับหูหลับตาอาจารย์องค์หนึ่งฉันอาหารเร็วมากฉันเสียงดังแต่ท่านสอนให้พวกเราฉันช้าๆและฉันอย่างมีสติเคยเฝ้าดูท่านแล้วรู้สึกขัดเคืองใจมากเป็นทุกข์แต่ท่านไม่ทุกข์เลยเพ่งเล็งเห็นลักษณะภายนอกต่อมาจึงได้รู้ว่าบางคนขับรถเร็วมากแต่ระมัดระวังบางคนขับช้าๆแต่มีอุบัติเหตุบ่อยๆอย่ายึดมั่นถือมั่นในกฎระเบียบและรูปแบบภายนอกถ้าท่านใช้เวลาอย่างมากเพียง 10% มองดูผู้อื่นแต่เฝ้าดูตัวเอง 90% อย่างนี้เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วแรกๆคอยเฝ้าสังเกตอาจารย์ก็คืออาจารย์ทองรัตน์และเกิดสงสัยในตัวท่านมากบางคนถึงกับคิดว่าท่านบ้าท่านมักจะทำอะไรแปลกๆหรือเกรี้ยวกราดเอากับบรรดาลูกศิษย์ของท่านอาการภายนอกของท่านโกรธแต่ภายในใจท่านไม่มีอะไรไม่มีตัวตนท่านน่าเลื่อมใสมากท่านเป็นอยู่อย่างรู้แจ้งและมีสติจนถึงวาระที่ท่านมรณภาพการมองออกไปนอกตัวเป็นการเปรียบเทียบแบ่งเขาแบ่งเราท่านจะไม่พบความสุขโดยวิธีนี้และท่านจะไม่พบความสงบเลยถ้าท่านมัวเสียเวลาแสวงหาคนที่ดีพร้อมหรือครูที่ดีพร้อมพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราดูที่ธรรมะที่สัจธรรมไม่ใช่คอยจับตาดูผู้อื่นเราจะเอาชนะกามราคะที่เกิดขึ้นระหว่างการฝึกปฏิบัติได้อย่างไรบางครั้งรู้สึกเป็นทาสของความต้องการทางเพศกามราคะจะบรรเทาลงได้ด้วยการเพ่งพิจารณาถึงความน่าเกลียดโสโครกอสุภะการยึดติดอยู่กับรูปร่างกายเป็นสุดโต่งข้างหนึ่งซึ่งเราต้องมองในทางตรงข้ามจงพิจารณาร่างกายเหมือนซากศพและเห็นการเปลี่ยนแปลงเน่าเปื่อยหรือพิจารณาอวัยวะต่างๆของร่างกายเช่นปอดม้ามไขมันอุจจาระและอื่นๆจำอันนี้ไว้แล้วพิจารณาให้เห็นจริงถึงความน่าเกลียดโสโครกของร่างกายเมื่อมีกามราคะเกิดขึ้นก็จะช่วยให้ท่านเอาชนะกามราคะได้20เมื่อโกรธควรจะทำอย่างไรท่านต้องแผ่เมตตาถ้าท่านมีโทสะในขณะภาวนาให้แก้ด้วยเมตตาจิตถ้ามีใครทำไม่ดีหรือโกรธอย่าโกรธตอบถ้าท่านโกรธตอบท่านจะโง่ยิ่งกว่าเขาจงเป็นคนฉลาดสงสารเห็นใจเขาเพราะว่าเขากำลังได้ทุกข์จงมีเมตตาเต็มเปี่ยมเหมือนหนึ่งว่าเขาเป็นน้องชายที่รักยิ่งของท่านเพ่งอารมณ์เมตตาเป็นอารมณ์ภาวนาแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกเมตตาเท่านั้นที่จะเอาชนะโทสะและความเกลียดได้บางครั้งท่านอาจจะเห็นพระภิกษุรูปอื่นปฏิบัติไม่สมควรท่านอาจจะรำคาญใจทำให้เป็นทุกข์โดยใช่เหตุนี่ไม่ใช่ธรรมะของเราท่านอาจจะคิดอย่างนี้ว่าเขาไม่เคร่งเท่าฉันเขาไม่ใช่พระกรรมฐานที่เอาจริงเอาจังเช่นฉันเขาไม่ใช่พระที่ดีนี่เป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองของตัวท่านเองอย่าเปรียบเทียบอย่าแบ่งเขาแบ่งเราจงละทิฏฐิของท่านเสียแล้วเฝ้าดูตัวท่านเองนี่แหละคือธรรมะของเราถ้า
ท่านไม่สามารถบังคับให้ทุกคนประพฤติปฏิบัติตามที่ท่านต้องการหรือเป็นเช่นท่านได้ความต้องการเช่นนี้มีแต่จะทำให้ท่านเป็นทุกข์ผู้ปฏิบัติภาวนามักจะพากันหลงผิดในข้อนี้การจับตาดูผู้อื่นไม่ทำให้เกิดปัญญาได้เพียงแต่พิจารณาตนเองและความรู้สึกของตนแล้วท่านก็จะเข้าใจ21ง่วงเหงาหาวนอนอยู่มากทำให้ภาวนาลำบากมีวิธีเอาชนะความง่วงได้หลายวิธีถ้าท่านนั่งอยู่ในที่มืดย้ายไปอยู่ที่สว่างลืมตาขึ้นลุกไปล้างหน้าตบหน้าตัวเองหรือไปอาบน้ำถ้าท่านยังง่วงอยู่ให้เปลี่ยนอิริยาบถเดินจงกรมให้มากหรือเดินถอยหลังความกลัวว่าจะไปชนอะไรเข้าจะทำให้ท่านหายง่วงถ้ายังง่วงอยู่อีกก็จงยืนนิ่งๆทำใจให้สดชื่นและสมมุติว่าขณะนั้นสว่างเป็นกลางวันหรือนั่งริมหน้าผาสูงหรือบ่อลึกท่านจะไม่กล้าหลับถ้าทำอย่างไรก็ไม่หายง่วงก็จงนอนเสียเอนกายลงอย่างสำรวมระวังและรู้ตัวอยู่จนกระทั่งท่านหลับไปเมื่อท่านรู้สึกตัวตื่นขึ้นจงลุกขึ้นทันทีอย่ามองดูนาฬิกาหรือหลับต่ออีกเริ่มต้นมีสติระลึกรู้ทันทีที่ท่านตื่นถ้าท่านง่วงนอนอยู่ทุกวันลองฉันอาหารให้น้อยลงสำรวจตัวเองถ้าอีก5 คำท่านจะอิ่มจงหยุดแล้วดื่มน้ำจนอิ่มพอดีแล้วกลับไปนั่งดูใหม่อีกเฝ้าดูความง่วงและความหิวท่านต้องกะฉันอาหารให้พอดีเมื่อท่านฝึกปฏิบัติต่อไปอีกท่านจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นแล้วฉันน้อยลงท่านต้องปรับตัวของท่านเอง22ทำไมเราจึงต้องกราบกันบ่อยๆที่นี่การกราบนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเป็นรูปแบบซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการกราบนี้ต้องทำให้ถูกต้องก้มลงจนหน้าผากจรดพื้นวางศอกให้ชิดกับเข่าฝ่ามือทั้งสองราบอยู่ที่พื้นห่างกันประมาณ3 นิ้วกราบลงช้าๆมีสติรู้อาการของกายการกราบช่วยแก้ความถือตัวของเราได้เป็นอย่างดีเราควรกราบบ่อยๆเมื่อท่านกราบ3 หนท่านควรตั้งจิตระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์นั่นคือคุณลักษณะแห่งจิตอันสะอาดสว่างและสงบดังนั้นเราจึงอาศัยรูปแบบนี้ฝึกฝนตนกายและจิตจะประสานกลมกลืนกันอย่าได้หลงผิดไปจับตาดูว่าผู้อื่นกราบอย่างไรถ้าสามเณรน้อยดูไม่ใส่ใจและพระผู้เฒ่าดูขาดสติก็ไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะตัดสินบางคนอาจจะสอนยากบางคนเรียนได้เร็วบางคนเรียนได้ช้าการพิจารณาตัดสินผู้อื่นมีแต่จะเพิ่มความหยิ่งทะนงตนจงเฝ้าดูตัวเองกราบบ่อยๆขจัดความหยิ่งทะนงตนออกไปผู้ที่เข้าถึงธรรมะได้อย่างแท้จริงแล้วท่านจะอยู่เหนือรูปแบบทุกๆอย่างที่ท่านทำก็มีแต่การอ่อนน้อมถ่อมตนเดินก็ถ่อมฉันก็ถ่อมขับถ่ายก็ถ่อมทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านพ้นจากความเห็นแก่ตัวเสียแล้ว23อุปสรรคใหญ่ของลูกศิษย์ใหม่ของท่านอาจารย์คืออะไรทิฏฐิความเห็นและความนึกคิดเกี่ยวกับสิ่งทั้งปวงเกี่ยวกับตัวเขาเองเกี่ยวกับการปฏิบัติภาวนาเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าหลายท่านที่มาที่นี่ต่างมีตำแหน่งการงานสูงในสังคมบางคนเป็นพ่อค้าที่มั่งคั่งหรือได้ปริญญาต่างๆครูและข้าราชการ
สมองของเขาเต็มไปด้วยความคิดเห็นต่อสิ่งต่างๆเขาฉลาดเกินกว่าที่จะฟังผู้อื่นเปรียบเหมือนน้ำในถ้วยถ้าถ้วยมีน้ำสกปรกอยู่เต็มถ้วยน้ำก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เมื่อได้เทน้ำเก่านั้นทิ้งไปแล้วเท่านั้นถ้วยนั้นก็จะใช้ประโยชน์ได้ท่านต้องทำจิตให้ว่างจากทิฏฐิแล้วท่านจึงจะได้เรียนรู้การปฏิบัติของเรานั้นอยู่เหนือความฉลาดหรือความโง่ถ้าท่านคิดว่าฉันเก่งฉันรวยฉันเป็นคนใหญ่คนโตฉันเข้าใจพระพุทธศาสนาแจ่มแจ้งทั้งหมดเช่นนี้แล้วท่านจะไม่เห็นความจริงในเรื่องของอนัตตาหรือความไม่ใช่ตัวตนท่านจะมีแต่ตัวตนตัวฉันของฉันแต่พระพุทธศาสนาคือการละตัวตนเป็นความว่างเป็นความไม่มีทุกข์เป็นนิพพาน 24. กิเลสเครื่องเศร้าหมองเช่นความโลภหรือความโกรธเป็นเพียงมายาหรือเป็นของจริงเป็นทั้งสองอย่างกิเลสที่เราเรียกว่าราคะหรือความโลภความโกรธและความหลงนั้นเป็นแต่เพียงชื่อเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเช่นเดียวกับที่เราเรียกชามใหญ่ชามเล็กสวยหรืออะไรก็ตามนี่ก็ไม่ใช่สภาพที่เป็นจริงแต่เป็นความคิดปรุงแต่งที่เราคิดปรุงขึ้นจากตัณหาถ้าเราต้องการชามใหญ่เราก็ว่าอันนี้เล็กไปตัณหาทำให้เราแบ่งแยกความจริงก็คือมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นลองมามองแง่นี้บ้างท่านเป็นผู้ชายหรือเปล่าท่านตอบว่าเป็นนี่เป็นเพียงรูปปรากฏของสิ่งต่างๆแท้จริงแล้วท่านเป็นส่วนประกอบของธาตุและขันธ์ถ้าจิตเป็นอิสระแล้วจิตจะไม่แบ่งแยกไม่มีใหญ่ไม่มีเล็กไม่มีเขาไม่มีเราไม่มีอะไรจะเป็นอนัตตาหรือความไม่ใช่ตัวตนแท้จริงแล้วในบั้นปลายก็ไม่มีทั้งอัตตาและอนัตตาเป็นแต่เพียงชื่อเรียก25. ขอความกรุณาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรรมด้วยกรรมคือการกระทำกรรมคือการยึดมั่นถือมั่นกายวาจาและใจล้วนสร้างกรรมเมื่อมีการยึดมั่นถือมั่นเราทำกันจนเกิดความเคยชินเป็นนิสัยซึ่งจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้ในการข้างหน้านี่เป็นผลของการยึดมั่นถือมั่นและของกิเลสเครื่องเศร้าหมองของเราที่เกิดขึ้นในอดีตความยึดมั่นทั้งหลายจะทำให้เราสร้างกรรมสมมุติว่าท่านเคยเป็นขโมยก่อนที่จะบวชเป็นพระท่านขโมยเขาทำให้เขาไม่เป็นสุขทำให้พ่อแม่หมดสุขตอนนี้ท่านเป็นพระแต่เวลาที่ท่านนึกถึงเรื่องที่ท่านทำให้ผู้อื่นหมดสุขแล้วท่านก็ไม่สบายใจและเป็นทุกข์แม้จนทุกวันนี้จงจำไว้ว่าทั้งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมจะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดผลในอนาคตได้ถ้าท่านเคยสร้างกรรมดีไว้ในอดีตและวันนี้ก็ยังจำได้ท่านก็เป็นสุขความสุขใจเป็นผลจากกรรมในอดีตสิ่งทั้งปวงมีเหตุเป็นปัจจัยทั้งในระยะยาวและถ้าใคร่ครวญดูแล้วทั้งในทุกขณะด้วยแต่ท่านอย่าไปนึกถึงอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตเพียงเฝ้าดูกายและจิตท่านจะต้องพิจารณาจนเห็นจริงในเรื่องกรรมด้วยตัวของท่านเองจงเฝ้าดูจิตปฏิบัติแล้วท่านจะรู้อย่างแจ่มแจ้งอย่าลืมว่ากรรมของใครก็เป็นของคนนั้นอย่ายึดมั่นและอย่าจับตาดูผู้อื่นถ้าเราดื่มยาพิษเราก็ได้ทุกข์ไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะมาเป็นทุกข์ด้วยจงรับเอาแต่สิ่งดีที่อาจารย์สอนแล้วท่านจะเข้าถึงความสงบจิตของท่านจะเป็นเช่นเดียวกันกับจิตของอาจารย์ถ้าท่านพิจารณาดูท่านก็จะรู้ได้แม้ว่าขณะนี้ท่านจะยังไม่เข้าใจ
เมื่อท่านปฏิบัติต่อไปมันก็จะแจ่มแจ้งขึ้นท่านจะรู้ได้ด้วยตนเองได้ชื่อว่าปฏิบัติธรรมเมื่อเรายังเล็กพ่อแม่วางกฎระเบียบกับเราและหัวเสียกับเราแท้จริงแล้วท่านต้องการจะช่วยเรากว่าเราจะรู้ก็ต่ออีกนานพ่อแม่และครูบาอาจารย์ดุว่าเราและเราก็ไม่พอใจต่อมาเราจึงเข้าใจว่าทำไมเราจึงถูกดุปฏิบัติไปนานๆแล้วท่านก็จะเห็นเองส่วนผู้ที่คิดว่าตนฉลาดล้ำก็จะจากไปในระยะเวลาอันสั้นเขาไม่มีเวลาไม่มีวันจะได้เรียนรู้ท่านต้องขจัดความคิดว่าตัวฉลาดสามารถออกไปเสียถ้าท่านคิดว่าท่านดีกว่าผู้อื่นท่านก็จะมีแต่ทุกข์เป็นเรื่องน่าสงสารอย่าขุ่นเคืองใจแต่จงเฝ้าดูตนเอง26บางครั้งดูเหมือนว่าตั้งแต่บวชเป็นพระมานี้ประสบความยากลำบากและความทุกข์มากขึ้นพวกท่านบางคนมีภูมิหลังที่สะดวกสบายทางวัตถุมาก่อนและมีเสรีภาพเมื่อเปรียบกันแล้วขณะนี้ท่านต้องเป็นผู้อยู่อย่างสำรวมตนเองและมักน้อยยิ่งนักซ้ำในการฝึกปฏิบัตินี้ยังให้ท่านนั่งนานและคอยหลายชั่วโมงอาหารและดินฟ้าอากาศก็ต่างกันไปกับบ้านเมืองของท่านแต่ทุกคนก็ต้องผ่านความทุกข์ยากกันบ้างนี่คือความทุกข์ที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์อย่างนี้แหละที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้เมื่อท่านนึกโกรธหรือนึกสงสารตัวเองนั่นแหละเป็นโอกาสเหมาะที่จะเข้าใจเรื่องของจิตพระพุทธเจ้าตรัสว่ากิเลสทั้งหลายเป็นครูของเราศิษย์ทุกคนก็เหมือนลูกของเราเรามีแต่เมตตากรุณาและความปรารถนาดีต่อทุกคนถ้าเราทำให้ท่านทุกข์ยากก็เพื่อประโยชน์ของท่านเองเรารู้ว่าพวกท่านบางคนมีการศึกษาดีและมีความรู้สูงผู้ที่มีการศึกษาน้อยและมีความรู้ทางโลกน้อยจะฝึกปฏิบัติได้ง่ายมันก็เหมือนกับว่าฝรั่งเช่นท่านนี้มีบ้านหลังใหญ่ที่จะต้องเช็ดถูเมื่อเช็ดถูแล้วท่านก็จะมีที่อยู่กว้างขวางมีครัวมีห้องสมุดมีห้องนั่งเล่นท่านต้องอดทนความอดทนและความทนได้สำคัญมากในการฝึกปฏิบัติของเราเมื่อเรายังเป็นพระหนุ่มๆอยู่เราไม่ได้รับความยากลำบากมากเท่าท่านเราพูดภาษาพื้นเมืองและฉันอาหารพื้นเมืองของเราเองแม้กระนั้นบางวันเราก็ทอดอาลัยเราอยากสึกและถึงกับอยากฆ่าตัวตายความทุกข์เช่นนี้เกิดจากความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิเมื่อท่านเข้าถึงสัจธรรมแล้วท่านจะละทิ้งทัศนะและทิฏฐิเสียได้ทุกอย่างจะเข้าสู่ความสงบ27เจริญสมาธิภาวนาจนจิตสงบลึกควรทำอย่างไรต่อไปนี่ก็ดีแล้วทำจิตให้สงบเป็นสมาธิแล้วใช้สมาธินี้พิจารณาจิตและกายถ้าจิตเกิดไม่สงบก็จงเฝ้าดูด้วยแล้วท่านจะรู้ถึงความสงบที่แท้จริงเพราะอะไรเพราะท่านจะได้เห็นความไม่เที่ยงแม้ความสงบเองก็ดูให้เห็นไม่เที่ยงถ้าท่านยึดติดอยู่กับภาวะจิตที่สงบแล้วท่านจะเป็นทุกข์เมื่อจิตไม่สงบฉะนั้นจงปล่อยวางหมดทุกสิ่งแม้แต่ความสงบ28ได้ยินท่านอาจารย์พูดว่าท่านเป็นห่วงลูกศิษย์ที่ภาคเพียรมากใช่ไหมถูกแล้วเป็นห่วงว่าเขาเอาจริงเอาจังจนเกินไปเขาพยายามเกินไปแต่ขาดปัญญา
เขาเคี่ยวเข็นตนเองไปสู่ความทุกข์ยากโดยไม่จำเป็นบางคนมุ่งมั่นที่จะรู้แจ้งเขาขบฟันแน่นและใจดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นความพยายามมากเกินไปคนทั่วไปก็เช่นเดียวกันพวกเขาไม่รู้ถึงสภาพเป็นจริงของสิ่งทั้งปวงสังขารทั้งปวงจิตและร่างกายล้วนเป็นของไม่เที่ยงจงเฝ้าดูและอย่ายึดมั่นถือมั่นบางคนคิดว่าเขารู้เขาวิพากษ์วิจารณ์จับตามองและลงความเห็นเอาเองอย่างนี้ก็ตามใจเขาทิฏฐิของใครก็ปล่อยให้เป็นของคนนั้นการแบ่งเขาแบ่งเรานี้อันตรายเปรียบเหมือนทางโค้งอันตรายของถนนถ้าเราคิดว่าคนอื่นด้อยกว่าหรือดีกว่าหรือเสมอกันกับเราก็ตกทางโค้งถ้าเราแบ่งเขาแบ่งเราก็จะเป็นทุกข์29ได้เจริญสมาธิภาวนามาหลายปีแล้วใจเปิดกว้างและสงบระงับเกือบจะในทุกสภาพการเวลานี้อยากจะย้อนหลังและฝึกทำสมาธิชั้นสูงหรือฝึกฌานจะทำอย่างนั้นก็ได้เป็นการฝึกจิตที่มีประโยชน์ถ้าท่านมีปัญญาท่านจะไม่ยึดติดอยู่ในสมาธิจิตซึ่งก็เหมือนกันกับการอยากนั่งภาวนานานๆอยากจะลองฝึกอย่างนั้นดูก็ได้แต่จริงๆแล้วการฝึกนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับท่วงท่าอิริยาบถต่างๆแต่นี่เป็นการมองตรงเข้าไปในจิตนี่คือปัญญาเมื่อท่านพิจารณาและเข้าใจชัดในเรื่องของจิตแล้วท่านก็จะเกิดปัญญารู้ถึงขอบเขตของสมาธิหรือขอบเขตของตำรับตำราเมื่อท่านได้ฝึกปฏิบัติและเข้าใจจริงเรื่องการไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วท่านจะกลับไปอ่านตำรับตำราก็ได้เปรียบได้เหมือนขนมหวานจะช่วยท่านในการสอนผู้อื่นหรือท่านจะหวนกลับไปฝึกฌานก็ได้ถ้าท่านมีปัญญารู้แล้วที่จะไม่ยึดถือในสิ่งใด30ขอความกรุณาทบทวนใจความสำคัญของการสนทนานี้ด้วยท่านต้องสำรวจตัวเองรู้ว่าท่านเป็นใครรู้ทันกายและจิตใจของท่านโดยการเฝ้าดูในขณะนั่งภาวนาหลับนอนและขบฉันจงรู้ความพอดีพอเหมาะสำหรับตัวท่านใช้ปัญญาในการฝึกปฏิบัตินี้ต้องละความอยากที่จะบรรลุผลใดๆจงมีสติรู้ว่าอะไรเป็นอยู่การเจริญสมาธิภาวนาของเราก็คือการมองตรงเข้าไปในจิตท่านจะมองเห็นทุกข์เหตุแห่งทุกข์และความดับไปแห่งทุกข์แต่ท่านต้องมีความอดทนอย่างยิ่งและต้องทนได้ท่านจะค่อยๆได้เรียนรู้พระพุทธเจ้าทรงสอนให้สาวกอยู่กับอาจารย์อย่างน้อย5 ปีท่านจะต้องเห็นคุณค่าของการให้ทานของความอดทนและของการเสียสละอย่าปฏิบัติเคร่งเครียดจนเกินไปอย่ายึดติดอยู่กับรูปแบบภายนอกการจับตาดูผู้อื่นเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องจงเป็นปกติตามธรรมชาติและเฝ้าดูสิ่งนี้อยู่พระวินัยของพระสงฆ์และกฎระเบียบของวัดสำคัญมากทำให้เกิดบรรยากาศที่เรียบง่ายและประสานกลมกลืนจงใช้ให้เป็นแต่จำไว้ว่าความสำคัญของพระวินัยของพระสงฆ์คือการเฝ้าดูเจตนาและสำรวจจิตท่านต้องใช้ปัญญาอย่าแบ่งเขาแบ่งเราท่านจะขัดเคืองใจหรือไม่ถ้าต้นไม้เล็กๆในป่าไม้สูงใหญ่และตรงอย่างต้นอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องโง่เขลาอย่าไปตัดสินคนอื่นคนเรามีหลายแบบต่างๆกันอย่าคอยแต่มั่นหมายที่จะเปลี่ยนแปลงใครๆไปหมดทุกคนดังนั้นจงอดทนและฝึกให้มีคุณธรรมมีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆและเป็นปกติตามธรรมชาติเฝ้าดูจิตนี่แหละคือการปฏิบัติของเราซึ่งจะนำไปสู่ความไม่เห็นแก่ตัวและความสงบ
สันติ ณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระโพธิญาณเถระหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงเรื่องวิมุตติเมื่อพระปัญจวัคคีย์หนีจากพระพุทธองค์แล้วท่านเห็นว่าเป็นลาภเป็นโชคของท่านท่านจะได้มีโอกาสทำความเพียรครั้งเมื่อพระปัญจวัคคีย์อยู่ก็วุ่นวายก่อกวนหลายอารมณ์บัดนี้พระปัญจวัคคีย์ออกจากท่านพระปัญจวัคคีย์เห็นว่าพระพุทธองค์นั้นคลายออกจากความเพียรเวียนมาหาความมากๆเพราะว่าสมัยก่อนนั้นเอาจริงเอาจังเรื่องอัตตกิลมัฏฐานุโยโคเรื่องการทรมานเรื่องการขบเรื่องการฉันเรื่องการหลับการนอนเอาแท้ๆเมื่อถึงคราวอันนี้แล้วพอมาพิจารณาแล้วมันก็ไม่เป็นไปประพฤติด้วยทิฏฐิประพฤติด้วยมานะด้วยความยึดมั่นถือมั่นคิดปรารภโลกว่าเป็นธรรมคิดปรารภตนว่าเป็นธรรมมันไม่ได้ปรารภธรรมะอย่างว่าเราจะทรมานปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก่อนจะทำอย่างนั้นก็ปรารภให้โลกสรรเสริญให้เขาว่านี่แหละเป็นคนเอาจริงเอาจังก็เลยทำอันนั้นเป็นโลกหมดทำเพื่อความยกย่องสรรเสริญให้เขาว่าดีให้เขาว่าเลิศให้เขาว่าประเสริฐให้เขาว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดอย่างนี้แล้วจึงทำเรียกว่ามันปรารภโลกอีกอย่างหนึ่งคือปรารภตนเองเชื่อมั่นในความเห็นของตนเองเชื่อมั่นในการประพฤติปฏิบัติของตนเองใครจะว่าผิดก็ช่างถูกก็ตามไม่เอาเป็นประมาทชอบอย่างไรก็ทำอย่างนั้นไม่ได้คลำหน้าคลำหลังนี่ปรารภตนเองอีกประเภทหนึ่งเรื่องปรารภโลกกับปรารภตนนี้มันมีแต่เรื่องอุปทานแน่นหนาอยู่เท่านั้นพระพุทธองค์พิจารณาเห็นว่าเรื่องที่จะปรารภธรรมะคือให้มันถูกธรรมะแล้วจึงทำไม่มีฉะนั้นการปฏิบัติจึงเป็นมันละกิเลสไม่ได้ท่านก็หวนมาพิจารณาใหม่คือที่ทำงานตั้งแต่ต้นท่านก็มาดูผลงานมันสิ่งที่ประพฤติปฏิบัตินั้นผลที่เกิดจากเหตุที่ท่านกระทำนั้นเป็นอย่างไรภาวนาแล้วคิดไปลึกซึ้งแล้วเห็นว่ามันไม่ถูกมีแต่เรื่องตนเท่านั้นเรื่องของโลกเท่านั้นเรื่องธรรมะเรื่องอนัตตานี้ไม่มีเรื่องศูนย์เรื่องว่างเรื่องปล่อยเรื่องวางไม่มีคือเรื่องปล่อยวางมันมีอยู่แต่ว่าปล่อยโดยความยึดมั่นถือมั่นท่านก็คิดไปคิดมาพิจารณาดูแล้วถึงจะสอนลูกศิษย์เขาก็เห็นไม่ได้ไม่ใช่สิ่งที่จะบอกให้ลูกศิษย์เข้าใจกันได้ง่ายเพราะว่าลูกศิษย์นั้นเขาแน่นเหลือเกินในการกระทำอย่างนั้นในการสอนอย่างนั้นในความเห็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าของเราท่านก็เห็นว่าทำอย่างนั้นก็ทำตายเปล่าอดตายเปล่าทำตามโลกทำตามตนท่านก็พิจารณาใหม่หาสิ่งที่มันพอดีเป็นสัมมาปฏิปทาส่วนจิตก็เป็นจิตส่วนกายก็เป็นกายเรื่องกายนี้มันไม่ใช่กิเลสตัณหากับใครหรอกถ้าจะไปฆ่าอันนั้นเฉยๆมันก็ไม่หมดกิเลสมันไม่ใช่ที่ของมันแม้จะอดขบอดฉันอดหลับอดนอนให้มันเหี่ยวมันแห้งว่าจะให้มันหมดกิเลสอย่างนั้นมันก็หมดไม่ได้แต่ความเข้าใจที่ว่ามันได้สั่งสอนในการทรมานนี้พระปัญจวัคคีย์ติดมากตอนนั้นพระพุทธเจ้าก็กลับมาฉันจังหันให้มากขึ้นให้มันธรรมดา
อะไรก็ให้มันธรรมดามากขึ้นพอพระปัญจวัคคีย์เห็นการประพฤติปฏิบัติของพระพุทธองค์เคลื่อนจากของเก่ามันเปลี่ยนจากการปฏิบัตินั้นมาก็เลยพากันเข้าใจว่าพระพุทธองค์นั้นคลายความเพียรเวียนมาหาความมากๆความเห็นผู้หนึ่งมันจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนคือพ้นสมมุติอีกผู้หนึ่งเห็นว่ามันจะเลื่อนลงไปข้างล่างคือคลายความเพียรเวียนมาหาความมากๆการทรมานตนเองมันแน่นอยู่ในหัวใจของพระปัญจวัคคีย์ทั้งหลายเพราะพระพุทธองค์ก็เคยสอนอย่างนั้นปฏิบัติมาอย่างนั้นสอนมาอย่างนั้นจนกว่าท่านได้เห็นโทษมันเห็นโทษมันชัดเจนท่านจึงละมันได้เมื่อละมันได้แล้วท่านก็เห็นประโยชน์ในการละนั้นท่านจึงกระทำอย่างนั้นโดยมิได้ลงขอผู้อื่นเลยพอพระปัญจวัคคีย์เห็นพระพุทธเจ้าทำอย่างนั้นก็พากันหนีจากท่านเห็นว่ามันไม่ถูกไม่ทำตามก็เหมือนนกที่หนีจากต้นไม้เห็นว่าต้นไม้ไม่มีกิ่งหรือก้านกว้างขวางไม่มีร่มมีเย็นหรือปลาจะหนีจากน้ำก็เห็นว่าน้ำมันน้อยไม่เย็นมันเบื่อว่าอย่างนั้นความเห็นเป็นอย่างนั้นก็เลยเลิกกันจากพระพุทธเจ้าทีนี้พระองค์ก็ได้พิจารณาธรรมท่านก็เลยฉันให้สบายอยู่ให้สบายจิตก็ให้มันเป็นจิตกายก็ให้มันเป็นกายจิตมันก็เป็นเรื่องของจิตกายมันก็เป็นเรื่องของกายท่านก็ไม่ได้บีบมันเท่าไหร่ไม่ได้บังคับมันเท่าไหร่พอแต่จะทำราคะโทสะโมหะให้บรรเทาลงแต่ก่อนท่านก็เดินอยู่สองทางกามสุขัลลิกานุโยโคมีความสุขมีความรักเกิดขึ้นมาแล้วก็สนใจเกาะด้วยอุปทานเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาไม่ได้ปล่อยไม่ได้วางกระทบความสุขก็ติดในความสุขกระทบความทุกข์ก็ติดในความทุกข์เป็นกามสุขัลลิกานุโยโคกับอัตตกิลมัฏฐานุโยโคพระองค์ติดอยู่ในสงสารท่านมองพิจารณาเห็นชัดเจนเข้าไปว่าอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของสมณะที่จะเดินไปในทางนั้นสุขแล้วก็ยึดสุขทุกข์แล้วก็ยึดทุกข์คุณสมบัติของผู้เป็นสมณะไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เรื่องยึดเรื่องมั่นเรื่องหมายในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นครั้นติดอยู่ในนั้นมันก็เป็นตัวเป็นตนมันก็เป็นโลกถ้าปฏิบัติบากบั่นในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ยังไม่เป็นโลกวิทูไม่รู้แจ้งโลกวิ่งทางซ้ายวิ่งทางขวาอยู่ตลอดเวลาบัดนี้ท่านเพ่งถึงส่วนจิตจริงๆตามรักษาจิตของตนล้วนๆสอนจิตของตนล้วนๆเรื่องธรรมชาติทุกอย่างมันเป็นไปตามเรื่องของมันไม่ได้เป็นอะไรเหมือนกันกับโรคในร่างกายของเราเป็นเจ็บเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็เป็นในร่างกายของเราความเป็นจริงคนเราก็หวงแหนกายของเราจนเกินขอบเขตเหมือนกันก่อนที่มันจะหวงแหนก็เนื่องมาจากความเห็นผิดมันจึงปล่อยไม่ได้อย่างศาลาเราอยู่เดี๋ยวนี้เราสร้างมันขึ้นเป็นศาลาของเราจิ้งเหลนมันก็มาอยู่จิ้งจกมันก็มาอยู่หนูมันก็มาอยู่เราก็เบียดเบียนแต่มันเพราะเราเห็นว่าศาลาของเราไม่ใช่ของจิ้งเหลนจิ้งจกเลยเบียดเบียนมันเหมือนกันกับโรคในร่างกายเราที่เป็นอยู่ร่างกายเราถือว่าเป็นบ้านเป็นของเราถ้าจะมาเจ็บหัวปวดท้องนิดนึงก็ทุรนทุรายไม่อยากให้มันเจ็บไม่อยากให้มันเป็นทุกข์ขาก็ขาของเราไม่อยากให้มันเจ็บแขนก็แขนของเราไม่อยากให้มันเจ็บหัวนี่ก็หัวของเราไม่อยากให้มันเจ็บไม่อยากให้มันเป็นอะไรเลยที่นี่รักษามันให้ได้หลงไปหลงจากความจริงมาเราก็จรเข้ามาอยู่กับสังขารนี่ก็เหมือนกันศาลานี้ไม่ใช่ศาลาของเราตามความจริงนะเราก็เป็นเจ้าของชั่วคราวหนูมันก็เป็นเจ้าของชั่วคราวจิ้งเหลนมันก็เป็นเจ้าของชั่วคราวจิ้งจกมันก็เป็นเจ้าของชั่วคราวเท่านั้น
แต่มันไม่รู้จักกันร่างกายนี้ก็เหมือนกันความเป็นจริงพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าไม่มีตัวไม่มีตนอยู่นี้เราก็มายึดสังขารก้อนนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาแน่นอนเข้าไปทีนี้สังขารจะเปลี่ยนแปลงก็ไม่อยากให้เปลี่ยนบอกเท่าไรก็ไม่เข้าใจพูดเท่าไรก็ไม่เข้าใจบอกจริงๆก็ยิ่งหลงจริงๆอันนี้ไม่ใช่ตัวว่าอย่างนั้นก็ยิ่งหลงใหญ่ยิ่งไม่รู้เรื่องเรามาภาวนาให้มันเป็นตัวเป็นตนฉะนั้นคนโดยมากไม่เห็นตัวตนผู้ที่เห็นตัวตนจริงๆก็คือผู้ที่เห็นว่ามิใช่ตัวมิใช่ตนคือเห็นตนตามธรรมชาติผู้ที่เห็นตัวด้วยอุปทานนี้ว่านี่เป็นตัวเป็นตนผู้นั้นไม่เห็นมันก้าวก่ายอยู่อย่างนี้นะจะทำอย่างไรมันไม่เห็นง่ายๆก้อนนี้อุปทานมันยึดไว้ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าให้พิจารณารู้เท่าด้วยปัญญาให้เห็นด้วยปัญญาคือพิจารณาสังขารว่ามันจริงอย่างไรก็ให้เห็นตามเป็นจริงอย่างนั้นอาศัยปัญญารู้ตามเป็นจริงของสังขารเรียกว่าตัวปัญญาถ้ารู้ไม่ตามเป็นจริงของสังขารนั้นก็ไปแย้งกันไปขัดกันสังขารนี้มันสมควรที่จะปล่อยไปแล้วก็ยังจะไปกางไปกั้นมันไว้ไปร้องขอให้เป็นอยู่อย่างนั้นหาสิ่งของสารพัดอย่างมาแก้มันมาไถ่มาถอนเอาสารพัดถ้ามันเจ็บมันไข้แล้วไม่อยากไปจึงค้นหาสูตรอะไรต่างๆพากันมาสวดสูตรโพชฌังโฆธรรมจักรอนัตตลักขณสูตรไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นพากันกั้นพากันห้ามก็เลยเป็นพิธีรีตรองไปยึดมั่นถือมั่นยิ่งไปกันใหญ่โดยบทสวดต่างๆคือสวดให้มันหายโรคเอามาสวดต่ออายุกันเอามาสวดให้มันยืนยาวสารพัดอย่างความเป็นจริงท่านให้สวดเพื่อเห็นชัดแต่เรามาสวดให้หลงรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังบทที่สวดนั้นไม่ใช่สวดให้เราหลงนะสวดให้เรารู้เรื่องตามความเป็นจริงของมันอย่างนั้นจะได้ปล่อยจะได้วางจะได้ไม่เสียใจจะได้ทอดอะไรอันนั้นมันจะสั้นแต่เรามาสวดให้มันยาวออกถ้ามันยาวอยากจะให้มันสั้นบังคับธรรมชาติให้มันเป็นไปหลงกันหมดที่มาทำกันในศาลานั้นก็มันหลงกันหมดทุกคนเลยคนที่สวดก็หลงคนที่นอนฟังอยู่ก็หลงใครที่ไหนก็หลงทั้งนั้นทำอย่างไรจึงจะไม่เป็นทุกข์คิดอย่างนั้นจะปฏิบัติที่ไหนกันจึงปฏิบัติให้มันหลงไปแก้ความจริงในเรื่องอย่างนี้ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วท่านผู้รู้ทั้งหลายเห็นว่ามันไม่มีอะไรเกิดมาแล้วต้องมีโรคอย่างนี้แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ดีอริยสาวกของท่านก็ดีมีเจ็บมีไข้เป็นธรรมดาท่านก็รักษาฉันยาเป็นธรรมดาเท่านั้นแหละมันเป็นเรื่องแก้ธาตุแต่ความเป็นจริงท่านไม่ได้ถือมั่นถือลางถือขลังยึดมั่นจนเกินไปท่านก็รักษามันด้วยความเห็นชอบไม่ใช่รักษาด้วยความหลงมันหายก็หายไม่หายก็ไม่หายเป็นอย่างนั้นอันนี้แหละเขาว่าศาสนาในประเทศไทยเรามันเจริญแต่อาตมาว่ามันเสื่อมจนถึงที่สุดมันแล้วในศาลามีแต่หูฟังทั้งนั้นหมดศาลาเลยเอียงหูฟังมันเอียงซ้ายเลยเนี่ยตลอดผู้ใหญ่ผู้โตก็ทำอย่างนั้นอยู่ว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเลยหลงตามกันหมดทุกอย่างเลยฉะนั้นถ้าเราไปเห็นอย่างนั้นแล้วก็เลยพูดอะไรไม่ออกมันคนละเรื่องกันแล้วจะให้มันพ้นทุกข์กันที่ไหนท่านให้สวดเพื่อให้มันแจ้งเรามาสวดให้มันมืดมันหันหลังใส่กันเลยพ
ผู้หนึ่งเดินไปทางตะวันตกอีกผู้หนึ่งเดินไปทางตะวันออกจะพบกันได้อย่างไรมันไม่ใกล้กันเลยเรื่องเหล่านี้ถ้าหากว่าเราได้ภาวนาแล้วตามความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นก็กำลังหลงกันไม่รู้จะว่ากันได้อย่างไรอะไรก็เป็นพิธีรีตรองไปหมดทุกอย่างสวดอยู่แต่ว่าสวดด้วยความโง่ไม่ใช่สวดด้วยปัญญาเรียนแต่เรียนด้วยความโง่ไม่ได้เรียนด้วยปัญญารู้ก็รู้ด้วยความโง่ไม่ได้รู้ด้วยปัญญามันเลยไปกันก็ไปด้วยความโง่อยู่ก็อยู่ด้วยความโง่มันก็เป็นอย่างนั้นที่สอนกันทุกวันนี้ก็เรียกว่าสอนให้คนโง่ทั้งนั้นแหละแต่เขาว่าสอนให้คนฉลาดสอนให้คนรู้แต่หลักความเป็นจริงฟังดูแล้วก็สอนให้คนหลงงมงายความเป็นจริงหลักธรรมะท่านสอนให้พวกเราทั้งหลายปฏิบัติเพื่อเห็นอนัตตาคือเห็นตัวตนนี้ว่ามันเป็นของว่างไม่ใช่เป็นของมีตัวตนเป็นของว่างจากตัวตนแต่เราก็มาเรียนกันให้มันเป็นตัวเป็นตนก็เลยไม่อยากจะให้มันทุกข์ไม่อยากจะให้มันลำบากอยากจะให้มันสะดวกอยากจะให้มันพ้นทุกข์ถ้ามีตัวมีตนมันจะพ้นทุกข์เมื่อไหร่ดูสิอย่างเรามีของชิ้นหนึ่งที่มีราคามากเมื่อเราได้รับมาเป็นของเราแล้วเปลี่ยนเสียจิตใจเปลี่ยนแล้วต้องหาที่วางจะเอาไว้ตรงไหนดีเนาะเอาไว้ตรงนั้นขโมยมันจะย่องเอาไปละมั้งคิดจนเลิกคิดแล้วหาที่ซ่อนของแล้วจิตมันเปลี่ยนเมื่อไหร่มันเปลี่ยนเมื่อเราได้วัตถุอันนี้เองทุกข์แล้วเอาไว้ตรงนี้ก็ไม่ค่อยสบายใจเอาไว้ตรงนั้นก็ไม่ค่อยสบายใจเลยวุ่นกันจนหมดแหละนั่งก็ทุกข์เดินก็ทุกข์นอนก็ทุกข์นี่ทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วมันเกิดเมื่อไหร่มันเกิดในเมื่อเราเข้าใจว่าของเรามันมีมาแล้วได้มาแล้วทุกข์อยู่เดี๋ยวนี้แต่ก่อนไม่มีมันก็ไม่เป็นทุกข์ทุกข์ยังไม่เกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่จะจับมันอัตตานี้ก็เหมือนกันถ้าเราเข้าใจว่าตัวของเราตนของเราสภาพสิ่งแวดล้อมนั้นมันก็เป็นของตนไปด้วยของเราไปด้วยมันก็เลยวุ่นขึ้นไปเพราะอะไรต้นเหตุคือมันมีตัวมีตนไม่ได้เพิกสมมุติอันนี้ออกให้เห็นวิมุตติตัวตนนี้มันเป็นของสมมุติให้เพิกให้รื้อสมมุติอันนี้ออกให้เห็นแก่นของมันคือวิมุตติพลิกสมมุติอันนี้กลับให้เป็นวิมุตติอันนี้ถ้าเปรียบกับข้าวก็เรียกว่าข้าวยังไม่ได้ซ้อมข้าวนั้นจะกินได้ไหมกินได้แต่เราไปปฏิบัติมันสิคือให้เอาไปซ้อมมันให้ถอดเปลือกออกไปเสียมันก็จะเจอข้าวสารอยู่ตรงนั้นแหละทีนี้ถ้าเราไม่ได้สีมันออกจากเปลือกของมันก็ไม่เป็นข้าวสารความเห็นเช่นนี้ก็เหมือนกันกับสุนัขมันนอนอยู่บนกองข้าวเปลือกนั่นแหละท้องร้องจอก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 มันก็มัวแต่นอนอยู่นั่นแหละจิตมันหวั่นวิตกจะไปหากินที่ไหนเนาะน่ะท้องมันหิวมันก็โจรออกจากกองข้าวเปลือกวิ่งไปหากินอาหารเศษทั้งหลายเหล่านั้นทั้งที่มันนอนทับอยู่อาหารมันอยู่ตรงนั้นแต่มันไม่รู้จักเพราะอะไรมันไม่เห็นข้าวสุนัขมันกินข้าวเปลือกไม่ได้อาหารมันมีอยู่แต่มันกินไม่ได้ความรู้เรามีอยู่ถ้าเราไม่เอาไปปฏิบัติเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันโง่ขนาดสุนัขมันนอนอยู่บนกองข้าวเปลือกนอนทับอาหารอยู่ได้แต่ว่าไม่รู้จักกินอาหารที่มันนอนทับอยู่เมื่อหิวอาหารก็ต้องโจรจากข้าววิ่งไปหากินที่อื่นอันนี้มันก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันเหมือนกันฉันนั้นข้าวสารมีอยู่อะไรมันปิดเปลือกข้าวมันปิดสุนัขกินไม่ได้วิมุตติก็มีอยู่อะไรมันปิดไว้
สมมุติมันปิดไม่ให้เห็นวิมุตติให้พุทธบริษัททั้งหลายนั่งทับไม่รู้จักข้าวไม่รู้จักการประพฤติปฏิบัตินั่นจึงไม่เห็นวิมุตติมันก็จึงติดสมมุติอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาเมื่อมันติดอยู่ในสมมุติมันก็ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมาเกิดภพขึ้นมาเกิดชาติขึ้นมาชราพยาธิมรณะถึงวันตายตามเข้ามาฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรบังอยู่หรอกมันบังอยู่ตรงนี้เราเรียนธรรมะไม่รู้จักธรรมะก็เหมือนกับสุนัขนอนอยู่บนกองข้าวเปลือกไม่รู้จักข้าวหิวจนจะตายมันก็ตายทิ้งเฉยๆนั่นแหละไม่มีอะไรจะกินข้าวเปลือกมันกินไม่ได้มันไม่รู้จักหาอาหารของมันเลยนานๆไปไม่มีอะไรกินมันก็ตายไปบนกองข้าวเปลือกนั่นแหละบนอาหารนั่นแหละมนุษย์เรานี้ก็เหมือนกันธรรมที่เราเรียนมาธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ถึงจะศึกษาธรรมะเท่าไหร่ก็ตามทีเถอะถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติแล้วก็ไม่เห็นไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้จักข้อปฏิบัติอย่าพึงว่าเราเรียนมากรู้มากแล้วเราจะเห็นธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เหมือนเรามีตาอย่างนี้ก็นึกว่าเราเห็นทุกอย่างเพราะว่าเรามองไปแล้วหรือจะนึกว่าเราได้ยินแล้วทุกอย่างเพราะเรามีหูอยู่แล้วมันเห็นไม่ถึงที่สุดของมันก็เป็นตานอกไปท่านไม่จัดว่าเป็นตาในหูก็เรียกว่าหูนอกไม่ได้เรียกว่าหูในมิฉะนั้นถ้าท่านพลิกสมมุติเข้าไปเห็นวิมุตติแล้วก็เป็นของจริงเห็นชัดถอนทันทีมันจึงถอนสมมุติออกถอนความยึดมั่นถือมั่นออกถอนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับผลไม้หวานๆใบหนึ่งผลไม้นั้นมันหวานอยู่ก็จริงแต่ว่ามันต้องอาศัยการกระทบประสบจึงรู้ว่ามันหวานหรือมันเปรี้ยวจริงผลไม้นั้นถ้าไม่มีอะไรกระทบมันก็หวานอยู่ตามธรรมชาติหวานแต่ไม่มีใครรู้จักเหมือนธรรมะของพระพุทธเจ้าของเราเป็นสัจธรรมจริงอยู่ก็ตามแต่สำหรับคนที่ไม่รู้จริงนั้นก็เป็นของไม่จริงถึงแม้มันจะดีเลิศประเสริฐสักเท่าไหร่ก็ตามทีเถอะมันไม่มีราคาเฉพาะกับคนที่ไม่รู้เรื่องฉะนั้นจะไปเอาทุกข์ทำไมใครในโลกนี้อยากเอาทุกข์ใส่ตัวมีไหมไม่มีใครทั้งนั้นแหละไม่อยากได้ทุกข์แต่ว่าสร้างเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมามันก็เท่ากับเราไปแสวงหาความทุกข์นั่นเองแต่ใจจริงของเราแสวงหาความสุขไม่อยากได้ทุกข์นี่มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ทำไมจิตใจของเรามันสร้างเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาได้เรารู้เท่านี้ก็พอแล้วใจเราไม่ชอบทุกข์แต่เราสร้างความทุกข์ขึ้นมาเป็นตัวของเราทำไมมันก็เห็นง่ายๆก็คือคนที่ไม่รู้จักทุกข์นั่นเองไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุเกิดของทุกข์ไม่รู้ความดับทุกข์ไม่รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์จึงประพฤติอย่างนั้นจึงเห็นอย่างนั้นจะไม่มีความทุกข์ได้อย่างไรก็เพราะคนไปทำอย่างนั้นถ้ามันเป็นเช่นนั้นมันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งดุ้นนั่นแหละแต่ว่าเราไม่เข้าใจว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิอะไรที่เราพูดเราได้เห็นเราได้ทำแล้วเป็นทุกข์อันนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งนั้นถ้าไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิมันไม่ทุกข์อย่างนั้นหรอกมันไม่ยึดในความทุกข์อันนั้นมันไม่ยึดในความสุขนั้นไม่ได้ยึดตามอาการทั้งหลายเหล่านั้นมันจะปล่อยวางตามเรื่องของมันเช่นกระแสน้ำที่มันไหลมาไม่ต้องกางกั้นมันให้มันไหลไปตามความสะดวกของมันนั่นแหละเพราะมันไหลอย่างนั้นกระแสธรรมก็เป็นอย่างนั้นกระแสจิตของเราที่ไม่รู้จักมันก็ไปกางกั้นธรรมะด้วยที่ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วไปตะโกนโน้นมิจฉาทิฏฐิอยู่ที่โน้นคนโน้นเป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ตัวเราเองเป็นมิจฉาทิฏฐิคือทุกข์เกิดขึ้นมาเพราะเราเป็นมิจฉาทิฏฐิอันนั้นเราไม่รู้เรื่องอันนี้ก็น่าสังเกตน่าพิจารณาเหมือนกันนะถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์เมื่อนั้น
ไม่ทุกข์ในเวลาปัจจุบันนั้นต่อไปมันก็ให้ผลมาเป็นทุกข์อันนี้พูดเฉพาะคนเรามันหลงเท่านั้นอะไรมันปิดไว้อะไรมันบังไว้สมมุติมันบังวิมุตติให้คนมองเห็นไม่ชัดในธรรมทั้งหลายต่างคนก็ต่างศึกษาต่างคนก็ต่างเล่าเรียนต่างคนก็ต่างทำแต่ทำด้วยความไม่รู้จักก็เหมือนกันกับคนหลงตะวันนั่นแหละเดินไปทางตะวันตกเข้าใจว่าเดินไปทางตะวันออกหรือว่าเดินไปทิศเหนือก็เข้าใจว่าเดินไปทิศใต้มันหลงขนาดนี้เราปฏิบัตินี้มันก็เลยเป็นขี้ของการปฏิบัติโดยตรงแล้วมันก็เป็นวิบัติวิบัตินี้คือมันพลิกไปคนละทางหมดจากความมุ่งหมายของธรรมะที่ถูกต้องสภาพอันนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราก็เข้าใจว่าอันนี้ถ้าทำขึ้นถ้าบ่นขึ้นถ้าท่องขึ้นถ้ารู้เรื่องอันนี้มันจะเป็นเหตุให้ทุกข์ดับก็เหมือนกันกับคนที่อยากได้มากๆนั่นแหละอะไรก็หามามากๆถ้าเราได้มากแล้วมันก็ดับทุกข์จะไม่มีทุกข์ความเข้าใจของคนมันเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันคิดไปคนละทางเหมือนกันกับคนนี้ไปทิศเหนือคนนั้นไปทิศใต้นึกว่าไปทางเดียวกันฉะนั้นพุทธบริษัททั้งหลายมนุษย์เราทั้งหลายจึงจมอยู่ในกองทุกข์อยู่ในวัฏฏะสงสารก็เพราะคิดอย่างนี้ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาก็นึกแต่ว่าจะให้มันหายเท่านั้นอยากให้มันหายเดี๋ยวนี้จะให้มันหายเท่านั้นแหละไม่นึกว่าอันนี้มันเป็นสังขารอันนี้ไม่มีใครรู้จักสังขารมันเปลี่ยนทนไม่ได้ฟังไม่ได้จะต้องให้หายให้หมดแต่ผลสุดท้ายมันก็สู้ไม่ได้สู้ความจริงไม่ได้พังหมดอันนี้คือเราไม่ได้คิดคือมันเห็นผิดหนักเข้าไปเรื่อยๆการประพฤติปฏิบัติทุกอย่างเพื่อเห็นธรรมะมันเลิศกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงพระพุทธเจ้าสร้างบารมีตั้งแต่ทานบารมีไปจนถึงปรมัตถบารมีเพื่ออะไรก็เพื่อให้รู้จักอันนี้เพื่อให้เห็นธรรมะให้ปฏิบัติธรรมะแล้วให้รู้ธรรมะให้ใจเป็นธรรมะปล่อยให้วางให้ปล่อยวางเพื่อจะไม่ให้หนักอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันหรือจะพูดง่ายๆอย่างว่าให้ยึดแต่อย่าให้มั่นนี่ก็ถูกเหมือนกันคือเราเห็นอะไรก็จับมันขึ้นมาดูเสียอันนี้ก็อันนั้นแล้วก็วางมันไปเห็นอันนั้นอีกก็ยึดมาอีกแต่อย่ายึดให้มั่นเอามาพิจารณารู้เรื่องแล้วก็ปล่อยวางเท่านั้นแหละถ้ายึดไม่วางแบกไม่หยุดมันก็หนักตลอดเวลาสิถ้าเรายึดมาแบกรู้สึกว่ามันหนักก็ปลงมันไปทิ้งมันเสียอย่าให้ทุกข์มันเกิดขึ้นมาถ้าเป็นเช่นนี้เราก็รู้จักว่าอันนี้เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดเมื่อรู้จักเหตุให้ทุกข์เกิดแล้วทุกข์มันเกิดไม่ได้ทุกข์จะเกิดสุขจะเกิดมันอาศัยอัตตาตัวตนอาศัยเราอาศัยของเราอาศัยสมมุติอันนี้ถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้ววิ่งไปถึงวิมุตติมันก็เลิกถอนมันถอนสมมุติออกถอนความสุขออกจากที่นั่นถอนความทุกข์ออกจากที่นั่นถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากที่มันยึดนั้นเท่านั้นแหละก็คล้ายกับว่าของเราชิ้นหนึ่งมันหลุดมือหายไปเราก็เป็นห่วงเป็นทุกข์กับมันอีกเวลาหนึ่งเราก็พบของนั้นขึ้นมาความทุกข์ก็หายแวบไปทีเดียวแม้ยังไม่เห็นวัตถุอันนั้นความทุกข์มันก็หายอย่างเราเอาของมาวางไว้ตรงนี้แล้วหลงเสียนึกว่าของเรามันหายไปก็เป็นทุกข์เมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้วจิตก็พะวงถึงสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นอีกวันหนึ่งอีกเวลาหนึ่งจิตใจก็วิตกไปถึงของเราว่าเอาไว้ตรงนั้นแน่นอนเลยพอนึกอย่างนั้นรู้ตามความจริงแล้วตายังไม่เห็นของเลยสบายใจเลยทีนี้อันนี้เรียกว่าเห็นทางในเห็นกับตาใจไม่ใช่เห็นกับตานอกเห็นด้วยตาใจถึงตานอกยังไม่เห็นมันก็สบายแล้วมันก็ถอนทุกข์ออกทันทีอย่างนี้ก็เหมือนกันผู้ที่บำเพ็ญธรรมะบรรลุธรรมะเห็นธรรมะ
ประสบอารมณ์เมื่อไหร่ปุ๊บนั่นก็คือปัญญาเกิดขึ้นก็แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีเท่านั้นแหละหายไปเลยวางปล่อยฉะนั้นท่านจึงให้พวกเราพบธรรมะที่นี้เราพบธรรมะแต่ตัวหนังสือพบธรรมะกับตำราอย่างนั้นมันก็พบแต่เรื่องของธรรมะไม่ได้พบธรรมะตามความจริงที่พระบรมครูของเราสอนจะเข้าใจว่าพวกเราทั้งหลายปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้อย่างไรมันไกลกันมากพระพุทธองค์เป็นโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกเดี๋ยวนี้เรารู้ไม่แจ้งรู้เท่าไหร่ก็ยิ่งมืดเข้าไปเท่านั้นรู้เท่าไหร่ก็ยิ่งมืดเข้าไปคือมันรู้มืดไม่ใช่รู้แจ้งรู้ไม่ถึงนั่นเองไม่แจ้งไม่สว่างไม่เบิกบานคนก็มาคาติดแค่นี้เท่านั้นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่น้อยมันเป็นของมากทุกคนโดยมากก็ต้องการความดีต้องการความสุขแต่ว่าไม่รู้จักว่าอะไรมันเป็นเหตุให้สุขให้ทุกข์เกิดขึ้นมาอะไรทุกอย่างถ้าเรายังไม่เห็นโทษมันเราก็ละมันไม่ได้มันจะชั่วขนาดไหนก็ละมันไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้เห็นโทษอย่างจริงจังแต่เมื่อเราเห็นโทษอย่างแน่นอนจริงๆนั่นแหละสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราถึงจะปล่อยได้วางได้พอเห็นโทษอย่างแน่นอนจริงๆพร้อมกระทั่งเห็นประโยชน์ในการกระทำอย่างนั้นในการประพฤติอย่างนั้นเปลี่ยนขึ้นมาทันทีเลยอันนี้คนเราประพฤติปฏิบัติอยู่ทำไมมันยังไปไม่ได้ทำไมมันถึงวางไม่ได้ก็คือมันยังไม่เห็นโทษอย่างแน่ชัดคือยังไม่รู้แจ้งนี่แหละรู้ไม่ถึงหรือรู้มืดมันจึงละไม่ได้ถ้ารู้แจ้งอย่างอรหันตสาวกหรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็เลิกกันเท่านั้นแหละแก้ปัญหาหลุดไปทีเดียวแหละไม่เป็นของยากไม่เป็นของลำบากมันก็เหมือนกันกับเรานั่นแหละนะหูเราได้ยินเสียงก็ให้มันทำงานตามหน้าที่ของมันสิตาทำงานทางรูปก็ให้มันทำสิจมูกทำงานทางกลิ่นก็ให้มันทำสิร่างกายทำงานถูกต้องโผฏฐัพพะก็ให้มันทำงานตามเรื่องของมันสิถ้าแบ่งให้มันทำงานตามหน้าที่ของมันแล้วมันจะมีอะไรมาแย้งกันมันไม่ได้ขัดขวางกันเลยอันนี้ก็เหมือนกันสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสมมุติเราก็ให้มันสิสิ่งเหล่านั้นก็เป็นวิมุตติเราก็แบ่งมันสิเราเป็นผู้รู้เฉยๆเท่านั้นแหละรู้ไม่ให้มันขัดข้องรู้แล้วก็ปล่อยวางมันตามธรรมดาเป็นของมันอยู่อย่างนั้นของทั้งหลายเหล่านี้เป็นอยู่อย่างนั้นที่เรายึดมั่นว่าอันนี้ของเราใครเป็นคนได้พ่อเราได้ไหมแม่เราได้ไหมญาติของเราได้ไหมใครได้ไหมไม่มีใครได้พระพุทธองค์จึงบอกให้วางมันเสียปล่อยมันเสียรู้มันเสียรู้มันโดยที่ว่ายึดแต่อย่าให้มั่นใช้มันไปในทางที่เป็นประโยชน์อย่าใช้มันในทางที่เป็นโทษคือความยึดมั่นถือมั่นที่ทำให้เราเป็นทุกข์รู้ธรรมะมันต้องรู้อย่างนี้คือรู้ในแง่ที่มันพ้นทุกข์ความรู้นี้เป็นสิ่งที่สำคัญรู้เครื่องยนต์กลไกรู้อะไรสารพัดอย่างก็ดีอยู่แต่ว่ามันไม่เลิศธรรมะก็ต้องรู้อย่างนี้เห็นอย่างนี้ไม่ต้องรู้อะไรมากหรอกให้รู้เท่านี้ก็พอสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติรู้แล้วก็วางไม่ใช่ว่าตายแล้วจึงจะไม่มีทุกข์นะมันไม่มีทุกข์ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่เพราะมันรู้จักแก้ปัญหามันรู้จักสมมุติวิมุตตินี้เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เมื่อเราประพฤติปฏิบัตินี้เองไม่ใช่เอาที่อื่นหรอกดังนั้นท่านอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากยึดอย่าให้มันมั่นบางทีจะคิดว่าท่านอาจารย์ทำไมพูดอย่างนี้สอนอย่างนี้จะไม่ให้สอนอย่างไรไม่ให้พูดอย่างไรเพราะว่ามันแน่นอนอย่างนั้นมันจริงอย่างนั้นจริงก็อย่าไปยึดมั่นมันสิถ้าไปยึดมั่นมันก็เป็นไม่จริงเท่านั้นแหละเหมือนสุนัขไปจับขามันดูสิจับมันไม่วางเดี๋ยวมันก็วุ่นมากัดลองดูสิสัตว์ทั้งปวงก็เหมือนกันเช่นงูไปยึดหางมันสิยึดไม่ปล่อยไม่วางเดี๋ยวมันก็กัดเราเท่านั้นเองสมมุตินี้ก็เหมือนกันให้ทำตามสมมุตินี้เป็นของใช้เพื่อให้มันสะดวก
เมื่อเรามีชีวิตอยู่นี้ไม่ใช่เรื่องจะต้องยึดมั่นถือมั่นจนมันเกิดทุกข์ทรมานแล้วก็แล้วไปเท่านั้นอะไรที่เราเข้าใจว่าถูกแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นไม่แบ่งใครนั่นแหละคือมันเห็นผิดแล้วเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วเมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาปุ๊บมันเกิดมาจากอะไรเหตุมันก็คือมิจฉาทิฏฐิมันจึงให้ผลเป็นทุกข์ถ้ามันถูกผลที่จะเกิดขึ้นมาจะไม่เป็นทุกข์ท่านไม่ให้แบกไม่ให้ยึดไม่ให้มั่นถูกก็เป็นของสมมุติแล้วก็แล้วไปผิดก็เป็นของสมมุติแล้วก็แล้วไปเท่านั้นถ้าเราเห็นว่าถูกแล้วคนอื่นมาแย้งก็อย่าไปถือมันปล่อยมันไม่ได้เสียหายอะไรมันเป็นไปตามเรื่องตามเหตุตามปัจจัยของมันอย่างเก่าพอรู้แล้วก็ปล่อยมันไปตรงนั้นเลยแต่โดยมากมันไม่ใช่อย่างนั้นคนเรามันไม่ค่อยยอมกันอย่างนั้นผู้ปฏิบัติเรายังไม่รู้ตัวยังไม่รู้จิตใจของตนพอพูดอะไรจนกว่ามันโง่เต็มที่ก็ยังนึกว่ามันฉลาดอยู่นั่นแหละพูดสิ่งที่มันโง่จนคนอื่นฟังไม่ได้แต่ก็นึกว่าเราฉลาดกว่าคนอื่นคนอื่นทนฟังไม่ได้ก็ยังว่าเราดีเราถูกอยู่นั่นแหละมันขายความโง่ของตัวเองโดยไม่รู้เรื่องปราชญ์ทั้งหลายท่านบอกว่าคำพูดอันใดวาจาอันใดที่ปราศจากอนิจจังแล้วคำพูดนั้นไม่ใช่คำพูดของนักปราชญ์เป็นคำพูดที่โง่เป็นคำพูดที่หลงเป็นคำพูดที่ไม่รู้จักว่าทุกข์จะเกิดตรงนั้นพูดง่ายๆให้เห็นเช่นพรุ่งนี้เราตั้งใจว่าจะไปกรุงเทพและมีคนมาถามว่าพรุ่งนี้ท่านจะไปกรุงเทพหรือเปล่าคิดว่าจะไปกรุงเทพถ้าไม่มีอุปสรรคขัดข้องก็คงจะไปนี่เรียกว่าพูดอิงธรรมะอิงอนิจจังอิงความจริงอิงความไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนตามปัจจัยของมันไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปแน่ถ้าไม่ไปจริงจะให้ทำยังไงจะยอมให้ฆ่าให้แกงไหมอะไรอย่างนี้พูดกันบ้าๆบอๆมันก็ยังเหลืออยู่มากเหมือนกันการปฏิบัติธรรมะมันลึกซึ้งไปจนเรามองไม่เห็นที่เรานึกว่าเราพูดถูกแต่มันจะผิดไปทุกคำผิดจากหลักความจริงทุกคำแต่ก็นึกว่าเราพูดถูกไปทุกคำพูดง่ายๆเราพูดอะไรบ้างทำอะไรบ้างอันที่มันเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดนั่นแหละเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเรียกว่าคนหลงคนโง่โดยมากนักปฏิบัติเราไม่ค่อยจะทบทวนอย่างนี้เห็นว่าเราดีก็ดีเรื่อยๆไปเช่นเราได้อันนึงขึ้นมามันจะเป็นลาภก็ดียศก็ดีสรรเสริญก็ดีก็นึกว่ามันดีตลอดกาลตลอดเวลาแล้วก็ถือเนื้อถือตัวขึ้นมาไม่รู้จักว่าเรานี้คือใครที่มันดีมันเกิดจากอะไรเดินไปพบนายกนายขอเหมือนกันหรือไม่อย่างนี้พระพุทธองค์ท่านให้วางเป็นปกติอย่างนี้ถ้าเราไม่สับเราไม่ขบไม่เคี้ยวไม่ปฏิบัติค้นคว้าอันนี้ก็เรียกว่ายังจมอยู่ในใจของเรานั่นแหละเรียกว่าติดลาภบ้างติดยศบ้างติดสรรเสริญบ้างก็เปลี่ยนเป็นคนอื่นเพราะสำคัญว่าตัวเรานี้ดีขึ้นแล้วสำคัญว่าเราเลิศขึ้นแล้วสำคัญว่าเราเป็นโน่นเป็นนี่แล้วก็เกิดอะไรต่ออะไรขึ้นมาวุ่นวายความเป็นจริงมันไม่เป็นอะไรหรอกคนเราเป็นก็เป็นด้วยสมมุติถ้าถอนสมมุติไปเป็นวิมุตติมันก็ไม่เป็นอะไรเป็นสามัญลักษณะมีลักษณะเสมอกันความเกิดขึ้นเบื้องต้นมีความแปรไปเป็นท่ามกลางแล้วก็ดับไปที่สุดมันก็แค่นั้นเห็นสภาพมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นมาถ้าเราเข้าใจเช่นนั้นแล้วมันก็สบายมันก็สงบที่มันไม่สงบก็เหมือนกับพระปัญจวัคคีย์ประพฤติตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเมื่อท่านพลิกไปอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าท่านคิดอะไรท่านทำอะไรก็เลยหาว่าท่านคลายความเพียรเวียนมาหาความมากๆถ้าตัวเราเป็นเช่นนั้นก็คงจะคิดอย่างนั้นคงจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันไม่มีทางแก้ไขแต่ความเป็นจริงแล้วพระพุทธเจ้าท่านเดินขั้นสูงขึ้นไปอีก
จากพวกเรา เรายังถือตัวอย่างเก่าคิดไปในทางต่ำก็นึกว่าเราคิดอยู่ในทางสูงเห็นพระพุทธเจ้าก็คิดว่าท่านคลายความเพียรเวียนมาหาความมากๆแล้วเหมือนกับปัญจวัคคีย์ปฏิบัติกี่พรรษาคิดดูสิขนาดนั้นก็ยังหลงอยู่ยังไม่ถนัดท่านจึงให้ทำงานและให้ตรวจผลงานของตนคือที่มันไม่ยอมนั่นเองเรื่องที่มันไม่ยอมเรื่องที่มันยอมมันก็สลายตัวไปเท่านั้นแหละไม่มีอะไรถ้ามันไม่ยอมมันไม่สลายมันตั้งตัวขึ้นมาเป็นก้อนเป็นตัวอุปทานมันไม่มีการแบ่งเบานักบวชนักพรตเราโดยมากก็ชอบเป็นอย่างนั้นถ้าติดอยู่ในแง่ไหนก็ดึงอยู่แง่นั้นแหละไม่เปลี่ยนแปลงไม่พินิจพิจารณาเห็นว่าเราถูกแล้วก็เห็นว่าเราไม่ผิดแต่ความเป็นจริงความผิดมันฝังอยู่ในความถูกแต่เราไม่รู้จักเป็นอย่างไรอันนี้แหละถูกแล้วแต่คนอื่นว่ามันไม่ถูกก็ไม่ยอมเถียงกันนี่อะไรทิฏฐิมานะทิฏฐิคือความเห็นมานะคือความยึดไว้ถือไว้ถ้าเรายึดในสิ่งที่ถูกไม่ปล่อยให้ใครเลยก็เรียกว่ามันผิดถือถูกนั่นแหละยึดมั่นถือมั่นในความถูกมันเป็นขึ้นเดี๋ยวนี้แหละไม่เป็นการปล่อยวางสิ่งอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้คนเราไม่ค่อยสบายนอกจากผู้ประพฤติปฏิบัติที่เห็นว่าแง่นี้ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่สำคัญท่านจะจดไว้พอพูดไปถึงปุ่มนั้นปุ๊บมันจะวิ่งขึ้นมาทันทีเลยความยึดมั่นถือมั่นวิ่งขึ้นมาอาจจะเป็นอยู่นานบางทีวันหนึ่ง2 วัน3 เดือน4 เดือนถึงปีก็ได้ขนาดช้านะแต่ขนาดเร็วความปล่อยวางมันจะวิ่งเข้ามาสกัดหน้าเลยคือพอความยึดเกิดขึ้นปุ๊บก็จะมีการปล่อยบังคับให้วางลงในเวลานั้นเลยจะต้องเห็น2 อย่างนี้พร้อมกันประสานงานกันตัวยึดก็มีผู้ที่ห้ามความยึดนั้นก็มีเราดู2 อย่างนี้เท่านั้นแหละไปแก้ปัญหาอันนี้บางทีมันก็ยึดไปนานก็ปล่อยพิจารณาไปเรื่อยไปทำเรื่อยไปมันก็ค่อยบรรเทาไปน้อยไปความเห็นถูกมันก็เพิ่มเข้ามาความเห็นผิดมันก็หายไปความยึดมั่นถือมั่นมันก็น้อยลงความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็เกิดขึ้นมามันเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนเป็นอย่างนั้นฉะนั้นจึงให้พิจารณาอันนี้แก้ปัญหาได้ในปัจจุบันบางทีตัวนั้นมันวิ่งขึ้นมาตัวนี้มันก็วิ่งตะครุบเลยหายไปเลยอันนี้เราดูภายในใจของเราดูภายในใจของเราแก้ปัญหาเฉพาะภายในใจของเราเองถ้าเราแก้มันไม่ได้ตรงนี้เป็นต้นปุ่มนี้จับไว้แต่เมื่อมันเกิดอีกที่ไหนก็พิจารณาตรงนั้นพระพุทธองค์ก็ให้เพ่งตรงนี้ให้มากที่สุดณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระโพธิญาณเถระหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงเรื่องทางพ้นทุกข์และมรรคสามัคคีวันนี้ได้รับอนุญาตจากท่านอาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสให้แสดงธรรมแก่พุทธบริษัททั้งหลายที่มานั่งประชุมอยู่ณที่นี้ดังนั้นขอพุทธบริษัททั้งหลายจงตั้งใจให้อยู่ในความสงบเพราะว่าการแสดงธรรมวันนี้มีความจำเป็นเกี่ยวกับภาษาจะต้องตั้งใจฟังล่ามที่จะแปลไปมิฉะนั้นจะไม่เข้าใจเมื่อได้มาพักอยู่ที่นี่อาตมารู้สึกมีความสบายใจเพราะว่าทั้งท่านอาจารย์ก็ดีทั้งสานุศิษย์ก็ดี
ทำความพอใจหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสสมกับเป็นผู้ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมอันแท้จริงเมื่อได้มาเห็นสถานที่ซึ่งท่านอยู่อาศัยก็เลื่อมใสแต่บ้านหลังใหญ่นี้ใหญ่เหลือเกินคิดสงสารท่านเหมือนกันในการบูรณะสร้างที่อยู่เพื่อปฏิบัติธรรมต่อไปอาตมาเคยลำบากมาแล้วเป็นอาจารย์มาหลายปีตั้งต้นสอนจริงๆจังๆมาประมาณเกือบ30 ปีขณะนี้มีวัดสาขาน้อยใหญ่ที่ขึ้นต่อวัดหนองป่าพงประมาณ40 แห่งแล้วแต่ก็รู้สึกว่ามีสิทธิสอนยากสอนลำบากเหลือเกินบางคนก็รู้แล้วไม่เอาใจใส่บางคนไม่รู้ก็ไม่เอาใจใส่เดี๋ยวนี้ก็เลยคิดอะไรไม่ค่อยจะออกไม่ทราบว่าทำไมจิตใจของมนุษย์จึงเป็นอย่างนั้นถ้าไม่รู้ก็ไม่ดีแต่บอกให้รู้แล้วก็ยังไม่รับเอาจะทำอย่างไรอีกต่อไปก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกันเมื่อปฏิบัติไปก็มีแต่เรื่องสงสัยทั้งนั้นแหละสงสัยอยู่เรื่อยๆอยากจะไปแต่พระนิพพานแต่ไม่เดินไปตามทางอยากจะไปเฉยๆเท่านั้นมันวุ่นให้นั่งสมาธิก็กลัวมีแต่ความง่วงนอนสิ่งที่เราไม่สอนนั่นแหละชอบปฏิบัติฉะนั้นเมื่อมีโอกาสมาเยี่ยมท่านอาจารย์จึงเรียนถามท่านว่าลูกศิษย์ของท่านเป็นอย่างไรท่านตอบว่าเหมือนกันนี่ก็เป็นความยุ่งยากอันหนึ่งเป็นปัญหาอันหนึ่งของครูบาอาจารย์ที่จะช่วยลูกศิษย์ธรรมะที่จะกล่าวในวันนี้เป็นธรรมะที่จะแก้ปัญหาในปัจจุบันในเวลาที่เราเกิดมาในชาตินี้ในวันนี้เดี๋ยวนี้พุทธบริษัทบางกลุ่มผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีเคยพูดว่าฉันมีธุระมากเกี่ยวกับการงานไม่มีโอกาสที่จะทำความเพียรจะให้ฉันทำอย่างไรอาตมาตอบว่าโยมทำงานนั้นโยมหายใจหรือเปล่าเขาตอบว่าหายใจอยู่ทำไมโยมมีโอกาสหายใจเมื่อโยมทำงานอยู่เขาก็ไม่พูดโยมมีสติอยู่เท่านั้นแหละก็มีเวลามากเหลือเกินที่จะทำความเพียรที่จะทำกรรมฐานเหมือนกับลมหายใจเข้าออกเราทำงานอยู่ก็หายใจอยู่นอนอยู่ก็หายใจอยู่นั่งก็หายใจอยู่ทำไมมันมีโอกาสหายใจอย่างนั้นถ้าเรามีความรู้สึกถึงความมีชีวิตของเรากับลมหายใจนั้นมันก็ต้องมีเวลาอยู่ตลอดกาลใครเคยมีความทุกข์ไหมใครเคยมีความสุขไหมคิดดูสิเคยมีไหมนั่นแหละที่ธรรมะเกิดที่ตรงนี้ที่ปฏิบัติธรรมะก็อยู่ที่ตรงนี้ใครเป็นสุขใจมันเป็นสุขใครเป็นทุกข์ใจมันเป็นทุกข์มันเกิดที่ไหนมันดับที่นั่นกายและใจสองอย่างนี้รวมมีเอามาแล้วทุกคนไม่ใช่ว่าไม่มีหลักปฏิบัติหลักปฏิบัติมีอยู่แล้วมีกายมีใจเท่านั้นพอแล้วทุกคนที่นั่งรวมกันอยู่นี้เคยมีความสุขไหมเคยมีความทุกข์ไหมทำไมเป็นอย่างนั้นมันเป็นเพราะอะไรนี่คือปัญหาแล้วปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาล่ะถ้าเรารู้จักทุกข์รู้จักเหตุของทุกข์รู้จักความดับทุกข์รู้จักข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์มันก็แก้ปัญหาได้นี่คือทุกข์ธรรมดาอย่างหนึ่งทุกข์ที่เหนือธรรมดาอย่างหนึ่งทุกข์ประจำสังขารนี้ยืนก็เป็นทุกข์นั่งก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์อย่างนี้เป็นทุกข์ธรรมดาทุกข์ประจำสังขารพระพุทธเจ้าท่านก็มีเวทนาอย่างนี้มีสุขอย่างนี้มีทุกข์อย่างนี้แต่ท่านก็รู้จักว่าอันนี้เป็นธรรมดาสุขทุกข์ธรรมดาทั้งหลายเหล่านี้ท่านระงับมันได้เพราะท่านรู้จักเรื่องของมันรู้จักทุกธรรมดามันเป็นของมันอย่างนั้นไม่รุนแรงท่านให้ระวังทุกข์ที่มันจรมาทุกข์ที่เหนือธรรมดาเปรียบประหนึ่งว่า
เราเป็นไข้เอายาไปฉีดเข้าไปในร่างกายเข็มฉีดยานั้นมันทะลุเข้าไปในเนื้อหนังเรารู้สึกเจ็บนิดหน่อยเป็นธรรมดาเมื่อถอนเข็มออกมาแล้วความเจ็บก็หายนี่เรียกว่าทุกข์ธรรมดาไม่เป็นอะไรทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกข์ที่ไม่ธรรมดานั้นคือทุกข์ที่เรียกว่าอุปทานเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไว้เปรียบประหนึ่งว่าเอาเข็มฉีดยาไปอาบยาพิษแล้วก็ฉีดเข้าไปนี่ไม่ใช่เจ็บธรรมดาแล้วไม่ใช่ทุกข์ธรรมดาแล้วเจ็บจนตายทุกข์จนตายนี่เรียกว่าทุกข์เกิดจากอุปทานความเห็นผิดนี่ก็เป็นปัญหาอันหนึ่งไม่รู้จักอนิจจังความเปลี่ยนแปลงของสังขารสังขารมันเป็นวัฏฏะสงสารสังสาเรทุกขังทุกข์ในสงสารมันเปลี่ยนเราไม่อยากให้มันเปลี่ยนเราคิดผิดมันก็ทุกข์คิดถูกมันก็ทุกข์คนเกิดมาแล้วไม่เห็นสังขารอันนั้นเห็นสังขารว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาไม่อยากให้สังขารเปลี่ยนแปลงไปพูดง่ายๆก็หมายความว่าเราหายใจเข้าออกไปแล้วก็เข้ามาแล้วก็ออกไปมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเราจึงมีชีวิตอยู่ได้ถ้าเราให้มันออกไปไม่ให้มันเข้ามามันก็อยู่ไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องเช่นนั้นเรื่องของสังขารมันเป็นอย่างนี้แต่เราไม่รู้จักเช่นมีสิ่งของแล้วมันหายไปไม่อยากให้มันหายไปคิดว่ามันเป็นของเราไม่เห็นตามสังขารที่มันหมุนเวียนอยู่ตามธรรมชาตินั้นมันก็เลยเกิดทุกข์ขึ้นมาไม่เชื่อก็ลองดูสิหายใจออกหายใจเข้ามันสบายอยู่ได้ถ้าหายใจออกแล้วไม่เข้าหรือหายใจเข้าแล้วไม่ออกจะอยู่ได้ไหมสังขารมันเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นเราเห็นว่ามันเป็นอยู่อย่างนั้นเห็นตามธรรมะเห็นเรื่องอนิจจังความเปลี่ยนแปลงเราอยู่ด้วยอนิจจังอยู่ด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ปล่อยเรียกว่าการปฏิบัติธรรมให้มีปัญญารู้ตามสังขารอย่างนั้นทุกข์ก็ไม่เกิดถ้าคิดเช่นนั้นมันก็ขัดกับความรู้สึกของเราขัดต่อความรู้สึกก็ขัดต่อธรรมะความเป็นจริงของมันเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นเราป่วยเข้าโรงพยาบาลคิดในใจไม่อยากตายอยากหายเท่านั้นคิดอย่างนั้นไม่ถูกเป็นทุกข์ต้องคิดว่าหายก็หายตายก็ตายเพราะเราแต่งไม่ได้นี่เป็นสังขารคิดอย่างนี้ถูกตายก็สบายหายก็สบายต้องได้อย่างหนึ่งจนได้เราคิดว่าจะต้องหายจะต้องไม่ตายอย่างนี้มันเรื่องของจิตของเราไม่รู้จักสังขารฉะนั้นเราก็ต้องคิดให้มันถูกว่าหายก็เอาไม่หายก็เอาตายก็เอาเป็นก็เอาถูกทั้งสองทางสบายไม่ตกใจไม่ร้องไห้ไม่โศกเศร้าเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงมองเห็นชัดธรรมะของท่านยังใหม่เอี่ยมอยู่เสมอไม่ล้าสมัยไม่เปลี่ยนแปลงที่ไหนทุกวันนี้ยังมีความจริงอยู่ยังไม่เสื่อมยังเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ไปที่ไหนถ้าใครจะรับพิจารณาอย่างนั้นจะได้เกิดความสงบความสบายท่านให้อุบายว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวเราอันนี้ไม่ใช่ของเราแต่เราฟังไม่ได้ไม่อยากฟังเพราะเราเข้าใจว่านี่เป็นตัวเราเป็นของเรานี่แหละเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดตรงนี้ให้เราเข้าใจอย่างนี้เมื่อกลางวันนี้มีโยมคนหนึ่งมาถามปัญหาว่าเมื่อมันมีความโกรธขึ้นมาจะให้ดิฉันทำอย่างไรอาตมาบอกว่าเมื่อมันโกรธขึ้นให้เอานาฬิกามาหมุนตั้งไว้บอกนั่นได้2 ชั่วโมงให้โกรธมันหายนะลองดูถ้ามันเป็นเราบอกได้2 ชั่วโมงก็หายโกรธแต่อันนี้ไม่ใช่เรา2 ชั่วโมงมันก็ยังไม่หาย
บางที1 ชั่วโมงมันก็หายแล้วจะไม่เอาโกรธมาเป็นเรามันก็ทุกข์สินี่ถ้าเป็นตัวเรามันต้องได้ตามปรารถนาอย่างนั้นถ้าไม่ได้ตามปรารถนาก็เป็นเรื่องโกหกเราอย่าไปเชื่อมันเลยมันจะดีใจก็อย่าไปเชื่อมันจะเสียใจก็อย่าไปเชื่อมันมันจะรักอย่าไปเชื่อมันเกลียดก็อย่าไปเชื่อมันเรื่องโกหกทั้งนั้นให้คำตอบเขาอย่างนี้ใครเคยโกรธไหมเมื่อโกรธขึ้นมามันเป็นสุขหรือทุกข์ไหมถ้าเป็นทุกข์ทำไมไม่ทิ้งมันเอาไว้ทำไมนี่จะเข้าใจว่าเรารู้อย่างไรเล่าจะเข้าใจว่าเราฉลาดอย่างไรเล่าตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยมันโกรธเรากี่หนมาแล้วบางวันมันทำให้ครอบครัวเราทะเลาะกันก็ได้ร้องไห้ทั้งคืนก็ได้ขนาดนั้นก็ยังเกิดความโกรธอีกยังเก็บมันเอาไว้ในใจอีกทุกข์อีกอยู่ตลอดเวลาตลอดถึงบัดนี้ตั้งแต่นี้ต่อไปถ้าโยมทุกคนไม่เห็นทุกข์มันก็จะทุกข์เรื่อยไปถ้าเห็นทุกข์วันนี้เอามันทิ้งเสียเอามันทิ้งถ้าไม่ทิ้งมันจะทำให้เราทุกข์จนตลอดวันตายไม่หยุดวัฏฏะสงสารก็ต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเรารู้จักทุกข์อย่างนี้ก็แก้ปัญหาได้เท่านั้นฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่าไม่มีอุบายอะไรที่จะดีไปกว่านี้อุบายที่จะไม่มีทุกข์ก็เห็นว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวอันนี้ไม่ใช่ของตัวเท่านี้อันนี้เลิศแล้วอันนี้ประเสริฐแล้วแต่เราไม่ค่อยได้รับฟังเมื่อทุกข์ทุกทีก็ร้องไห้ทุกทียังไม่จำอีกนี่ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นทำไมไม่ดูนานๆท่านอาจารย์สอนให้ดูให้ภาวนาพุทโธให้เห็นชัดระวังบางคนจะไม่รู้ว่าธรรมะนะนี่คือธรรมะนอกคัมภีร์คนเราไปอ่านแต่คัมภีร์แล้วไม่เห็นธรรมะวันนี้อธิบายธรรมะนอกคัมภีร์แต่อยู่ในขอบเขตบางคนฟังแล้วจะไม่รู้เรื่องจะไม่เข้าใจในธรรมะถ้าเราไม่เข้าใจในธรรมะเราจะมีความทุกข์ตลอดไปสังขารมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาเรื่องธรรมดาอย่างนี้ยกตัวอย่างให้ฟังอีกสักเรื่องหนึ่งคนสองคนเช่นคนนี้กับคนนี้เดินไปด้วยกันเห็นเป็ดตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่งคนหนึ่งว่าแหมไก่ทำไมไม่เหมือนเป็ดเป็ดทำไมไม่เหมือนไก่คิดอยากให้ไก่เป็นเป็ดคิดอยากให้เป็ดเป็นไก่มันก็เป็นไปไม่ได้เมื่อมันเป็นไปไม่ได้โยมก็คิดว่าแหมอัศจรรย์เหลือเกินทำไมไก่ไม่เป็นเป็ดอยากให้เป็ดเป็นไก่อยู่ตลอดเวลาในชั่วชีวิตหนึ่งมันก็ต้องไม่เป็นให้เพราะเป็ดก็เป็นเป็ดไก่ก็เป็นไก่ถ้าคนนี้คิดอย่างนี้ไม่หยุดก็ต้องทุกข์คนที่สองเห็นว่าเป็ดก็เป็นเป็ดไก่ก็เป็นไก่นั่นแหละแล้วก็เดินผ่านไปปัญหาไม่มีเห็นถูกแล้วที่เป็นเป็ดให้เป็นเป็ดไปเป็นไก่ก็ให้เป็นไก่ไปเสียคนที่อยากให้เป็ดเป็นไก่อยากให้ไก่เป็นเป็ดอยู่นั่นแหละก็เป็นทุกข์มากอย่างนี้ก็เหมือนกับอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงอยากจะให้มันเที่ยงมันก็ไม่เที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงเมื่อไหร่ก็เสียใจเมื่อนั้นถ้าใครเห็นว่าอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงอย่างนั้นคนนั้นก็สบายไม่มีปัญหาคนอยากให้มันเที่ยงก็มีปัญหาเป็นทุกข์เป็นร้อนบางทีนอนไม่หลับอย่างนี้ก็เป็นได้นี้เรียกว่าไม่รู้เรื่องของอนิจจังตามความจริงเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเมื่ออยากรู้ธรรมะจะไปดูที่ไหนได้ดูอยู่ที่กายของเรานี่แหละดูอยู่ที่ใจของเรานี่แหละ
ไปดูในตู้ไม่พบไม่เห็นจะรู้ธรรมะอย่างแท้จริงต้องดูในกายของเรานี่เรียกว่ารูปธรรมรู้เข้าไปอีกชนิดหนึ่งไม่มีรูปมีปรากฏอยู่คือนามธรรมมีสองอย่างเท่านั้นรูปธรรมมองเห็นด้วยตาของเราที่นั่งอยู่นี่แต่นามธรรมมองไม่เห็นนามธรรมไม่ใช่สิ่งที่จะมองดูด้วยตาเนื้อได้ต้องมองดูด้วยตาในคือตาใจมองดูในใจจึงจะเห็นนามธรรมคนจะบรรลุธรรมะจะได้เห็นธรรมะต้องรู้จักว่าธรรมะอยู่ตรงไหนเสียก่อนถ้าธรรมะอยู่ที่กายก็ต้องมาดูที่กายของเราดูตั้งแต่นี้ลงไปเอาอะไรตรวจดูตรงนี้เอานามธรรมคือตัววิญญาณธาตุดูกายนี้ไปดูที่อื่นไม่พบเพราะความสุขความทุกข์เกิดจากที่นี่หรือใครเห็นความสุขเกิดจากต้นไม้มีไหมเกิดจากแม่น้ำมีไหมเกิดจากดินฟ้าอากาศมีไหมความสุขความทุกข์เป็นความรู้สึกทางกายทางใจของเรานี่เองฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านให้รู้จักธรรมะให้มาดูธรรมะที่กายของเรานี้คือธรรมะอยู่ที่นี่จงมาดูที่นี่อย่างท่านอาจารย์ท่านสอนนี้ท่านให้มาดูที่ตัวธรรมะแต่เราเข้าใจว่าตัวธรรมะอยู่ที่หนังสือจึงไม่เจอถ้าดูหนังสือก็ต้องน้อมเข้ามาในนี้อีกจึงจะรู้จักธรรมะอย่างนี้ให้เข้าใจว่าธรรมะที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่อยู่ที่กายอยู่ที่ใจนี่ให้เอาใจนี้พิจารณากายเป็นหลักการพิจารณาฉะนั้นจึงทำปัญญาให้เกิดขึ้นในจิตของเราเมื่อปัญญาเกิดขึ้นในจิตของเราแล้วจะมองไปที่ไหนจะมีแต่ธรรมะทั้งนั้นเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลาอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงทุกขังถ้าไปยึดว่ามันเที่ยงก็เป็นทุกข์เพราะอันนั้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นกลับเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่เสมอเห็นว่าเป็นของของตนอยู่ทุกเวลาคือเราไม่เห็นสมมุติรู้จักสมมุติกันเสียเถิดเช่นเราทุกคนที่นั่งในที่นี้มีชื่อทุกคนชื่อเรานี้เราตั้งเอาใหม่หรือมันเกิดพร้อมกันกับเราหรือมีชื่อติดตามมาตั้งแต่วันเกิดเข้าใจไหมนี่สมมุติมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์เช่นสมมุติว่าชื่อนายกนายขอนายคอนายงอมันก็เป็นคนด้วยกันทั้งหมดต้องเอาชื่อคนมาใส่เพื่อให้สะดวกแก่การพูดสะดวกแก่การงานเท่านั้นแหละเช่นเราต้องการใช้นายกก็เรียกนายกนายกก็มานายขอนายคอนายงอเฉยเสียไม่ต้องมาสมมุติมันสะดวกเท่านี้ถ้าไม่มีสมมุติเราจะเรียกคนมาใช้สักหนึ่งคนถ้าเรียกว่าคนทั้งหมดก็จะลุกขึ้นมาก็ใช้ไม่ได้จะทำอย่างไรฉะนั้นสมมุติจึงมีประโยชน์คือสะดวกแก่การใช้เท่านั้นเมื่อตามดูเข้าไปแล้วที่จริงไม่มีใครทั้งนั้นมันเป็นวิมุตติมีดินมีน้ำมีไฟมีลมเท่านั้นแหละที่เป็นสกลร่างกายของเรานี้แต่เรามองไม่ค่อยจะเห็นเพราะมีอุปทานอัตตาวาทุปทานการถือมั่นวาทะว่าตนคือความยึดถือสำคัญมั่นหมายว่านั่นว่านี้เป็นตัวตนเช่นมองเห็นเบญจขันธ์เป็นอัตตาอย่างหยาบขึ้นมาเช่นยึดถือมั่นหมายว่านี่เรานั่นของเราจนเป็นเหตุแบ่งแยกเป็นพวกเราพวกเขาแล้วเกิดความถือพวกมันไม่เห็นถ้าเราเห็นชัดจะเห็นว่าตัวของคนคนหนึ่งไม่มีอะไรมากส่วนที่มันเคลื่อนแข็งก็เป็นดินส่วนที่เหลวก็เป็นน้ำส่วนที่ร้อนก็เป็นไฟส่วนที่พัดไปมาก็เป็นลมมีดินน้ำลมไฟผสมกันเข้าไปเป็นก้อนก็เรียกว่ามนุษย์เมื่อมันแยกออกไปอีกส่วนดินก็เป็นดินไปส่วนน้ำก็เป็นน้ำไปส่วนไฟก็เป็นไฟไปส่วนลมก็เป็นลมไปเป็นคนที่ไหนคนไม่มีเลยมันเป็นอยู่อย่างนั้น
พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าไม่มีอะไรยิ่งไปกว่าการที่เราเข้าใจว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นของสมมุติอันนั้นไม่ใช่ของเราแต่เป็นของสมมุติถ้าเราเข้าใจสิ่งทั้งหลายแจ่มแจ้งเป็นธรรมะแล้วก็จะสบายใจเรารู้ในปัจจุบันอย่างนี้ว่ามันไม่เที่ยงอันนี้ก็ไม่ใช่เราอันนั้นก็ไม่ใช่ของเราให้เห็นอยู่อย่างนี้ถ้าอันนี้วิบัติเมื่อไรก็สบายใจเหมือนกันถ้าอันนั้นจะวิบัติไปแยกกันไปเมื่อไหร่ใจก็สบายเพราะไม่มีของใครเป็นแต่ดินน้ำลมไฟเท่านั้นแต่คนเราจะเห็นตามได้ยากแต่ถึงจะยากก็ไม่เหลือวิสัยของมนุษย์หากเราเห็นเช่นนั้นได้ก็สบายใจใจจะไม่ค่อยโกรธไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงจะมีธรรมะอยู่เสมอไม่ต้องอิจฉาพยาบาทกันเพราะต่างก็เป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมเหมือนกันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเมื่อยอมรับว่าจริงอย่างนั้นก็เห็นจริงในธรรมะเมื่อเห็นจริงในธรรมะแล้วก็ไม่ต้องเปลืองครูบาอาจารย์ไม่ต้องสอนกันทุกวันหรอกเมื่อรู้แล้วก็จะทำตามหน้าที่เท่านั้นแต่เดี๋ยวนี้ที่เราสอนยากสอนลำบากคือมันไม่ยอมรับยังเถียงครูบาอาจารย์อยู่ยังเถียงพระธรรมวินัยอยู่ถ้าอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก็ทำดีซะหน่อยนึงเมื่อลับหลังครูบาอาจารย์ก็เป็นขโมยซะเป็นเรื่องที่สอนยากอย่างนี้โยมเมืองไทยเป็นอย่างหนึ่งจึงต้องเปลืองครูบาอาจารย์มากระวังนะระวังไม่ดีไม่เห็นธรรมะนะต้องระวังให้ดีต้องนำไปพิจารณาให้เกิดปัญญาดอกไม้นี้สวยไหมดูสิเห็นสิ่งที่ไม่สวยในนี้หรือเปล่าเห็นสิ่งที่ไม่สวยในสิ่งที่สวยหรือเปล่ามันจะสวยไปกี่วันต่อไปมันจะเป็นอย่างไรทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้นอีก 3-4 วันก็ให้เอาไปทิ้งใช่ไหมเพราะหมดความสวยมันไม่สวยเสียแล้วนี่คือคนติดความสวยติดความดีถ้ามีความดีก็ดีดีพระพุทธองค์ของเราท่านตรัสว่าสวยก็พึงว่าสวยเฉยๆอย่าไปติดมันถ้ามีความดีใจก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมันเลยที่ว่าดีนี้ก็ไม่แน่สักอย่างหนึ่งไม่มีอะไรจะแน่นอนในโลกนี้นี่คือความจริงของที่ไม่จริงคือสวยไม่จริงมันจริงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงของมันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาถ้าเราเห็นว่ามันสวยๆอย่างนี้เมื่อหมดความสวยไปใจเราก็ไม่สวยถ้ามันหมดความดีแล้วใจเราก็ไม่ดีด้วยเราเอาใจไปฝากกับวัตถุต่างๆอย่างนี้หากว่ามันเสียหายไปเราก็ทุกข์เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าอันนี้เป็นของเราพระพุทธเจ้าท่านให้รู้จักว่ามันเป็นธรรมชาติของมันเท่านั้นสวยเกิดขึ้นมาอีกไม่กี่วันก็หายแล้วอย่างนี้ปัญญาก็เกิดแล้วฉะนั้นท่านจึงให้เห็นอนิจจังเห็นว่ามันสวยก็ว่าไม่ใช่เห็นว่าไม่สวยก็ว่าไม่ใช่เห็นว่าดีก็ไม่ใช่ให้เห็นไว้อย่างนี้ดูอยู่เสมออย่างนี้จะเห็นความจริงในสิ่งที่ไม่จริงจะเห็นความไม่เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นวันนี้อธิบายให้รู้จักทุกข์สิ่งที่ให้เกิดทุกข์สิ่งที่ดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์4 อย่างนี้รู้จักทุกข์เมื่อทุกข์แล้วก็ทิ้งรู้จักเหตุที่จะให้ทุกข์เกิดแล้วก็ทิ้งปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของไม่แน่นอนทุกข์แล้วก็ดับมันดับแล้วจะไปอยู่ที่ไหนเราปฏิบัติแล้วจะเอาอะไรปฏิบัตินี้ปฏิบัติเพื่อละไม่ใช่เพื่อเอาอย่างโยมที่ถามเมื่อกลางวันนี้ว่าเป็นทุกข์อาตมาถามว่าโยมอยากเป็นอะไรตอบว่าอยากตรัสรู้ธรรมอยากตรัสรู้ธรรมมันไม่ได้ตรัสหรอกอย่าให้มันอยากเลย
อาตมาบอกไปจะรู้หรือไม่ก็ตามเถอะนะเมื่อรู้จักทุกข์ตามความจริงมันก็ทิ้งทุกข์รู้จักเหตุให้ทุกข์เกิดที่ไหนทุกข์จะเกิดก็ไม่ทำมันจะปฏิบัติมันก็ดับทุกข์ที่ปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อันนี้ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเห็นเช่นนี้ทุกข์ก็ดับเหมือนคนเดินทางไปเดินไปถึงแล้วก็หยุดอยู่มันดับนั่นใกล้ต่อพระนิพพานง่ายๆเดินไปก็เป็นทุกข์ถอยกลับก็เป็นทุกข์หยุดอยู่ก็เป็นทุกข์เดินไปก็ไม่เดินถอยกลับก็ไม่ถอยหยุดอยู่ก็ไม่หยุดมีอะไรเหลือไหมดับรูปมันดับนามมันก็ดับนี่เรียกว่าดับทุกข์ฟังยากสักหน่อยนะถ้าหากเราภาวนาพิจารณาเรื่อยๆมันจะพ้นขึ้นมาแล้วจะรู้จักมันจะดับของมันอย่างนั้นที่สุดคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นหมดละไม่เป็นไรละหมดพระพุทธเจ้าสอนจบตรงนี้ละหมดจบลงที่นี่วันนี้อธิบายธรรมะให้ญาติโยมและถวายท่านอาจารย์ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแต่อย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันผิดมันถูกฟังไว้ก่อนให้รู้จักผิดรู้จักถูกเหมือนกับเอาผลไม้ชนิดหนึ่งถวายท่านอาจารย์แล้วฝากญาติโยมทุกๆคนอาตมาบอกว่าผลไม้นี้มันหวานนะก็ขอให้ฟังไว้ก่อนอย่าเพิ่งเชื่อว่ามันหวานล่ะเพราะเมื่อไม่รู้จักรสผลไม้ที่มันเปรี้ยวเอามือจับมันก็ไม่รู้เปรี้ยวผลไม้นี้มันหวานถวายให้จับดูมันก็ไม่รู้หวานฉะนั้นที่เทศให้ฟังวันนี้อย่าเพิ่งเชื่อถ้าอยากจะรู้จักรสเปรี้ยวหวานของผลไม้ก็ต้องเอามีดไปเฉือนแล้วเคี้ยวดูในปากนั่นแหละหากมันเปรี้ยวก็จะรู้สึกเปรี้ยวหากมันหวานก็จะรู้สึกหวานทีนี้เชื่อได้แล้วเพราะเหตุใดจึงเชื่อเพราะว่าเป็นปัจจัตตังแล้วมีพยานตัวเราจะเป็นพยานของตัวเราแน่นอนแล้วทีนี้ฉะนั้นผลไม้ที่อาตมาฝากให้วันนี้อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งเก็บไว้ทานให้รู้รสเปรี้ยวหวานซะก่อนจนเป็นสิขีภูโตตัวเราเป็นพยานของเราแล้วแน่นอนพระพุทธเจ้าไม่มีครูไม่มีอาจารย์นะอาชีวกไปถามว่าใครเป็นครูบาอาจารย์ของท่านพระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่าเราไม่มีครูไม่มีอาจารย์อาชีวกก็สะบัดหน้าไปเลยคือบอกความจริงเกินไปบอกความจริงกับคนไม่รู้จักความจริงไม่เชื่อไม่รู้จักฟังไม่รู้จักเอาฉะนั้นวันนี้อาตมาถึงบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งไม่เชื่อคนไปเชื่อคนอื่นเขาท่านว่าคนโง่เพราะไม่มีพยานในตัวของเราดังนั้นให้ยึดพยานในตัวของเราอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเลยว่าพระพุทธองค์ไม่มีครูไม่มีอาจารย์อย่างนี้เป็นความจริงแต่เราคิดให้ถูกนะถ้าคิดไม่ถูกแล้วไม่เคารพอาจารย์นะไม่มีครูไม่มีอาจารย์อย่าไปว่านะถ้าครูอาจารย์สอนถูกมาแล้วเรารู้จักปฏิบัติเห็นถูกเห็นผิดรู้ขึ้นมาตามครูบาอาจารย์วันนี้พวกเราทั้งหลายมีโชคดีอาตมามีโอกาสรู้จักญาติโยมทุกๆคนและได้พบกับท่านอาจารย์ไม่น่าจะมาเห็นกันนะเพราะอยู่ไกลกันมากวันนี้อาตมาเห็นว่าจะต้องมีเหตุปัจจัยอันหนึ่งซึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นมาจะต้องมีเหตุอย่างนี้อย่าลืมนะจะต้องมีเหตุอันหนึ่งบางทีสมัยก่อนอดีตชาติอาตมาได้มาเป็นพี่ๆน้องๆของญาติโยมแถวๆนี้ก็เป็นได้ถ้าพูดถึงเหตุมันเป็นอย่างนั้นคนอื่นไม่ได้มาแต่อาตมาได้มาทำไมหรือว่าจะมาสร้างเหตุเดี๋ยวนี้ก็ได้จึงฝากทำไว้ให้ญาติพี่น้องทั้งหลายคนแก่ก็เป็นพ่อเป็นแม่คนมีอายุเสมอๆกันก็เป็นเพื่อนคนอายุน้อยๆก็เป็นลูกหลานทุกๆคนขอฝากความอาลัยไว้ณที่นี้
ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้ขยันขันแข็งมันในข้อประพฤติปฏิบัติไม่มีอะไรแล้วยิ่งกว่าธรรมะธรรมะนี้เป็นเครื่องที่ค้ำจุนโลกเหลือเกินทุกวันนี้เราจะไม่สบายกระสับกระส่ายก็เพราะไม่มีธรรมะถ้าเรามีธรรมะก็จะสบายอาตมาก็ดีใจที่ได้ช่วยท่านอาจารย์และช่วยญาติโยมด้วยจึงขอฝากความอาลัยไว้บางทีพรุ่งนี้คงได้จากไปที่ไหนก็ยังไม่ทราบอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดามาแล้วก็ต้องไปแล้วก็ต้องมามันเป็นเรื่องอย่างนี้ไม่ควรดีใจและไม่ควรเสียใจสุขแล้วทุกข์ทุกข์แล้วก็สุขได้แล้วก็เสียไปแล้วก็ได้มาเป็นเรื่องธรรมดาญาติโยมจงเข้าอยู่ในธรรมะจะไม่มีความเดือดร้อนทุกๆคนที่สุดนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเป็นคนดีมีโชคอย่างใหญ่หลวงคือโชคดีที่ได้รู้จักธรรมะนั่นแหละเป็นโชคดีที่สุดแล้วในวาระสุดท้ายญาติโยมทุกคนมีความสงสัยอะไรในใจให้ถามปัญหาได้มีไหมล่ะสมัยก่อนครั้งพุทธกาลเรื่องสาวกไม่ชอบพระพุทธเจ้าก็มีเพราะพระพุทธเจ้าบอกให้ขยันไม่ให้ประมาทสาวกที่ขี้เกียจกลัวและเกลียดเมื่อคราวที่พระพุทธเจ้านิพพานสาวกกลุ่มหนึ่งร้องไห้ว่าพระพุทธเจ้าของเรานิพพานแล้วจะไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์สอนเราสาวกกลุ่มนี้ก็โง่สาวกอีกกลุ่มหนึ่งยกมือสาธุพระพุทธเจ้าตายแล้วเราสบายไม่มีใครบังคับเรากลุ่มที่สามเมื่อพระพุทธองค์นิพพานแล้วก็สบายใจปล่อยสลดสังเวชในสังขารนี่มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามเราจะเอากลุ่มไหนล่ะจะเอากลุ่มสาธุหรือจะเอากลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งเมื่อพระพุทธองค์นิพพานแล้วก็ร้องไห้นี่คือคนที่ไม่ถึงธรรมะกลุ่มที่สองนั้นเกลียดไปทำอันนี้ก็ไม่ได้ทำอันนั้นก็ไม่ได้ผิดทั้งนั้นกลัวท่านจะดุเอากลัวท่านจะว่าเอาเมื่อท่านนิพพานแล้วสบายใจทุกวันนี้เช่นกันบางทีท่านอาจารย์อาจจะมีลูกศิษย์เกลียดเหมือนกันแล้วนะเกลียดอยู่ในใจอดไว้คนมีกิเลสก็ต้องเป็นทุกคนแม้แต่พระพุทธองค์ยังมีสาวกรังเกียจอาตมามีลูกศิษย์รังเกียจเหมือนกันไปบอกให้เขาทิ้งความชั่วเขาเสียดายความชั่วเขาเกลียดเอาอย่างนี้ก็มีเยอะฉะนั้นปัญญาชนทั้งหลายให้พากันตั้งอยู่ในธรรมะให้แน่นหนาเอาล่ะวันนี้อยากจะถามถึงการปฏิบัติของญาติโยมเราทั้งหลายว่าที่ได้ทำมานี้แน่ใจแล้วหรือยังแน่ใจในการทำกรรมฐานของตนแล้วหรือยังที่ถามอย่างนี้เพราะว่าอาจารย์ที่สอนกรรมฐานทุกวันนี้มีมากมีทั้งพระสงฆ์ทั้งฆราวาสจึงกลัวว่าญาติโยมจะลังเลสงสัยการกระทำนี้จึงได้ถามอย่างนั้นถ้าเราเข้าใจให้ถูกต้องชัดเจนเราก็จะสามารถทำจิตของเราให้สงบได้มั่นคงได้แล้วให้เข้าใจด้วยว่ามรรค8ประการนั้นมันรวมอยู่ที่ศีลสมาธิปัญญาไม่ได้รวมอยู่ที่อื่นเมื่อเรารวมเข้ามาแล้วมันมีศีลมีสมาธิมีปัญญาเช่นเราทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือเราทำมรรคให้เกิดขึ้นมานั่นเองไม่ใช่อื่นไกลวิธีการนั่งท่านให้นั่งหลับตาไม่ให้มองเห็นสิ่งต่างๆก็เพราะว่าท่านจะให้ดูจิตของเราเมื่อหากว่าเราหลับตาเข้าไปแล้วมันจะกลับเข้ามาข้างในเมื่อเรานั่งหลับตาให้ยกความรู้ขึ้นเฉพาะลมหายใจเอาลมหายใจเป็นประธานน้อมความรู้สึกตามลมหายใจเราจึงจะรู้ว่าสติมันจะรวมอยู่ตรงนี้ความรู้จะมารวมอยู่ตรงนี้ความรู้สึกจะมารวมอยู่ตรงนี้เมื่อมรรคนี้มันสามัคคีกันเมื่อใดเราจะได้มองเห็นว่าลมเราเป็นอย่างนี้ความรู้สึกเราเป็นอย่างนี้จิตเราเป็นอย่างนี้อารมณ์เราเป็นอย่างนี้เราจึงจะรู้จักที่รวมแห่งสมาธิที่รวมแห่งมรรคสามัคคีในที่เดียวกัน
เมื่อเราทำสมาธิกำหนดจิตลงกับลมนึกในใจว่าที่นี่เรานั่งอยู่คนเดียวรอบๆข้างเรานี้ไม่มีใครไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละทำความรู้สึกอย่างนี้เรานั่งอยู่คนเดียวให้กำหนดอย่างนี้จนกว่าจิตของเรามันจะวางข้างนอกหมดดูลมเข้าออกอย่างเดียวเท่านั้นมันจะวางข้างนอกจะมีใครหรือไม่หรือว่าคนนี้นั่งตรงโน้นคนโน้นนั่งตรงนี้อะไรวุ่นวายมันจะไม่เข้ามาเราเหวี่ยงมันออกไปเสียว่าไม่มีใครอยู่ที่นี้มีแต่เราคนเดียวนั่งอยู่ตรงนี้จนกว่าจะทำสัญญาอย่างนี้ให้มันหมดไปจนกว่าจะไม่มีความสงสัยในรอบๆข้างของเรานี้เราก็กำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวเราปล่อยลมให้เป็นธรรมชาติอย่าไปบังคับลมให้มันยาวอย่าไปบังคับลมให้มันสั้นอย่าไปบังคับลมให้มันแรงอย่าไปบังคับลมให้มันอ่อนปล่อยสภาพให้มันพอดีแล้วนั่งดูลมหายใจเข้าออกเมื่อมันปล่อยอารมณ์เสียงรถยนต์ก็ไม่รำคาญเสียงอะไรก็ไม่รำคาญไม่รำคาญสักอย่างข้างนอกจะเป็นรูปเป็นเสียงไม่รำคาญทั้งนั้นเพราะว่ามันไม่รับเอามันมารวมอยู่ที่ลมหายใจเรานี้ถ้าจิตของเราวุ่นวายกับสิ่งต่างๆไม่ยอมรวมเข้ามาก็ต้องสูดลมเข้าให้มากที่สุดจนกว่าจะไม่มีที่เก็บแล้วก็ปล่อยลมออกให้มากที่สุดจนกว่าลมจะหมดในท้องเราสัก3 ครั้งแล้วตั้งความรู้ใหม่แล้วสูดลมต่อไปอีกแล้วตั้งขึ้นใหม่พักหนึ่งมันก็สงบไปเป็นธรรมดาของมันสงบไปอีกสักพักหนึ่งมันก็ไม่สงบอีกอย่างนี้มันก็มีวุ่นวายขึ้นมาอีกเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วเราก็กำหนดจิตของเราให้ตั้งมั่นสูดลมหายใจเข้ามาหายใจเอาลมในท้องของเราออกให้หมดแล้วก็สูดลมเอาเข้ามาให้มากพักหนึ่งแล้วก็ตั้งใหม่อีกกำหนดลมนั้นต่อไปอีกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเมื่อมันเกิดอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้เรื่อยไปแล้วก็กลับมาตั้งสติกับลมหายใจเข้าออกทำความรู้สึกต่อไปอีกอย่างนี้ในเมื่อเป็นเช่นนี้หลายครั้งได้ความชำนาญมันจะวางข้างนอกมันก็จะไม่มีอะไรอารมณ์ข้างนอกก็ส่งเข้ามาไม่ถึงสติตั้งมั่นดูลมเข้าออกต่อไปอีกถ้าจิตสงบลมนี้มันจะน้อยเข้าทุกทีมันจะน้อยเข้าไปอารมณ์มันจะละเอียดร่างกายของเราก็จะเบาขึ้นมันก็วางอารมณ์ข้างนอกดูข้างในต่อไปตอนนั้นไปเราก็รู้ข้างนอกมันจะรวมเข้าข้างในเมื่อรวมเข้าข้างในแล้วความรู้สึกอยู่ในที่ที่มันรวมกันอยู่ในลมหายใจนั้นมันจะเห็นลมชัดเห็นลมออกลมเข้าชัดแล้วมันจะมีสติชัดเห็นอารมณ์ชัดขึ้นทุกอย่างจะเห็นศีลเห็นสมาธิเห็นปัญญาโดยอาการมันรวมกันอยู่นี้เรียกว่ามรรคสามัคคีเมื่อความสามัคคีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีอาการวุ่นวายเกิดขึ้นในจิตของเรามันจะรวมลงเป็นหนึ่งนี้เรียกว่าสมาธินานไปสูดลมหายใจเข้าไปอีกจนกว่าลมจะละเอียดเข้าไปอีกแล้วความรู้สึกนั้นมันจะหมดไปจากลมหายใจก็ได้มันจะมีความรู้สึกอันหนึ่งมาลมหายใจที่มันจะหายไปคือมันละเอียดอย่างยิ่งจนบางทีเรานั่งอยู่เฉยๆก็เหมือนลมไม่มีแต่ว่ามันมีอยู่หากรู้สึกเหมือนว่ามันไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าจิตตัวนี้มันละเอียดมากที่สุดมันมีความรู้เฉพาะของมันนี่เหลือแต่ความรู้อันเดียวถึงลมมันจะหายไปแล้วความรู้สึกที่ว่าลมหายไปก็ตั้งอยู่ทีนี้จะเอาอะไรเป็นอารมณ์ต่อไปเล่าก็เอาความรู้นี่แหละเป็นอารมณ์ต่อไปอีกความรู้ที่ว่าลมไม่มีอยู่อย่างนี้เสมอนี่แหละเป็นความรู้อันหนึ่งในจุดนี้บางคนชอบจะมีความสงสัยขึ้นมาก็ได้สิ่งที่เราคาดไม่ถึงมันจะเกิดขึ้นมาได้ตรงนี้แต่บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีจงตั้งใจให้ดีตั้งสติให้มากบางคนเห็นว่าลมหายใจไม่มีแล้วก็ตกใจ
เพราะธรรมดาลมมันมีอยู่เมื่อเราคิดว่าลมไม่มีแล้วก็ตกใจว่าลมไม่มีกลัวว่าเราจะตายก็ได้ตรงนี้ให้เรารู้ทันมันว่าอันนี้มันเป็นของมันอย่างนี้แล้วเราจะดูอะไรก็ดูลมไม่มีต่อไปเป็นความรู้นี่จัดว่าเป็นสมาธิอันแน่วแน่ที่สุดของสมาธิมีอารมณ์เดียวแน่นอนไม่หวั่นไหวเมื่อสมาธิถึงจุดนี้จะมีความรู้สึกสารพัดอย่างที่มันรู้อยู่ในจิตของเราเช่นบางทีร่างกายมันก็เบาที่สุดจนบางทีก็เหมือนกับไม่มีร่างกายคล้ายๆนั่งอยู่ในอากาศรู้สึกเบาไปทั้งหมดถึงแม้ที่เรานั่งอยู่ก็ดูเปล่าว่างอันนี้มันเป็นของแปลกก็ให้เข้าใจว่าไม่เป็นอะไรทำความรู้สึกอย่างนั้นไว้ให้มั่นคงเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งเพราะไม่มีอารมณ์ใดมาเสียดแทงอยู่ไปเท่าใดก็ได้ไม่มีความรู้สึกถึงเวทนาเจ็บปวดอะไรอยู่อย่างนี้เมื่อการทำสมาธิมาถึงตอนนี้เราจะออกจากสมาธิก็ได้ไม่ออกก็ได้ออกจากสมาธิก็ออกอย่างสบายหรือจะไม่ออกเพราะว่าขี้เกียจไม่ออกเพราะว่าเหน็ดเหนื่อยหรือจะออกเพราะว่าสมควรแล้วก็ออกมาถอยออกมาถอยออกมาอย่างนี้อยู่สบายออกมาสบายไม่มีอะไรนี่เรียกว่าสมาธิที่สมควรสบายถ้าเรามีสมาธิอย่างนี้อย่างนั่งวันนี้เข้าสมาธิสัก30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งจิตใจของเราจะมีความเยือกเย็นไปตั้งหลายวันเมื่อจิตมีความเยือกเย็นหลายวันนั้นจิตจะสะอาดเห็นอะไรแล้วจะรับพิจารณาทั้งนั้นอันนี้เป็นเบื้องแรกของมันนี่เรียกว่าผลเกิดจากสมาธิสมาธินี้มีหน้าที่ทำให้สงบสมาธิก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งศีลก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งปัญญาก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งอาการที่เรากำหนดในที่นั้นมันจะเป็นวงกลมอย่างนี้ตามที่ปรากฏอยู่ในใจเรามันจะมีศีลอยู่ตรงนี้มีสมาธิอยู่ตรงนี้มีปัญญาอยู่ตรงนี้เมื่อจิตเราสงบแล้วมันจะมีการสังวรสำรวมเข้าด้วยปัญญาด้วยกำลังสมาธิเมื่อสำรวมเข้าละเอียดเข้ามันจะเป็นกำลังช่วยศีลให้บริสุทธิ์ขึ้นมากเมื่อบริสุทธิ์ขึ้นมามากก็จะช่วยให้สมาธิเกิดขึ้นมามากให้ดีขึ้นมากเมื่อสมาธิเต็มที่แล้วมันจะช่วยปัญญาจะช่วยกันดังนี้เป็นไวยพจน์ซึ่งกันและกันต่อไปโดยรอบอย่างนี้จนกว่ามรรคคือศีลสมาธิปัญญารวมกันเป็นก้อนเดียวกันแล้วทำงานสม่ำเสมอกันเราจะต้องรักษากำลังอย่างนี้อันเป็นกำลังที่จะทำให้เกิดวิปัสสนาคือปัญญาสิ่งที่ควรระวังการทำสมาธินี้อาจให้โทษแก่ผู้ปฏิบัติได้ถ้าผู้ปฏิบัติไม่ใช้ปัญญาและก็ย่อมให้คุณแก่ผู้ปฏิบัติได้มากถ้าผู้ปฏิบัติเป็นผู้มีปัญญาสมาธิก็จะส่งจิตไปสู่วิปัสสนาสิ่งที่จะเป็นโทษแก่ผู้ปฏิบัตินั้นก็คือการที่ผู้ปฏิบัติหลงติดอยู่ในอัปปนาสมาธิซึ่งเป็นความสงบลึกและมีกำลังอยู่นานที่สุดเมื่อจิตสงบก็เป็นสุขเมื่อเป็นสุขแล้วก็เกิดอุปทานยึดสุขนั้นเป็นอารมณ์ไม่อยากจะพิจารณาอย่างอื่นอยากมีสุขอยู่อย่างนั้นเมื่อเรานั่งสมาธินานๆจิตมันจะถลำเข้าไปง่ายพอเริ่มกำหนดมันก็สงบแล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากออกไปไหนไม่อยากพิจารณาอะไรอาศัยความสุขนั้นเป็นอยู่อันนี้จึงเป็นอันตรายแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติอย่างหนึ่งจิตต้องอาศัยอุปจารสมาธิคือกำหนดเข้าไปสู่ความสงบพอสมควรแล้วก็ถอนออกมารู้อาการภายนอกดูอาการภายนอกให้เกิดปัญญาอันนี้ดูยากสักหน่อยหนึ่งเพราะมันคล้ายๆจะเป็นสังขารความปรุงแต่งเมื่อมีความคิดเกิดขึ้นมาเราอาจจะเห็นว่าอันนี้มันไม่สงบความเป็นจริงความรู้สึกนึกคิดในเวลานั้นมันรู้สึกอยู่ในความสงบ
พิจารณาอยู่ในความสงบแล้วก็ไม่รำคาญบางทีก็ยกสังขารขึ้นมาพิจารณาที่ยกขึ้นมาพิจารณานั้นไม่ใช่คิดเอาหรือเดาเอามันเป็นเรื่องของจิตที่เป็นขึ้นมาเองของมันอันนี้เรียกว่าความรู้อยู่ในความสงบความสงบอยู่ในความรู้ถ้าเป็นสังขารความปรุงแต่งจิตมันก็ไม่สงบมันก็รำคาญแต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องปรุงแต่งมันเป็นความรู้สึกของจิตที่เกิดขึ้นจากความสงบเรียกว่าการพิจารณานี่ปัญญาเกิดตรงนี้สมาธิทั้งหลายเหล่านี้แบ่งเป็นมิจฉาสมาธิอย่างหนึ่งคือเป็นสมาธิในทางที่ผิดเป็นสัมมาสมาธิอย่างหนึ่งคือสมาธิในทางที่ถูกต้องนี่ก็ให้สังเกตให้ดีมิจฉาสมาธิคือความที่จิตเข้าสู่สมาธิเงียบหมดไม่รู้อะไรเลยปราศจากความรู้นั่งอยู่2 ชั่วโมงก็ได้กระทั่งวันหนึ่งก็ได้แต่จิตไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนมันเป็นอย่างไรไม่รู้เรื่องนี่สมาธิอันนี้เป็นมิจฉาสมาธิมันก็เหมือนมีดที่รับให้คมดีแล้วแต่เก็บไว้เฉยๆไม่เอาไปใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่างนั้นความสงบอันนั้นเป็นความสงบที่หลงคือว่าไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัวเห็นว่าถึงที่สุดแล้วก็ไม่ค้นคว้าอะไรอีกต่อไปจึงเป็นอันตรายเป็นข้าศึกในขั้นนั้นอันนี้เป็นอันตรายห้ามปัญญาไม่ให้เกิดปัญญาเกิดไม่ได้เพราะขาดความรู้สึกรับผิดชอบส่วนสัมมาสมาธิที่ถูกต้องถึงแม้จะมีความสงบไปถึงแค่ไหนก็มีความรู้อยู่ตลอดกาลตลอดเวลามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์รู้ตลอดกาลนี่เรียกว่าสัมมาสมาธิเป็นสมาธิที่ไม่ให้หลงไปในทางอื่นได้นี่ก็ให้นักปฏิบัติเข้าใจไว้ให้ดีจะทิ้งความรู้นั้นไม่ได้จะต้องรู้แต่ต้นจนปลายทีเดียวจึงจะเป็นสมาธิที่ถูกต้องขอให้สังเกตให้มากสมาธิชนิดนี้ไม่เป็นอันตรายเมื่อเราเจริญสมาธิที่ถูกต้องแล้วอาจจะสงสัยว่ามันจะได้ผลที่ตรงไหนมันจะเกิดปัญญาที่ตรงไหนเพราะท่านตรัสว่าสมาธิเป็นเหตุให้เกิดปัญญาวิปัสสนาสมาธิที่ถูกต้องเมื่อเจริญแล้วมันจะมีกำลังให้เกิดปัญญาทุกขณะในเมื่อตาเห็นรูปก็ดีหูฟังเสียงก็ดีจมูกดมกลิ่นก็ดีลิ้นลิ้มรสก็ดีกายถูกต้องโผฏฐัพพะก็ดีทันมารมณ์เกิดกับจิตก็ดีอิริยาบถยืนก็ดีนั่งก็ดีนอนก็ดีจิตก็จะไม่เป็นไปตามอารมณ์แต่จะเป็นไปด้วยความรู้ตามความเป็นจริงของธรรมะฉะนั้นการปฏิบัตินี้เมื่อมีปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่เลือกสถานที่จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็ตามจิตมันเกิดปัญญาแล้วเมื่อมีสุขเกิดขึ้นมาก็รู้เท่าเมื่อมีทุกข์เกิดขึ้นมาก็รู้เท่าสุขก็สักว่าสุขทุกข์ก็สักว่าทุกข์เท่านั้นแล้วก็ปล่อยทั้งสุขและทุกข์ไม่ยึดมั่นถือมั่นเมื่อสมาธิถูกต้องแล้วมันทำจิตให้เกิดปัญญาอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนามันก็เกิดความรู้เห็นตามเป็นจริงนี่เรียกว่าสัมมาปฏิบัติเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องมีอิริยาบถสม่ำเสมอกันคำว่าอิริยาบถสม่ำเสมอกันนี้ท่านไม่หมายเอาอิริยาบถภายนอกที่ว่ายืนเดินนั่งนอนแต่ท่านหมายเอาทางจิตที่มีสติสัมปชัญญะอยู่นั่นเองแล้วก็รู้เห็นตามเป็นจริงทุกขณะคือมันไม่หลงความสงบนี้มี2 ประการคือความสงบอย่างหยาบอย่างหนึ่งและความสงบอย่างละเอียดอีกอย่างหนึ่งอย่างหยาบนั่นคือเกิดจากสมาธิที่เมื่อสงบแล้วก็มีความสุขแล้วถือเอาความสุขเป็นความสงบอีกอย่างหนึ่งคือความสงบที่เกิดจากปัญญานี่ไม่ได้ถือเอาความสุขเป็นความสงบแต่ถือเอาจิตที่รู้จักพิจารณาสุขทุกข์เป็นความสงบเพราะว่าความสุขความทุกข์นี้เป็นภพเป็นชาติเป็นอุปทานจะไม่พ้นจากวัฏฏะสงสารเพราะติดสุขติดทุกข์ความสุขจึงไม่ใช่ความสงบความสงบจึงไม่ใช่ความสุข
ฉะนั้นความสงบที่เกิดจากปัญญานั้นจึงไม่ใช่ความสุขแต่เป็นความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงของความสุขความทุกข์แล้วไม่มีอุปทานมั่นหมายในสุขทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาทำจิตให้เหนือสุขเหนือทุกข์นั้นท่านจึงเรียกว่าเป็นเป้าหมายของพุทธศาสนาอย่างแท้จริงณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระโพธิญาณเถระหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงเรื่องความสงบบ่อเกิดปัญญาในฐานะที่พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจมาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาทุกท่านอยู่คนละแห่งละหนก็มารวมกันณวัดป่าพงนี้ซึ่งเป็นพระประจำอยู่วัดนี้ก็มีที่เป็นอาคันตุกะเพิ่งมาอาศัยอยู่ก็มีก็ล้วนแต่เป็นนักบวชซึ่งได้พยายามหาความสงบด้วยกันทั้งนั้นความสงบที่แท้จริงนั้นพวกเราทั้งหลายจงเข้าใจพระพุทธองค์ตรัสว่าความสงบอย่างแท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ห่างไกลจากพวกเรามันอยู่กับพวกเราแต่เราทั้งหลายมองข้ามไปข้ามมาอยู่เสมอต่างคนก็ต่างมีอุบายที่จะหาความสงบนั่นเองแต่ก็ยังมีความฟุ้งซ่านรำคาญไม่ถนัดใจอยู่ก็ยังไม่ได้รับความพอใจในการปฏิบัติของตนเองคือยังไม่ถึงเป้าหมายเปรียบประหนึ่งว่าเราเดินทางออกจากบ้านเราแล้วก็เร่ร่อนไปสารพัดแห่งไม่มีความสบายแม้จะไปรถจะไปเรือจะไปที่ไหนอะไรก็ตามทีมันยังไม่ถึงบ้านเราเมื่อเรายังไม่ถึงบ้านเรานั้นก็ไม่ค่อยสบายยังมีภาระผูกพันอยู่เสมอนี่เรียกว่าเดินยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางก็เร่ร่อนไปในทิศต่างๆเพื่อแสวงหาโมกขธรรมยกตัวอย่างเช่นพระภิกษุสามเณรเราเนี่ยใครๆก็ต้องการความสงบตลอดพวกท่านทั้งหลายถึงอาตมาก็เหมือนกันอย่างนั้นหาความสงบไม่เป็นที่พอใจไปที่ไหนก็ยังไม่เป็นที่พอใจเข้าไปในป่านี่ก็ดีไปกราบอาจารย์นั้นก็ดีไปฟังธรรมใครก็ดีก็ยังไม่ได้รับความพอใจอันนี้เป็นเพราะอะไรหาความสงบไปอยู่ในที่สงบไม่อยากให้มีเสียงไม่อยากจะให้มีรูปไม่อยากจะให้มีกลิ่นไม่อยากจะให้มีรสอยู่เงียบๆอย่างนี้นึกว่ามันจะสบายคิดว่าความสงบมันอยู่ตรงนั้นซึ่งความเป็นจริงนั้นเราไปอยู่เงียบๆไม่มีอะไรมันจะรู้อะไรไหมมันจะรู้สึกอะไรไหมลองคิดดูสิตาของเรานั้นน่ะถ้าไม่เห็นรูปมันจะเป็นอย่างไรไหมจมูกนี้ก็ไม่ได้กลิ่นมันจะเป็นอย่างไรไหมลิ้นของเราไม่ได้รู้จักรสมันจะเป็นอย่างไรไหมร่างกายไม่กระทบโผฏฐัพพะที่ถูกต้องอะไรมันจะเป็นอะไรไหมถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นคนตาบอดสิคนหูหนวกคนจมูกขาดลิ้นหลุดไปกายไม่รับรู้อะไรเป็นอัมพาตไปเลยมันจะมีอะไรไหมแต่ใครก็มักจะคิดอย่างนั้นอยากจะไปอยู่ที่ว่ามันไม่มีอะไรความคิดอย่างนั้นเคยคิดมาในสมัยที่อาตมาเป็นพระปฏิบัติใหม่
จะนั่งสมาธิตรงไหนเสียงมันก็มันไม่สงบเลยคิดผ่านไปผ่านมาเสมอว่าจะทำอย่างไรเนาะมันไม่สงบจนต้องหาขี้ผึ้งมาปั้นกลมๆอุดเข้าไปในหูเนี่ยไม่ได้ยินอะไรมีแต่เสียงเท่านั้นนึกว่ามันจะดีนึกว่ามันจะสงบเปล่าความปรุงแต่งอะไรต่ออะไรต่างๆนี่มิใช่อยู่ที่หูดอกมันเกิดภายในจิตในใจมันจะมีสารพัดอย่างต้องคลำหามันค้นคว้าหาความสงบพูดง่ายๆจะไปอยู่ในเสนาสนะอะไรก็ดีนะคิดไม่อยากจะทำอะไรมันขัดข้องไม่ได้ทำเพียรอยากจะนั่งให้มันสงบลานวัดก็ไม่อยากจะไปกวาดมันอะไรก็ไม่อยากจะทำมันอยากจะอยู่เฉยๆอยากจะหาความสงบอย่างนั้นครูบาอาจารย์ให้ช่วยกิจที่วัดที่เราอาศัยอยู่ก็ไม่ค่อยจะเอาใจใส่มันเพราะเห็นว่ามันเป็นงานภายนอกอาตมาจะยกตัวอย่างให้ฟังบ่อยๆเช่นว่าอาจารย์องค์หนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์อาตมาท่านมีศรัทธามากที่สุดตั้งใจมาปฏิบัติละวางหาความสงบอาตมาก็สอนให้ละให้วางท่านก็เข้าใจเหมือนกันว่าละวางทั้งหมดมันคงจะดีความเป็นจริงตั้งแต่มาอยู่ด้วยก็ไม่อยากจะทำอะไรแม้แต่หลังคากุฏิลมมันพัดตกไปข้างท่านก็เฉยท่านว่าอันนั้นมันเป็นของภายนอกแน่ไม่เอาใจใส่แดดฝนรั่วทางโน้นท่านก็ขยับมาทางนี้ท่านว่าไม่ใช่เรื่องของท่านเรื่องของท่านมันเรื่องจิตสงบหลังคารั่วมันไม่ใช่เรื่องของท่านมันขัดข้องวุ่นวายไม่ให้เป็นภาระนี่ความเห็นมันเป็นอย่างนั้นอีกวันหนึ่งอาตมาก็เดินไปพบหลังคามันตกลงมาก็ถามว่ากุฏิของใครก็ได้รับคำตอบว่าเป็นกุฏิของท่านอาจารย์องค์นั้นแปลกนะนี่ก็เลยได้พูดกันอธิบายอะไรต่ออะไรกันหลายอย่างเสนาสนะวัดน่ะที่อยู่ของเรานั้นคนเรามันต้องมีที่อยู่ที่อยู่มันเป็นอย่างไรก็ต้องดูมันการปล่อยวางไม่ใช่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราปล่อยเราทิ้งอันนั้นมันเป็นลักษณะของคนที่ไม่รู้เรื่องฝนตกหลังคารั่วต้องขยับไปข้างโน้นแดดออกขยับมาข้างนี้อีกแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมไม่ปล่อยไม่วางอยู่ตรงนั้นผมก็เลยเทศให้ฟังสักกันใหญ่ท่านก็ยังมาเข้าใจว่าหลวงพ่อบางทีเทศให้เรายึดมั่นบางทีเทศให้เราปล่อยวางไม่รู้จะเอายังไงขนาดหลังคากุฏิมันตกลงไปเราก็ปล่อยวางขนาดนี้ท่านก็ยังว่าไม่ถูกอีกแต่ท่านก็เทศว่าไม่ให้ยึดไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรมันถึงจะถูกดูสิคนเราจิตมันเป็นอย่างนี้ในการปฏิบัติมันโง่อย่างนี้ตาเรามันมีรูปไหมถ้าไม่อาศัยรูปข้างนอกรูปมีในตาไหมหูเราเนี่ยมีเสียงไหมถ้าเสียงข้างนอกไม่มากระทบมันจะมีเสียงไหมถ้าไม่อาศัยกลิ่นข้างนอกจมูกของเรามันจะมีกลิ่นไหมลิ้นมันจะมีรสไหมมันต้องอาศัยรสภายนอกมากระทบมันจึงมีรสอย่างนั้นเหตุมันอยู่ตรงไหนนะเราพิจารณาดูที่พระท่านว่าธรรมมันเกิดเพราะเหตุถ้าหูเราไม่มีแล้วจะมีโอกาสได้ยินเสียงไหมตาเราไม่มีมันจะมีเหตุให้เราเห็นรูปไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้มันคือเหตุพระท่านบอกว่าธรรมมันเกิดเพราะเหตุเมื่อจะดับก็เพราะเหตุมันดับก่อนผลมันจึงดับเมื่อผลมันจะมีขึ้นก็มีเหตุมาก่อนแล้วผลมันจึงตามมาถ้าหากเราเข้าใจว่าความสงบมันอยู่ตรงนั้นมันจะมีปัญญาไหมมันจะมีเหตุมีผลอยู่ไหมสำหรับที่เราจะต้องปฏิบัติหาความสงบมันจะมีอะไรไหมถ้าเราจะไปโทษเสียงไปนั่งที่ไหนมีเสียงก็ไม่สบายใจแล้วคิดว่าที่นี่ไม่ดีที่ไหนมีรูปก็ว่าที่นั่นไม่ดีไม่สงบอย่างนั้นก็เป็นคนอายตนะหายหมดตาบอดหูหนวกหมดทีนี้อาตมาทดลองดูก็คิดไปมันก็แปลกเหมือนกันมันไม่สบายเพราะตาหูจมูกลิ้นกายจิตนี่แหละหรือว่าเราจะเป็นคนที่จักษุบอดดีนะมันไม่ต้องเห็นอะไรดีนะมันจะหมดกิเลสที่ตรงจักษุมันบอดละมั้งหรือว่าหูมันหนักมันตึงมันจะหมดกิเลสที่ตรงนั้นละมั้ง
ลองดูก็ไม่ใช่ทั้งหมดนั่นแหละงั้นคนตาบอดก็สำเร็จอรหันต์สิคนหูหนวกก็สำเร็จหมดแล้วคนตาบอดหูหนวกสำเร็จหมดถ้าหากว่ากิเลสมันเกิดตรงนั้นอันนั้นคือเหตุของมันอะไรมันเกิดจากเหตุเราต้องดับตรงนั้นเหตุมันเกิดตรงนี้เราพิจารณาจากเหตุนี้ความเป็นจริงอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นของที่ให้เกิดปัญญาถ้าเรารู้เรื่องตามความเป็นจริงถ้าเราไม่รู้เรื่องเราก็จะต้องปฏิเสธเลยว่าไม่อยากจะเห็นรูปไม่อยากจะฟังเสียงไม่อยากจะอะไรทั้งนั้นมันวุ่นวายเราตัดเหตุมันออกเสียแล้วจะเอาอะไรมาพิจารณาแล้วลองสิอะไรจะเป็นเหตุอะไรจะเป็นเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายมันจะมีไหมนี่อันนี้คือความคิดผิดของพวกเราทั้งหลายดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงให้สำรวมการสำรวมนี่แหละมันเป็นศีลสังวรตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นศีลเป็นสมาธิเหล่านี้เราคิดดูประวัติพระสารีบุตรเมื่อครั้งยังไม่บวชท่านไปพบพระชื่ออัสสชิด้วยตาของท่านเองเห็นพระอัสสชิเดินไปบิณฑบาตเมื่อมองเห็นแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าแหมพระองค์นี้แปลกเหลือเกินเดินไม่ช้าไม่เร็วกลับจีวรสีจีวรของท่านไม่ฉูดฉาดเรียบเดินไปก็ไม่มองหน้ามองหลังสังวรสำรวมเกิดแปลกขึ้นในใจอันนั้นเป็นเหตุแก่ผู้มีปัญญาท่านสารีบุตรสงสัยก็ตรงเข้าไปกราบเรียนถามท่านอยากรู้ว่าใครมาจากไหนอย่างนี้ท่านเป็นใครเราเป็นสมณะใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของท่านพระโคดมเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราพระโคดมนั้นท่านสอนว่าอย่างไรท่านสอนว่าธรรมทั้งหลายมันเกิดเพราะเหตุเมื่อมันจะดับก็เพราะเหตุมันดับไปก่อนนี่คือพระสารีบุตรนิมนต์ให้ท่านเทศน์ให้ฟังท่านก็อธิบายพอสังเขปเท่านั้นท่านยกเหตุผลขึ้นมาธรรมเกิดเพราะเหตุเกิดก่อนผลจึงเกิดเมื่อผลมันจะดับเหตุต้องดับก่อนเท่านั้นเองพระสารีบุตรพอฟังแล้วได้ฟังธรรมพอสังเขปเท่านั้นไม่ต้องพิสดารเท่านั้นแหละอันนี้เรียกว่ามันเป็นเหตุเพราะในเวลานั้นพระสารีบุตรท่านมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีจิตอายตนะของท่านครบอยู่ถ้าหากว่าอายตนะของท่านไม่มีมันจะมีเหตุไหมท่านจะเกิดปัญญาไหมท่านจะรู้อะไรต่อมีอะไรไหมแต่พวกเราทั้งหลายกลัวมันจะกระทบหรือชอบให้มันกระทบแต่ไม่มีปัญญาให้มันกระทบเรื่อยๆทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตเลยเพลินไปเลยหลงนี่มันเป็นอย่างนี้อายตนะนี้มันให้เพลินก็ได้ให้หลงก็ได้มันให้เกิดความรู้มีปัญญาก็ได้มันให้โทษและให้คุณพร้อมกันแล้วแต่บุคคลที่จะมีปัญญาอันนี้ให้เราเข้าใจว่าเราเป็นนักบวชเข้ามาปฏิบัติทุกอย่างความชั่วก็ให้รู้จักคนสอนง่ายก็ให้รู้จักคนสอนยากก็ให้รู้จักท่านให้รู้จักทั้งหมดเพื่ออะไรเพื่อเราจะรู้ความจริงที่เราจะต้องเอามาปฏิบัติไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติแต่สิ่งที่ว่ามันดีมันถูกใจเราจึงจะชอบมันไม่ใช่อย่างนั้นสิ่งในโลกนี้นะบางสิ่งที่เราชอบใจบางสิ่งเราไม่ชอบใจมันมีอยู่ในโลกมันไม่มีอยู่ที่อื่นตามธรรมดาสิ่งอะไรที่ชอบใจเราก็ต้องการสิ่งนั้นพระเนนอยู่ด้วยกันก็เหมือนกันถ้าองค์ไหนไม่ชอบใจไม่เอาแต่องค์ที่ชอบกลับจะเอาดูสิเอาแต่สิ่งที่ชอบไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็นไม่อยากจะเป็นอย่างนี้ความเป็นจริงพระพุทธองค์ให้มีประสบการณ์โลกวิทูเราเกิดมาดูโลกอันนี้ให้แจ่มแจ้งให้ชัดเจนถ้าเราไม่รู้จักโลกตามความเป็นจริงไปไหนไม่ไหวไปไม่ได้จำเป็นจะต้องรู้จักอยู่ในโลกก็ต้องรู้จักโลกพระอริยบุคคลสมัยก่อนก็ดี
พระพุทธเจ้าของเราก็ดีท่านก็อยู่กับพวกเรานี้อยู่กับพวกปุถุชนนี้อยู่ในโลกนี้ท่านก็เอาความจริงในโลกนี้เองไม่ใช่ว่าท่านไปเอาที่ไหนไม่ใช่ว่าท่านหนีโลกไปหาสัจธรรมที่อื่นแต่ท่านมีปัญญาสังวรสำรวมอายตนะของท่านอยู่เสมอการประพฤติปฏิบัตินี้คือการพิจารณาดูสิ่งทั้งหลายเหล่านี้รู้ตามความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่ให้รู้เรื่องมันฉะนั้นพระพุทธองค์จึงให้รู้อายตนะเครื่องต่อไต่ในตามันก็ต่อเอารูปเข้ามาเป็นอารมณ์หูมันก็ต่อเอาเสียงเข้ามาจมูกมันก็ต่อเอากลิ่นเข้ามาลิ้นมันก็ต่อเอารสเข้ามาร่างกายก็ต่อเอาโผฏฐัพพะเข้ามาเกิดความรู้ขึ้นที่เกิดความรู้ขึ้นน่ะให้เราพิจารณาตามความจริงถ้าเราไม่รู้จักตามความเป็นจริงเราจะชอบมันที่สุดหรือเกลียดมันที่สุดชอบมันอย่างยิ่งเกลียดมันอย่างยิ่งอารมณ์นี้ถ้ามันเกิดขึ้นมานี่ที่เราจะตรัสรู้ที่ปัญญามันจะเกิดตรงนี้แต่ว่าเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นพระพุทธองค์ท่านให้สังวรสำรวมการสังวรสำรวมนั้นไม่ใช่ว่าให้เห็นรูปหรือไม่ให้เห็นรูปไม่ให้ได้ยินเสียงไม่ให้ได้กลิ่นไม่ให้รู้จักรสไม่รู้จักโผฏฐัพพะไม่รู้จักธรรมารมณ์ไม่ใช่อย่างนั้นถ้าผู้ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติไม่เข้าใจพอเห็นรูปก็เสียวฟังเสียงก็เสียวหนีเรื่อยหนีไปไม่สู้หนีไปนึกว่ามันจะหมดฤทธิ์หมดเดชนึกว่ามันจะจบลงมันจะพ้นมันไม่พ้นนะอันนั้นไม่พ้นหนีไปไม่รู้ตามความจริงข้างหน้ามันก็โผล่ขึ้นอีกต้องแก้ปัญหาเช่นพวกปฏิบัตินี่อยู่ในวัดก็ดีอยู่ในป่าก็ดีอยู่ในเขาก็ดีไม่สบายเดินธุดงค์ไปดูอันนั้นไปดูอันนี้สารพัดอย่างว่าจะสบายใจไปแล้วกลับมาแล้วไม่เห็นอะไรลองขึ้นไปบนภูเขาตรงนี้สบายนะเอาละไม่รู้สบายกี่วันก็เบื่ออีกแล้วลงไปในทะเลตรงนี้มันเย็นดีตรงนี้พอแล้วเอาละนานอีกก็เบื่อทะเลอีกเบื่อป่าเบื่อภูเขาเบื่อทะเลเบื่อสารพัดอย่างไม่ใช่เบื่อเป็นสัมมาทิฏฐิเบื่อเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นไม่ตรงตามความจริงอย่างนั้นกลับมาถึงวัดแล้วจะทำยังไงเนาะไปแล้วไม่ได้อะไรมาแล้วก็ทิ้งบาตรสึกทำไมถึงสึกเพราะไม่มีเครื่องกันสึกเหมือนรองเท้าเห็นไหมรองเท้าอย่างดีเขามีเครื่องกันสึกไปถูกหินถูกตอไม่สึกกันสึกซะแล้วรองเท้าไม่ดีไม่มีเครื่องกันสึกมันก็สึกพระเราก็เหมือนกันทำไมสึกเพราะไม่เห็นอะไรเสียแล้วไปทิศใต้ก็ไม่เห็นไปทิศเหนือก็ไม่เห็นลงทะเลก็ไม่เห็นขึ้นภูเขาก็ไม่เห็นเข้าไปอยู่ในป่าก็ไม่เห็นไม่มีอะไรหมดแล้วตายนี่มันเป็นอย่างนี้คือหนีไปหนีจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไปปัญญาไม่เกิดเอาอย่างนี้นะเอาใกล้ๆเราเนี่ยเราอยากจะอยู่ในความสงบระงับที่สุดไม่อยากจะรู้เรื่องพระเรื่องเนรเรื่องอะไรต่างๆหนีไปเรื่อยๆกับอีกคนหนึ่งตั้งใจอยู่ไม่หนีอยู่ปกครองตัวเองรู้เรื่องของตัวเองคนอื่นมาอยู่ด้วยก็รู้เรื่องทั้งหมดแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลาเช่นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยเหตุการณ์มีอยู่ทุกเวลามีอะไรมาให้พิจารณาผูกใจเราอยู่เสมอเพราะอะไรเพราะเขาถามปัญหาไม่หยุดปัญหาไม่หยุดเราก็มีความรู้ไม่หยุดแก้ปัญหาไม่หยุดปัญหาตนด้วยปัญหาคนอื่นด้วยสารพัดอย่างนี่คือมันตื่นอยู่เสมอก่อนที่มันจะหลับมันก็ตื่นขึ้นมาอีกเป็นเหตุให้เราได้พิจารณาได้รู้เรื่องเลยเป็นคนฉลาดเรื่องของตนเองฉลาดเรื่องของคนอื่นฉลาดหลายๆอย่างความฉลาดอันนี้เกิดจากการกระทบเกิดจากการต่อสู้เกิดจากการไม่หนีด้วยกายแต่หนีทางใจหนีทางปัญญาของเราให้รู้ด้วยปัญญาของเราอยู่ตรงนี้แหละไม่หนีมันอันนี้เป็นเหตุที่จะให้เกิดปัญญาจะต้องทำจะต้องคลุกคลีอยู่ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เหมือนกันกับที่เราอยู่ในวัดช่วยการรักษาอะไรต่างๆคลุกคลีอยู่อย่างนี้มองดูอย่างอื่นเป็นกิเลสอยู่กับพระกับเนรมากๆโยมมากๆเป็นกิเลสมากใช่ยอมรับแต่ต้องอยู่ไปให้ปัญญาเกิดสิให้มันลดความโง่นั่นมันจะไปตรงไหนล่ะเราอยู่ไปเพื่อลดความโง่
อย่าอยู่ไปเพื่อให้มันเพิ่มความโง่ขึ้นมาต้องพิจารณาตาหูจมูกลิ้นกายใจมันกระทบเมื่อใดเป็นต้นก็ต้องสำนึกรวมสังวรพิจารณาเมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาใครทุกข์นี้ทำไมมันจึงเกิดท่านเจ้าอาวาสปกครองลูกศิษย์ลูกหานี่ก็เป็นทุกข์ต้องรู้จักทุกข์เกิดขึ้นมานะให้มันรู้จักทุกข์สิทุกข์มันเกิดขึ้นมาเรากลัวทุกข์ไม่รู้จักทุกข์จะไปสู่ที่ไหนได้ถ้าทุกข์มาก็ไม่รู้อีกจะไปสู้ทุกข์ที่ไหนได้ล่ะนี่เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดต้องให้รู้จักทุกข์การหนีทุกข์ก็คือให้รู้จักพ้นทุกข์ไม่ใช่ว่ามันทุกข์ที่นี่แล้วก็วิ่งไปหอบทุกข์ไปด้วยอยู่ที่นั่นทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกก็วิ่งอีกนี่ไม่ใช่คนหนีทุกข์เป็นคนไม่รู้จักทุกข์ถ้ารู้จักทุกข์ต้องดูเหตุการณ์ครูบาอาจารย์ท่านว่าอธิกรณ์เกิดที่ไหนให้ระงับที่นั่นทุกข์มันเกิดตรงนั้นเรื่องที่ไม่ทุกข์มันก็อยู่ตรงนั้นเรื่องที่ทุกข์มันจะหายก็อยู่ตรงที่มันเกิดถ้าทุกข์เกิดขึ้นมาต้องพิจารณาไม่ต้องหนีนะต้องแก้อธิกรณ์ให้มันจบรู้เรื่องของมันทุกข์เกิดตรงนี้เราหนีไปกลัวทุกข์นี่แหละคือโง่ที่สุดสร้างความโง่ขึ้นตลอดเวลาเราต้องรู้นะทุกข์นี้มันไม่ใช่อะไรไม่ใช่ทุกขสัจหรือเรื่องทุกข์นั้นเราจะเห็นในแง่ไม่ดีหรือทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจมรรคสัจถ้าหนีจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่ปฏิบัติตามสัจธรรมเท่านั้นแหละมันจะพบทุกข์เมื่อไหร่มันจะรู้เรื่องเมื่อไหร่ถ้าหนีทุกข์เรื่อยไปเราก็ไม่รู้จักทุกข์ทุกข์นี้เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ถ้าไม่กำหนดจะรู้มันเมื่อไหร่ไม่พอใจหนีไปไม่พอใจหนีไปเรื่อยอย่างนั้นก็ต้องทำสงครามหมดประเทศพยามารเอาหมดนี่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นพระพุทธองค์ท่านให้หนีด้วยปัญญาเปรียบประหนึ่งว่าเรามีเสี้ยนหรือหนามน้อยๆต่ำเท้าเราอยู่เดินไปปวดบ้างหายปวดบ้างบางทีก็ไปเดินสะดุดหัวต่อครับปวดขึ้นมาก็คลำดูคลำไปคลำมาไม่เห็นเลยขี้เกียจดูมันก็ปล่อยมันไปต่อไปเดินไปถูกปุ่มอะไรขึ้นมาก็ปวดอีกมันเป็นอย่างนี้เรื่อยไปเพราะอะไรนะ